ขอนอบน้อมเอากุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุณพ่อกุณแม่กุณครูบาอาจารย์กุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปปกห่มรักษาพอออกไม่ออกศรัทธาท่านสาธุชนคนดีผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านขอถวายความเคารพแสดงความนับถือพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์เจ้าที่เปิดวิทยุฟังอยู่ที่วัดที่ว่าเวลานี้เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนักศีลนักบุญเท่าแก่น้อยใจหญิงต่างหลายทุกท่านธรรมะสวัสดีอรุณสวัสดิ์สวัสดียามเจ้าศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ปะกันเจ้านี้เป็นเจ้าของวันติดวันอาทิตย์ที่24เดือนเมษายนพุทธศักราช2565วันนี้เป็นวันพระวันศีลเป็นวันพระวันธรรมสวนะเดือน7เหนือแฮม8ค่ำเดือน7เหนือแฮม8ค่ำพร่ำว่าเป็นวันศีลวันพระเป็นวันอาทิตย์วันนี้มาปะญาติโยมทุกท่านทุกคนเวลา3:00เป็นต้นไปต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสัพเพเหระปกิณกะใกล้แจ้งรายการเสียงธรรมแสงทองสัพเพเหระปกิณกะใกล้แจ้งดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากตางเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินรายการในช่วงเวลา3:00เป็นต้นไปจนถึงเวลา5:00เป็นประจำทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันการแล้วก็วันพุธส่วนวันพัดศุกร์เสาร์เป็นท่านชัยวัฒน์นาคเสโนวันนี้เป็นกรณีพิเศษตามปกติวันอาทิตย์นี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนกับท่านพระครูวรธรรมนาถอาตมาภาพเข้ารายการเวลา3:00ถึง4:00 นเวลา4:00ถึง6:00 นเป็นท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดหนองเหียง6:00 นถึง7:00 นเป็นท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโธวัดพุทธศรีคีรีอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แต่เนื่องจากว่าวันนี้มีงานที่ม่อนพระศรีสองเมืองก็จะเริ่มทำการออกอากาศในภาคสนามเวลาตั้งแต่7:00 นเป็นต้นไปแต่ช่วงที่3เป็นต้นไปนี้ก็ถือว่าออกอากาศให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังตามปกติเหมือนเดิมก็จะได้ยินได้ฟังกับญาติโยมที่อยู่ในเมืองเชียงใหม่ญาติโยมฟังตังจอมทองฟังตังบุญยวาสฟังตังเมืองฝางฟังตังสันปะตองฟังที่ เมืองแม่แจ่มอันนี้ญาติโยมก็จะได้ยินได้ฟังกันมาปะกันแล้วบางฮือได้ขาดแคลวเสียเวลาเจิญพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมังคละเป็นมงคลกับตนกับตัวกับครอบครัวกับบ้านกับจองกับหอกับเฮือนเหียก่อน
พร้อมแล้วก็ไหว้พระพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาต่อไปก็เจิญญาติโยมทั้งหลายได้รับพรเนอะสัพปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตะลาโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานะสีลิสะนิจจังวุฒธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาแล้วญาติโยมทั้งหลายได้ไหว้พระได้รับพรก็สบายอกสบายใจม่วนอกม่วนใจโล่งอกโล่งใจดีแล้วเนาะได้ไหว้พระตื่นมาเจ้าก็ตอมจิตตอมใจหลายท่านตื่นมาตั้งแต่2 โมงปลายบางท่านก็ตื่นมาจับเวลาพอดีไล่สถานีวิทยุมาฟังรายการกู้เจ้ากู้ค่ำมาเจ้าก็ห้องก็ลุกมาค่ำก็กล่อมนอนญาติโยมท่านทั้งหลายขอขอบคุณสถานีวิทยุที่เปิ่นรับสัญญาณนำรายการนี้ไปสู่ผู้ฟังทางบ้านขอขอบคุณสถานีวิทยุ FM 104.50 สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 วัดฝ่ายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้นอกจากจะเป็นแม่ข่ายแล้วก็ยังนำระบบถ่ายทอดทั้งเสียงทั้งภาพญาติโยมได้พอได้หันญาติโยมได้ยินได้ฟังเสมือนว่าอยู่ในงานเหมือนกันก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์สมุวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าวาดวัดไฟหินผู้อำนวยการคลื่น 104.50 ตัวแล้วก็ลูกพระลูกเนนพระคุณเจ้าสามเณรเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคที่ได้มาร่วมถ่ายทอดเสียงแล้วก็นำภาพไปสู่ญาติโยมท่านผู้ชมผู้ฟังตัวขอบคุณอนุโมทนาสถานีวิทยุ 103.50 สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนาบ้านหงงัวตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่โดยพี่อ้ายรุจิสมบัติเงาคำออกอากาศตั้งแต่เวลา 3:00 จนถึงเวลา 7 โมงแล้วก็ขอบคุณอนุโมทนาสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางตั้งอยู่ณวัดบุญยวาทวิหารได้รับสัญญาณตั้งแต่เวลา 3:00 จนถึงเวลา 9 โมงวันนี้ญาติโยมได้ฟังช่วงเมื่อง่ายตื่นเจ้ามาก็ได้ยินได้ฟังขออนุโมทนาท่านผู้ฟังที่ติดตามทางวัดห้วยตองซัก 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซักโดยท่านพระครูวาปีวรมนิตตลอดจนถึงพระคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค
ตีห้วยตองซักนี่ก็ตั้งแต่เวลาตีสองครึ่งจนฮอดเที่ยงคืนทุกวันญาติโยมทั้งหลายฟังรายการสลับสับเปลี่ยนกันไปต้อนรับญาติโยมทางแม่แจ่มขอบคุณสถานีวิทยุมนเสียงธรรมมนเสียงธรรม FM 106.25 มนเสียงธรรมในเมตตาปารมีธรรมของหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเจ้าวาดวัดบุพารามที่หลวงพ่อได้เมตตามอบหมายให้พระคุณเจ้าหน้าที่ได้รับสัญญาณเอารายการนี้ไปสู่ผู้ฟังทางบ้านถึงเมื่อวันตัวเมื่อคืนตัววันนี้ก็จะได้ยินได้ฟังไปพร้อมกันในการถ่ายทอดเสียงฉะนั้นก็ขออนุโมทนาแล้วญาติโยมที่รับฟังทางเมืองฝางแม่อายชัยประการก็ขออนุโมทนาบุญในเมตตาปารมีธรรมของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมที่หลวงพ่อได้หันความสำคัญนำรายการนี้ไปสู่ผู้ฟังทางบ้านเฮือพี่น้องเมืองฝางแม่อายชัยประการได้ยินได้ฟังไปมาหาสู่กันเอาเสียงไปสู่ญาติโยมผู้ฟังทางบ้านเป็นการเชื่อมร้อยรัดในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเครือข่ายกันเป็นแนวทางเป็นไปในทางเดียวกันรู้สึกม่วนอกม่วนใจญาติโยมถึงเวลามีการมีงานมีกิจกรรมอันใดก็ไปมาหาสู่กันจากที่ไกลเมื่อก่อนเขาไปเมืองฝางนี่หนาใจมันไกลไปเดี๋ยวนี้ใกล้ญาติโยมทั้งหลายนั่งอยู่ดอยนางแก้วก็ไปถึงปุ่นแล้วซึ่งขณะนี้นี่อาตมาภาพนั่งจัดรายการอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองนั่งอยู่ที่ดอยนางแก้วเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจตั้งอยู่ที่บ้านขุนลาวตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเจียงไฮ้เขตรอยต่อระหว่างดอยสะเก็ดแล้วก็เวียงป่าเป้าบรรยากาศณตอนนี้ก็มีลมโชยมาก็ลุ้นว่าฝนจะตกก่อนตะคืนนี่นะก็มีญาติโยมทั้งหลายบ่มีฝนวันนี้ก็คงจะปลอดบ่มีฝนเนาะอุณหภูมิณเจ้านี้ปักหมุดอยู่ที่บ้านปางน้ำทุบ้านปางน้ำทุ22 องศาโอ้เย็นนั้นญาติโยมที่ติดตามทาง YouTube วัดฝ่ายหินสถานีวิทยุ YouTube สถานีวิทยุออนไลน์ Facebook YouTube ฝ่ายหินก็จะหันอาตมาใส่หมวกตุ้มผ้าบางท่านก็อาจจะหัวเราะไข้หัวใส่โอ้ท่านอาจารย์ท่านพระครูไปใส่หมวกฮ้อนบ้านญาติโยมเขานี่ฮ้อนแต่ว่าเฮามาอยู่ที่นี่นี่เย็นนะญาติโยมนะแต่คืนนี้21 องศาเดือนนี้22 องศาเฮาอยู่ตรงลุ่มเนี่ย28 29นะฮ้อนอบอ้าวเมื่อคืนนี้ยังได้เปิดเครื่องปรับอากาศญาติโยมเขาเปิดเครื่องปรับอากาศบางท่านนี่เปิด27 องศาบางท่านเปิด25 องศาก็อุณหภูมิก็ยังหนักกว่าอยู่ที่นี่ที่นี่นี่22 องศา21 องศาแล้วก็มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆบางส่วนท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝนตกก็ดีเนาะพอไปตั้งบริเวณแวดล้อมทั่วไปนี่ก็เขียวละญาติโยมบ่มีใบไม้ร่วงมีแต่ต้นไม้เขียวชุ่มฉ่ำพอไปทางใดก็เขียวม่วนวันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้มาร่วมการร่วมงานกันปุ๊บสัก4 โมงครึ่งก็เนาะ
อาตมาถึงจะอู้รายละเอียดแต่คืนนี่อู้ไปจัดนักเป็นว่าญาติโยมตังห้วยตองซักญาติโยมตังสันปะตองญาติโยมบางพื้นที่แปลว่าบ่ได้ยินสักคำอู้ไปกับอินเทอร์เน็ตหลุดที่ปักตังเจริญบ่ได้ยินสักคำสัก4 โมงปลายก็จะมาทบทวนอู้ให้ฟังแถมกรรมเนาะญาติโยมทั้งเมืองฝางก็คงจะเกียมตัวกันแล้วก็ประเด็นนี้เมืองฝางแม่อายชัยประการนี่4-5 กันรถตู้เปิ้นจะมากันนะหลายที่เนาะพ่องก็มาแต่ว่าญาติโยมทั้งหลายสักเตื้อเปิ้นจะไปเจียงไฮ้เปิ้นก็มาแวะบางท่านจะไปเจียงใหม่ก็มาแวะมาไหว้มาสามาทำบุญไว้ก่อนนะวันนี้ก็จะมาแถมแต่ว่าก็มาแถมวันนี้จะมาตัวยครูบาอาจารย์สังฆะมาตัวยพระตัวยเนนแต่ว่านี่มาโดยส่วนตัวก็เป็นที่อนุโมทนาหลายท่านไปได้มาด้วยตัวเองเพื่อนก็โอนมาทำบุญออนไลน์จะได้นั่นก็ต้องขออภัยเนอะถ้าอาตมาบ่ได้อ่านชื่อครบก็เป็นว่าญาติโยมทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์แต่ว่านี่ก็ได้มอบปัจจัยให้กับคณะทำงานญาติโยมที่เปิ่นโอนมาก็ดีญาติโยมที่เปิ่นหอมเป็นซองฝากตุลุงยองมาก็ดีแต่ว่านี่ก็มอบให้คณะทำงานไปได้อยู่6-7 พันเอามอบให้เปิ่นแล้วก็วันนี้ญาติโยมมาก็จะได้เอาปัจจัยเหล่านั้นรวบรวมมอบให้ครูบาอาจารย์วันนี้คณะทำงานเปิ่นก็จะเอาปัจจัยทั้งหมดมารวมกันเรียบร้อยแล้วก็จะได้เฉลี่ยถวายทานให้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดจำนวน35 รูปพระเนนแถมก็ประมาณ40นะเขาก็ตีเป็น40เนี่ยตึงเนนตึงอย่างนี้นะเนาะญาติโยมตึงเจ้าหน้าที่สถานีตยญาติโยมท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันในวันนี้ก็จะมาให้ธรรมะกับศรัทธาญาติโยมเฮียก่อนวันนี้เจ้านี้จะอู้ถึงเรื่องการคารวะเพราะวันนี้เฮาทั้งหลายเฮาจัดงานสุมากลวะสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์คำว่าคารวะในพระพุทธศาสนานี่เปิ้นจัดไว้เป็น6 อย่างคารวะ6 อย่างคารวะก็แปลว่าเคารพนั่นน่ะขอคารวะเวลามีหนังจีนข้าน้อยขอคารวะก็แสดงว่าขอเคารพแสดงความเคารพแล้วคำว่าสามีจิกรรมนั่นก็คือขอโทษนะญาติโยมทั้งหลายขอโทษยกโทษขออภัยให้อภัยอันนี้ญาติโยมทั้งหลายถ้าเป็นครูบาอาจารย์นี้พระสงฆ์สามเณรเปิ้นจะไปประกอบพิธีสามีจิกรรมในวันเข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่เมืองวันนี้ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ตุลูกตุหลานพระหนุ่มเน้นน้อยก็จะได้ประกอบพิธีสุมากลวะสามีจิกรรมพระมหาเถระตนเฒ่าตนแก่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะได้ประกอบพิธีก่อนเสร็จแล้วญาติโยมก็จะได้ประกอบพิธีสุมากลวะสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจัดรายการให้หมู่เฮาฟังอย่างเดี๋ยวนี้หมู่เฮาท่านทั้งหลายเนี่ยนอนฟังสบายเนี่ยครูบาอาจารย์เปิ้นก็เสียสละเวลาบ่ใช่เฉพาะกับอาตมาเนาะกู้ตนทุกรูปบางตนเปิ้นก็อยู่เบื้องหลังบางตนเปิ้นก็สนับสนุนหันพ้องต้องกันทำงานเป็นแนวเดียวกันอู้กันลงส่งกันปออู้ไปเป็นกองเดียวกันมันม่วนฉะนั้นญาติโยมครูบาอาจารย์เปิ้นได้เสียสละเวลามาปีหนึ่งเขาก็มาร่วมกันครั้งหนึ่งซึ่ง2 ปีแล้วที่เขาบ่ได้จัดครั้งหลังสุดนี่ปี62ที่วัดปากตังเจริญ
บอกกองจัดแล้วโควิดมาทันทีเลยเนี่ยเมื่อโควิดมาเขาก็หยุดไป2 ปีช่วง2 ปีที่ผ่านมานี่ปี63-64นี่โอ้โควิดรุนแรงก็บ้านเมืองเปิ้นก็บ่ได้อนุโลมเตื้อแต่บัดเดี๋ยวนี้กิจกรรมอันหยังต่างๆเปิ้นก็ปลดล็อกไปละคลายล็อกไปบางส่วนนะญาติโยมทั้งหลายสังเกตปีใหม่เมืองที่ผ่านมางานบุญงานกุศลอันหยังต่างๆเปิ้นก็อนุโลมเรื่องงานประเพณีนี่เปิ้นก็อนุโลมฮื้อการไปวัดไปว่าการสุมากะละวะสะเก้าดำหัวนี่เปิ้นก็อนุโลมฮื้อจัดได้อันนั้นญาติโยมทั้งหลายนะครูบาอาจารย์เปิ้นสละเวลาปีหนึ่งเขาก็มาให้กำลังใจงานอื่นๆนั่นเขาก็ทำกันมาสุดปีครูบาอาจารย์ที่ร่วมงานกันมาก็ทำงานร่วมกันสุดปีบางครั้งบางทีมีบางสิ่งบางอย่างถูกใจพ่องบ่ถูกใจพ่องได้ตำหนิโดยกายก็ดีวาจาใจก็ได้ตำหนิติเตียนกันยังได้ก็ดีเอามาสุมากะละวะเหมือนเฮามาล้างมาช่วยให้มันสะอาดจิตใจของเฮาท่านทั้งหลายญาติโยมเองก็เหมือนกันปีหนึ่งฟังครูบาอาจารย์ตนนั้นตนนี้พระคุณเจ้าตนนั้นบ่เข้าท่าตนนี้บ่ดีตนนี้บ่เข้าหูเฮาอาจจะมีข้อตำหนิติเตียนในใจแต่ญาติโยมคงบ่มีแต่ว่าเฮาก็กันไว้ก่อนนะญาติโยมทั้งหลายบางครั้งบางทีเฮาเผลอไปพ่องเนี่ยเผลอไปเอามาสุมากะละวะนี่ก็บ่เฮอเป็นบาปเป็นกรรมได้ตำหนิติเตียนกันมันจะได้โล่งมันจะได้ม่วนเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถึงคารวะมี6อย่างนะคารวะอันที่1หรือว่าเคารพอันที่1เคารพในพระพุทธเจ้า2เคารพในพระธรรม3เคารพในพระสงฆ์4เคารพในศิกขาหรือว่าเคารพในการศึกษา5เคารพในความบ่ประมาทแล้วก็6เคารพในการปฏิสันถานจะอธิบายให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจในเวลาที่พอสมควรนะเคารพอันที่1คือเคารพในพระพุทธเจ้าเนี่ยง่ายๆคือเฮาเคารพในพระรัตนตรัย3ข้อเบื้องต้นเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮาเคารพในพระรัตนตรัยเคารพในพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการ แก้วอันใดในโลกนี้บัดเจ้าแก้วเจ้าทั้ง3ประการแก้วที่ว่าใสก็ดีเนาะเป็นเพชรนิลจินดาอันนั้นก็เป็นเครื่องประดับของโลกเติงเวลาตีก้ากันโดยสมมุติแต่ว่าแก้วที่บริสุทธิ์พุทธพองแก้วที่ใสยองใหญ่นั่นคือแก้วรัตนตรัยนี่ญาติโยมแก้ว3ประการพระพุทธเฮาก็ต้องเคารพเนี่ยเมื่อพระองค์ยังมีพระชนอยู่นะสมัยพุทธกาลก็มีพญาเจ้าเมืองมีพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย บรรดาพุทธศาสนิกชนนี่เปิ้นก็ไปเคารพพระพุทธเจ้าไปสู่ไปหาเมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเปิ้นก็สร้างอันอย่างที่เป็นสัญลักษณ์เนาะอย่างหมู่เฮาทั้งหลายสร้างธาตุสร้างเจดีย์ปั้นพระพุทธรูปนะแปลงนั้นแปลงนี้ถาวรวัตถุบางที่ก็ปลูกต้นโพเอาต้นโพนี่เป็นสัญลักษณ์ญาติโยมทั้งหลายก็ไปไหว้ไปสาพระธาตุเจดีย์ต้นโพอันนี้คือปฏิบัติบูชาการกระทำด้วยความเคารพเฮาเคารพจะได้เฮาเอาดอกไม้ธูปเทียนบะหมี่ก็ยกมือไหว้เหมือนคนทั้งหลายที่สัญจรไปมาเส้นทางดอยนางแก้วรถกันใดไกลไปไกลมายกมือไหว้คนนั่นไปเจียงไฮ้กายนี่ก็ยกมือไหว้คนนี่ลุกเจียงไฮ้มาจะไปเจียงใหม่กายผ่านสถานที่นี้ก็แสดงความเคารพ
เมื่อก่อนถ้าหันก็ต้นไม้ไผจะไปยกมือไหว้เนาะหันไปหินหันยังอันนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ใจสรรเสริญเท่าไรเฮาไปไหว้ต้นไม้ไหว้ก้อนหินไหว้อันที่มันบ่เสร็จบ่สมควรที่เฮาจะไปเคารพคาระโวจะนิวาโตจะการเคารพศรัทธาญาติโยมจัดในมงคล38ปูจาจะปูชนียานังปูจาสิ่งที่ควรปูจาเมื่อก่อนผ่านไปผ่านมาบ่หันยังไผก็บ่ยกมือไหว้เมื่อเดือนนี้โอ้บรรยากาศดีไฟถนนนี่ดับเนาะญาติโยมไฟถนนหลวงนะและเมื่อเดือนนี้ไฟแจ้งก้าที่ดอยนางแก้วแจ้งก้าที่ม่อนประสีสองเมืองเอาเปิดไฟส่องธาตุส่องเจดีย์โอ้ญาติโยมทั้งหลายมันเป่งก้าที่นี่แต่คืนอาตมาลองเตียวไปตรงลุ่มพอขึ้นมาตรงบนนี่โอ้เจดีย์ขาวแล้วมันตัดกับใบไม้เขียวนะมันสีมันตัดนั่นกันดีนะญาติโยมทั้งหลายนะคนขี่รถไกลไปไกลมาก็ยกมือไหว้เจดีย์นี่ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเสมือนว่าเฮาได้บูชาพระพุทธเจ้าเคารพคนมาหันจิตใจก็อ่อนน้อมแล้วหรอบอกกองขึ้นมาเตียวขึ้นมาเน็ดเหนื่อยบอกกองหันพระธาตุใจจื่นขึ้นมายกมือไหว้ก่อนแล้วนี่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยอันนี้คือเคารพอันที่สองก็คือเคารพในพระธรรมพระธรรมนี่ญาติโยมทั้งหลายพระธรรมคือคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาเฮาฟังเทศน์ฟังธรรมจิตใจเฮาบ่มีฟุ้งซ่านเฮาเอื้อเฟื้อต่อการฟังญาติโยมทั้งหลายเฮาเคารพเวลาครูบาอาจารย์มาบรรยายญาติโยมฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดีเฮาเคารพในพระธรรมเนี่ยธรรมกถาทำให้จิตใจเฮาบ่ฟุ้งซ่านจิตใจของเฮานิ่มสงบขณะที่ฟังธรรมเฮาก็ฟังด้วยความเคารพคนเฒ่าคนแก่บางคนบอกกองได้ยินพระสงฆ์เปิ้นตั้งนะโมนะโมสาธโวดูลานี่ยกมือไหว้ละอย่างอื่นวางไว้ก่อนญาติโยมทั้งหลายจิตใจอ่อนน้อมบอกกองได้ยินเปิ้นไหว้เปิ้นสากยกมือไหว้นี่เนี่ยแสดงว่าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ ญาติโยมทั้งหลายญาติโยมเฮาเป็นฆราวาสบรรพชิตนี่ก็คือพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระเณรเป็นบรรพชิตเป็นเพศบรรพชิตเป็นเพศนักบวชญาติโยมเฮาเป็นเพศคฤหัสถ์เป็นฆราวาสคณะที่เฮาหันเฮาก็ต้องมีความยำเกรงมีความเคารพในครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์เฮาบ่ได้ขนองกายบ่ว่าจะสถานที่ใดก็ตามเฮาจะต้องไหว้บางทีก็ลุกต้อนรับกาฮือที่นั่งกาอย่างใดก็คือเคารพในพระสงฆ์อันนี้เคารพในศิกขาคือเคารพในศึกษาญาติโยมทั้งหลายเฮาศึกษาอย่างก็ศึกษา3อย่างนี้ในทางพุทธศาสนานี้ศิกขาไม่มี3อย่างศึกษา3อย่างศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาคือเฮามีความเคารพถ้าเฮาบ่เคารพเฮาก็มันก็บ่ฮู้หยังญาติโยมนักเรียนแต่ก่อนนี่เปิ้นจะเรียนหนังสือวันประถมนิเทศนี่เปิ้นเอาหนังสือมาไว้เอาตำรับตำรามาเจิมก่อนนี่เคารพในการศึกษาเคารพครูบาอาจารย์มีการไหว้ครูคือเปิ้นสอนเฮาเปิ้นคือการศึกษาเฮาก็ต้องเคารพอย่างญาติโยมเขาทั้งหลายในทางพุทธศาสนาเคารพศีลสมาธิปัญญาศีลของไผก็ศีลของตัวเก่าเฮานั่นน่ะศีลของศรัทธาเฮานั่นเองไปมาคือเคารพตัวเองศิกขาคือศีลถ้าเฮามีศีลก็แสดงว่าเฮามีความเคารพตัวเองญาติโยมท่านทั้งหลาย
สมาธิคือการประพฤติปฏิบัติปัญญาคือการรู้เนี่ยญาติโยมทั้งหลายเฮาต้องหันกุลหันประโยชน์ของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเฮาเคารพในไตรสิกขาคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทตัวศีลนี่เป็นปริยัติสมาธิเป็นปฏิบัติปฏิเวทคือเอาไปใช้เกิดปัญญาในขณะที่เฮามีความโลภความโกรธความหลงในขณะที่เฮาเกิดกิเลสขึ้นมาเฮาใช้ปัญญาในการปฏิบัติที่ผ่านมานะเอามาแก้ไขปัญหาได้อย่างไรเนี่ยอันนี้คือการได้ใช้ปัญญาเฮาก็เคารพในสิกขาของเฮาเนี่ยอันที่5เคารพในความประมาทญาติโยมทั้งหลายสำหรับผู้ที่บ่เคารพในความบ่ประมาทก็คือคนที่อยู่บ่มีสติอยู่ปราศจากสติญาติโยมทั้งหลายลักษณะแห่งความบ่ประมาทเนี่ยแสดงว่าบ่มีความเคารพในความบ่ประมาทฉะนั้นความเคารพถึงหมดเนี่ยเป็นการปฏิบัติถ้าเคารพในความบ่ประมาทก็คือมีสติมีสติหูไปตามสภาพธรรมหูไปตามความเป็นจริงญาติโยมทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นการเคารพในความประมาทหันประโยชน์จากการได้มีสตินะญาติโยมทั้งหลายอันที่6เคารพในการปฏิสันถานการปฏิสันถานนี่ก็คือเปิ้นมี2อย่างปฏิสันถานมี2อย่างอันที่1อามิสสะปฏิสันถานกับธรรมปฏิสันถานถ้าคนนั้นหันกุลหันประโยชน์ของการปฏิสันถานถึง2อย่างคือการต้อนรับด้วยอามิตรนั่นได้แก่อามิตรปฏิสันถานต้อนรับด้วยอามิตรสิ่งของก็จะเป็นความสบายใจเป็นความสะดวกใจแก่ผู้มาเยี่ยมเยียนเวลาคนมาบ้านเฮายกน้ำดื่มมาต้อนรับเติงขับเข้าก็ยกขันเข้ามาสู่อันนี้มีอันยังก็ยิบยื่นฮื้อตามฤดูกาลบ้านเฮาปลูกผักปลูกไม้ปลูกบะม่วงปลูกลำไยปลูกกล้วยแขกต่างบ้านต่างจองมาอามิตรปฏิสันถานนั่นก็คือเอาสิ่งของฮื้อมอบฮื้อเนี่ยไปที่ไหนมากึดใจหาซื้อของฝากอันนี้ฮ้องว่าอามิตรปฏิสันถานมีของฝากผูกใจกันไว้แล้วก็อันที่2คือญาติโยมทั้งหลายธรรมปฏิสันถานคำว่าธรรมปฏิสันถานคือการเคารพธรรมปฏิสันถานคือหันคุณค่าของพระธรรมคำสอนหันคุณค่าสิ่งที่ว่าอันนั้นถูกอันนั้นควรเหมาะแก่ผู้ที่มาเฮาก็บอกกล่าวคือพระธรรมเนี่ยญาติโยมทั้งหลายเมื่อเฮาพบปะคนใดเฮาก็มีธรรมปฏิสันถานเป็นผู้ที่มีความเคารพในธรรมปฏิสันถานญาติโยมเข้าหาการหาการยิ้มแย้มแจ่มใสมีธรรมะมีเมตตามีความเอื้อเฟื้อญาติโยมทั้งหลายนะอันนี้เป็นเรื่องของการเคารพตึงมดตึงมวล6อย่างวันนี้เฮามาแสดงความเคารพมาคารวะในพระสงฆ์ในความบ่ประมาทในการปฏิสันถานอย่างวันนี้ญาติโยมอามิตรปฏิสันถานก็เอาของมาใส่ก๋วยเอาของกินของทานเอาข้าวสุกของกินเอาของแห้งอาหารมาใส่ก๋วยใส่ซ่าเป็นอามิตรปฏิสันถานธรรมะปฏิสันถานเฮาเคารพครูบาอาจารย์เปิ้นมาจัดรายการเปิ้นฮื้อธรรมะเฮาบ่ว่าธรรมะบรรยายบ่ว่าเทศน์ธรรมเมืองบ่ว่าอันใดก็จังแม้แต่ทำวัดเจ้าวัดเย็นออกอากาศขอฮื้อมีเสียงออกอากาศไปญาติโยมฟังกันไหว้พระสวดมนต์แม้กระทั่งปั่นปอนมีเสียงออกไปญาติโยมก็ยกมือไหว้ธรรมปฏิสันถานวันนี้เฮาทั้งหลายเฮาได้มาเคารพก็ถือว่าครบถึง6อย่างก็ได้
เคารพพระพุทธเจ้าเฮาก็มาไหว้พระสวดมนต์เฮาก็มาไหว้พระสมทานศีลเคารพในพระธรรมวันนี้เฮาจะได้ฟังธรรมฟังบรรยายฟังข้อคิดครูบาอาจารย์เปิ้นจะฮื้อธรรมะฮื้อเฮาทั้งหลายแต่ละตนแต่ละคนแต่ละท่านไปนะแล้วก็เคารพในพระสงฆ์อันนี้แน่นอนพระสงฆ์มาจากทั่วทุกสารทิศครูบาอาจารย์เปิ้นจัดรายการแต่ละตนแต่ละองค์ก็มีภารกิจเปิ้นสละเวลามาวันนี้บางตนก็มีภารกิจภาคบ่ายบางตนก็มีภารกิจภาคเจ้าก็เลยแบ่งเป็น2ภาคเจ้านี่เริ่ม9 โมงครึ่งพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เฮาจะดำหัวกันจบก่อน11 โมงครึ่งภาคบ่ายก็เริ่มเที่ยงครึ่งปุ๊บครูบาอาจารย์มาถึงภาคบ่ายก็จะได้ร่วมกันถวายทานอันนี้ก็เป็น2ภาคด้วยกันก็จะขยับเวลาบ่ให้เกินบ่าย2 โมงทุกอย่างจบบ่เกินบ่าย2 โมงฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเด้อขออนุโมทนาบุญในกุศลเจตนาของพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายอาตมาภาพจะได้อธิบายขยายความต่อไปแถมในเรื่องราวของการเคารพการคารวะนี่นะญาติโยมเป็นจะได้ก็นำมาอธิบายให้ญาติโยมทั้งหลายได้เพิ่มเติมคำว่าคารวะหรือว่าสุมาคารวะนี่ก็อย่างที่บอกว่าคือความเคารพความนับถือการแสดงความเคารพความเคารพนี่หมายถึงความซาบซึ้งหูถึงคุณงามความดีที่มีอยู่ของคนอื่นยอมรับนับถือความดีของเปิ้นโดยใจจริงโดยความนับถือมีต่อผู้นั้นโดยความอ่อนน้อมอ่อนโยนอย่างเหมาะสมบัดเราแต่นั้นก็ต้องทำดีทั้งต่อหน้าแล้วก็รับหลังญาติโยมทั้งหลายกู้สิ่งกู้อย่างเนี่ยก็มีคุณสมบัติในตัวมีคุณค่าในตัวบอกว่าสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่บ่มีชีวิตสิ่งที่มีชีวิตก็กู้อย่างมีคุณค่าในตัวสิ่งบ่มีชีวิตก็ยังไม้ก็คอมพิวเตอร์ก็เนี่ยอันนี้บ่มีชีวิตดอกเฮาเอาไฟเผามันก็บ่รู้สึกร้อนเฮาเอาไม้บุบมันก็บ่ใจฮ้องเจ็บแต่ว่ามันก็มีกุลถ้าเฮามีมันหมู่อุปกรณ์มื้อเนี่ยไมค์คอมพิวเตอร์ไฟฟ้าหมู่เนี่ยถ้าเฮามีมันเฮาก็ไปฮู้เนาะเฮาได้สื่อสารถึงกันเฮาไปได้ยินกันก็มีกุลหมดน้ำมีกุลแดดมีกุลฝนมีกุลลมมีกุลกูอย่างมีกุลน้ำกุลฝนกุลลมกุลไฟเนี่ยศรัทธาญาติโยมนะกูอย่างมีกุลแม้กระทั่งขอโทษนะควายก็ยังมีกุลสมัยโบราณเปิ้นเอาควายไถนาเมื่อมดฤดูกาลเปิ้นก็อย่าเอาควายมามัดมือก็แสดงว่านึกถึงกุลควายเนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลายกู้สิ่งกู้อย่างมีกุลฉะนั้นญาติโยมทุกท่านทุกคนมีคุณสมบัติในตัวถ้าไผฮู้คุณสมบัติเหล่านั้นตามความเป็นจริงก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างนักวิทยาศาสตร์นี่เปิ้นฮู้คุณสมบัติของแม่เหล็กเนาะก็เอาแม่เหล็กนำมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าเปิ้นฮู้คุณสมบัติของแร่ต่างๆก็เอามาเป็นทองเอามาเป็นเพชรนิลจินดาเปิ้นเอามาพิสูจน์กันแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางทีก็เอาไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆตามความเป็นจริงตามธรรมชาติบางทีก็มันก็ทำได้ยากนะแต่มันก็บ่เกินวิสัยของนักวิทยาศาสตร์บ่เกินวิสัยของนักปราชญ์บัณฑิตอย่างคนทั้งหลายในโลกนี้ต่างก็มีคุณงามความดีในตัวต่างกันไปเฮาทั้งหลายก็เหมือนกันมีคุณงามความดีในตัวนักพ่องน้อยพ่องมันบ่เท่ากันผู้ใดฮู้ถึงความดีของคนอื่นฮู้ถึงความดีของท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเป็นประโยชน์
ทำให้มีโอกาสได้ถ่ายทอดคุณงามความดีนั้นๆจากผู้อื่นมาสู่ตัวเองนะแต่การที่จะสามารถรู้ถึงคุณงามความดีของคนอื่นเนี่ยมันยากเหมือนกันนะยิ่งกว่าการรู้คุณสมบัติของวัตถุต่างๆคุณสมบัติของวัตถุอย่างโทรศัพท์นี่มีคุณสมบัติก็คือว่ามันเป็นสื่อที่ทันสมัยอันยังมีในห้านมดสมัยแต่ก่อนก็ได้กะฮับกะโทรต่อมาก็มีการถ่ายรูปแบบเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมีในมือถือทีวีมีในมือถือรูปก็มีอย่างมีหั่นเอาไปเอามาก็สามารถถ่ายทอดได้หมดญาติโยมดันทั้งหลายเนาะเดี๋ยวก็นึกแมงไอ้หูมาไต่ไม้นี่ ตัวใหญ่แมงไต่ไม้นี่ก็เอาละไปปุละโทรศัพท์มีคุณสมบัติมีคุณค่าในตัวเนี่ยเฮาฮู้หรอแต่ว่าคนเฮานี่บางทีก็มีคุณค่าในตัวของแต่ละคนนักพ่องน้อยพ่องก็บ่เท่ากันนะศรัทธาญาติโยมแต่อย่างใดก็ตามเมื่อเฮาหันคุณค่าของกันและกันคุณค่าเหล่านั้นก็สามารถถ่ายทอดมาสู่ตัวเฮาได้นะหันคนนั้นทำดีเป็นแบบอย่างดีเปิ้นได้ทำงานเปิ้นเสียสละเนาะเฮาก็น้อมมาสู่ใจเฮาเนี่ยญาติโยมท่านทั้งหลายอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เป็นแบบอย่างในความเสียสละขณะที่พระองค์อาพาธพระองค์ก็ยังเผยแผ่อยู่ใกล้จะมรณภาพใกล้จะดับขันธ์ปรินิพพานถ้าเป็นกรรมบ้านเฮาคือใกล้จะตายก็ยังสอนธรรมะอยู่ตั้งอยู่ในความประมาทเป็นปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายญาติโยมทั้งหลายเมื่อเฮาได้หันคุณงามความดีเหล่านั้นเฮาก็มาถ่ายทอดสู่ตัวเฮานี่ญาติโยมทั้งหลายนะญาติโยมเพราะว่ากูคนเนี่ยมันมีกิเลสมาบังใจกิเลสบังใจคืออย่างมีความคิดบางทีก็ลบหลู่คุณท่านพ่องเนี่ยบางทีความบ่ใส่ใจพ่องความทะนงตัวพ่องทำให้พอคนอื่นหลายๆคนบาหันไผดีไปกวดตนอย่างอีกก็มีคนนั่นก็บ่ดีคนนี้ก็บ่ดีคนไหนก็บ่ดีบาหันไผดีสักคน นอกจากตัวเองอย่างอีกก็มีนะญาติโยมคนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่มีตาหามีแววไม่คือตานี่ก็ใสดีนั่นแต่ว่าบ่ได้หันน้ำทำคำสอนขาดการสังเกตขาดการพอความดีของคนอื่นบางทีพอความดีของคนอื่นบ่หันเนี่ยพอความดีของเปิ้นบ่ออกก็เลยบ่สนใจที่จะน้อมนำความดีนั้นมาสู่ตนฉะนั้นคนที่เปิ้นมีการพิจารณามีปัญญานี่เปิ้นจะตระหนักในความดีของผู้อื่นก็จัดว่าเป็นคนพิเศษเพราะใจของเปิ้นนี่ยกสูงขึ้นมาแล้วพ้นจากความถือตัวใจเปิดกว้างพร้อมที่จะรับความดีจากผู้อื่นมาสู่ตนคนอย่างนี้เปิ้นฮ้องว่าคนมีความเคารพเนี่ยบอกญาติโยมท่านทุกท่านทั้งหลายไปแล้วว่าเคารพ6อย่างเคารพ6อย่างก็เอามาขยายความเพิ่มเติมเคารพพระพุทธเจ้าเคารพจะใดเคารพพระพุทธเจ้านี่คือว่าเฮาเข้าเฝ้าเปิ้นอยู่อย่างน้อยคือได้2เวลาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างใดก็ทำวัดเช้าเย็นเนี่ยเหมือนญาติโยมเขาทั้งหลายเนี่ยพระองค์มีพระปัญญาที่คุณกรุณาที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณนี่เนาะและเฮาก็แสดงความเคารพต่อพระองค์เข้าเฝ้าพระองค์อย่างน้อยวันละ2เวลาแม่เจ้ามาตื่นเจ้ามาเฮาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสวดมนต์ทำวัดเจ้าค่ำมาก่อนนอนก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสวดมนต์ทำวัดเจ้าทีนี้ญาติโยมทั้งหลายเคารพแห่มต่อไปคือเฮาทั้งหลายเฮาจะต้องบ่นั่งสูงกว่า
พระพุทธรูปหรือว่าสูงกว่าอันยังก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าอันยังก็จ้างที่เปิ้นเป็นสัญลักษณ์เฮาบ่นั่งสูงเฮาจะต้องนั่งต่ำกว่านี่อันนี้ต่อมาก็คือเฮาบ่สวมรองเท้าบ่สวมรองเท้าคณะที่เฮาไปไหว้แม้กระทั่งญาติโยมเขาใส่บาตรเปิ้นบ่ฮื้อใส่รองเท้าคือแสดงความเคารพเนี่ยศรัทธาญาติโยมเปิ้นบ่ฮื้อกลางล่มคณะที่เฮาได้สนทนาอีกก็มีเปิ้นมีระเบียบของเปิ้นญาติโยมทั้งหลายอันนั้นคือความเคารพแล้วก็เมื่อพระองค์ได้เสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้วเอาจะแสดงความเคารพจะใดแสดงความเคารพก็คือการไปไหว้พระธาตุเจ้าเจดีย์ตามโอกาสต่างๆไหว้สังเวชนียสถานที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาปรินิพพานเคารพพระพุทธรูปเคารพเขตพุทธวาทโบสถวิหารเคารพลานพระธาตุเจ้าเจดีย์บ่สวมรองเท้าเข้าไปในเขตลานพระธาตุเจ้าเจดีย์บ่กลางจ้องเมื่อเดินไปในวัดในวาก็เขาก็ต้องสำรวมระวังเนี่ยศรัทธาญาติโยมเมื่อเข้าไปในเขตโบสถเขาก็ถอดรองเท้าแล้วก็หุบจ้องเหี้ยเนี่ยบัดทำอาการอันอย่างที่มันกระด้างหยาบคายแล้วก็ปฏิบัติตัวตามพุทธโอวาทเมื่อเราได้ฮู้ข้อปฏิบัติเหล่านี้เราก็มาแสดงความเคารพต่อจากนี้ญาติโยมก็จะได้ยกตัวอย่างความเคารพของพระเจ้าประเสนที่โกศลที่พระองค์มีต่อพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลให้หมู่เฮาทั้งหลายได้ฟังมีสมัยหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลนี่เปิ้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วเปิ้นก็แสดงอาการเคารพนอบนบต่อพระพุทธเจ้าอย่างที่สุดพระองค์ก็ทรงตรัสว่าโอ้ดูก่อนมหาบพิตรเนี่ยหันประโยชน์อันยังถึงมาเคารพนอบนบอย่างนี้พระเจ้าประเสนที่โกศลก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเป็นเพราะทรงเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้คืออย่างหนึ่งทำให้เกิดรัตนตรัยบนโลกนี้สองทำให้พระสงฆ์ในพระธรรมวินัยนี้เมื่อตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์แล้วบวชแล้วบ่สึกซึ่งต่างไปจากนักบวชอื่นๆที่บวชแล้วสึกไปครองเรือน 3. ทำให้ภิกษุในธรรมวินัยนี้สมัครสมานสามัคคีกันมีจิตใจเมตตาต่อกันบ่เหมือนกับคฤหัสถ์ญาติโยมที่มีแต่เรื่องทะเลาะกันอยู่ด้วยกันมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอันที่ 4. ทำให้พระสงฆ์ในพระธรรมวินัยนี้มีอินทรีย์ผ่องใสอันเกิดจากกุลวิเศษซึ่งต่างไปจากนักบวชอื่นๆที่มีอินทรีย์หมองเศร้าแล้วอันที่ 5. ทำให้ในสมัยใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์แสดงธรรมแก่บริษัททั้งหลายอยู่ในบริษัทนั้นสาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้าจะบ่มีเสียงจามเสียงไอเป็นที่อัศจรรย์ใจของตัวข้าพระองค์ที่พระพุทธเจ้าสามารถฝึกบุรุษฝึกสาวกได้ดีเยี่ยงกับบุรุษฝึกอาชันไนโดยที่บ่ต้องอาศัยไม่แท้โดยที่บ่ต้องอาศัยศาสตราวุธอันใดพระเจ้าประเสนที่โกศลเปิ้นบ่เคยหันหรอกบ่เคยหันการฝึกอย่างนี้พระองค์ก็ว่าตัวข้าพระองค์เป็นกษัตริย์เนี่ยฝึกข้าราชบริพารเนี่ยต้องใจอำนาจต้องใจการขู่เข็นต้องขู่เข็นต้องใจอำนาจต้องใจอาทยาต้องใจกฎหมายแต่ว่าพระสงฆ์ในพระธรรมวินัยของพระองค์บ่ได้ฝึกแบบนั้นพระองค์ก็เลยอัศจรรย์
พระเจ้าประสิทธิโกศลนี่ญาติโยมทั้งหลายแล้วอันที่6ทำให้กษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบางพวกในโลกนี้ที่ตั้งใจจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะโตวาทีกับยอมรับน้อมนำตัวเองเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าไปเลยอันที่7ทำให้พราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตตลอดจนถึงขหบดีเศรษฐีทั้งหลายสมณะทั้งหลายในโลกนี้ที่ตั้งใจไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อจะไปโตวาทีกับขอโอกาสกับพระพุทธเจ้าเพื่อขอบวชเป็นบรรพชิตแล้วเป็นผู้ประมาทมีความเพียรจนได้บรรลุอรหันต์ไปตามกันอันที่8ทำให้ช่างไม้2 คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าช่างไม้อสิทันตะคนหนึ่งชื่อว่าปุราณะซึ่งพระเจ้าประสิทธิโกศลนี่มันเลี้ยงไว้หรอเปิ้นเลี้ยงไว้แล้วก็ใจยวดยานของพระองค์เลยพระองค์ให้เครื่องเลี้ยงชีพแก่เขาแล้วก็มอบยศให้เนี่ยเขาเพื่อเขาจะได้ทำความเคารพนอบนบในพระเจ้าประสิทธิโกศลเหมือนในพระพุทธเจ้าก็บ่ใจอย่างนั้นเมื่อมีพระพุทธเจ้าอยู่ประจำทิศใดเขาก็เอาหัวไปทิศนั้นเนี่ยนอนเหยียดเท้ามาทางพระเจ้าประสิทธิโกศลแล้วเอาหัวไปหาพระพุทธเจ้าทำให้พระองค์ทรงดำริว่าคนเหล่านี้คงจะหู้กุลอันยิ่งใหญ่ของพระศาสดาเป็นแน่แล้วประการสุดท้ายที่เนี่ยพระเจ้าประสิทธิโกศลเคารพพระพุทธเจ้านี่ข้อที่ว่านี่ญาติโยมคือแม้แต่พระพุทธเจ้าอดีตเปิ้นก็เป็นกษัตริย์เป็นเจ้าโกศลแล้วก็มีพระชนถึง80 ปีเหมือนเดียวกันกับพระองค์พระเจ้าประสิทธิโกศลจากนั้นพระเจ้าประสิทธิโกศลก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันทูลลาไปบัดเดี๋ยวนี้หม่อมฉันมีกิจนักมีภารกิจมีกรณีกิจนักพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรจงทรงทราบกาลบัดนี้ควรไปลำดับนั้นพระเจ้าประสิทธิโกศลลุกจากที่ประทับถวายอภิวาทพระพุทธเจ้าแล้วก็ประทักษิณแล้วก็เสด็จไปกลับไปในวังจากเรื่องที่เล่าให้ญาติโยมฟังนี้เฮาจะหันว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาพระองค์มีพระอัจฉริยภาพมีคุณธรรมสูงส่งก่อให้เกิดสิ่งดีๆมากมายที่เกิดขึ้นได้ยากต่างๆอย่างให้พระเจ้าประสิทธิโกศลนี่เคารพเลื่อมใสต่อพระองค์เป็นอย่างมากซึ่งเฮาสามารถที่จะนำเรื่องนี้มาเป็นสิ่งที่ทำให้เฮาระลึกถึงพุทธคุณน้อมจิตน้อมใจของเฮานึกถึงพระพุทธเจ้าได้เป็นอย่างดีญาติโยมเคารพพระธรรมคือว่าเฮาจะต้องนึกถึงคุณประโยชน์อันมีค่ามหาศาลของน้ำธรรมคำสอนพุทธเจ้าแล้วเฮาก็แสดงออกมาคือว่าเมื่อมีการประกาศธรรมมีการแสดงธรรมเฮาก็ไปฟังเปิ้นมีเทศน์ที่หยังน่าละดูเข้ากรรมเปิ้นเข้ากรรมที่หั่นที่นี่เมื่อบ่มีเข้ากรรมเปิ้นมีการเทศน์ทำงานพระราชทานเพลิงศพงานประชุมเพลิงศพที่หั่นที่นี่เปิ้นมาเทศน์มาหยังเฮาก็ไปเฮาไปฟังธรรมญาติโยมทั้งหลายเนี่ยอันที่2ฟังธรรมด้วยความเคารพสำรวมอันที่3เฮาบ่นั่งรับบ่นั่งอู้กันบ่กึดฟุ้งซ่านคณะฟังธรรมแล้วอันที่4บ่ควรจะวางหนังสือธรรมะไว้ที่ต่ำแล้วอันที่5บ่ควรดูหมิ่นพระธรรมอันที่6เฮาบอกธรรมแนะนำทำคำสอนให้คนอื่นด้วยความระมัดระวังบ่ให้เกิดความผิดพลาดเรื่องของการเคารพในพระธรรมนี่สำคัญเพ
เพราะแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮายังทรงให้ความเคารพเป็นอันดับแรกเนาะญาติโยมทั้งหลายเรื่องความเคารพในพระธรรมของพุทธเจ้านั้นมีเรื่องเล่าประกอบมีสมัยหนึ่งหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จไปประทับอยู่ที่อุลุเวลาประเทศฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาต้นอาชะปะนิโคตตอนนั้นครั้งนั้นนี่พระองค์เกิดความปริวิตกในพระทัยความกังวลใจนะญาติโยมทั้งหลายเป็นกำกึดเนาะเป็นบ้านเฮาเนาะปริวิตกก็คือเป็นกำกึดอยู่เนี่ยเกิดแก่พระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จไปในที่สงัดสงบทรงพักผ่อนอยู่อย่างนี้พิจารณาว่าบุคคลผู้ที่บ่เคารพบ่มีความยำเกรงย่อมอยู่เป็นทุกข์เฮาพึงสักการะเคารพอาศัยสมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดเนาะลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็ทรงดำริว่าเฮาควรสักการะเคารพสมณะหรือพราหมณ์อื่นแล้วที่อาศัยอยู่เพื่อความบริสุทธิ์แห่งศีลพระองค์ทรงตรัสว่าเฮายังบ่หันสมณะพราหมณ์อื่นถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติยิ่งกว่าตนในโลกพร้อมทั้งเทวดามารพรหมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะและเทวดามนุษย์ซึ่งเฮาควรเคารพอาศัยอยู่เฮาควรเคารพสิ่งใดลำดับนั้นสหัมบดีพรหมได้หู้ถึงความปริวิตกของพระพุทธเจ้าสหัมบดีพรหมนี่ก็อันตรธานมาจากพรหมโลกมาปรากฏเบื้องหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าเหมือนบุรุษมีกำลังแล้วก็เหยียดแล้วเพิ่งก็เหยียดแขนศรัทธาญาติโยมเสมือนนั้นเสมือนบุคคลที่เหยียดแขนออกไปคู่แขนเข้ามาบวยปั่นนั้นครั้งนั้นเท้าสหัมบดีพรหมก็ห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมมือไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นข้าแต่พระสุคตเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นข้าแด่พระองค์ผู้เจริญอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าใดได้มาแล้วตลอดกาลนานล่วงไปแม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นก็ทรงสักการะเคารพพระธรรมนั่นเองแล้วอาศัยอยู่ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าใดจักมีตลอดกาลบำเมินบานานมาถึงแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นก็จักทรงเคารพในพระธรรมนั่นเองที่อาศัยอยู่ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ก็ขอให้ทรงสักการะเคารพธรรมอาศัยอยู่สหัมบดีพรหมได้กราบทูลแล้วก็กล่าวเป็นคาถาแถมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดที่ล่วงไปแล้วก็ดีพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นที่ยังมาบัดถึงก็ดีและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดในบัดนี้ยังความโศกของชนอันมากให้เสื่อมหายก็ดีพระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นทุกพระองค์ทรงเคารพพระธรรมอยู่แล้วยังอยู่จักอยู่ต่อไปข้อนี้นี่ญาติโยมเป็นธรรมดาญาติโยมทั้งหลายจากเรื่องที่ได้กล่าวได้เล่านี้เขาทั้งหลายจะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ทั้งในอดีตปัจจุบันและจะเกิดขึ้นในอนาคตจะทรงเคารพในพระธรรมเสมอฉะนั้นเฮาเองในฐานะที่เฮาเป็นพุทธศาสนิกชนเฮาก็ควรจะให้ความเคารพในพระธรรมนั้นตัวกำเดียวจะมาต่อเรื่องความเคารพในพระสงฆ์
นะพอเวลาแล้วก็4 โมงพอดีโอ้ไปก็โว้ยเวลานี่เนาะญาติโยมทั้งหลายก็เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศญาติโยมได้โทรมารับละกันแล้วก็ศรัทธาทั้งหลายนี่เดี๋ยวอาตมาจะแปลงอุปกรณ์ก่อนญาติโยมได้ลองโทรมาพอเปลี่ยนบรรยากาศพ่องก็ใครใครจ่าบ่โทรสดไปหาตุลุงยอง อดบ่ได้ท่านบ่ครูเมินแล้วไปบ่เปิดสายสักเตื้ออดบ่ได้ก็เลยโทรหาตุลุงยองไปเลย ตุลุงบ่ได้จัดรายการเตื้อตุลุงจะจัดปุ่นเวลาตี 5 ถึง 7 โมงตุลุงจะจัดต่ออาตมาก็ฟังอาตมาแหมชั่วโมงแกเดียวท่านชัยวัฒน์เปิ้นจะจัดตี 5 ถึง 7 โมงแล้วก็ตั้งแต่ 7 โมงไปก็ท่านมหาสมชาติเปิ้นก็จะได้จัดต่อจนถึงฮอดเวลา 8 โมงครึ่งกำนั้นก็ท่านชัยวัฒน์เปิ้นก็จะจัดต่อไปจนทำพิธีนะอันนี้แบ่งกันกับท่านพระครูชลทานพิทักษ์โดยเปลี่ยนกันตุลุงก็อาจจะสักชั่วโมงท่านชัยวัฒน์นะครับเสโนก็สักชั่วโมงก็ท่านพระครูชลทานแห่งชั่วโมงเปลี่ยนกันบึดขวายมาแจ้งมาก็อาตมาก็จะมาเป็นเตื้อเนาะ0998366322เจริญพรไปสาเจ้าท่านพระครูว่าจะได้แม่นางอวนพาเกิดพร้อมครอบครัวเป็นฝากแม่มานี่200แล้วก็แม่พิมพันธ์สมนาบ้านพระเจ้าทองทิพย์ฝากมาให้100ตามหูวันครูบาอาจารย์เพิ่นแม่เอาไปตุยนะเจ้าโมทนาเจ้าไว้พระเจ้าชัดเจนนี่เจ้าเจริญพรประกาศได้เนอะไผ่หอมไผ่ฝากหอมสบายใจดีแล้วคนที่จะหอมจะโอนจะหอมนั่นก็เอาชื่อมาทวนได้เนาะถ้าจะมาตกหล่นไปนะทักทวงได้ไม่เป็นไร0998366322สเตือกับญาติโยมเขาโทรมา3 ทุ่มปลายตะคืนก็มีโทรมาป่วย4 ทุ่มละอาตมาก็รับเกิงรับเกิงตื่นโทรมาพอ4 ทุ่มได้จดชื่อสักคำไปอย่างนั้นรับไป2 ทุ่มเกิงนี่รับละตะคืนเจริญพรไหว้พระเจ้าแม่สมบูรณ์ตักบ้านไหนศิลาท้องอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้าอำเภอเมืองลำปางฟังขึ้นบุญยวาดกะตื่นมาก็ได้ครั้งพอดีสถานีบุญยวาดทั้งอยู่ตรงวันเสียโทนได้โมทนาเนอสาธุเจริญพรใช้ต่อไป0998366322เป็นว่าลูกเจ้ากันเหมือนกันดูนี่เนาะตื่นเจ้ากินพักตั้งปลายตื่นควายกินพักตั้งเก้าลูกเจ้าได้หลายลูกควายได้น้อยรับลูกเจ้าเป็นเจ้าตั้งหลายรับลูกควายปลาให้ลูกหลานเป็นหนี้เป็นข้าเจริญพรข้าเจ้าอันนี้เนอะโอนไปที่ละธนาคารเบอร์ของท่านนะเจ้าข้าเจ้าอยู่ไหนเป็นไผ่ข้าเจ้านางพันน้อมเนตรสุวรรณอยู่ที่ไหนตำบลยางเนื้อเจ้าลายเอกสารที่ในลายบอกว่าเจ้าบ่าวท่านอ่านบอกว่าท่านใช้ลายนี้อยู่ก็อันเนี้ยกะลายอันเนี้ยกะลายเบอร์อันเนี้ยเบอร์ที่บอกประเดี๋ยวเนี้ยเบอร์ที่แม่โทรเนี่ยเนอะลายอันเดียวกันเนาะแต่ใช่จะคือแม่โอนไปแล้วแต่บอกว่าจะต้องคือบอกอยู่ก่อนบอกก็ได้แค่เจ้าท่านบอกแล้วเดียวเนี่ยกะแม่บอกไปแล้วหรอเจ้าเนาะนมัสการเจ้าสาธุเนอสาธุชาลปีอย่างหนึ่งเจริญพรกราบนมัสการครับหลวงพ่อโทษจากที่ไหน
พี่น้องประเกินยอบ้านห้วยปิงอำเภอต้งหัวจ้างจังหวัดลำพูนครับขออนุญาตตรวจสายพิธีกรรมหนึ่งนะครับผม ต้องหัวจ้าง ครับผม ฟังสถานีไหน สถานีของหงงัววะนะครับแต่ว่ามันทางเรื่อง ได้ยินถึงปูนก่อนกะ ครับผมชัดเจนดีครับผม น้ำบ่อหลวงนี่นะครับ ผม ยินดีเด้อ ก็ครับขออนุญาตตอบต่อให้มันสักน้อยหนึ่งครับ ต่อหยังคือที่พ่ออาจารย์ที่ว่าคือเข้าไปฟังธรรมเนาะแล้วก็บ่ต้องอันอย่างกัน เดี๋ยวจะอธิบายอยู่กะ ครับตั้งใจฟัง พักฉันน้ำอยู่ ตั้งใจครับ มาได้ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวพักกินน้ำก่อน เทศพร้อมกับพ่ออาจารย์ประเทศหรือสุภาโคตาเนี่ยแล้วที่เจ้าต่างๆพระองค์ต่างๆเนี่ยคือกำลังเทศฟังกำลังม่วนอยู่แต่พ่ออาจารย์ก็เป็นว่าพ่ออาจารย์นี่สุภาโคตาไปมั่วไปอย่างอื่นมันฟังแบบเป็นอย่างสมาธิเนี่ยมันศูนย์กันอย่ากับมุสุนัสุอันเนี่ย ศูนย์อัน เข้าใจ ก็เดี๋ยวก็จะแหมอยู่เหรอเดี๋ยวนี้พักกินน้ำอยู่กะครับผมมาได้ชั่วโมงแล้วพอออกก็อย่าต่อดิ๊กๆนี่ย่างก่อนย่างกินน้ำอยู่พักกำเดียวเปลี่ยนบรรยากาศมาชั่วโมงพ่องก็อาจจะหลับไปก็ฟังเพลินไปก็อีเนาะก็เดี๋ยวก่อนเด้อตื่นเจ้าขึ้นมาได้ยินได้ฟังอีกก็ดีละม่วนใจมีเข้ามาแถมใครจะโทรก็โทรมาได้จะถึงสัก4:15จะบรรยายไป45นาทีสุดท้ายนี้รวดยาวไปเลยเจริญพรโทษจากที่ไหนอำเภอแม่แจ่มตะกี้ต่งหัวจ้างไปได้นี่แม่แจ่มอีเนาะอยู่ตรงใดแม่แจ่มบ้านหยังแม่ไม่เกินบ้านตับจ้ะอยู่บ้านตับกะเคยมาปากตังเจริญแล้วเนาะเคยมาปากตังเจริญแล้วเนาะแม่เคยมาม่อน42เมืองแล้วกะเคยแล้วเจ้าเคยไปแล้วเจ้า142เมืองนี่มาล่ะที่ประจานท่านพระครูที่ว่าปากตังเจริญแล้วเจ้า42เมืองนี่เหรอเคยมาก่อ42เมืองไปแล้วเจ้าไปแล้วก็พอดีวันนั้นต้นปิดรายการแล้วก็หมู่เจ้าขับอาจารย์ครับท่านพระครูที่ว่าปากตังเจริญแล้วเจ้านึกบรรยากาศออกถึงพระธาตุเจ้าพระธาตุ3ดวงนะนึกภาพออกอยู่3ตุน3องค์ตั้งใหญ่3แล้วก็น้อยอารามนั่นวันนี้เหมือนจะมีพระเจ้าพระเจ้าพระสงฆ์หนังอารามเสียงห่ำพูดถึงสภาพเป็นใจสะดวกวันนี้ซ้ำม่วนวันนี้นะฟังถ่ายทอดเท่าเด้อฟังถ่ายทอดเป็นยังฟังถ่ายทอดสถานีฮันเนอร์ฟังเปิ้นถ่ายทอดวันนี้ถ่ายทอดให้ฟังถ่ายทอดสดตั้งแต่เดียวเนี่ยไปเจริญพรจากดังใดวันไหนกันไหนเจ้าแจ่โฮมลำปางฟังสถานีไหนฟังเคลื่อนยังเจ้าฟัง104เจ้า104ฝ่ายหินนี่กะเจ้าดีแล้วกะชัดเจนดีเนาะบ่ได้ไปเจ้าเพราะว่าอันภาคไปแล้วเจ้าอนุโมทนา09983666322ตี4กับ9นาทีตี4กับ10นาทีตีเป็น10นาทีข้างแถม5นาทีไปจะโทรก็เดี๋ยวจะบรรยายรวดจนจบ
แล้วก็5 โมงถึง 7 โมงก็ฟังท่านชัยวัฒน์นาคเสโนต่อแล้วก็7 โมงก็ท่านมหาสมชาติมาชั่วโมงครึ่ง8 โมงครึ่งก็ท่านชัยวัฒน์ทำหน้าที่ภาคสนามนะบรรยายอุจาทักทายศรัทธาเนาะจนถึงเวลาเริ่ม9 โมงครึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มพิธีแล้วนะ0998366322ก็เดี๋ยวจะมา4 โมงปลายใกล้จะจบเวลาก็จะมาอธิบายวิธีการทำบุญวันนี้เนาะเจริญพรเจ้าสาธุเจ้าจากดังใดโทษจากไหนแม่เวียงดอกร้องแม่น้อมเจ้าแม่น้อมเวียงหนองร่องฟังขึ้นห้วยตองซักเนาะเจ้าดีจะเลได้ยปล่อยเด้อกันดีจ้าอยู่บ้านยกมือเอาดอกอยู่บ้านเปิดวิทยุฟังเอาเนาะเจ้าอยู่บ้านเปิดวิทยุฟังเป็นยังเหมือนเขาอยู่ในงานไปส่งเสื้อแล้วเจ้าดีแล้วอนุโมทนามีสุขเจริญพรไม่สันเจ้าไม่สุดแก้วเป็นราชญานะเจ้าแต่คือลูกสาวคนละปะเนื้อเจ้าติดตะคืนน่ะเจ้าโมทนาวันนี้จะได้บุญฟังถ่ายทอดท่านเนอะฟังเปิ้นถ่ายทอดเสียงเปิ้นเกณฑ์เปิ้นหยังฮับปอนด้วยกันเนอะสาธุเนี่ยก็ตัวเนี้ยเป็นตัวรอเลี้ยงจิตใจคนเฒ่าเปิ้นเนาะเปิ้นได้ตานได้หยังลูกก็บริการให้ดีเนี่ยลูกเปิ้นก็ตัวใจแม่บ่ได้ไปก็ฝากบุญไปเจริญพรไปสาเจ้าโทษจากที่ไหนจากบ้านแม่น้อยบ้านตะโถกตำบลตงผายอำเภอเมืองลำปางเจ้าอำเภอเมืองลำปางเจ้าพังบุญญาวาสเจ้าลูกเจ้าเนาะนี่เนาะโอ้เจ้าลูกเดี๋ยวจะเตรียมครัวไฟเจ้าแม่จะมาครับวันนี้เจ้ามาด้วยไผลายอยู่กะหลายเจ้ารถส่วนตัวเพิ่นไปค่ะรถเก๋งเจ้ารถส่วนตัวด้วยเมามาด้วยเนาะบ่ฮู้เจ้าแม่วันนี้เพิ่นเอาไปเจ้าดีกะอนุโมทนาเจ้าเพิ่นกำลังเกาะกลุ่มเพิ่นกำลังรวมกลุ่มกันเจริญพรไว้สาเจ้าท่านพระครูจากลำปางแม่น้อยอุตุดีนะแม่น้อยอุตุดีบ้านไหลนาน้อยฟังกี่โมงเจ้าทั้ง3 โมงไปแล้วเนาะดีแล้วก็เจ้าไปสาธุโมทนาเปิ้นจะถ่ายทอดถึง9 โมงที่บุญญวัฒน์น่ะเจริญพรเจ้ากับไว้สาเจ้าท่านพระครูแม่สายพินกัลยาฟังอยู่เนอะบ้านตงชานลำปางแม่สายพินเจ้ามาขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยเจำเนื้อทันเนอโมทนาบุญโตยเจ้าสาธุเจ้ากับไว้สาเจ้าท่านพระครูเจ้าแม่สายพินเปิ้นอยู่ตงชานเมืองปานอีก2 นาที0998366322อีก2 นาทีก็เครื่องเสียงในภาคสนามเครื่องเสียงนี่เขาจะเปิด7 โมงพุ่นเนาะญาติโยมทั้งหลายช่วงตี 5 ถึง 7 โมงนี่ก็กำเดียวต่ออาตมาก็ฟังท่านชัยวัฒน์นาคเสโนอาตมาจะอยู่กับญาติโยมถึงเวลา 5 โมงก็เดียวซ้ำสถานีเวียงป่าเป้าก็จะรับ 5 โมงตั้งเมืองน่านนี่เนาะเปิ้นก็จะรับ 5 โมงหลายสถานีตอนนี้อาตมาเข้ารายการไปก่อนเจริญพรราชการท่านพระครูเจ้าโทษจากดังใดตะคืนน่ะอันที่อันโทรไปว่าจะโอนคือลูกสาวโอนตังไป
ทีแรกแม่ว่าจะไปแล้วลูกสาวมีธุระนะบ่ได้ไปเนาะติดงานในวางเจ้าแสงกันทาแสนกันทากันโทรมาตะคืนว่าท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านก็หูให้จะนอนแล้วนะเสียงอ้อแอ2 ทุ่มเกิงก็รับแล้วแม่แต่คืนนะจ้ะเจ้าพอดีอันคือลูกสาวโอนไปตะคืนแล้วเพิ่นจะทำบุญวันถูกแล้วเนอะอันลูกไอ้เนาะพอโอนแม่กรรมไอ้เนาะเนี่ยสง่ามานิดเจ้าบ้านแสงกันทาท่านพระครูเจ้าแม่สง่ามานิดเนาะเจ้าอันโอนไปแล้วนะ 1,000 บาทเพราะว่าอันรวมทำบุญแต่อุทิศส่วนกุศลไปคืออันปออาจารย์ประมวลมานี่นะเจ้าสาธุเนอเจ้าอยู่บ้านแสงกันทาสาธุเจ้าโมทนาเอาแม่ก็ได้อ่านได้ได้เอ่ยไปแล้วก็สบายใจดีญาติโยมโทรมาเองเลยดีช่วงวันนี้นะโทรมาเองเลยคนนั้นหอมคนนั้นฝากมาสบายใจจะเตือนมาก็ลืมไปพ่องลืมไปกับญาติโยมก็โทรมาดีมากเอาแล้วเนาะเอาตัวอีก่อนสำหรับการรับสายปิดตันปิดไปแล้วขอโทษเนอะโทรศัพท์ปิดไปแล้วมาโยนตอนที่เราจะจบนี่เนาะเอามาต่อญาติโยมทั้งหลายมาธรรมะต่อก็ถึงตะกี้ไปเคารพพระพุทธเคารพพระธรรมต่อมาจะมาถึงเรื่องเคารพพระสงฆ์เคารพมันได้พระสงฆ์เคารพในพระสงฆ์ก็คือเฮาหันคุณค่าหันความดีของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนาแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์นี่แสดงอยู่9อย่างแสดงอย่างใด1กราบไหว้โดยอาการเรียบร้อย2นั่งเรียบร้อยบ่นั่งกอดเข่าบ่ปกขาพ่องก็นี่พระเจ้านี่ยกแข้งยกขาปกแข้งปกขายกขาไกลกันมีหรอนั่งเก้าอี้เนี่ยควายห้างมันบ่เปิงนั่งเรียบร้อยอันที่3บ่สวมรองเท้าบ่กางร่มในที่ประชุมสงฆ์อันที่4บ่คึกขนองมือต่อหน้าพระสงฆ์คำว่าบ่ฮื้อขนองมือขนองเท้าก็คือเอาตีนเคี่ยขอโทษเนอะไปด้วยเอาตีนเคี่ยขี้ดินไปด้วยเนี่ยเอามือเกาหั่นเกานี่อันที่มันบ่เหมาะบ่ควรอันนี้บ่ควรทำนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็อันที่5เมื่อพระเถระบ่เจิญก็บ่ควรแสดงธรรมอันนี้หมายถึงว่าเปิ้นบอกให้ก่อนเปิ้นบอกว่าท่านนั้นไปไปท่านนั้นนิมนต์ท่านนั้นไปนะแล้วก็อันที่6เมื่อพระเถระบ่เจิญก็บ่ควรที่จะแก้ปัญหาธรรมคือเคารพถ้าเปิ้นบ่บอกเฮาก็บ่ต้องไปอย่างเตื้ออีเนาะอันที่7บ่เดินยืนนั่งเบียดพระเถระแล้วอันที่8ดูแลท่านด้วยจิตใจเลื่อมใสอันที่9ต้อนรับท่านโดยไทยธรรมเรื่องของความเคารพพระสงฆ์นี่มีตัวอย่างอยู่2อย่าง2เรื่องในสมัยพุทธกาลที่นำมาให้หมู่เฮาทั้งหลายได้ศึกษาจะได้นำมากล่าวมาให้ญาติโยมได้ฟังดังต่อไปนี้พระพุทธเจ้าพระองค์สอนให้พระสงฆ์เคารพการตามลำดับพรรษาเปิ้นให้เฮาเคารพกันตามลำดับพรรษาสมัยหนึ่งลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งของพระชัพพคีได้เดินทางล่วงหน้าไปก่อนพระสงฆ์อันมีพระเจ้าเป็นประธานภิกษุกลุ่มนี้ก็ไปจองที่พักไปจองที่นอนไว้ก่อนพระเถระคือเกียมไว้ให้อุปชาของตนเกียมไว้ให้อาจารย์ของตนแล้วก็กลุ่มของตัวเองเท่านั้นทำให้พระสารีบุตรเปิ้นไปเมื่อลูนเปิ้นบ่มีที่นอนบ่มีที่อาศัยเปิ้นตึงเปิ้นก็ตึงบ่ได้
แสดงความวิตกกังวลอะไรอย่างพระสารีบุตรเนี่ยเมื่อก็ไปนอนปืนเก้าไม้บนเหียตกมาเจ้ามาพระพุทธเจ้าเสด็จมาปุ๊บก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อพระองค์ทราบเรื่องพระองค์ประชุมสงฆ์จึงหมดสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างนั้นแต่ก็นะเมื่อได้รับคำตอบว่าเป็นความจริงพระองค์ก็ทรงติเตียนว่าการกระทำของเธอเขาเนี่ยเป็นโมฆะบุรุษเนอบ่เป็นไปเพื่อความเริ่มใสของชุมชนที่ยังบ่เริ่มใสเมื่อท่านแล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงเรียกภิกษุทั้งหลายมาสอบถามดูก่อนภิกษุทั้งหลายเป็นอย่างใดถึงทำอย่างนั้นแล้วอาสนะอันดีอันเลิศน้ำอันดีอันเลิศนี้ควรแก่ผู้ใดภิกษุบางกลุ่มบางตนก็ควรแก่ภิกษุที่มาจากตระกูลกษัตริย์บางกลุ่มก็ว่าควรมาจากควรเป็นของภิกษุมาจากตระกูลพราหมณ์บางกลุ่มก็ว่าควรแก่ภิกษุที่เป็นตระกูลคหบดีก็ว่ากันไปตามนั้นไล่ไปภิกษุอันใดที่จำพระสูตรได้ภิกษุตนใดที่จำพระวินัยภิกษุตนใดที่มีธรรมกถึกเอาไปจนถึงขั้นภิกษุที่เป็นอรหันต์บุญเนี่ยเหมาะสมควรแก่น้ำอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศเสนาสนะอันเลิศลำดับนั้นพระเจ้าก็สั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรื่องนี้เคยมีมาแล้วที่ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งแถบหิมพานต์สัตว์3 ตัวเป็นสหายกันนกกระทาลิงแล้วก็ช้างอาศัยต้นไทรใหญ่นั้นสัตว์ถึง3นี่ก็บ่ได้มีความเคารพยำเกรงกันมีความประพฤติบ่กลมเกี่ยวกันสัตว์3สหายนี่นะเนี่ยก็มาปรึกษากันว่าเนี่ยจะได้ดีเฮาจะได้ฮู้อย่างใดว่าไผมีความเป็นใหญ่โดยกำเนิดเฮาก็จะได้สักการะได้เคารพผู้นั้นนกกระทากับลิงถามจางว่าสหายท่านจำเรื่องเก่าแก่อันยังได้พ้องจางก็ตอบว่าโอ้สหายถึง2เมื่อข้ายังน้อยข้านี่เตียวไปนี่ต้นไทรนี่หยุดในท้องข้าเดินคล่อมเดินควบไว้เลยอยู่ระหว่างขาหนีบข้าพุ่นนะทีนี้ก็ลิงก็ตอบว่าเมื่อข้ายังน้อยอยู่นี่ข้าเนี่ยเด็ดเอาปลายยอดของต้นไทรนี้ได้ลิงกับช้างก็ถามนกกระทาว่าแล้วท่านจำเรื่องเก่าแก่อันยังได้พ้องนกกระทาก็ตอบว่าสหายทั้งหลายสถานที่นี้บ่เคยมีต้นไม้อย่างสักอย่างต้นไทรนี่มันอยู่ปุ่นข้าไปกินเม็ดมันมาแล้วก็ข้าถ่ายมูลมันต้นไทรนี่ก็เลยออกมาที่นี่กำนั้นทาญาติโยมลิงกับช้างก็เลยยอมรับว่านกกระทาเป็นผู้อาวุโสดูก่อนภิกษุทั้งหลายนกกระทาได้ฮือลิงกับช้างมาสมาทานศีล5แล้วตัวเองก็ประพฤติตามในศีลเนี่ยสมาทานในศีลถึง3ก็มีความเคารพยำเกรงกันมีความประพฤติกลมเกี่ยวกันนะเบื้องหน้านะเมื่อตายกายแตกดับก็ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายวัดตัวนี้แลคนเหล่าใดฉลาดในธรรมประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ย่อมเป็นผู้อันมหาชนทั้งหลายสรรเสริญในปัจจุบันทั้งสัมปรายภพของคนเหล่านั้นก็ย่อมไปสู่สุคติดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่จริงสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเป็นเดรัจฉานยังมีความเคารพยำเกรงกันมีความประพฤติกลมเกี่ยวกันการที่พวกเธอเป็นบรรพชิตอยู่ในธรรมวินัยของเฮานี้ควรมีความเคารพยำเกรงกันควรมีความกลมเกี่ยวกันนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายการกระทำของโมฆะบุรุษเหล่านั้น
บ่ได้เป็นไปในความเริ่อมใสของชุมชนแล้วยังทรงธรรมกถึกรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตการกราบไหว้การลุกต้อนรับการทำอัญชลีการทำสามีจิกรรมอาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศตามลำดับแก่ผู้พรรษาแก่กว่าอันหนึ่งภิกษุบ่ควรเกลียดกันเสนาสนะของสงฆ์ตามลำดับแก่ผู้พรรษาแก่กว่ารูปใดเกลียดกันต้องอาบัติทุกกฎจากเรื่องนี้เนี่ยญาติโยมเขาจะหันว่าบ่ว่าจะตั้งโลกตั้งธรรมเขาจะให้เกียรติกันให้ความสำคัญกับผู้ที่มีอาวุโสกว่าในตั้งสงฆ์นี่เปิ้นจะนับถือกันให้เกียรติกันผู้ที่บวชก่อนหรือมีวาสานักกว่าเป็นรุ่นพี่ฮ้องว่าพันเตส่วนผู้ที่บวชเมื่อลูนมีพรรษาอ่อนพรรษาน้อยเป็นรุ่นน้องเรียกอาวุโสเนี่ยในต่างโลกก็เหมือนกันคนที่มีอายุนักเปิ้นห้องผู้ใหญ่ส่วนผู้ที่มีอายุน้อยเปิ้นก็ห้องผู้น้อยนะในการให้ความเคารพกันตามลำดับจะก่อให้เกิดความงดงามในพระธรรมวินัยมีการยอมรับนับถือนะรู้จักที่ตามที่ทรงมีสัมมาคารวะอย่างนี้เป็นต้นเรื่องต่อมาญาติโยมทั้งหลายแต่ละเรื่องนี่ยาวเหมือนกันพอเวลาแล้วก็คงจำปอเนาะเอาไว้ต่อวันพุกนี่อาตมาก็จะไปนั่งจัดอยู่ที่วัดปุณนะว่าจะไปนั่งจัดอยู่ที่วัดปากตังเจริญบุตรญาติโยมก็ก้อยติดตามรับฟังเอาเนาะพอเวลาแล้วนักเรื่องความเคารพต่างๆตัวอย่างตัวนิทานตัวเอามาเล่าให้ญาติโยมฟังม่วนเนาะพอเวลาแล้วเดี๋ยวนี้ตีสี่กับ27 นาทีก็จะมาอู้รายละเอียดงานวันนี้แต่ว่าอู้ไปก็อันอินเทอร์เน็ตดับอู้ไปได้เป็นเกิงชั่วโมงศรัทธาบ่ได้ยินสักคำแต่ฝ่ายหินนี่ถ้าจะได้ยินอยู่อู้ถึงงานวันนี้ญาติโยมทั้งหลายวันนี้หลายท่านก็คงจะเตรียมตัวที่จะเดินทางมาบางคนก็ตื่นมานึ่งเข้าเตรียมตัวสิ่งที่เขาลืมบ่ได้ก็ 3-4 อย่างที่อาตมาจะบอกคือถ้าเกิดจะได้ก็เอามาใส่ถุงใส่กล้วยใส่ช้าคือเตรียมตัวไว้ก่อนแน่นอนบ่ใช่ว่าเขาลึกตึกตักมาโลดมาแล้วจะไปแล้วลืมนั่นลืมนี่อยู่กลางทางลืมนี่นะอันที่ลืมบ่ได้ก็คือเม็ดหน้ากากหน้ากากอนามัยเจลล้างมือยาประจำตัวเฮากินยาอันยังประจำหลังอาหารก็ก่อนอาหารก็เกียมมาใส่ยาหอมยาดม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือยาทากันแมงกันยุงกย15น้ำยาตะไคร้หอมเอามาใส่ศรัทธาญาติโยมเจ้าว่าตาลูกบ้านมันนะกลิ่นมันระเหยไปหมดมาถึงเพก้อยตาขึ้นคันไดมาก็นั่งพักแล้วก็ตาลูบไล้แข้งขาแขนคอก็มาอันแมงนี่มันจีตะว่าตะมาโดน3 ตีจี้ที่คอจี้ที่แขนจี้ที่แข้ง จี้3 จุดคันนั่งแมลงมั่มกับจี้ที่นิ้วนี่แฮมเล่นไปดังนิ้วก้อยเดี๋ยวนี้นิ้วโตเลยนิ้วปองเลยก็เอายาหม่องเข้าตาเรียบร้อยก็ยุบไปละมียังถ้าคนแพ้นี่เป็นพื้นเลยเนอะแมงคุ้นญาติโยมทั้งหลายแมงลักมันลักจีมันอยู่ที่มืดนะมันอยู่ปืนเก้าอี้บุญแล้วมันลักลอมแรมจีเฮามาบมาหันตัวมันชดไปไหนบ่ฮู้ทิ้งร่องรอยคือมันคันแล้วเป็นพื้นอันนั้นทาไว้ก่อนมานะถ้าคนหลายมันหัวเฮาไปโดนแจ็คพอตคนน้อยเนี่ยมันจี้กับเฮาคนหลายบางทีก็บางคนก็บ่โดนคนที่มัน
นั่งคนเดียวอ่ะนั่งซุมมืดอ่ะนั่งตีอัพนั่งตีลับเบิ่แมงลักหรอเท่านั่งแยกตัวไว้นั่งใกล้ป่าหน่อยมันลักลมแรงมันมาบหล่นไปบินไปเลยอันนี้สำคัญแล้วก็เอาดอกเอาดวงมาใส่ขันแก้วทั้ง3นะใส่ขันแก้วทั้ง3เรียบร้อยแล้วก็เกียมน้ำไว้อยู่ 2-3 ขวดน้ำกินของเฮามีแล้วบ่เกียมไว้ปลอดภัยดีแล้วก็เอาน้ำมาใส่บาตรน้ำมนต์1 ขวดแต่บาตรน้ำมนต์นี่ตอนนี้อยู่บนนี่เนอะอยู่บนศาลานี่บ่มีน้ำสักหยดเลยนะคือเอาน้ำของญาติโยมนะน้ำมนต์นี่เฮาจะบ่ใส่น้ำอบน้ำหอมเฮาจะบ่ใส่ส้มปล่อยอย่างละเป็นน้ำบริสุทธิ์เวลาพระสงฆ์เพิ่นทำพิธีแล้วก็คือเฮาตักใส่ขวดเก่าเฮาขวดที่เฮาเทเขาใส่จะไปเอาขว้างเตื้อเอาไว้ใส่น้ำมนต์เอาไปกินกินได้บ่เอาอย่างใส่อย่างศูนย์บ่เอาน้ำอบน้ำหอมบ่เอาขมิ้นส้มปล่อยอย่างใส่ที่บาตรน้ำมนต์สแตนเลสนี่นะบึดเอามาใส่น้ำ1 ขวดแล้วก็เหมือนญาติโยมหล่อหลอมน้ำใจกันต่างคนต่างเทใส่มันก็ลั่งว่าเต็มบาตรน้ำมนต์แก่นหลวงแก่นใหญ่ตั้งอยู่กลางศาลาเมื่อเฮามาถึงปุ๊บเฮาก็เอามาไหว้พระไหว้หยังก็เอาน้ำมาใส่บาตรน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วก็ที่เป็นคอมเมนต์ส้มปล่อยที่ส้มปล่อยนั่นน่ะที่เฮาเอาลูกบ้านมานะอันนั้นเอาไปใส่ในถังสีดำนี่ก็อยู่ใกล้ที่เฮาใส่ขันแก้วทั้ง3อันนั้นเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยเขาใส่เป็นน้ำจากเก้าดำหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าว่าแล้วเฮาก็จะเอาใส่ก๊อกเนี่ยก๊อกพลาสติกเนี่ยง่ายดีก๊อกอันกระดาษเนี่ยตักไปครูบาอาจารย์เอามือจุ่มแล้วก็เอาลูบหัวมือจุ่มแล้วลูบหัวเอาใส่ก๊อกเนี่ยถ้าสลุงเมื่อใดโอ้มันจะเอาเสาะที่ไหนมาสลุงถึง30-40 แกนเอาใส่ก๊อกนี่แหละจะไปว่าจูงง่ายเนาะญาติโยมคือมันง่ายสะดวกปลอดภัยนะญาติโยมทั้งหลายเห็นนี่เมื่อเฮาใส่ขันแก้วทั้ง3แล้วเฮาเอาน้ำใส่บาตรน้ำมนต์แล้วก็เอาน้ำไปขมิ้นส้มปล่อยใส่ในถังรวมกันแล้วเฮาก็กำลังก็จะทำบุญอันหยังก็ทำไปไผจะมาเอาเหรียญก็มาไผจะบูชาก็บูชาไปไผมีใบจองใบหยังก็มาเอาได้เหรียญแม่นางแก้วเหรียญสี2 เมืองก็มาเอาได้เนอะวันนี้อันนี้ก็ปัจจัยนั้นก็เอาไปปักที่ต้นสำคัญก็คือว่าเขียนชื่อใส่ซองเรียบร้อยก็เอายื่นให้โฆษกพิธีกรเพื่อนอ่านแล้วเมื่อก็จะจอมในตู้ส่วนที่มีต้นก็จะเป็นต้นกล้วยอันนั้นเอาไปปักคนเดียวเท่าใดก็ตามเจตนา10 20 50 100 200ปักเสร็จแล้วเติงเวลาครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะได้รวบรวมเอามาเฉลี่ยถวายทานให้เสมอเท่ากันหมดนะอันนี้ญาติโยมทั้งหลายเนอะส่วนการแต่งกายเนี่ยก็จะออกบ้านมาให้เฮาแต่งตัวอย่างใดดีก็แต่งกายตามสบายฟรีสไตล์ไม่จำเป็นจะต้องชุดขาวเพราะวันนี้เป็นวันยังกลิ่นไอของปีใหม่เมืองใส่ชุดพื้นเมืองก็อย่างใส่ผ้ามิดชิดเพราะว่าระมัดระวังเนาะยุงกับแมงเอาเดี๋ยวนี้อาตมาเนี่ยน่ะเก่าไปหมดเลยนี่ยุงเล่นเฮานี่ดินอยู่นี่ญาติโยมทั้งหลายท่านพอ YouTube ว่าท่านพระครูยังนั่งยังมานั่งนิ่มๆยุงไงญาติโยมทั้งหลายแมงตัวเนาะเขาเปิดไฟนี่แมงมันก็มาด้วยไฟไต่ไปแต่มาเล่นมับนะญาติโยมเนาะแต่งกายเรียบร้อยก็ต่อไปก็ลำดับพิธีนี่ก็มีอยู่2 เวลาภาคเจ้านี่ก็จะเริ่ม9:30 10 โมงไหว้พระสมทานศีลพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์จบก็จะเป็นการโอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยโอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยเรียบร้อยแล้วก็ถวายทานครูบาอาจารย์ให้ปอนแล้วก็ถวายเพลจบไปรอบแรกนะรอบที่2ก็อันนี้ก็เริ่มเตี้ยงเกิงญาติโยมก็บ่ต้องฟังปิกฟังเมื่อเด้อเนาะบ่ใช่ว่าตานเมื่อไงแล้วจะเมื่อนะ
ถ้าเฮาบ่รีบร้อนไปไหนก็ร่วมพิธีตอนบ่ายแห่งค่ำครูบาอาจารย์บางตนเพิ่นก็มีธุระเปิ้นร่วมภาคเจ้าแล้วก็เปิ้นจะเดินทางไปที่อื่นก็มีถ้าว่าบ่รีบร้อนไปไหนก็อยู่กันช่วงบ่ายก็พร้อมหน้าพร้อมตาดีเวลาเที่ยงเกิงตนใดมีธุระตอนบ่ายเฮาก็ตานก่อนตนใดบ่รีบร้อนไปไหนเฮาก็บ่ตานเตื้อบ่ตานเตื้อเพราะว่าตอนบ่ายนี่บางทีก็ไล่หาคนที่เปิ้นลูกไก่มาเปิ้นลูกแม่แจ่มเปิ้นลูกวัดจันทร์มากัลยาณิวัฒนาเพื่อเปิ้นมาถึงนี่เฮาเลิกเลยอินดูเปิ้นเนาะอันนั้นก็เวลาคงบ่เกิน2โมงฉะนั้นร่วมถึง2เวลาเนอะศรัทธาญาติโยมเนอะถ้าบ่รีบไปไหนเฮาสละมาแล้วส่วนครูบาอาจารย์นั้นก็แล้วแต่ภาระธุระของเปิ้นเนาะบางตนเปิ้นก็รับใบรับกิจนิมนต์ไปแล้วภาคเจ้าบางตนเปิ้นไปเจริญพุทธมนต์ภาคเจ้าเปิ้นก็มาร่วมภาคบ่ายบางตนเปิ้นมีธุระภาคบ่ายเปิ้นก็จะมาร่วมภาคเจ้าภาคบ่ายนี้เริ่มเวลาเที่ยงเกิงก็ไหว้พระรับศีลพระสงฆ์ก็บ่มีการเจริญพุทธมนต์ละเพราะว่าภาคเจ้าเขาเจริญพุทธมนต์ไปเรียบร้อยก็โอกาสน้ำขมิ้นสมปล่อยภาคเจ้านี่จะเป็นพระคุณเจ้าเจียงใหม่พระคุณเจ้าละปูนท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัตรัตนศิริภาคเจ้าจะโอกาสน้ำขมิ้นสมปล่อยลวดนำสุมากัลวะภาคบ่ายนี่จะเป็นท่านทีทเนศจากวัดหนองบัวอำเภอโป๋งจังหวัดพะเยาภาคบ่ายนี่จะเป็นพระคุณเจ้าจากพะเยาภาคเจ้านี่ละปูนเปิ้นจะมาโอกาสน้ำขมิ้นสมปล่อยศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายภาคบ่ายนี่ก็โอกาสน้ำขมิ้นสมปล่อยแล้วก็ครูบาอาจารย์นั่งตังบนนี้แล้วก็จะได้นิมนต์ไปนั่งตอนที่กล่าวคำถวายก็นิมนต์เปิ้นไปนั่งเก้าอี้ที่รอบเจดีย์เปิ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้วญาติโยมเขาก็เกณฑ์แล้วก็ฮับปอนก็จบลาพระกลับบ้านจะพยายามบ่ให้เกินบ่าย2โมงฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่เอาครัวมาก็เอามาใส่ในก๋วยในซานี่จะเตียวไปตามลูกศรเนอะคือเตียววนขวาบ่ควรดีที่จะย้อนสอนแล้วก็บ่ควรดีที่จะย้อนสอนมาสวนทางกันคือเตียวไปตามแนวเดียวกันก้อยเตียวไปใส่ทีละก๋วยจื้อเอาติดหันหมดจื้อพระคุณเจ้าจะเอาติดก๋วยหันแล้วก็มีลูกศรฮือจี้ฮือว่าเตียวไปดังนี้จี้ไปดังนี้เปิ้นมีลูกศรฮือทำถึงขนาดนี้แล้วก็ยังฝืนอยู่ก็ยุ่งนะญาติโยมนะ เนาะเอาโต๊ะที่เฮาตานนะเก้าอี้ที่เฮาตานนะวันนี้ได้ใจหมดโอ้เฮาจัดสถานที่นี่ยังครบสมบูรณ์เนาะโต๊ะก็มีเนี่ยเก้าอี้ก็มีเนี่ยทุกอย่างอย่างก็จัดสรรไว้แล้วสถานที่ต่างๆส่วนเก้าอี้นี่ญาติโยมหาที่นั่งกันไปใครจะนั่งไกลนั่งใกล้นั่งที่ไหนก็ตามอัธยาศัยจะนั่งในศาลานี่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งบ่ได้นั่งในศาลาบัถนัดจะนั่งข้างนอกก็มาเอาเก้าอี้คนเดียวตั้งหลังนี่ก้นไผ่ก้นมันแล้วก็เก็บแล้วก็ซ่อนเพราะว่าอันนี้มันใจวัดถ้าเป็นวัดนี่เขาก็บอกศรัทธาได้ก้ามาเกียมนี่พระเนนทั้งนั้นเนี่ยญาติโยมตะวาเนี่ยพระเนนทั้งนั้นถ้าหมู่เฮามาเฮาขยะมาตัวตอนปิกเขาต้องเอาไปนะก็มาอันนี้อาตมาเขายุ่งเหรอมะ3 วันนี่จะเพี้ยวแล้วบ่แล้วงานปู่หลวงแล้วไปก็หาเพี้ยวแล้วแต่ว่าวันศุกร์ครูบาอาจารย์เพิ่นมาเก็บงานขยะหยังเนี่ยเฮาเอาอันหยังมาเฮาก็เก็บอันนั้นไปขยะมาเท่าไหร่เก็บไปเท่านั้นอันหยังบางอย่างสิ่งละอันพละน้อยบ่ควรมองข้ามถ้าเฮาไปเนี่ยมันสกปรกแล้วแหมเตื้อนี่เปิ้นบ่ฮือเฮามาทำแล้วนะอันนี้เฮาต้องช่วยกันนะญาติโยมนะเอาใส่ถุงตัวเฮามาคณะนี้1รถตู้ก็เอาถุงมาด้วย 2-3 ถุงขยะนะเฮากินนี่แล้วเฮาก็ใส่ถุงเฮาก็มัดใส่รถเฮาไปเอาไปขว้างที่บ้านเฮาพุ่นเทศบาลหยังเปิ้นเอากำจัดถ้าไว้ที่นี่อาตมาเขา
ก็บ่ฮู้จะไปจัดการอย่างใดบ่ได้อยู่ในเขตบริการเทศบาลเพิ่นน่ะนะอันเราบันละไว้แต่หมู่ป่าเนี่ยมันยุ่งไงเป็นโฟมก็เป็นขวดก็เป็นแก้วพลาสติกก็อย่างกะยะนั้นเฮาก็ต้องลดปริมาณขยะวัดกันงานเนี้ยถ้างานนี้สะอาดเรียบร้อยดีงานต่อไปมันจัดงานทำกรรมนี้สบายถ้าว่างานนี้ยังสกปรกยังเก่าอยู่เลอะเทอะบ่เรียบร้อยเนี่ยทำความสกปรกให้เปิ้นก็นั้นเฮาจัดลำบากละจัดงานลำบากละนะอันนั้นช่วยกันเด้อญาติโยมกินไหนจะไปขว้างหั่นกินไหนเก็บหั่นเฮานั่งนี่เก็บนี่บ่ใช่เอานี่ใส่เหมือนเก่า เมื่อก่อนเฮาจัดงานกันเหมือนน่ะกินไหนมีหั่นนั่งวงนี่บ่กองลูกหมดข้าวนมเส้นก็มีหั่นข้าวนมโคกก็มีหั่นของกินบ่เสี่ยงก็ยัดไปถึงหมู่ต้นไม้นิสัยอย่างอี้นี่มันบ่ดีเฮามาเอาบุญโลญาติโยมถึงเวลางานแล้วเราเหลือฮื้อพระฮื้อเน้นมาเพี้ยวขี้โคของเฮาอ่ะมันก็บ่เป็นบุญนะบางทีเฮานั่งไหว้เฮาจะนั่งไหว้อย่างดีตอนพิธีมีนี่นั่งไหว้เป็นท่าแล้วมาต่างคนต่างไปเราจะเอาบุญที่ไหนบุญมันต้องสำเร็จถึงเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเมื่อแล้วงานแล้วก็ให้มันดีสบายลงเนาะนั่นญาติโยมเนาะช่วยกันเนาะวันนี้อู้ไปก็เวลาก็ไล่ก้นมาครั้งเวลาแถม20 นาทีเปิดโทรศัพท์ก่อนเนาะใครจะอู้จ่าโทรมาแจ้งผลการรับฟังรอบ2รอบแรกโทรบัดตันก็โทรมารอบ2โทรมาได้เนอะที่เบอร์0998366322มีก็เข้ามานั่งนี่2 ชั่วโมงแล้วนะศรัทธาญาติโยมต่างๆนั่งที่เก่านี่นะจะลุกก็บ่ได้เพราะว่าระบบมันมีเพลงเนาะเหมือนที่เฮาอยู่วัดจะต้องได้นั่งอยู่ที่เก่าถ้าว่าเฮาอยู่ที่วัดพักกำเนิดเอาเพลงธรรมะเอาแห่ใส่มอกสัก5 นาที10 นาทีเฮาก็ลุกไปเข้าห้องน้ำก็ลุกไปทำภารกิจยืดเส้นยืดสายก็แต่นั่งนี่ลุกไม่ได้ลุกก็เสียงเงียบจะเป็นเรื่องอู้ไปจนต่อหมด2 ชั่วโมงกำอ่านก็เฮาก็จะต้องได้เอาโทรศัพท์เสียบเสียงเพลงบรรเลงไปนะใครจะโทรเข้ามาเจริญพรรับสายเจริญพรกราบไหว้สาครับท่านพระครูป้าน้อยบุญปั่นกะครับผมวันนี้บ่ได้ไปกราบท่านด้วยตัวเองเนอะเป็นยังไงครับผมเป็นยังมีภาระธุระมันเป็นยังครับผมก็พี่น้องเมืองฝางเพิ่นมาตี 3แล้วเพิ่นเป็นตัวแทนมาแล้วถ้าบ่มีธุระบ่จำเป็นได้ว่าก็บ่ได้บ่ค่อยขาดนะกลับไหว้ศาลท่านพระครูเด้อชัดเจนดีมือฝากไปกันหลายฮะคำแล้วลำกันดีแล้วแน่นหนาครับผมมีความผูกพันสาธุเป็นเด้อกลับไหว้ศาลครับผมมีความผูกพันสามัคคีกันนะ0998366322แฮม17 นาทีเจริญพรติดแล้วหลุดไปละเข้ามาทำไม0998366322 4:45 นาทีตี 4 กับ 45 นาทีญาติโยมตื่นขึ้นมาหรือยังจะอูจะจาขอเจริญพรโทรเข้ามาแจ้งผลกันนะฟังอูจาสนทนากันได้ฟังแล้วเป็นอย่างใด ฟังอยู่ที่ไหนเนาะอากาศก็เย็นนะญาติโยม22 องศาแต่คืนนี้21เมื่อเจ้านี้22ก็เย็นดีถ้าเดี๋ยวเฮาเปิดเครื่องปรับอากาศเฮา26 27นี่ก็ยังเย็นอันนี้22เมื่อเจ้าเนี่ยอากาศเย็นสบาย
มีปัญหาอากาศม่วนธรรมชาติแต๊ะๆนี่นะญาติโยมเนาะเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ0998366322มามีอาตมาจะพักแล้วเนอะเพราะว่านั่งเมินนักแกแล้วก็แมงกวนเนาะแมงกวนแต่ว่ามันไต่เดี๋ยวมื้อนี้ลาไปก่อนเนาะก็เดี๋ยวจะเอาเพลงใส่ละวันนี้ก็แปลงนี่ก็โทรศัพท์ก็ได้แปลงนั่นเนี่ยญาติโยมเดี๋ยวจะแปลงเพลงก่อนเอาเพลงใส่ละเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านชัยวัฒน์นะอาตมาจะไปทำธุระส่วนตัวกันเนาะเอาละญาติโยมก็คงจะเอาไว้เต้าอี้ก่อนญาติโยมท่านทั้งหลายโชคดีมีใจเป็นของศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านขอความสุขความเจริญจงได้บังเกิดแก่ท่านทั้งหลายที่ทุกท่านได้เสียสละเวลาอดทนฟังธรรมะกันตั้งแต่เจ้าก็ม่วนอกม่วนใจอาตมาได้จัดรายการไปวันนี้อันใดที่บ่ถูกใจก็ดีฟังแล้วบ่ถูกใจก็ขอสุมาอภัยอันใดที่ฟังแล้วเป็นสาระก็ขอให้ท่านทั้งหลายเอาสอนจิตสอนใจญาติโยมทั้งหลายต่อไปก็ติดตามฟังรายการอื่นๆเนาะวันนี้ตลอดทั้งวันเป็นการฟังรายการสดวันนี้ถ่ายทอดสดให้ญาติโยมทั้งหลายฟังรายการธรรมะก็บรรยากาศในงานก็อาจจะมีหลายๆอย่างเนาะคนมาพ่องยังพ่องศูนย์อันยังกันไปพ่องบรรยากาศของการถ่ายทอดสดก็ต้องเป็นอย่างนั้นบางทีอาจจะมีเสียงอันนั่นอันนี้พ่องเนี่ยกันเนาะเป็นอย่างก็เดี๋ยวเสาะเพลงอยู่นี่ญาติโยมเนอะคอมนี่ก็โทรศัพท์นี่ก็จ้าเห็นนี่กดไปก็หมุนจนนี่โทรศัพท์วันนี้มาเป็นใจเนาะเนี่ยไปตัวแล้วก็ต้องแปลงไปตัวเนี่ยไม่ใช่มาให้มาดีนี่เอาละตะอี้ก่อนมาแล้วเพลงมาแล้วลาไปก่อนเด้ออายุวันโนสุขังปลาวัด
ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอกราบแนบไต่ไวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์กุวัดวาอารามพร้อมถึงสำนักที่พักสงฆ์ตัวเนอะเจริญปอนมายังบรรดาปอออกไม่ออกศรัทธาตันสาธุชนนักศีลนักบุญต่างหลายตีได้เปิดเครื่องหับฟังกันอยู่ต่างบ้านต่างจองต่างหอต่างเฮินกันอยู่ในเวลานี้เนาะเวลานี้ก็เป็นเวลาดีย่ำถึงตีห้าแต่เตอตมาภาพตุลุงนันชัยวัดนาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มาเข้ารายการเนาะอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ่นก็เข้ามาตั้งตีสามแล้วเนาะตีสามมามาจ้าเรื่องนำทำคำสอนคาราวา6อย่างพองก้านานาสาระฟังตุลุงก็นอนฟังพองนางฟังพองก็เป็นตีเขาอกเข้าใจแล้วก็มาถึงการในวันนี้เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่จะมุ่งตรงกันมาที่ดอยนางแก้วเขตร้อยต่อเจียงใหม่แล้วก็เจียงไฮ้วันนี้ก็จะได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจะมาเนาะมาปินเนอร์นาบุญศรัทธาได้สักการะบูชากราบไหว้มามาจ้าแล้วก็มาศรัทธาญาติโยมได้กราบได้ไหว้กันในงานสูบมากาลวะสะเก่าดามโมครูบาอาจารย์เนาะปีไหนก็มีเตอเดียวปีนี้ก็มาปบมาปะกันก็เลยจัดกันที่ดอยนางแก้วนะเขตร้อยต่อมันศูนย์กลางดิเจียงใหม่ละปูนก็มานี่ได้นะเวียงป่าเป่าลำปางเจียงไฮ้จะเป็นจุดศูนย์กลางสถานที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบรรยากาศประเดี๋ยวนี้ก็เย็นสบายป้อหนาวแล้วก็ป้อหอดมอกป้อเนี่ยแล้วก็ไฟฟ้าก็แจ้งลึ่งเนอะไฟฟ้าฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งบุญนี่ว่านี่มืดมากำซุยมากำไม่ฝนนะประมาณ2 โมง 3 โมงเลยนะหลังจะมาทำงานเนี่ยก้าเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วเจ้านี่เตียวไปเตียวมาตั้งหน้าเจดีย์ตั้งหน้าศาลาโอ้เดินแจงเลยวันนี้ก็เป็นวันศีลวันพระโดยก็วันนี้8 ค่ำอันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันเวลาก็ลงเลยผ่านไปโวย24วันนี้แล้วนะศรัทธานะแต่ก็ย้ำแจงเถอะวันที่24วันนี้ก็มีงานบุญหลายดีหลายอย่างโดยนะบุตรตุลุงก็จะมาข่าวสารงานบุญให้หน่อยนึงนี่นะแล้วก็มีรายชื่อรายนามที่เพิ่นมาทำบุญว่านี่ก็นั่งรถมาโดยอาจารย์พระครูเพิ่นก็โทรมาจองจองเหรียญก่อนแหละนะเพิ่นจองเปาะจองสัง จองเปาะจองสังไปเตียลายใหม่มาลายเก่านั้นก็เอาหือท่านอาจารย์พระครูไปหมดละนะก็มีกี่ลาย 2-3 ลายแต่ว่าที่เปิ้นที่ประกาศไปเนี่ยคือว่าเปิ้นหือจื้อมาประกาศบ่ได้นะแต่ปัจจัยนี่เปิ้นก็จะเอามาปักเองเนี่ยกะนะอันนั้นก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทางซ้ายเหนือซ้ายใต้ซ้ายไก่ซ้ายไก่ทั่วสารทิศโดยเฉพาะก็พี่น้องทางไกลทางเมืองฝางผ่องนี่นะเมืองฝางได้ยินเจ้าบ่น้อยบุญปันเปิ้นโทรมาเปิ้นก็ไม่ได้มาเด้อเนาะก็เป็นหยังนะภารกิจแต่ละท่านแต่ละคุณก็มีกันมานะก็จะมาเฮ็ดถึงโมดนะก็จะรุ่นดอยนางแก้วก็ทยอยกันมาเปิ้นแปลงไว้ถึง2 ภาคกันเนาะวันละแลก็ตั้ง8 โมงครึ่งเป็นต้นไป8 โมง 9 โมงเป็นต้นไปวันละ2ช่วงที่2ก็ตั้งแต่เตงครึ่งเป็นต้นไปเอกนะแปลงอกแปลงใจให้กับครูบาอาจารย์บางตุนบางองค์ก็ติดงานตอนเจ้าก็เลยจะมาตอนบ่ายบางตุนบางองค์ก็ติดตอนบ่ายก็มาตอนเจ้าเหมือนกับปอออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะที่เปิ้นมากันเนี่ยนะแต่เปิ้นมาก็มาโลดหมายความว่าอย่างพี่น้องเมืองฟ้างมาก็พวกน่ะ
บ่ายหมดแล้วปิกนะเที่ยวเดียวเรียกว่ามาแทบว่าเพิ่นก็มาเด้อว่าบรรลันพรหมเขาเนาะสุริยะเปิ้นก็มาถวายซองไว้กับตีตุลุงเชาเปิ้นก็แจกจ่ายกันไปแล้วก็ขอบคุณดังปอน้อยมาปนานเด้อปนานพรหมสุริยะเปิ้นเป็นผู้อาจารย์อยู่สันซ้ายของหน่อยฟังเหมือนกันนะเนาะขอบคุณเด้อมาปบมาปะกันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนอกสถานตีเนอะนอกสถานตีนี่ก็เป็นสถานตีเขตร้อยต่อตีศักดิ์สิทธิ์ลุงก็เคยเอาประวัติของพระแม่นางแก้วมาเนาะตอนนางแก้วก็มีสองในตังอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นก็ก้อนไก่เอามาแล้วก็แถมตีนนี่ก็แถมมีแถมในหนึ่งแต่บางคนก็ยังว่าใครฟังอยู่นะก็เรากันไปแล้วเนาะเราก็ไปสองตือซ้ำตือนะนั่นก็อันนี้ก็จิปาทะเนอตุลุงมาก็ แต่ที่จริงก็ย่ำถึง5 โมงแต่เตอก็จะแบ่งปันสันส่วนกันตุลุงก็จะตึกสัก5 โมงถึง6 โมงเนาะ6 โมงถึง7 โมงนั่นก็จะได้มอบไม้ถวายเวลาให้ครับอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์นะครูบาแดงเปิดก็มานอนเนี่ยนะมานอนหิมกันเนี่ยนะตื่นเจ้าขึ้นมาก็ได้ปฏิบัติปัดโปกวาดผิวไปแล้วก็ตื่นเจ้ามาอาจารย์พระครูบรรลุเจ้าสมณเณรดวงตะวันเปิดก็มาเปิดสถานีเองนะสถาได้ฟังกันไปตุลุงก็มันยามเนาะต่อตีก่อนตี3ก็ตื่นมาละนะตื่นมาก็มาฟังครูบาอาจารย์กันไปนะวันนี้เป็นวันพระวันศีลศรัทธาญาติโยมก็ไปวัดไปว่ากันเสร็จจากวัดจากว่าบางพองก็มากันย่ำเจ้าวันนี้ขออนุโมทนาครับศรัทธาพี่น้องตังปางน้ำทุตัวยเปิ้นก็เขียนลายมาว่ามีตู้เจ้าพระเนรขี่ตูนนี่กะตัวลุงก็เขียนลายไปบอกละเปิ้นก็จะเอาข้าวปลาอาหารมาถวายตอนเจ้าแล้วก็ปอกำนันด้วยนะก็คงจะมากันหลายตีอยู่ตีจะมาถวายเขาปลาอาหารเขาตุ่มก้ามเนี่ยก็เองกันนะก็ได้ครบได้ชั้นกันไปก็อนุโมทนาในสายบุญกับพี่น้องศรัทธาเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็หลังจากปีใหม่ปีวานแล้วเนาะปีใหม่ปีวานแล้วเขาก็สุมากาลวะโดยความสมัครสมานสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวก็กลุ่มลุ่มลาการความสามัคคีนี่เป็นที่ว่าสำคัญกันแล้วนะถ้าว่าความสามัคคีเกิดขึ้นที่ไหนเฮาจัดงานใหญ่ก็จะเป็นงานหน่อยพร้อมหยังเพราะว่าเฮามีความสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่ถ้าว่างานที่มันน้อยก็ตามแต่มีความสามัคคีมันก็หาที่อยากที่จะมาสำเร็จได้นะดังที่ตุลุงจะเรื่องความสามัคคีดังต่อไปนี่เนอะศรัทธาความสามัคคีตั้งบ้านเมืองนี่ก็คือว่าก็กลุ่มลุ่มลากันบ้านเมืองประเทศเฮาจะสามัคคีกันก็คือนำมาซึ่งความเจริญเอาก็โยนยอมาแฮมโยนยอมาแถมหน่อยนี่ก็คือว่าความสามัคคีตั้งครอบครัวเนี่ยไก่ๆเขาเนี่ยนะตึงปอตึงแม่ตึงลูกเต่าเหล่าล้านเลี้ยนถ้ามีความสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะก็จะอยู่กันอย่างสันปีสันน้องกันไปมีความสมัครสมานสามัคคีในหมู่วงญาติปู่ป่าหน้าเอาอาลุงทั้งหลายนะที่เปิ้นมีความพร้อมเพรียงกันดังที่ว่าเฮาเคยได้ฟังนิทานเนี่ยมันเป็นละอ่อนปอแม่ลูกปอลูกต่างหา6 คนนี่ปอเปิ้นก็จะสอนว่าจะได้ให้ลูกหลานหมดนี่มันมีความสามัคคีกันเปิ้นก็เอาไม้ไผ่มาฮักนะดังเรื่องต่อไปนี่แต่ลองเล่าฟังซะได้อย่าเดี๋ยวก็จะมาเรื่องสามัคคีนำกันเนาะมีเรื่องเล่าให้ฟังว่าความสามัคคีคือพลังเหมือนกับมือหานิ้วเขาเนี่ยนะมีความพร้อมกันถ้าว่ากำก็กำด้วยกันนะถ้าว่าแบก็แบด้วยกันอันนี้ก็คือความสมัครสมานพ่อกับลูก อันนี้ความสามัคคีนะพ่อกับลูกมีความเป็นมาอย่างใดก็มีพ่อใจคนหนึ่งนะมีลูกหลายคนว่ะพ่อใจคนนี้ก็มีลูกเต่าหลายคนตึงยิงตึงใจแต่ว่าเราลูกหมู่นั้นนี่บอกข้ามมีความสามัคคีกันพิษกันทะเลาะกันนะทะเลาะเบาะแว้งกัน
มันบ่เข้ากันนะพิษกันกันถึงวันก็ทำให้ความวุ่นวายอยู่เสมอทำให้ความวุ่นวายอยู่เสมอแม้แต่ว่าปอจักกล่าวตักเตือนอย่างใดก็ตามลูกทั้งหลายก็บ่ฟังนะบ่เอากำปอกำแม่มาบ่มีความสมานสามัคคีกันป้องดองกันนะเราลูกเหล่านั้นก็บ่ยังบ่เลิกทะเลาะพิษพ้องมองใจมันมีดูซะด้าเนาะบางครอบครัวนี่ปอแม่ลูกถูกลงกันนะพี่น้องถูกลงกันซ้ำเตอก็พิษพ้องมองใจกันเนี่ยเริ่มปากคอกันก็มีนะปากคอพอหน้ากันนี่นะทีนี้ก็มีอยู่หันวันนึงเด้อปอนี่ก็ห้องลูกๆทั้งหลายมาว่ะห้องลูกๆทั้งหลายมาพบมาปะกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตามันใจมาถึงหีบเล็กน้ำใจน่ะ อันนั้นแฮมอย่างเนาะหีบเล็กนั้นแฮมอย่างหนึ่งปอก็ห้องลูกทั้งหลายมาพร้อมเปงเฮงหน้ากันแล้วก็บอกว่าลูกเอ้ยลูกทุกคนเนี่ยฟังอีปอหน่อยนะอีปอขอโพกเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะทุกคนจงไปหาขันแนงไม้ไผ่มาเนี่ยสมัยก่อนคู่เราฟังแล้วมีหนังสือตัวนะอันนี้ยังจำอยู่นะพ่อกับลูกน่ะไปเสาะหากิ่งไม้ไผ่มาหรอขันแนงไม้ไผ่มาเอามาหือปอคุณละอัน2อันเด้อเอ้นะลูกทั้งหลายก็ถามว่าปอจะเอามาอยู่ครับโอ้ปอก็จะเอาขันแนงไม้ไผ่เนี่ยเอามาทำไมหรือครับเอ้นะลูกชายคนหนึ่งขึ้นถามด้วยความสงสัยปีนี้แหละเดี๋ยวก็จุงปากันรีบไปเอามาเร็วๆไอ้ดอกรีบเอามาเร็วๆเดี๋ยวที่ปอจะบอกเองนะปอก็บ่ว่าหยังปากันลูกกันก็ปากันไปเอาขันแนงไม้ไผ่ก็แตดกิ่งไผ่มาเนาะอันมักนิ้วมือนี่กะเอามาหือปอเพิ่นแล้วก็ปอก็จะหือพวกเจ้าตั้งหลายนี่นะปออธิบายเนาะปอจะหือพวกเจ้าตั้งหลายนี่ลองมัดปิ้นขันแนงเอามามัดกุมกันหมดเลยเอามามัดไม้ไผ่เอามากำเอามาคนละอันแล้วก็มาโฮบติดกันน่ะจะดูว่าไผจะสามารถฮักขันแนงไม้ไผ่นี่ได้พองนี่นะนะครับว่าเอามาคูณละหลิม2หลิมคูณละอัน2อันแล้วก็หา6คูณเลยเนาะลูกเต่าเปิ้นถุงปากคอพอหน้ากันเอามาไว้ใส่ที่อันเดียวแล้วก็มามัดเป็นกลุ่มอันเดียวกันแล้วก็ยังขันแนงไม้ไผ่นั่นก็ลูกแต่ละคนนี่คือฮักนะปรากฏว่าฮักจะฮื้อก็ได้มันก็ตึงบ่ฮักว่ามันมีหลายอันเนาะไผฮักมันได้สักคนเมื่อว่าเป็นเช่นนั้นแล้วปอก็จึงแก่มัดขันแนงไม้ไผ่แก่ออกมาแล้วก็ยืนขันแนงไม้ไผ่คูณละอัน2อันนะคือลูกคูณละอันต่อจากนั้นก็คือคนไหนก็ฮักพอฮักคำเดียวแควะเดียวนะกะมีอันเดียวดอกปอก็จึงกับลูกว่านี่แหละลูกเอ้ยพวกเจ้าตั้งหลายนี่ถ้าบ่ฮักปองดองกันก็เหมือนกับจะช่วยถ้าพวกเจ้าตั้งหลายนี่บ่ไข่ปองดองกันช่วยกันทำธุรกิจหยังต่างๆงานใดๆเหือนกุมเกี่ยวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพวกเจ้าก็จะมีกำลังมั่นคงเหมือนกับไม้ไผ่ตีมัดเนี่ยนะฮักจะฮื้อมันก็ตึงฮักพอมันมีก็กลุ่มลุ่มลากันมันมีหลายอันมีความพร้อมเพรียงปองดองกันเหมือนกับขันแนงไม้ไผ่ทั้งหมดที่เฮามัดไว้นี่นะถึงไผจะคิดลายจะมาทำลายก็บ่สามารถที่จะทำลายได้นะก็เพราะว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคีกันแต่พวกเจ้าเอาแต่ทะเลาะวิวาทกันบาดหมางกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปน่ะเช่นนี้ก็กับไม่ขันแนงไม้ไผ่แต่ละอันมันก็จะทำลายกำเดียวน่ะฮักกำเดียวน่ะได้ง่ายเนี่ยบัดจ้าโฮเฮาก็จะได้ลุ่มสลายไปเนี่ยตั้งแต่นั้นมาว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายลูกทั้งหลายทุกคนนะก็มีความรักใคร่ปรองดองบ่ทะเลาะวิวาทกันอีกเลย อันนี้เป็นนิทานก่อมสมัยอยู่คงเห็น
ปฐมแล้วกันเนาะครูบนเราหูฟังก็เป็นดีโมนมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันเพราะว่าหยังก็ตามมีความสามัคคีกันพอหมดพอโปกเนี่ยโปกเนี่ยมันจะแป้งจุ่มมันคือมาเนี่ยมันต้องใจความสามัคคีขนาดไหนโปกก้าแม้แต่สัตว์ที่มีปิดแมลงผึ้งก็เนี่ยนะผึ้งกาแตนก็มันผลิตลูกมาเรื่อยๆเวลาเฮาไปคุยหางมันก็จะกรูกันเข้ามาเหมือนกับหมดสุ่มหมดแดงนี่นะหมดสุ่มหมดแดงนี่ก็เหมือนกันขนาดว่าจ้างปลายสารเนี่ยเนาะจ้างนี่มันรังแกสัตว์อย่างใดหมดแล้วก็มันจะมารังแกหางหมดสุ่มหางแม่หมดสุ่มก็บอกว่าขอร้องเตอจะไปเย็ดข้าพเจ้าเขานี่มันตัวน้อยไงกะจ้างเกเรก็เอามาเตะหางบ่ได้เนาะปุดโตแม่งานหมดสุ่มหมดแดงนะก็เข้ามาในหูดังกันเนาะจมูกยาวๆแปลว่างงนะมันก็เข้าไปครบในหูดังปุดโตห้องตายห้องวายเลยการปลายการไปน่ะฉะนั้นความสามัคคีก็เหมือนกับสัตว์หยังต่างๆนะที่ว่าเราจะมาทำลายมันก็จะได้ช่วยกันกรูว่าเข้ามาเหมือนกับหมดกับปลูกเนี่ยมันสั่งห่างสั่งยามันก็ใหญ่โตขึ้นมานิทานเรื่องนี้ก็จบไปเปิ้นว่านิทานเรื่องนี้เปิ้นก็สอนให้รู้ว่าความสามัคคีปลองดองกันนี่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่เนอะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่บ่มีผู้ใดมาทำลายได้นี่เหมือนกับปีกับน้องเนี่ยฮักกันแป้งกันฮักกันเหมือนปีดีกันเหมือนน้องปองดองกันเสมือนญาตินี่แล้วก็ถ้าว่าประเทศชาติเฮาศาสนาเฮาก็การกุ้งลุงเริงนะถ้าเฮามีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันเหมือนกับวันเนี่ยเนื้อศรัทธาญาติโยมนะที่เพิ่นจะมากันเนี่ยทั่วสารทิศนะครูบาอาจารย์ก็มีความสามัคคีกันเพิ่นก็จะมากันนะแต่ว่าบางท่านศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เพิ่นจะมาจำเจ้าก็มีจะมาให้ยามบ่ายก็มีแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละตนแต่ละองค์นะด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันเด้อเหมือนกับตีตูลุงได้เล่าไปเกี่ยวกับความสามัคคีปอลูกนะปีน้องกันก็มีอันเขาหามตีตูลุงจังว่ามันเรื่องนะความสามัคคีเปิ้นว่าลูกหลานตานเต่าเนี่ยมีไผที่จะมาเปงนะเต่าปีเต่าน้องมีเขาห้ามอยู่บทหนึ่งเปิ้นว่าเฮาพี่น้องกันนั้นฮักกันเอาไว้อย่าได้ตัดก้อมสินเปียงเนี่ยการปี้ว่าแล้วน้องจักไปเถียงตัดก้อมสินเปียงได้อย่างพ่องเจ้า เกิดมาแล้วก็ตายบ่เมินก็เท่าหนีความตายไปบ่พ้นอย่ากะตามกรรมให้มันล้ำล้นกรรมมันจังซ้ายตันเห่าปี้น้องอย่าถือเฮาเขาจักปาเอาเฮาหมางใจเป่าจ้อยพี่น้องเฮานั้นอยู่กันเป็นถ้อยบ่มีมนทินคุณจำพี่น้องพิษกันนั้นก็เหมือนมีดฟันน้ำฟันแล้วก็อั้นหายลอยการว่าน้องผิดนิดผิดหน่อยตัวพี่ก็คอยอภัยโทษฮื้อยามเจ็บยามเป็นภัยจักมายื้อบ่เหมือนวงเดียวพี่น้อง ยามเจ็บยามเป็นนี่เหมือนปีเหมือนน้องสักคุณนันสธาเนาะพี่น้องต้องออกมาเดียวกันนี่ก็มาผอมากอยกันมาผอกันอยู่ห้องยุกห้องยาก็ไปใจไปเยี่ยมกันเนี่ยนะคนอื่นคนไก่เขาก็มานั่งซ้องมีตาพออันดูได้บ่เหมือนพี่น้องช่วยกันลวงหลายยามบ่สบายช่วยกันพอเฝ้าบางพ่องก็ปันเงินช่วยกันพอเฝ้าลืมไปแล้วเนอะสถานเนอะเอาให้ตัวอีกก่อนนะมันก็ลืมไปพองมันสถานตีมันเคยสถานตีจ้ะกล่องก็มาจ่ออยู่ตรงไหนงามไม่ก็ให้นะตัวลุงก็เกมท้าไว้เหมือนกันนะมีพอถ้ำบุนะแต่ก็มตีแล้วนะเพราะว่ากันเดียวก็ถึงชั่วโมงแล้วก็ตัวลุงก็จะได้ยอบอย่างนะอาจารย์ทันพระครูชลทานพิทักษ์เพื่อก็จะมาเข่าทำให้กับแบ่งสั้นปันส่วนกันไปสดาญาติโยมทั้งหลายงานความสามัคคีปองดองในงานดอยนาแก้วว่าเนี่ยสนทนากันตึงสมณเณรดวงตะวัน
เน้นตะวันนี่เปิ้นมาครั้งแรกนี่มีหยังสักอย่างอ่ะตะลุงแต่เนาะแต่กะตุลุงก็มารุ่นแรกแล้วเนาะเปิ้นก็มาพอตั้งแต่ศาลาหลังเก่าเฮาลื้อแล้วก็มาตุบมาแป้งหมู่นี่นะโอ้ตาตุลุงมานี่ก็หลายเถียวมากันเด้อติดสอยหอยตามอาจารย์พระครูก็มาปิ้งกูปิ้งกิ้มเปิ้นไปก็เลยฮู้จักมาคุ้นกับครูบาอาจารย์ทั้งพี่พองนะก็เลยว่าจะลองไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการจุดนัดพบจุดนัดหมายกันเนี่ยกะนะครูบาอาจารย์เพิ่นจะมาสู่มากันละว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางอย่างอาจารย์พระครูว่านะเป็นจุดศูนย์กลางเพราะว่าตั้งเจียงไฮ้ก็มาปะกันนี่นะคนละครึ่งทาง มันเขตร้อยต่อเนาะสถานเนาะเขตร้อยต่อระหว่างว่าเจียงใหม่แล้วก็เจียงไฮ้นี่นะเป็นความสามัคคีตีรวมกันที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้ทำไว้ก่อนหน้าแล้วทำไว้ก่อนหน้าแล้วก็คืออาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์เขานี่เปิ้นตอนนั้นก็ย้ำลูกแดดด้วยเนาะเด็กกันได้สถานเด้อหางไม้ก็ไม่ได้นะ หางไม้ก็ไม่ได้ตัวเลนหันเลนนี่พอเด้อแมงก็หนักแค่ในสถานเนี่ยมันครบหัวตุลุงเนี่ยหัวผมจะเหมือนเปิ้นนะเด็กกันเด้ออันตุลุงก็น้อมนำเอานิทานมาแฮมกำนึงเนาะน้อมนำเอานิทานโอ้ขออันประกาศให้หน่อยนะสถานเด้อ ตุลุงก็ลำไข่มาตั้งตอน5 โมงสักตื่นนะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เปิดไปหลายตีสถานีเนาะตั้งเมืองลี่ก้าอีน่ะตั้งพะเยาเจียงไฮ้พองโอ้ตุลุงก็ลืมไปมันได้อันพออันที่เพิ่นเอาหือแต่หนังสือเพิ่นก็มีมันก็น่าแต่ตุลุงก็บ่มีเพราะว่าตั้งแต่5 โมงนี่ปุดต้นมาเป็น20สถานีพุ่นน่ะสถานเนาะหลายจังหวัดหลายอำเภอบางคนก็กำลังมาเปิดจับว่าโอ้ตุลุงตัวนี้เนี่ยเป็นภาษาอย่างไหนอันนี้ภาษาย่องเด้อสถานเด้อภาษาย่องหลับปูนพุ่นนะภาษาย่องหลับปูนก็เปิ้นนิมนต์มาเข้าตั้งแต่5 โมงก่อน5 โมงทำซ้ำนะมามาจากับบ่ออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจัดนอกสถานตีเนาะเปิ้นกำลังเปิดสถานีก็มีเนาะ5 โมงปลายมานี่17 นาทีก็แหเนาะ12 นาที ตาลายเลยก็ขอเจริญพรกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมเนอะหลายสถานีที่เพิ่นกำลังเปิดหับเนาะแล้วก็ไหว้สาครูบาอาจารย์เนาะทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่เปิ้นได้ฟังกันอยู่ตั้งวัดตั้งวาก็ดีเนาะในขณะนี้ก็มาฟังรายการสเปเหระปกิณกะขอนลุงไก่แจ้งตุลุงก็มายาม5 โมงเนาะยามมื้อ5 โมงมามาจากับบ่ออกไม่ออกศรัทธาที่อยู่กันตั้งบ้านตั้งจองในงานสาเก่าดำโฮครูบาอาจารย์ความปลอดภัย สวดหยังตุสวดพญานกยุงทองเด้อเปิ้นว่าถ้าว่านกยุงทองมันจะไปลาหาเหยื่อในเถินในป่ามันจะได้สวดคาถาบทเนี่ยนะไปในปุตโตประวัติเปิ้นเหี่ยวการในพานเนี่ยมาดึงแก้วคาดปลอดภัยบัดติดโบงติดแห้วยันในพรานซากเตอนะฉะนั้นตุลุงจะได้สวดอุเตอเปสกรรมนะโยมเนาะเอาละสวดอุเตอเปหน่อยนึงกันเด้ออุเตตายัญจกุมาเอกาลาชาหาริสวรรณโนปัทวิปาปาโสตังนามาสามิหาริสวรรณังปัทวิปาปาสังตายาสากุตาวิหาเลมุติวาสังเยปลัมมานาเวตากุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจามังปะลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาลิตังกัตวะโมโลจาลติเอสนาอเปตยัญจกุมาเอกาลาจาหาลิสวรรณโนปัทวิปาปาโสตังนามาสามิหาลิสวรรณังปัทวิปาปาสังดายาสกุตาวิหาเลมุลติงเยปลัมมานาเวตากุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจามังปะลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตวะโมโลวาสมะกะปะยิติโมลาปาลิตังเอาแล้วศรัทธาว่าโดยตุลุงเตนตุ
ตุลุงวาจาก็ตะพิษนำแล้วนะมันต้องว่าคุณเดียวว่าเวย อันนี้เป็นคาถานกขุมนกพญานกยุงทองเด้อแก้วคาปลอดภัยเดินไปเดินทางโดยความสวัสดิภาพโดยปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางทั้งขาไปและขากลับนี่อุดเตนี่ตอนกลางวันอัปเปนี่ตอนกลางคืนตอนบ่ายนี่นะเนาะอันนี้เดินทางมาพี่น้องต่างเมืองเป้าเมืองฝางเนี่ยเหมือนว่าจะมีถึง5-6รถตู้กันนะแม่จงดีเขาเนี่ยปหน่อยบุญปันนี่เปิ้นติดธุระอยู่แม่สีจมแม่นั้นเขาเนี่ยเปิ้นฝากมาแล้วนะแม่หลังกาดแม่สาวแม่จันสมเขาเนาะแล้วก็มาตั้งแม่แจ่มแถมแม่ขันเกี่ยวตั้ง3เขาก็มาอยู่กันเนาะ มาทยอยกันมาเนาะสระแต่ไปลืมแมทเนอะจะไปลืมแมทจะไปลืมยาตาให้หน่อยนึงนะเพื่อความติว่ากันหมดกันแม่งอย่ามาครบเอาต่อไปเอานี่มาวาดำกำในกนสนาตุลุงก็มีเวลาหลายอยู่สักหมอกกึ่งชั่วโมงต่อไปตั้งนานนั้นกันเดตุลุงก็จะประกาศข่าวสารงานบุญแล้วก็ติเปิ้นมาให้มาหอมให้หน่อยนึงเนาะแล้วก็เปิดสายตั้งใต้เวลาให้หน่อยนึงนะได้ก่อนที่จะจบ6 โมงต่อไปก่อนท่านพระครูชลทานเกมตัวไว้เด้อลูกเด้อกะ เปิ้นยการได้หลายหอมละนะโลภไม่รู้จักพอนี่เคยได้ยินเหมือนกันกษดาเนาะลองฟังบ่เด้ออันนี้มันนิทานกล่อมแต่ว่าเปิ้นเรามานี่ก็อาจจะยาวแล้วนี่จุลนันทิยชาดกนะความโลภไม่รู้จักพอทำความหายนะให้กับตนเองพร้อมครอบครัวมีใจความว่าอย่างนี้เนอะศรัทธานาดิเวลุวันวิหารนะพระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้ฮือแก่เหตุพระเทวทัตนะพระเทวทัตเปิ้นปล่อยจ้างนาลาคิรีเพื่อจะทำลายพระพุทธองค์นะมีใจความว่าในอดีตพระตถาคตของเฮาในเสวยพระชาติเปิ้นเกิดมาเป็นพญาวานอนมีนามว่านันทิยะนี่นันทิยะนี่นะแล้วก็มีน้องลมต้องเดียวกันมีทำนามหนึ่งว่าจุลนันทิยะอันนี้เป็นน้องนะทั้งสองนี่ก็จอยกันนะจอยกันปกครองฝูงว่านอนเป็นร้อยๆนะจอยกันไปจอยกันมาทีนี้ก็จุนว่าบ่มีเวลาปฏิบัติดูแลมารดาคือแม่ของตัวเก่าร่างกายจนสู่ผอมบ่ดำได้กินดีกันแล้วนะลูกก็มีเวลาคือแม่ซันเตอร์กับแม่ก็มีเวลาก็เลยสู่ผอมได้กินดีเนาะเพราะว่าพญาวานอนตึงน้องเปิ้นเนี่ยปกครองดูแลบริวารเป็นจำนวนมากนะพอเด็กก็พิดพ่อมองใจก็ไปตัดสินใจมองไอ้กะนะเป็นหัวหน้าทั้งสองเอาไปเอามานี่แม่นี่พายผอมไปติ๊กๆจะเยอะจะได้เลยปรึกษากันว่าเฮาจะตัดสินใจและเฮาจะย้ายตีอยู่ย้ายตีอยู่ตีต้นมะเดื่อไปอยู่ที่ต้นมะเดื่อนี่ไปย้ายคือพากออกจากฝูงนะป้าเอาแม่ไปเลี้ยงดูตีอันต้นไม้มะเดื่อติดกับชายป่าติดกับเมืองปาราณสี ติดกับเมืองปาราณสีเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีอยู่หันวันหนึ่งเนอะโอ้ปรากฏว่านายพรานผู้ใจบาปนายพรานนี่ผู้ใจบาปผ่านมาหันใส่โอ้อันนี้นี่มันโจกหลาปากกู้แล้วรู้นี่นะผ่านปากก็เลยเงื่องธนูง่างธนูไม้จะยิงเตรียมที่เอาลูกศรใส่แล้วนี่จะยิงวันนอนผู้เป็นมารดาผู้เป็นแม่ปวดโทจุลนันทิยะนี่อันนี้เป็นน้องนะจุลนันทิยะนี่จึงขอร้องในพรานในพรานเอาชีวิตเฮาแทนเอาชีวิตเฮาแทนนะไปเย่แม่เฮาแลกชีวิตในพรานก็จึงยิงถูกว่านอนตายนี่ถูกจุลนันทิยะตายแต่ก็เกิดความโลภอยู่ก็เลยยิงนันทิยะอันนี้อันเป็นไอ้เก่านะเจ้าน้องเปิ้นตายแล้วเนาะยิงไอ้เปิ้นตายแดมแล้วไปมันพอว่านอนผู้เป็นมารดานั้นก็ตายตามตัวกันไปหมดดูถึง3เนี่ยมันขาหมด
บ้านพญาบ้านนอนก่อตายน้องก่อตายแม่ก่อตายที่นี่พานผู้ใจบาปเนาะพานปลานี่ก็นำเอาแบกเอาถึงถึงซากวานอนทาง3น่ะกลับไปอยู่เฮินแห่งตนว่าจะเอาไปป่าตกปูนขายอย่างกันเนาะ เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมย์มานี่กะอันนี้ก็อันฝ่ายเทวดานะเทวดานี่เปิ้นหันอยู่ตลอดเวลาเทวดาทั้งหลายก็หันว่าการกระทำของพรานใจบาปครั้งนี้นะเป็นการกระทำที่โหดร้ายน่ะจึงเนรมิตว่าสายฟ้าฟาดหั่นสายฟ้าฟาดใส่เฮิรนของนายพรานคนนี้น่ะจนว่าภรรยาแล้วก็บุตรก็เสียชีวิตอันนั้นก็หู้อีโนยนี่ก็มาตายย้อนได้ก็ย้ำลินเขาโตเก่ามา อันนี้ก็ขึ้นมาไปทำลายที่ลูกเมย์ของนายพรานนะฟ้าฟาดสายฟ้าผ่าฮะกะลูกก่อตายเมย์ก่อตายเสียชีวิตหมดเมื่อวันนายพรานมาหันใส่ก็ร้องไห้ว่าร้องไห้เสียอกเสียใจจนเสียสติเดินไปเดินมาปรากฏว่าแผ่นดินอันหนาหาประมาณบ่ได้แยกออกมาสรุปสูบกับนายพรานตกมรณะวิจิปืนมรณะหกปุ่นน่ะดูแผ่นดินสรุปกินเด้อในพรานใจบาปนั่นนะสดาญาโยมทั้งหลายเรื่องนี้ก็จบลงไปนะในกาลต่อมานี่ในพรานใจบาปนะก็คือพระภิกษุเทวทัตนี่เกิดมาเป็นเทวทัตนะสดาส่วนวานนอนผู้เป็นน้องนะก็คือพระอานนท์ส่วนวานันทิยะวานอนนั้นเป็นหัวหน้านะก็คือเราตถาคตเนี่ยเรื่องนี้เปิ้นมีข้อคิดว่าการทำมือผู้อื่นเดือดร้อนยอมเดือดร้อนเฮาก็ยอมเดือดร้อนไปตุยจบสดาญาโยมทั้งหลายนิทานกล่อมเน้อสถานเน้อนิทานนี่ก็เอามายกเป็นสังเขปว่าความสามัคคีก็ดีความสามัคคีก็ดีตลอดถึงความติว่าความโลภเนาะโลภมากก็ลาภหายโลภมากลาภหายนี่ก็มีหลายเรื่องเดิมก่อนนั้นตุลุงก็เลยเล่าเนาะสดาแต่ว่าวันนี้หลายสถานีเนาะหลายสถานีก็แล้วเล่าทำก้ามหนึ่งมี3ปอแม่ลูก3ปอแม่ลูกนี่อยู่ด้วยกันอย่ามีความสุขอยู่ในชนบทแล้วก็เป็นคุณตุกไหลเขียนใจเหมือนกันนะผู้ปกครองเนี่ยคือปอไปเสาะวาหากินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมย์เบิ้นทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยปอมันเกิดตายขึ้นมาวะนะปอเกิดตายขึ้นมาโดยความผูกพันนะในลูกในเมย์เกิดมาเป็นหงวะเป็นหงตัวหนึ่งก็ขึ้นระลึกจานได้ว่าเขาโกเขาตุกเขาอยากด้วยกันมีลูกมีเมย์หรือ2คนมีไผสอไผหาก็มีความผูกพันหงนั้นก็ขึ้นว่าบินมาบอกมากล่าวแล้วก็มาสลัดปีกสินหนึ่งคุณหนึ่งเป็นทองคำเป็นทองคำอันนี้มันมีหลายในนะสมเด็จก็เป็นเป็ดไข่เป็นทองคำมันก็อันนี้เป็นหานมีหลายในเนี่ยอันนี้เป็นหานเนาะบินมาเป็นอีกว่าลูก2คนลูกก็มี2คนนั้นมีเงินมีคำจ่ายไปกันไก่จะเสียงมามันก็บินมาแถมอีกพญาหงส์นะก็บินมาแล้วมาสลัดปีกมาทำสินหนึ่งสินหนึ่งนี่ก็เป็นทองคำเนี่ยดีแล้วก็เขาก็อยู่กินอยู่กันไปที่นี่มีความโลภกับเมย์เปิ้นมีต่างอยู่ในความโลภอีหละเนาะประมาณนั้นนะกันหุ่งมากล้ามในยับเลยยับแล้วเมย์แต่ถอนคุณหมดเนี่ยมีความโลภหรอกที่นี่ลูกเปิ้นก็หามนะพี่ปอแม่จะไปเยี่ยมเปิ้นเด้อเฮาอยู่กินอยู่ต้านถึงวันนี้ก็เพราะว่าเปิ้นนี่นะไม่ได้ไปรับจ้างแซมลำไยไม่ได้ไปรับจ้างมาท้อมก็ย้อนเปิ้นหน้าไก่น่ะแม่มันก็ฟังว่าโดยความโลภจะถอนคุณนั่นหารหมดหงก็หงเนาะที่นี่หงก็บินมาทำกรรมก็จวยกันหยับแม่มันก็ถอนคุณหมดว่าพุทโธไปมีเป็นคุณธรรมดาไปหมดนะอันนี้เพราะว่าความโลภเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพิ่นเรียกว่าโลภมากลาภหายเหมือนกับในพรานนั่นนะความโลภบ่ฮู้จักเพียงพอนะศรัทธาก็เดียวกันเนอะศรัทธาตุลุงก็จะประกาศอันนี้ให้หน่อยกันนะแต่เวลาก็ยังหนักอยู่นะ เวลาก็ยังหลายอยู่ศรัทธาครูบาแดงเพิ่นกำลังไปส่งน้ำอาบน้ำเนี่ยเนอะก็เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาต่อตุลุงเนี่ยนะศรัทธามันเพราะใครสะดวกเหมือนเฮาอยู่
อยู่วัดเหมือนกันน่ะเนาะตีตำที่หยังมันมี เอาอันนี้มาว่าดำกำนึงก่อนซะนะเปิ้นมีกันฟังกันหลายอำเภอหลายจังหวัดเนาะตูเจ้านี่ยิ้มได้ยินสักเตยนะโอ้เขาแล้วนี่พี่น้องตั้งแม่คำซบปืนเหมือนกันเนาะโทรมานะตั้งแม่คำพร้อมยังพอเนี่ยโอ้วันนี้เปิ้นเป็นอายเป็นน้องของตุลุงถาวรนะถาวโรนะตุลุงเถาอ่ะนะแล้วก็ทำหลายทันเนาะต่างเมืองต่างเจียงไฮ้นะปุ่นน่ะเปิ้นได้ฟังตอนที่ซ้ำมึนๆในตุลุงแมนมาเอ้กันเนาะต่างเมืองลี่ก็ดีต่างเมืองลี่ก็เปิ้นฟังกันหลายอยู่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือก็มีนักตุลุงก็จังไปไหวไปสาเปิ้นหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอลี่กานี่รองอำเภอลี่กานี่ครูบาอาจารย์ก็หลายตุนที่หูจักมาคูนที่ไปกลับไปไหวไปสาเปิ้นแต่ช่วงเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลำไปไหนเนาะอยู่กับตีเนาะซะได้เนาะ อยู่กับตีความงดงามนั่นก็คือน้ำใจเนาะซะได้น้ำที่งดงามก็คือน้ำใจน้ำจิตน้ำใจศรัทธาญาติโยมเวลาไฟใหม่ไต่ลามก้านี่น้ำถมน้ำนองก้าเปิ้นติดโควิดเฮาเอาของไปให้เปิ้นก็คือน้ำใจแบ่งปันน้ำใจกันแต่ว่าเปิ้นติดโควิดเนี่ยมีหยังก็เอาไปให้เปิ้นเปิ้นได้ไปสอบไปหากักตัวโลกักตัวเมื่อก่อนนี่14วันน่ะเดี๋ยวหาวัน7วันก็ได้เนาะซะดาเนาะก็มากึดใจพอนะซะดาก็มากึดใจกับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมกึดใจกันแล้วก็อู้กันมาโดยต่างนะครับเฮาก็ถ้าจะแม่นนะตุลุงเขาแล้วนี่ไปเมืองฝางเนาะไปเมืองฝางก็ตุลุงก็เมยบ่เดียปิกมาเมยบ่ดีก็ไปสียาก็หายได้ก็ฟังหานี่อาจารย์พระครูก็สบายนี่เฮาก็ถ้าจะเป็นโควิดเหมือนกันนะตุลุงนะเขานั้นนี่สียาแล้วมันก็เปลี่ยนเรื่องไปนะแต่ว่ามันโรคภัยไข้เจ็บนี่มันแห้งซะอะไรมันอ่อนนะแต่ว่าเฮาก็ไปประมาทเด้อซะดาเด้อถ้าไปประมาทกาดจะไปตกหรือปากันใส่แมสวันนี้มานะที่บุญดอยนี่มันลุมจอยเด้อซะดามันตีโลงเด้อตีโลงมันจะตีอัพเหมือนว่าตีอันห้องอัพนั่นใจนะมันตีโลงลุมโซยหน่อยนะนี่อันนี้คือน้ำใจเด้อซะดาเด้อน้ำจิตน้ำใจน้ำที่คุณหลงไหลก็คือน้ำคำนี่อย่างเฮาฟังครูบาอาจารย์อู่จามเจ้าตุลุงก็ฟังนำคำสอนของอาจารย์พระครูปิ่นน้ำคำน้ำอู่น้ำจาเนี่ยจนหลงไหลเนาะแล้วก่อนน้ำตีมีน้ำตีเปิ้นโขกตำน้ำพริก น้ำพริกตาแดงกับมันแกมัน มันลำดีเนาะน้ำที่ใสๆในกะติก็คือน้ำแข็งเอามาอู่ได้ในสถานเนี่ยน้ำเปิ้นว่าน้ำเยาะใส่แกงคือน้ำปลานี่แตนเกลือด้วยก่อนนี้มันไม่ใช่ก็เกลือน่ะมันจะมีน้ำปลาเนาะน้ำกลางตรงนันกาก็คือน้ำปูนี่น้ำปูนี่เปิ้นเอามาเคี่ยวลงน้ำสัพพัญญูก็คือน้ำทำคำสอนเนี่ยซะดาเด้อแล้วก็น้ำที่เจริญปอนน้ำเจริญปอนก็คือน้ำมนต์เด้อซะดาเด้อน้ำมนต์ในวันนี้นะซะดาเปิ้นแปลงไว้จัดลายเนาะเปิ้นแปลงไว้ปิ้นตุ่มเฮาก็เอามาหอมกันนะแล้วก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์เปิ้นจะได้เจริญพระพุทธมนต์สุดท้ายเนี่ยสระญาติโยมทั้งหลายเฮาก็มุดเอาไปขอเอาไปปูชาเอาไปบ้านไปจองเอาไปรูปโหรูปหน้ารูปตาเอาไปผ่ากับน้ำอาบก็ได้เนาะเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้เจริญพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนาะสถานเนาะนี่นะศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นก็ขอเชิญเนอะวันนี้มากินมาทานกันเดี๋ยวกันเนอะตุลุงก็จะประกาศอันนี้หน่อยเนอะสนะอย่าจมทั้งหลายประกาศข่าวสารงานบุญหน่อยเนอะก็เปิ้นฝากมาประกาศเนาะก็ความจริงก็สุมากับคืนอื่นด้วยเนอะคืนอื่นโดยอันนี้ก็เปิ้นกำหนดงานเนาะครบรอบ100 ปีโรงเรียนชุมชนกิ่วแลหลวงประสิทธิ์วิทยานะก็จะมีการทอดผ้าป่าประจำปีเกิดวะนะเปิดการศึกษานะก็เปิ้นอยู่ปุ่นเนอะอำเภอสลับปีกันเนาะแม่นแก่ซึ่งก็ตั้งกำหนดการของเปิ้นก็คือเวลา9 โมงนะพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้ก่อตั้งโรงเรียนบ่ว่าจะเป็นนักเรียนก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เปิ้นลงรับกันไปก็เปิ้นจัดการกล้วยน้อยนะท่านผอ.ชลวิทย์
ชลวิทย์ชื่นใจในเปิ้นพินผอเนาะแล้วก็เวลา 10 โมงนี่ก็ทางพิธีสงฆ์ทางสงฆ์เปิ้นเจริญพระพุทธมนต์ในโดยประสงค์เก่ารูปเจริญพุทธมนต์12เวลาเตงก็เปิ้นเปิดโฮงตาลกินข้าวแบบโฮงตาลน่ะเวลา 13 นาฬิกาเริ่มแต่งองค์ผ้าป่าเปิ้นจัดตั้งแต่ก็4 โมงเย็นพุ่นเด้อทอดผ้าป่าประจำปีเกิดการศึกษามีโรงทานตอนเย็นตัวงานนี้ก็คือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นจะไปบรรยายธรรมตัวเน้อสดาเน้อความจริงนี่ก็หนังสือเปิ้นก็มีนะนี่แล้วเหรอโรงเรียนเปิ้นอยู่ปุณณะจนรวมทำบุญพิจารภาพทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีเกิดการศึกษาเพื่อการศึกษาเนทอดนาทีวัดโรงเรียนชุมชนกิ่วแลหลวงประสิทธิ์วิทยาวันอยู่ปุ่นเนตำบลยุหวาอำเภอสันป่าตองปุ่นนะอันนี้ก็ในวันที่1เนซะนะที่1 พฤษภาคมวันแรงงานพอดีนะอันนี้ก็ขอประกาศเชิญชวนไปลมไปกินไปทานกันนะแล้วก็งานต่อไปสดาญาติโยมก็ขอแสดงความไว้อาลัยนะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพิ่นก็เสงบุญไปโดยว่าท่านตุลุงปันฉายาประวัติตุลุงปันผีโกนะเพิ่นอยู่วัดดุงขี้เล็กเด้ออำเภอบ้านหงเพิ่นเป็นพระครูเหมือนกันนะอายุเพิ่น77 ปีนะพรรษาก็หนักอยู่อันนี้ก็เปิ้นได้มรณภาพไปแต่ว่านี่เปิ้นส่งน้ำศพไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็ขอแสดงความอาลัยกับตุลุงปันผีโกซึ่งเปิ้นก็เป็นอันสาธุเจ้าอยู่วัดดุงขี้เล็กก็มาแต่หึงเมื่อนานนะคุณลุงก็เคยไปไหว้ไปสาเดินไปตั้งไปงานตั้งปูนนะเปิ้นก็เป็นเจ้าปอนกันนะเอาอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องศรัทธาวัดดุงขี้เล็กด้วยเนอะที่ได้เสียแก่ชีวิตของอันตุลุงปันไปนะอันนี้ก็ข้อมูลก็ตั้งพี่ใหญ่นิกรชัยน้อยนะน้องล่อง1เปิ้นแจ้งว่า8มานะก็ขอประกาศไปแล้วก็วันที่24 เมษายนเนอะสดาวันนี้กะนะเปิ้นจะยกยอดชัดอุโบสถวัดศรีแดนเมืองเนอะวัดศรีแดนเมืองตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อเนี่ยนะก็ขอประกาศบอกจวนไปรวมกินรวมทานกันเนอะที่วัดศรีแดนเมืองที่อันวันนี้นะที่เปิ้นจะทำกันวันนี้นะงานต่อไปซะนะอันนี้ก็ขอประกาศนิมกรรมเนอะสถานเนอะแต่ว่านี่ก็ที่เปิ้นปางน้ำทุที่เปิ้นขอประกาศมาตุลุงก็เอาไว้ให้ตั้งใดมันได้เลงวัศกรรมเนาะอันนี้ปอตานนะปอตานนี่เรียกไปแล้วที่เปิ้นมา ลมทำบุญประกาศไปแม่คำมูลนะแม่คำมูลบ้านห่างต่ำพร้อมกับคือพร้อมกับหลายฐานที่เปิ้นหับเปาะมานะแถม1เปาะก็ 1,000 บาทตุลุงเอาไว้ตั้งไรจดไว้แล้วนะแม่คำมูลในเปิ้นก็ฟังตลอดแม่คำมูลพร้อมกับเครือญาติคือว่าหลายฐานเหมือนกันก็แบบอันโยมไพวันชื่นใจเนี่ยโยมชื่นใจไพวันนี่เปิ้นก็หลายฐานแต่ก็ประกาศไว้แล้วนะที่เปิ้นมาใหม่ที่จดในรถเนี่ยเปิ้นโทรมาในรถก็เป็นนั่นคุณโยมแม่คำมูลเปิ้นลมมาแถม1เปาะเนอะแต่ก็ตุลุงอ่านได้นะเปิ้นเอามาปักคนเดียวนะกับคือญาติของเปิ้นนะอันนี้ก็มีศรัทธาที่เปิ้นมาโลมทำบุญนี่ก็มีแม่มณีสมบูรณ์แม่มณีสมบูรณ์นี่เปิ้นห้วย5ไอ้เนาะห้วย5นี่ก็ทำบุญ1ซองเด้ออันนี้ก็กับตุลุงยองไอ้เนาะแล้วก็งานต่อไปอันนี้ก็แม่สมพรรัตนังแต่ว่านี่เปิ้นไปรอปบท่านอาจารย์พระครูที่ปั๊มน้ำมันนะแล้วเปิ้นก็ถวายเพลมาแล้วเปิ้นได้มา
เปิ้นอยู่บ้านป่าเมิดเด้อป่าเมิดโยมสมพรโยมปิติมเขาเนี่ยรวมทำบุญมาแถมอันนี้อันรวมดำโหตุลุงหน่อยนะ ขอบคุณเลยอันนี้เปิ้นเขียนในไลน์มาว่านางสาวเกษณีชัยเทพรวมรถน้ำดำโห500 บาทเนี่ยเปิ้นโอนมานะโอนมานะแล้วก็มีดำโหครูบาอาจารย์ก็มีแม่ศรีบุตรศิริปาแม่ศรีบุตรศิริปาแม่ฟองจันทร์ศิริปาบ้านปักตั้งเจริญเด้อรวมทำบุญฝากตุลุงมาก็200 บาทดำโหครูบาอาจารย์เนาะอันนี้เราเนี่ยโอ้ขอบคุณเนี่ยแม่คำมูลบุญเทพแม่เสาสุดาจันทร์แม่จันป่างิ้วแม่ตุนบันสันอันนี้เปิ้นหับมา1 เปาะเนอะ1 สัง 1,000 บาทตุลุงพี่ว่ามันคุ้นอยู่ไหนพี่เนาะแล้วก็มีอันนี้ก็พี่น้องตั้งเราบันเราช้างเขาน้อยตายหมู่สีเนอะส่วนรวมทำบุญพระธาตุศรีสองเมืองสุมากะละวะครูบาอาจารย์ฝากตุลุงมาปทวีทิพย์คำเนอะพร้อมครอบครัวปทวีทิพย์คำในเพิ่นก็อยู่บันเราช้างเขาน้อยไต่ขอบคุณเด้อพระกันจำเมินวันนั้นพระกันงานศพที่วัดป่าล้านขอบคุณด้วยนะแล้วก็มีปนานพรหมวิริยะพิริยะเนี่ยปนานพรหมพิริยะแม่สุรดารัตนมงคลชัยบันสันซ้ายของน้อยนะอันนี้น้อมถวายตุลุง1 2 หลายซองอยู่บนเอาหือตั้งถวายตั้งตุลุงเซาที่บนเตธรรมว่าพองเอกตุลุงเซาตุลุงท่านพระครูอภิวัตรเอกแล้วตุลุงแล้วก็โลมดำโหรถเก่าดำโหครูบาอาจารย์ทำ600 บาทเนอะขอบคุณเด้อปนนั้นปนนั้นพรหมเปิ้นอยู่สันไส้ของหน่อยแม่ฟองมาเนาะแม่ฟองเปิ้นก็อยู่วัดอยู่บ้านฟังแล้วก็โครงการของตุลุงดอยเนี่ยครูบาเปิ้นนั้นคืนกำไรให้แก่ท่านผู้ฟังนี่นะเปิ้นจะมีวิทยุเขาอุกลางเปิ้นใน15 เครื่องกะท่านพระครูอภิวัตรทำ10 เครื่องแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็คนละเครื่อง2 เครื่องไปรวมกันเกือบ30 เครื่องแล้วว่ะเกือบ30พระจะรวมบุญโดยกันก็เจิญได้เด้อตุลุงก็เบน้อยห้อยน้อยก็ลินได้เครื่องเนาะเครื่องนึงก็300 ปลายโยมนะมันได้แป้งเขาท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์มหาเสาแก้วเพิ่นก็หับปิ้นเจ้าภาพฐานดอกฐานก็แป้งเหมือนกันนะ ฐานถึงหมดถึง30 เครื่องนะแต่ย่ำถึง30 เครื่องตัวนะพระจะรวมบุญมาก็คืนกำไรให้แก่ท่านผู้ฟังคือเปิ้นได้ฟังกันก็โมนอกโมนใจก็ฟังกันไปนะฟังรายการตั้งแต่เจ้ามาวันนี้ก็เขาก็มาสำนึกคุณครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้มาออกรายการเนาะมากันหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นก็ขอเชิญเด้อคุณโยมสุมาลีใจตาตอนนี้ก็ไหว้สาตุลุงเจ้าฟังอยู่ตุปีหนุ่มเนาะตุปีหนุ่มจากทีมงานเสาหินทีมงานที่เปิ้นถ่ายทอดเสียงเนี่ยเปิ้นปิกไปอยู่นะปิกไปอยู่เปิ้นได้นอนแต่ละตุปีทางสามเณรดวงตะวันกับอันน้อยสมบูรณ์เขาเนี่ยเปิ้นเฝ้าเนี่ยสบายดีเจ้าสบายดีแล้วก็มีโยมผ่องศรีแก้วฟั่นอันนี้ก็อยู่ปุ้นสันกำแพงนะแล้วก็มีกลุ่มวิทยุโดยโยมแม่ชีจินพานีอู่ทองก็ตักมาทางไลน์เหมือนกันนะแม่ครูทองคำที่วงคำจากเสาหินสีโบบานเนาะฟังอยู่เจ้าแล้วก็มีแม่ครูยากศนมาอยู่ก็วันเนี้ย แม่เดินเพนก็ฟังอยู่เจ้าแม่เดินเพนหวังวันนี้มาแน่นอนเพราะว่าเปิ้นจะมาเกณฑ์สังอยู่เปิ้นหับสังเนาะเจ้าอธิการวิชาสุจินโนตุปิชาเฮาก็ฟังอยู่ทักมาแล้วนะเปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลม่วงน้อยเจ้าอาวาสวัดปะตานเด้อสืบสายไปหาเจริญพรครับท่านปครูสุทัศน์การทวังตัวเด้อจากบันแซม ไอ้พงบันแซมเขาก็ฟังอยู่จ้ะเนาะไอ้พงบันแซมเขาเนี่ยฟังติดตามฟังตลอดวันในวันนี้นะสายทอดสดตลอดแม่แสงชุติวงศ์แม่แสงนี่เปิ้นอยู่ปุ้นอยู่แม่ย่อยสันทรายนะแม่ย่อยสันทรายแล้วก็โยมพี่น้อยนะพี่ยุพินหอมมาลาอันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นอยู่อันหน้าศาลากลางแม่หยวกเปิ้นเด้อก็ตักมาตั้งหลายแม่แดงดอกตะล่อมแม่แดงดอกตะล่อมนี่ก็ฟังอยู่นะแล้วก็มี
ชมรมวิทยุโอ้บนฟังกันอยู่สกาย869นะโอ้ยายจันแม่จันก็ฟังอยู่แม่จันก่อนบุญก็ได้มาเกียนเปาะอยู่กะ กองทัพเดินด้วยท้องเปิดจะเอาเพลนมาแม่ครูธนวันอยู่วันนี้เพิ่นก็จะมาอยู่เนาะโอ้คุณแม่จงดีจากเมืองฝาง6 ท่านกันเนี่ยโอ้วันนี้เพิ่นเอาเพลนมาด้วยเนี่ยมีพัฒหารเพลนมาตัววันนี้นะอยู่เตาไฟวันคำทำหมูทอดหมูเค็มเนี่ยมาถวายกำบึดตื่นมาถึงแล้วเนาะขอบคุณเนอะพี่น้องตังเมืองฝางนะเดินทางโดยความปลอดภัยเนอะตุลุงก็สวดอุติอาเปไปเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ไปตุลุงจะร้องฟังเสียงเนอะสถานเนอะเดี๋ยวท่านครูบาแดงก็จะมาในเวลา6 โมงนะเหลือเวลานี่แถมหน่อยนึงนะก็แถมประมาณบางถึง20 นาทีก็จะลองเปิดสายสดาได้ฟังแต่โทรกันเข้ามาว่าเนอะสดาเนอะเช็คคืนเช็คสายนะเจริญปอนน้องเบี้ยวกำลังจะออกไปเนอะโอ้น้องบิวก็จะมานะเนาะไปลืมซาวเพลงเนอะกระเป๋าสมปองออกไปแล้วเนอะดูลองเดินทางปลอดภัยเนอะโอ้เดินทางมันต้องเฝ้าสาธุคอยมาเนอะเปิดมากับคุณแม่กันดาศรีเนตรเนาะเจริญปอนเจ้าไว้จ้าเจ้ามาฟังท่านจะจีก็ฟังท่านพระครูอยู่นะเจ้าเดินมาอยู่เนาะวันนี้เนาะมาอยู่เนาะไหวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเจ้าใหญ่ก็ก้อมนะเจ้าต่อท่านพระครูจะจีนะเจ้าไหวพระพุทธอย่าสะดุดแต่ท้องเหลืองอยู่สำเริงที่เป็นไฟในวงการบูชาที่พระองค์ทรงปลูกบ้านทรงได้การปฏิบัติที่จัดขัดเราไหวพระธรรมอย่าลูกคำแต่คำพิอ่านจบดีคลายหายเขาถึงจำทำตามเงาใจบรรเทาโลภะโทสะใจไหวพระสงฆ์อย่าไปหลงลูกเจ้าบ้านกระทำตานาอย่ารับไหลใจปัญญานำพาศรัทธาไปก็จะไม่ลงเมาเข้าทางทานไหวพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จงดำรงในมรรคเป็นหลักฐานศึกษาอัดปฏิบัติจัดกันดานนั่นคือการพูดจาอันเลิศนะเจ้าฟังท่านพระคุณเดี๋ยวได้โทรได้นะเจ้าไหวสาเจ้าเจริญปอนแม่น้อยกาดนัดวันนี้ก็ดังตุลุงเชาก็จะมาเนอะที่เป็นเตธรรมมนว่าตุลุงเปิ้นมาเตธรรม ตุลุงเชาปังน้ำทุวันนี้จะมาฉันเจ้าเดียวกันเนี่ยเจริญปอนไฟฟ้าจะท่านตุลุงโอ้แม่โบเขียวพี่น้องตะเมืองลี่มาแล้วแม่อัมพรก็ฟังอยู่ก้าฟังอยู่เจ้าฟังเจ้าล่ะมึนให้แม่นมาเตอนึงโอ้ไปปีนช้างอยู่บ้านฟังเนี่ยเพิ่นถ่ายทอดขอบคุณแม่โบเขียวอ๋อดีกะยินดีหลายๆเด้อสาธุแม่โบเขียวตัวแทนพี่น้องเมืองลีมาแล้วเจริญปอนแม่น้อมจากตาจ้างเวียงน้องหลองเนาะยินดีเจริญปอนเนอะชัดเจนดีเนาะโอ้คืนบดีนี่ไก่ขันนี่จะดีเนี่ยอูนเนาะสาธุอ้าวสายต่อไปยายพรร้องวัวแดงมาแล้วก็ใจอูก็จะหมดเวลาแล้วยายพรมาแล้วมาวะเนี่ยดังกอยเนี่ยอูไก่ไม้หน่อยดังกอยนี่เอาแห้งๆกะว่าอย่างก่ออยู่บ้านฟังได้มาพิญญางอยู่บ้านฟังเพิ่นถ่ายทอดวันคำพิญญางอยู่บ้านฟังอันเนยายพรเด้อสาธุ08995565506เบอร์ตุลุงเจริญปอนแม่อมรเจ้าแม่ฟังที่
บ้านจะบ่ได้โทรวันนี้เลยได้โอกาสเลยโทรมาให้ก้ำกะโทรมาเถอะจัดลองสถานตีอากาศดีเนาะ22องศาพุทธเย็นดีนั่นน่ะสบายดีโอ้สิถามว่าบ่ได้ไปหานะลมพัดปิ้นจัดดีนะมีหยังนะลมโชยดีนั่นล่ะบ้านเฮามันเยอะมันกลัวกันแน่ยินดีเด้ออันกันโกนี่มันต้องว่าละอยู่บ้านฟังเจริญปอนปัตตกาตุลุงเจ้าฟังชัดเจนดีเนาะตุลุงเจ้าแม่อยู่ทางไหนก็จันหอมเจ้าตัวแทนพี่น้องต่างปุ่นน่ะเนาะแม่อันปะตึงแม่จันหอมปะตึงหลวงปู่ละสาธุเหลือเวลาทำหน่อยนึงเจริญปอนพระเจ้าตุลุงฟังอยู่เด้ออันนี้แม่สมพัดเนาะแม่สมผัดแม่ย่อยสันทรายวันจันทร์วันนี้อยู่เนาะวันจะลุงอยู่ที่ไหนมาเด้นะสีพี่กะสี2เมืองไปกะตีเขตร้อยต่อไปมันนอนคืนแล้วว่ามาได้มาละวันนี้นี่ก็ตุลุงต้องปิกก่อน3 โมงปิกอาจารย์ประครูผมได้ปิกเพิ่นจะไปอันเตธรรมแม่คืออยู่กะแยกกันปิกตุลุงปิกก่อน22องศามันเย็นสบายไหมหนาวกันเนาะหมอกปอนลุ่มโชยอันนี้โธ่เย็นดีเนออยู่บ้านฟังอยู่ตั้งบ้านเปิ้นถ่ายทอดวันคำเจริญปอนไม่สาเจ้าตุลุงอยู่ตั้งได้ไหมผู้สาวฝากซองแม่แสงไปทำบุญตัวเองเนอแม่สาวคุ้มตะวันกะเจ้าฝากซองไปแต่ว่ามาค่ำละเดี๋ยวฝากมาทำบุญสักเก่าดำโหครูบาอาจารย์เนาะพอโทรศัพท์ตัวรวมทำบุญวัดศรีสองเมืองโดยกะทำสี2 เมืองอาจารย์ทุกลูกทุกคนตัวเดียวดีละแล้วก็ทำบุญค่ายวันเกิดตัวเนอแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันนี้ด้วยแหละเดิมเมื่อวันที่1 เมษายนละเป็นยังย้อนหลังขอบคุณแม่นักๆเด้อบุญรักษาบุญรักษาเด้อสาธุวันที่1ก็เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะโยมเด้อวันที่1นะ1 พฤษภาเจริญปอนเจ้าตุลุงแม่จันน่ะแม่จันปะงิ้วมาแล้วตั้งหม้อท่าอาจารย์มันตุลุงก็นอนฟังตื่นก่อนนั่นแล้วฟังไปติ๊กเดี๋ยวบนนึงถ่ายทอดนะมันยามตื่นเนี่ยมันยามตื่นกูเอกมาแล้วก็เดี๋ยวเลยไปเลยมารถตุลุงใจมันดีอยู่นะเป็นเลยไปเลยมาแล้วไก่เล็บโค้งแล้วเนี่ยท่านพระครูชลทานเจริญปอนอยู่ตั้งไหนจ๊ะแม่แม่สุแก้วสีโพธารามนั่นน่ะสายมันแน่นเหมือนกันเด้อวันที่มันจะแน่นนะกันแม่น้อยกัดนัดมาแล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มแน่นมานะถ้าฟังเด้อวันนี้วันคำเด้อสาธุมีสักสาย2 สายเด้อกูอีกมาแล้วเจริญปอนไหว้สาเจ้าตุลุงไม่สาวรักเจ้าวันนี้มาบันได้มาเจ้าตุลุงไปปิ้นเนี่ยก็อยู่บ้านฟังตุลุงถ่ายทอดนะเจ้าโอ้กดดึงหับสั่งด้วยกันนะแม่สีทอเนาะเป็นกำลังใจให้นะเจ้าตุลุงยินดีหลายๆเด้อเจ้าไหว้สาเจ้าสาธุสายประการก็มาสั่งเนี่ยมาเปาะนึงนะแม่สีทอนเขาแม่สวรรค์เขานี่นะมาเปาะนึงเอาไปกินแตนก็ได้เด้อเจริญปอนไหว้สาเจ้าตุลุงพี่น้องบ้านเฮามาละแม่สายทองฟังถ่ายทอดวันค่ำนะเจ้าได้ไปอนุโมทนาเป็นหยังโธ่เป็นหยังแม่สายทองธัญแก้วอันนี้ตัวแทนพี่น้องหอยการบ้านหุ่งเพิ่นก็ฟังกันหลายนะเอามาแล้วคนเอาตะวันไประวังตัวนะเจ้าที่แมงคุณที่ท่านพระครูวิวัฒน์ว่าแมงคุณอ่ะมันเป็นหูจิกวิทเลยเนอะอันนั้นได้กันพวกรถคันบ่รู้เอางามือกับหยังก็มาครบเดี๋ยวก็คันได้มันคันเมินเนอะนั่นน่ะไอ้ยาเว้ย
เจ้าอันฟังอยู่แล้วก็พอภาพโดยเจ้าหันดีวะเดี๋ยวนี้คอมนี่มันรับพี่ยังอ่ะเน้นตะวันวะวันนี้ก็จะเข้าไปกระหายแล้วก็อันก็พอวันค่ำมันก็ตับไปที่แม่กะไปปิกไปที่แม่เพราะว่าจบมีหน้าบ้านท่านไปพอเป็นพร้อมกันเด้อเจ้ายินดีกับแม่จันสมเด้อสาธุอ้าวสายต่อไปเจริญปอนเสียงป้อยนิ่มพิษอ่ะแม่สีทอนหนองบัวใจปราการแม่เนาะแม่สีทอนนะแม่เนาะชัดเจนดีเนาะนั่นก็โอ้แล้วก่อนนั่นบอกซาฟาก็ดังอยู่เนาะวิดีโอเนาะดีแล้ววันนี้ไปกินแตนก็ได้เนาะปอเนาะครับสาพี่ยังอยู่บ้านฟังเนอะทีมงานเสาหินเดินเปิด1 วันขามเปิดถ่ายทอดนะเดินไปหนุ่มมาละนะพี่หนุ่มไปมีงานที่วัดเดินเปิดก็เดินทางมาละชั้นเจ้าเรามาละเจริญปอนเจ้าตะลุงไว้จ้าบึ้ตากันเนอเมสิดากะยองลุงหมูแล้วออกอากาศแล้วอะไรอย่างเนาะออกแล้วกะอันเป็นอย่างเนาะคอยกะอย่าอันประกาศที่ต้นห้องมาเห็นได้ประกาศเลยเอาเลยเจ้าตอนแล้วกะเต้นกะเวลาเหลือหลายอยู่ดูหันเพลงออกแค่นี้ฮะเจ้านี่แม่อุ้ยน้อยดงดีเจ้าคณะวงโมเวงฝากมานี่น้อยสงาวเจ้าสาธุเจ้าแม่อุ้ยลาโยนิตป้อมกับโคฝากมานี่สาธุเนาะแล้วมันอุ้ยลาป้อมกับโคมันกันหรืออันนี้ฝากกันทีพระโคตุเจ้าเมืองฝังร้อยแล้วก็ฝากการน้ำกาไฟของนั้นทันบรรยงแฮมสาธุเจ้าของหนูนี่มีหลายอย่างอยู่เนิ่มบุญเมน้ำอารมณ์ดีมีอยู่นั่นกะอันนั้นอารมณ์ดีมาตุลุงไข่หัวขามีน้ำพริกต่อนอนตรงปงอะไรตุลุงเขาตัวเนิ่มมอกะเจ้าน้ำพริกมะเขือส้มผู้เจ้าไปแลกกับพี่น้องเมืองฟ้าพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องลำปางไปแลกกันกินเนาะกะลัง1บาทคืออ่านกะลัง1 บาทเอาแก้วหันอยู่ดีแล้วขอบคุณเด้อสาธุตอนเจ้านี่ก็เข้าเทวดากันเนาะปังน้ำทุบ่จะมาแล้วก็ปอกำนันโดยพี่น้องทั้งคุณลาวโดยมาเด้อตอนเจ้านั้นหลายตุนเด้อหิมซิบบุญน่ะเจริญปอนสายสุดท้ายเจริญปอนไหมฮะกับไว้ซาเจ้าตุลูตั้งใดจ๊ะต้องฝ่ายด้วยเด้แม่สายพินประดุลเข้ามาอยู่เนาะก็พูดด้วยเนาะประดุลปฏิคำอยู่กับสร้างเจ้าเป็นยังติดตามอยู่เนอะฟังกันอยู่เป็นหลักกันตั้งแม่จำปีเขาวงฝันเขาตุงปูแดงปลงนะครับนะเปิดก็ฟังกันอยู่เนาะปลงสีวังบางคมเนตรเป็นยังพอสะอิงเขาแม่แดงขนมสินเขานี่เปิ้นอย่ามาอยู่นะกะก็กึดว่าอันน่ะโอ้บอกกับนั้นประมาณแล้วบอกกับนั้นประมาณแล้วมีกำลังใจเนขอบคุณแม่สายพินหนักๆเด้อพี่น้องต้องไฟด้วยแดนเหล่ายาวเนี่ยพวกเราฟังกันหลายตุงโป่งก้าเนี่ยเจริญปอนเอาแล้วสถาญาติโยมทั้งหลายถึงเวลาตุลุงก็ออกรายการก่อนเด้อยกหูก่อนเด้อสถาเด้อวันนี้ก็ถึงอยู่ด้วยกันวันค่ำต่อไปก็จะได้อาราธนาท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะวัดเนี่ยเปิ้นก็มานอนด้วยกันเนี่ยนะเปิ้นก็จะได้มาเข้ารายการต่อจากตุลุงนี่กันต่อไปเดี๋ยวนี้ก็สนทนากับปกำนันอยู่เปิ้นเอาเข้าตุ่มมาจ้ะปกำนันน่ะจะได้ก็ฟังกันไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะวันนี้วันค่ำก็เดี๋ยวก็ต่อจากท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านมหาสมชาติเพิ่นก็มานี่แล้วดูเอาท่านมหาสมชาติก่อนนักเทศมาราธอนเพิ่นก็จะมาช่วยกันกันจ้าประชาสัมพันธ์ให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้ฟังกันแล้วก็มีที่เปิ้นมาฝากห้อมด้วยก็มีที่เปิ้นก็จะประกาศให้ศรัทธา
กับอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยตุลุงใส่สายาบอกว่านักเดินแข้งทอง นักเดินแข้งทองเตี้ยวนี่ปวดเป็นพันกิโลนะสะดานะแล้วก็เป็นว่าถือว่าเป็นปีกับน้อง ตุลุงย้องกับมหานี่เป็นปีกับน้อง ก็แล้วแต่เปิ้นว่าเนาะก็ที่ว่าสลับซับปีนกันไปเป็นประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะแล้วเนาะตอนนี้ก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็เดี๋ยวก็เปิ้นจะเข้ารายการต่อจากตุลุงนี้ไปเนาะก็เดี๋ยวรอเปิ้นอู่เปิ้นจากัมันตังปอกำนันเขาก่อนปอกำนันเพิ่นก็มาเจ้านะแต่ว่าในคณะที่อาจารย์พระครูเปิ้นออกก็มีพี่น้องตามเมืองฝางเนาะขี่รถนั่งรถโดยสารมาบ่ก็มาถึงก็เปิ้นก็ว่านอนเนี่ยนะเป็นพอใจเปิ้นว่าจื้อนายหยังก็นี่แล้วก็จื้อพี่น้องไต้นะเปิ้นเป็นพี่น้องไต้เนาะสร้าง3อีกสร้าง3เปิ้นก็มีเนี่ยนะจะใจผมเยอะหยังก็ผมเฮ็ดหมดน่ะนะผมไล่นอนผมนอนได้หลายเจดีย์ลุงไปสังเกตนอนในปีอันนี้มันมียุงเนาะลุมมันซวยดีมันเลยมียุงนะอันนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาเด้อครับที่เปิ้นมานอนครับแล้วก็สุมาเด้อสนะอูดหน่อยท่านพระครูยังมาเด้อเนาะสุนัขะตัวนี้น่ะหมาตัวนี้น่ะที่มันเฝ้าอยู่นี่โอ้ก็มันก็ถ้ามีความผูกพันนะจัดเลี้ยวปังหลังอาจจะเป็นคุณใจอย่างได้ใจเนาะอะไรขึ้นมาเลยเฮเววนอยู่เนี่ยการตุลุงเขามาก็มาตอนรับแกว่งหางมาตอนรับนี่ ไปมากกว่าตามมันจะเห่านะเจ้าบ้านญาติโยมมาเปิ้นก็แกว่งหางไปนิดๆเวลาเปิ้นไปมันก็ไปสูงเนี่ยแล้วก็ตุลุงว่ามาแดง สุมาเนาะอาจารย์พระครูเปิ้นว่าไปว่าเปลี่ยนชื่อใหม่มันชื่อมันตรงกับน้ำใบน่ะพระครูโจรทานเปลี่ยนว่าจะได้ท่านพระครูเปลี่ยนว่าไอ้สองเมืองไอ้ เปลี่ยนชื่อว่าไอ้สองเมืองเพิ่นก็เลยใส่ชื่อไอ้สองเมืองเนี่ยมันมีจิตผูกพันกันนะสถาแม่สัตว์สิ่งหิ่งห้อยมาเมื่อใดมันป้ามันก็เดินมันมาต้อนรับก็เดินมาแดงด้วยน่ะบุญจะถ่ายกันพอกันเนอะสุนัขตัวแดงนี่น่ะอันนี้นิมนต์ท่านพระครูมาเลยได้เปิ้นแต่บ่ฮู้ตัวลุงจบเวลาตัวลุงพอดีตัวลุงนำรายการศรัทธาจากลาไปก่อนเน้อบุตรกับปะกันในภาคสนามนะตอนนี้ก็ขอไหว้สานิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตบปนอู่ใดไปเปิงนั่นนี่นะอู่ใดไปเปิงได้ได้ขอกลับไหว้สานิมนต์แล้วนะครับเนาะมีเพลงเนาะเดี๋ยวท่านมหาว่าจะมาต่อเนี่ยเด้อท่านมหาเด้อขอแตบไตไหว้สาครูบาอาจารย์ภิกขุสังฆะที่อยู่ตังวัดตังวาจุตนจุองค์ขอความผาสุกในธรรมจุงมีแก่บรรดาพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาทั้งหลายจุผู้นายคนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทางจองได้ฟังมาตั้งแต่ตะวาวันซืนวันนี้จะคืนแล้วกับเมื่อเจ้าวันนี้ก็จัดรายการแต่ละตนละองค์นอกสถานที่ก็เป็นวันที่พระเจ้าพระสงฆ์พระนักจัดรายการได้ได้จากันว่ากำหนดเอาวันนี้เป็นวันที่จะสุมากาลวะสะเก้าดำหัวบางเตื่อพี่น้องศรัทธาก็สลดสลำกึดใจไหลออกปากเล่นหัวพระเจ้าพระสงฆ์พ่องโทรไปดึกดึงกึ่งคืนพ่อง ก็จะได้อันสุมากาลวะกันในวันนี้ก็ใครมีเวลาว่างช่วงเจ้าก็มาช่วงเจ้ามีเวลาว่างช่วงตอนบ่ายก็มาตอนบ่ายเนอะก่อนอื่นก็ต้องขอสุมาภัยท่านทั้งหลายโดยมานอนนี่เป็นวัดมันเย็นอากาศนี่เย็นไม่ต้องใจพัดลมอยู่บนนี่กันครับคณะสงฆ์แต่คืนนี้ก็เต้ากับท่านทั้งหลายเปิดแอร์อยู่บ้านน่ะเต้าเดียวกัน25 องศา24 องศาดึกมานี่นอนงอละง่องกันละหนาวบนนี่จะหนาวกว่าที่อื่นก็
ภัยบัติดภารกิจการงานอย่างก็มาร่วมพิธีด้วยกันเนอะมาพอมากอยว่าตนใดตุลุงตนใดเป็นตนใดอันใดตุลุงดอยอันใดตุลุงยองอันใดตุลุงยงโอ้วันนี้จะมากันนี่มดเนอะมากันนี่มดละดังนั้นก็เชิญพี่น้องศรัทธาเขาท่านทั้งหลายเนาะมาร่วมกินร่วมทานด้วยกันร่วมคารวะสะเก้าดำหัวด้วยกันมาพอมากอยว่าตู้เจ้าตนใดกูเตือฟังเสียงอยู่ลำปางก็ฟังกระเสียงอยู่ตั้งแป้ตั้งน่านก็ฟังกระเสียงวันนี้เปิ้นจะมาจุ่มนุ่มกับนี่ถึงหมู่ถึงมวลเนอะก็เชิญพี่น้องศรัทธาเขาท่านทั้งหลายเนาะมาสุมาคารวะสะเก้าดำหัวกันเพราะว่าเป็นเทศกาลปีใหม่เมืองเขาอยู่จนกว่าจะถึงวันที่30ปุ่นมันจะหมดหน้าเทศกาลกันเพราะว่าปีใหม่เมืองเขานี่มันยาวกว่าปีใหม่ไทยถึงแม้ว่าตั้งราชการจะกำหนดเอาวันที่13 14 15เป็นวันหยุดราชการก็ตามแต่เมืองเขาเนี่ยเมืองล้านนาเขาเนี่ยก็กำหนดตามโหรที่เป็นกำหนดว่าสังขารล่องวันที่14 15 16ก็นับไปเป็นวันปักปีปักเดือนปักวันปักยามอย่างเลยนะตามฮีตที่เปิ้นเคารพนับถือกันทำกันมาแล้วก็การเคารพนับถือเนี่ยท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายก็จะพอก้อยบอกว่าหมอนั่นจะมีอายุน้อยกาแต่เปิ้นมีคุณวุฒิมียศมีศักดิ์นักหนาป้าป้านก็มักจะนิยมไปสู่มาการวะสะเก้าดำหัวด้วยกันนอกจากท่านทั้งหลายจะมาสู่มาการวะแล้ววันนี้ตังตุลุงดอยซึ่งเป็นต้นคิดที่จะคืนกำไรให้ท่านทั้งหลายปากันไปซื้อวิทยุน้อยให้ท่านทั้งหลายเอาไว้บ้านไว้จองไว้ฟังใครที่จะมาวันนี้วิทยุเฮาเก่าเลยไปวันนี้ทั้งก็ล่างวัดได้สักเครื่องก็หายนะก็มีอยู่หลายเครื่องอยู่เนอะแต่ว่าแต่คืนดูเหมือนมีซาวกว่าเครื่องละก็ขอขอบคุณตุลุงชัยวัฒน์นาคาเสโนหรือตุลุงยองวัดพระธาตุดอยน้อยอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่รับเป็นเจ้าภาพวิทยุแถม1เครื่องจ่ายสตางค์มานี่เสร็จละก็ขอประกาศตั้งเครื่องขยายเสียงตั้งสถานีวิทยุนี่ผ่านไปยังตุลุงยองหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินโดยนะครับว่าตุลุงยองฮับแถม1เครื่องนะครับพระชัยวัฒน์นาคเสโนแต่คืนแล้วก็มีอยู่หลายผู้หลายท่านโทรหาตุลุงดอยก็ได้กิจนาเอาพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์ปิ้นชื่อออกมาเสร็จเรียบร้อยละแล้วส่วนทานที่จะใส่วิทยุถึงมดนะท่านพระครูปริยัติรัตนโชติตุลุงมหาเสาแก้ววัดอย่างก็ล่องกูเป็นเจ้าภาพถึงหมู่ถึงมวลถ้าทานมดก็จะเอาทานพระฉายมดก็ถ้าอย่าเอาทานเต็มล้านก้ามาเป็นถุงใส่ท่านทั้งหลายอันนี้ก็อนุโมทนาเนอะท่านตุลุงปริยัติรัตนโชติที่เป็นเจ้าภาพทานก็ช่วยกันคนอย่างไผมาบนนี้ก็จะจับฉลากได้อย่างไปก็ว่ากันไปตามนั้นอนุโมทนากับท่านทั้งหลายเนอะตะกี้ตุลุงยองอู้ถึงหลายเรื่องว่าบุญกุศลที่เฮาท่านทั้งหลายที่ทำโดยดีมาตลอดเนี่ยก็ฮึ่งรักษาไปทำไปใจเพราะว่าบุญกินบุญทานเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยพระพุทธเจ้าเกิดมากี่ตนนะก็สั่งสอน3อย่างเนี่ยท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายมีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการเมตตาภาวนาเพราะนั้นนักปราชญ์บัณฑิตอู้จ่าถึงว่า เก้าอย่างเก้าดีที่ควรมีต่อกันเนี่ยพี่น้องประชาชนเฮาท่านทั้งหลายเนี่ยเก้าดีที่ควรมีต่อกันเนี่ยเมื่อมีอายุนักขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีดีถึง9อย่างนี้ยิ่งขึ้นไปแถมมีอย่างพ้อง1คือบอกกันดีอันนี้เป็นประการที่1อยู่ด้วยกันเนี่ยเปิ้นบ่ฮื้องุดงิดเมืองเฮาว่าบ่ฮื้อขี้โคตรง่ายเพราะว่าอายุนักขึ้นเนี่ยขี้โคตรง่ายขี้มิ่งขี้ใจน้อยเปิ้นบอกว่าฮื้ออยู่กันบอกกันดีๆ
อยู่ด้วยกันอย่าได้งุดงิดไปตามอายุจะบอกอันยังกันก็ก้อยบอกกันดีๆบ่ใจว่าขับแม่มึงยังบ่เอาไปอย่างนั้นอย่างนั้นอันนี้ก็บ่ดีละเพราะนั้นบอกกันดีๆอันนี้ถ้าย้ายไปทางปุ้นเฮาเอาไม้ตังเพมันจะดันกันได้พ้องหาอย่างเฮาจะใจละอ่อนกะพระน้อยกะเอากระโถนกะก๊อกหมากกะอู้ถึงก๊อกหมากนี่ ถ้าอายุต่ำกว่า50ลงมานี่บ่ใครฮู้จักละอันยังเป็นก๊อกหมากทุกเจ้ามันก็คือกระโถนน่ะกระโถนก๊อกหมากถ้าเฮาใจวิธีที่บ่ฮื้อบอกกันดีๆเนี่ยบ่ฮื้อฟังแล้วมันบ่ใครเนี่ยบ่ใครทับตามเนี่ยเฮาจะใจวิธีอย่างใดเช่นถ้าว่าขอเอากระโถนท่านมาฮื้อก็มาคนที่ถูกใจก็อาจจะคิดว่าก็เขาตัวเก่าก็มีแข้งมีขามีตีนมีมือก็ยังบ่ลุกไปแล้วก็เปียมาคนเดียวก็ได้โลตรงกันข้ามเฮาบอกว่าเฮาจะเนี่ยได้ฮื้อกระโถนแก่นนั้นมันมาตั้งเพหาน่ะคนที่ถูกใจนั่นก็คิดใจว่าเฮาก็จำเป็นได้ยกมากะยกมาพอยกมาแล้วก็น่ะสำเร็จละเนี่ยคิดว่าเป็นบอกกันดีๆจะได้เป็นคนเปิ้นห้องภาษาสมัยใหม่ว่าเป็นคนเวียงง่ายคือบ้านเฮาในห้องว่าเป็นคนขี้โคตรขี้มิ่งสติแตกง่ายอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ประการที่1คือบอกกันดีๆประการที่2คือเตือนกันดีๆเตือนกันดีๆความผิดพลาดเนี่ยมันมักเกิดขึ้นง่ายกับทุกคนทุกเพศทุกวัยยิ่งมีอายุนักขึ้นถ้าจะเตือนกันก็ต้องเตือนกันดีๆพยายามอย่าไปเตือนปนดุปนด่าต้องเตือนกันดีๆหรือเตือนปนตำหนิติเตียนหรือเอาไปโยงกับความผิดพลาดครั้งที่ผ่านมามึงนี่บัดเท่าอ้วหนแล้วก็ยังเอี้ยกูถึงว่าแล้วอันนี้เพิ่นบ่ให้เอาไปโยงกันเตือนกันดีๆบอกกันดีๆอันที่3ดีที่3นี่อู้กันดีๆคุยกันดีๆเนี่ยอยู่ด้วยกันมาอายุปูนนี้ละอย่าคัดคอกันหรืออู้กันไปในทางที่จะทำให้เกิดทะเลาะวิวาทกันไปอู้กันให้มีความสุขเพราะว่าคนเฮาเนี่ยยิ่งมีอายุนักขึ้นเนี่ย50-60ขึ้นไปเนี่ยมันเหลือเวลาที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมานักละยิ่งเหลือเวลาน้อยติ๊กยิ่งอายุนักขึ้นก็ยิ่งเหลือเวลาน้อยไปว่าการทำบุญสุนทานก็ดีการยังก็ดีเดี๋ยวรอแหมน้อยก่อนนะมันเผื่อรอแหมน้อยมันบ่มีเวลามีโอกาสไปละยังเปิ่นจวนไปนอนวัดนอนวาเนี่ยเปิ่นจวนไปก็ถ้ามีโอกาสเข้าใจไปเหียอย่าไปบอกว่าแหมน้อยก็เนาะรอลูกอีตัวนี้ใหญ่ก่อนเพื่อลูกอีตัวนี้ใหญ่บาตัวนั้นเอาลูกมาเฮือเหมาะเลยบาดได้ไปเท่าแก่ดังนั้นก็บอกกันดีๆเตือนกันดีๆเนี่ยช่วยเตือนกันเพราะว่าคนเฮาทั้งหลายเนี่ยบางเทื่อก็ผิดพลาดหลายๆด้านเมาคิดเมาการเมางานเมานั่นเมานี่บ่มีไผเตือนมีไผบอกนี่มักจะลุหลังปังเปไปเหมือนกันดังนั้นการเตือนกันบอกกันจักจุงเจิญจวนกันเนี่ยเฮือท่านทั้งหลายปากันกึดแล้วก็ช่วยกันปฏิบัติตามจะได้ชื่อว่าเฮาเป็นเจ้าพุทธโดยกำเนิดเพราะว่าถึงวันเนี่ยคนมันบ่ใครเข้าวัดท่านทั้งหลายคนบ่ใครเข้าวัดมี 5-6 อย่างด้วยกันคนบ่ใครเข้าวัดนี่นะสาเหตุคนบ่ใครเข้าวัด1คือตัดห่วงบ่ขาด2ฉลาดกว่าทุเจ้าเตศ3สาเหตุศาสนา4สังขาราบ่อำนวยอันที่5นี่ร้ายแรงพวกเนอะทุเจ้าหื้อหวยบ่ถูกเลยบ่ใครไปวัดไปวากันตัดห่วงบ่ขาดนี่จะใดก็ห่วงสปะสเปดห่วงเข้าของสมบัติห่วงลูกห่วงหลานห่วงจะไปไหนก็ห่วงหมูห่วงหมาห่วงมัดห่วงแมงเอาสปะตีเลี้ยงไว้สัตว์เลี้ยงทั้งหลายเนี่ยป๋าพ่องหมาพ่องนกหนูหูปีกพ่องเนี่ยจะไปไหนก็ห่วงลูกห่วงหลานห่วงหมอนั่นหมอนี่อย่างที่ว่าตะเกียจะไปก็ลูกหลานจะไปก็คนนั้นคนนี้เอานั่นเอานี่มาฝากมาฮื้อมาอย่างไว้ก็เลยบ่ได้ไปอันนี้ตัดห่วงบ่ขาด2ฉลาดกว่าตู้เจ้าเตศวันนี้วัดภายเตศอันพระน้อยลูกใครพระน้อยลูกป้าแก้วก็กูจะไปฟังมันอย่างอีแก้วก็ลูกกูพระน้อยก็หลานกูบ่ฟังแล้วภายเตศบ้านศพคุณเนี่ยพ
พระครูชนทานพิทักษ์ก็โอ้บ่ไปเทศละทุเจ้าตัวนี้บ่ไปฟังละเมื่อใดก็อู้ยังเก่านะมันถึงมียังใหม่แถมโอ้บ่ไปเตื้ออันนี้ฉลาดกว่าทุเจ้าเทศดังนั้น เขาจะไปฟังว่าแต่ว่าตัวนั้นตัวนี้พระพุทธเจ้าตัดเอาไว้หลายที่บัณฑิตนักปราชญ์ก็อู้เอาไว้หลายที่ว่าคนถึงแม้ว่าอายุยังน้อยก็อย่าได้ประมาทเช่นเพิ่นบอกว่าอย่างก็มหากษัตริย์อายุน้อยอย่าได้ประมาทอย่างพวกนี้เป็นต้นเพราะนั้นจะอายุนักอายุน้อยอายุต่อใดก็ตามเนี่ยมีความรู้เนี่ยเขาต้องไปฟังก่อนฟังแล้วย่อมได้ประโยชน์อย่างนักหนาเพราะว่าบาลีเปิดถึงมีรับรองไว้ว่าสุดสูสังลาภเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาเนี่ยเพราะเราไปฟังก่อนฟังบ่เปิ่นจะอู้จะจ่าเนี่ยอันนี้บางพ้องมันเป็นอย่างนั้นหมอนั้นกำลังจะปากหาหู้แล้วมันจะอู้เรื่องนี้ ให้ฟังตัดทีนใจตัวเก่าเตี้ยดังนั้นก็ฟังไปก่อนเดี๋ยวว่าเรื่องดีเรื่องให้เรื่องอะไรอย่างเขาก็ต้องฟังไปก่อนฟังแล้วจะได้ปัญญาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ฉลาดกว่าตู้เจ้าหรือพระน้อยเทศ3สาเหตุศาสนาแต่ละศาสนาเพิ่นก็พยายามจะเผยแพร่หลักธรรมคำสอนต่างศาสนาของเพิ่นพุทธก็เผยแพร่ตั้งพุทธคริสต์ก็เผยแพร่ของตั้งคริสต์อิสลามก็เผยแพร่ของอิสลามซิกฮินดูพราหมณ์โอ้แต่ละศาสนาเพิ่นก็มีฝ่ายเผยแพร่ศาสนาแต่ละศาสนานั้นเขาจะต้องจะไปฟังคิดอย่างอื่นเด้อขอเอาพระพุทธศาสนาเอาไว้ก่อนเพราะว่าหลักในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นหลักที่พิสูจน์ได้เป็นปัจจตังคนใดปฏิบัติคนนั้นก็ฮู้ได้ตนเองเช่นน้ำแข็งเขาจะอู้ให้คนบ่เคยกินน้ำแข็งบ่เคยหั่นน้ำแข็งบ่เคยยุบน้ำแข็งกำเตือนนะเขาจะไปบอกมันว่าน้ำแข็งนี่เย็นขนาดนะบอกอย่างไรมันถึงบ่ฮู้บอกอย่างไรมันถึงบ่ฮู้ไฟเนี่ยถ้าเอามือไปจิมันจะฮ้อนนะคนที่บ่ถูกไฟลวกบ่ถูกไฟไหม้บ่เคยเอามือไปจิไฟกำเตือนนะเขาจะบอกอย่างไรมันก็ถึงบ่ฮู้ตราบใดที่คนนั้นเอามือไปยุบน้ำแข็งเอามือไปจิไฟหรือว่าเอาไปต่ำใส่ไฟมันจะฮู้ว่าน้ำแข็งมีความเย็นจะอีแล้วก็ไฟมีความร้อนอย่างอีเป็นต้นดังนั้นสิ่งทั้งหลายเราเนี่ยเราต้องปากันกึดล่ำต่ำสร้างแล้วก็พิสูจน์ด้วยตนเอง จะไปฟังโจจาเด้อว่าโอ้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างเอี้ยมันถึงเป็นเนี้ยพอมันเป็นมาแล้วเฮาก็จะไปโจจาหาถึงว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างอี้บางเตือเรื่องที่เฮาได้ยินได้ฟังมันบ่อย่างอันก็มีเพราะว่าฟังเนี่ยฟังโดยดีย่อมได้ปัญญาถ้าเฮาฟังสืบกันมาฟังตามกันมาหรือฟังอย่างอื่นเนี่ยฟัง10ปากเล่าเนี่ยเพิ่นถึงว่าบ่เต้าตาหันกำเล่าเนี่ยมันถึงบ่เต้าตาหันเพราะนั้นได้ยินเนี่ยอย่างมาจะไปฟังเอาออกปากคนเฒ่าบ่เก่าว่าได้ยินด้วยหูได้ดูด้วยตาคือพิจารณาด้วยใจกำเข้าหูจะไปฟังเอาถูออกปากเด้ออย่างนี้เป็นต้นดังนั้นฉลาดกว่าทุเจ้าเทศสาเหตุศาสนาสังขาราบ่อำนวยนี่อันนี้สำคัญเปิ้นจวนไปวัดเปิ้นจวนไปวานี่บ่าไข่ไปเตื้อบ่าไข่นี่เตื้อรอหมอนั่นใหญ่ก่อนรออันนั้นรออันนี้ก่อนรออายุ60ก่อนคนบางคนนี่59นี่เปิ้นจวนไปนอนวัดบ่ไปเด้อจวนไปกินไปตานจวนไปคารวะสะเก้าดำหูครูบาอาจารย์ไปเด้อรอทำกรรมก่อนไปถึง60อย่างสักกรรมเสี่ยงอายุไปเหี่ยก่อนอันเนี้ยรออยู่สาเหตุศาสนาพี่น้องศรัทธาแต่ละศาสนิกก็จะมาประชาสัมพันธ์เผยแพร่หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นๆอยู่เนืองเพราะนั้นเขาจะไปเมาเซอเมาฟังกำเปิ้นแล้วกินข้าวถั่ว คนเฮาบ่เก่าฟังกำเปิ้นกินข้าวถั่วเนี่ยมันจะยุ่งยากกับตัวเองเพราะนั้นฟังพ่องบ่ฟังพ่องสาเหตุศาสนาเนี่ยเปิ้นว่าอย่างมาเฮาก็ไปฟังไปซื้อเปิ้นบอกคือปลดพระเจ้าลงหิ้งเฮาก็ปลดลงบอกคือลุเจ้าตี้มดเฮาก็ลุอันนี้
จะไปฟังยะเถอะเอาตั้งมาหันก่อนอย่างเขาผิดหัวกันเนี่ยพี่น้องศรัทธาทั้งหลายผิดหัวกันเนี่ยเข้าของบุ๊บเข้าของบรรพุเฮอไปซื้อมาเมาะมอหายแต่ไรปากก็ซื้อมาเมาะพอผิดกันก็บุ๊บกันเมาะแล้วก็ไปซื้อมาอย่างเก่านะมันก็เสียหายบ่ได้ดังนั้นสาเหตุศาสนาเนี่ยเขาจะไปฟังกรรมที่เปิ่นมาอู้มาเล่ามาจ๋ามาบอกมากล่าวมาเผยแพร่ถ้าเฮาเซอไปเตอเปิ่นเนี่ยบักไก่เข้าวัดเข้าวาละนี่สาเหตุศาสนาสังขาราบ่อำนวย เมื่อยังหนุ่มยังน้อยอยู่เปิ่นจวนไปบักไข่ไปเนี่ยหัวเขาก็ดีตาก็ดีหูก็ดีอยู่บักไข่ไปก็อ้างหันอ้างนี่เพราะว่าสูงอายุขึ้นมาแล้วไปบาดใดละตอนนี้เตียวก็ปัดต่อเตียวยังผังล้างงับงั่งโอ้เนี่ยจะได้เหี้ยนั่งแทบก็บ่ได้ละนั่งโคตรถวายหัวเข้าโกคงยงนั่งโคตรถวายหัวเข้าโกคงยงบัดแทบละไปไหนก็เป็นทุกข์เป็นยากเนี่ยยามเมื่อหนุ่มเมื่อน้อยเปิ้นจวนไปนะโอ้บาดได้ไปติดหันติดนี่อันนี้สังขาราบ่อำนวยอันที่5ที่บ่ใครไปวัดไปวาเนี่ยบ่เวลาใกล้วันที่1ก็ใกล้วันที่16กานี่มักจะไปถามทุเจ้าทุเจ้าก็ตอบไปตามเรื่องตามราวตามที่เปิ้นได้ห้ำในเฮียนมาเนาะไปถามว่าทุเจ้าหวยจะออกหยังกาทุเจ้าก็บอกด้วยความหวังดีว่าโอ้ปออกไม่ออกเฮ้ยเรื่องหวยเรื่องแซ่นี่บ่ถ้าไปคิดอย่างมันนักขอฮือรักษาศีล5ศีล8ไปเถอะรักษาศีล5ศีล8เนี่ยมันย่อมขึ้นสู่สวรรค์จันฟ้าตาวติงสาบ่ถ้าไปกึดอย่างนักเรื่องหวยเรื่องแซ่โอ้ปิกบ้านทันทีทันใดเอามาแต่งตุเจ้าบอกคือรักษาศีล5ศีล8มันก็เอามาแต่ง58โอ้บุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็ฮักถ้าบุญมาวาสนาบ่ช่วยที่ป่วยก็นักที่ฮักก็นายท่านทั้งหลายเพราะนี่หมอนี่บุญมันมาวาสนามันช่วยไปแต่งหวย58มันโดนแต่แมลงมาหวยออก58เอาได้แต่งวดหน้าไปหาเหมาะปอกซอกไปหาตุลุงงวดนี้มีอย่างหางวดแล้วโอ้ตันได้เห็นน้อยเดียว58ที่ตุลุงบอกนะตุลุงงงเลยเข้าไปบอกมันหมดใดว่า58แต่ไปมากลายเป็นว่าตุลุงบอกมันรักษาศีล5ศีล8มันก็เลยไปเอา58งวดนี้มาถามมาเมาะขยันขยอถามกับตุลุงว่าโอ้โยมเฮ้ยกลับไปก่อนเตอบ่ถ้ามาถามเรื่องหวยเรื่องแซ่ถ้าอาตมาฮู้บาปานเนี่ยวิหารมันบัดข้าง 4-5 ปีละจะแปลงปีเดียวเฮือแล้วเพราะว่าฮู้ว่าหวยจะออกหยังพอตุญาติโยมกลับไปก่อนนอกมันก็ปิกทันทีตุลุงบอกหนแล้วอ่ะ58หนนี้เปิ้นบอกให้เฮากลับไปก่อนกูจะเอา85ไปแต่ง85บุญมาวาสนาช่วยนะได้เหมาะได้85ปิกไปก็ดาครัวกินครัวตาลมาตานตุลุงอย่างเรียบร้อยใกล้วันหวยจะออกมาเหมาะตุลุงก็ลำคาญวันนี้มันจะถามก็หวยนะปัดไปทางใดก็ไปมาถามก็หวยเนี่ยมาขึ้นบาล่ำอย่างกะโคตรคือตุลุงเลยบอกเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยตู้เจ้าคือหวยบ่ถูกดังนั้นคนมันบักใครเข้าวัดเนี่ยต้องบอกกันดีๆอันที่4คือดูแลกันดีเพราะว่าสูงอายุแล้วลูกหลานเขาก็ต่างคนต่างมีภารกิจของเขาบ่ค่อยจะมีเวลามาดูแลเอาใจใส่เฮาเมื่ออายุนักขึ้นเหมือนเฮาดูแลกันเองผัวดูแลเมียดูแลผัว คนเฒ่าต่างคนเฒ่าดูแลกันเนี่ยเพราะว่ามันมีแต่เฮาตอนที่อยู่ใกล้ชิดกันมาตลอดเช่นพ่อบ้านกับแม่บ้านผู้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอดมักจะฮู้ใจกันแต่ลูกหลานนี่พอใหญ่หน้ากาบ้านกินแขกแต่งงานแล้วลงไปอยู่ให้ติเมินก็จะมาแอวเฮาให้ติมันมีไผฮู้ใจดังนั้นอยู่ด้วยกันอายุสูงอายุแล้วก็ต้องดูแลกันดีๆตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนยามค่ำยามคืนอันนี้ดูแลกันดีๆประการที่5ทำให้กันดีๆพออายุนักขึ้นเนี่ยก็ต้องมีสติมากขึ้นทำอะไรอย่างก็ต้องทำจ้าก้อยทำจะไปทำเหมือนบาแข่งแหงก้าวนะล่มต้มร่ำนี่มันบ่ได้ละยกอย่างสวืดนี่บ่ได้ละก็ก้อยทำพิจารณาไปตัวว่าอันนี้มันนักล่ำถ้าเฮายก
ยกขึ้นเนี่ยกระดูกเขาจะเป็นยังไงพ่องเอ็นจะเป็นยังไงพ่องปีแล้วผ่าตัดหัวเข่ามาหมอเปิ้นห้ามยกของนักโอ้มันมีภัยใจขึ้นนะห้าวขึ้นเปิ้นเต็มที่นะหัวเข่าที่มันหักนั่นมันอาจจะช้ำอันนี้ทำกันดีๆก็ทำตั้งแต่ทำเพื่อตนเองทำเพื่อคนที่เฮาฮักไหนๆก็ต้องทำเพื่อกันอยู่แล้วก็ควรตั้งใจทำเพื่อกันดีๆในกู้เรื่องทั้งเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์รวมไปถึงเมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันมีภัยหู้ใจเต้าคนที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดเช่นผัวกับเมียป้าอุ้ยกับแม่อุ้ยเนี่ยเวลาเจ็บเวลาเป็นเนี่ยบอกว่าสู้ข้าปวดตะนี่เน้อเปิ้นจะหู้เลยว่าจะต้องบีบจะใดจะต้องนวดจะใดจะต้องเอายาอย่างมาให้กินอันนี้นี่ทำกันดีๆประการที่6ใจซอยกันฮือดีๆเพราะว่าอายุมากขึ้นเนี่ยรายได้มันก็น้อยลงมันมีไผจ้างนะ60ขึ้นไปเนี่ยเขาบ่ใครเอาละ60นี่คือใครฮืออยู่บ่ได้ละมันมีไผมาจ้างละรายเมื่อมีไผจ้างรายได้ก็น้อยลงเพราะเลยเวลาทำมาหากินมาแล้วต้องช่วยกันดูแลการใจสอยเงินฮือดีๆใจฮือเหมาะฮือควรแก่การใจจ่ายเพื่อจะได้มีเงินใจจ่ายไปแถมเมินเช่นอายุนักขึ้นมีเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็ควรจะใจจ่ายบัดใจว่าเอาไปสุรุ่ยสุร่ายตั้งอื่นคือกึดกินดาตานแบ่งเอาไว้เป็นส่วนอันนี้เอาไว้กินอันนี้เอาไว้ใจจ่ายคือลูกคือหลานอันนี้เอาไว้ตานวัดเหนือวัดใต้มีการมีงานก็ตานมาเด้อท่านทั้งหลาย10 บาท20 บาทก็ขึ้นชื่อว่าตานเฮาบ่มีเงินทองอย่างเปิ้นนักผู้สูงอายุคนเมืองเขาเนี่ยกับคนตั้งใต้เนี่ยเปิ้นคุณค่าต่างวัฒนธรรมมันบ่เหมือนกันเอาอย่างเป็นหลักลองพอปออุ้ยแม่อุ้ยบางคนลองคิดใจตัวเก่านั่งคิดเจ้าฟังอาตมาแล้วคิดใจพอเราเบี้ยยังชีพเนี่ยสมมุติว่าอีพ่ออีแม่อายุ70เนี่ยมันได้มา700เบี้ยยังชีพ700กะเดียวหมอหนึ่งก็จะเอาหมอหนึ่งก็จะเอาเดือนนี้อีล่าเอาเดือนหน้าหาเอาเลยอีแม่แล้วเขาจะจ่ายอย่างคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันมาเหมือนกันกับวัฒนธรรมตั้งใต้เนี่ยบ้านเมืองเขาห้องบอกคนไทยเนี่ยคนไทยเปิ้นมีลูก5 คนเนี่ยลูกเปิ้นแต่ละคนเนี่ยเอาฮื้อป่อฮื้อแม่เดือนละ2,000นะท่านทั้งหลายมีลูก5 คนเดือนละ2,000 5 2 10คนเฒ่าได้เดือนหมื่นอ่ะ2 คนก็20,000อ่ะเดือนหนึ่งได้20,000ต่อ2 คน10,000ต่อคนมันก็กุ้มกับเบี้ยยังชีพก็ได้ต่างหากนะแล้วบ้านเฮาเมืองเฮานี่มันอย่างไรควกเอากับห้องอีป่ออีแม่ไปเฮ้ยหายืมก่อนอีแม่ถ้าอีแม่จะใจเมื่อใดบอกเองตึงจะฮื้อแล้วมันเอาไปใจเมื่อเฮาอายุ60แล้วบ่ได้ว่า70บ่ฮื้อสักกำเตื้อมีก็เอาไปใจติ๊กๆเนี่ยมันต่างกันวัฒนธรรมมันต่างกันเพราะนั้นก็ต้องประหยัดก็ใจจ่ายกันดีๆอันที่7เนี่ยอันที่6เนี่ยอันที่7ก็คือทำอารมณ์เพื่อดีๆอารมณ์ดีนั่นมีความสุขนั่นทั้งหลายเป็นสิ่งที่เฮาพึงปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเมื่อมีอายุนักขึ้นเพราะว่าอารมณ์ดีช่วยให้อายุยืนแล้วก็ทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปตัวอันนี้นี่อารมณ์ดีถ้าลมบ่ดีนี่ไผบ่ใครใกล้อะบ่กองจะเข้าใกล้ก็มันแบมตั้งแต่ไกลปุ๊ดอะอย่างหมูอ่ะมีสปะไอ้นั่นด่าเผียวโคตรเผียวกูดจมไปเลยนะอันนี้มีใครเข้าใกล้ละแต่ว่าถ้าอารมณ์ดีเมื่อใดนี่โอ้ไปเอี่ยวหาป้าอุ้ยแม่อุ้ยมันแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสใครหัวคะอันนี้โอ้อารมณ์ดีนี่ไผก็ใครเข้าหาละอันที่8ใจชีวิตฮือดีๆใจชีวิตฮือดีๆนี่มันจะได้ก็ใจชีวิตฮือเหมาะสมกับวัยเพราะว่าเฮาท่านทั้งหลายเนี่ยเลยวัยที่จะต้องโลดโผนผจญภัยมาแล้วก็เคยเป็นที่เคยเป็นเคยยกเคยแบกเคยหามทิ้งตีนักอย่างที่ว่าไปตะเกียถึงวันนี้ต้องเลิกทำละห้ามดื้อเด็ดขาดเวลาลูกหลานบอกหรือคนที่เฮาฮักเนี่ยเตือนว่าจะไปทำจะไปยกนักหมอบอกว่ากระดูกบ่าเหมือนเก่าละจะไปยกนักยกอันนี้
ย้ายอันนั้นอันนี้จะเนี่ยอย่างฮือบอกนะถ้ายังฝืนยังดื้อเนี่ยโดยตัวเก่าคนเดียวเนี่ยก็จะเจ็บจะอย่างเวลาป่วยมาละมีไผไปพอไปกอยยิ่งสมัยบัดเดี๋ยวนี้ซ้ำให้คนป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาบ่ฮื้อเฝ้านั่นทั้งหลายอย่าไปคิดว่าโอ้ลูกหลานเขามีเป็น4เป็น5เขาถึงไปเฝ้าโรงยานะหมอบ่ฮื้อเฝ้าเนี่ยยุคปัจจุบันนี่นะอยู่คนเดียวเหมือนดูมีญาติขนาดสมัยก่อนหรือข้าวก่อนๆท่านทั้งหลายเนี่ยน่ะไปนอนโรงยาห้องรวมเนี่ยลองคิดใจพอวันเนี่ยญาติพี่น้องเปิ้นน่ะมาเอวแวดหัวแวดหางแวดเตียงจนพ่อบาหันคนไข้เนี่ยลุ่มถึงวันเนี่ยแล้วเฮาให้นอนแหมเตียงหนึ่งข้างๆน่ะบ่มีไผไปยื้อไปใจเนี่ยท่านทั้งหลายคิดจะได้มันอย่างใดเฮามันเป็นคนมีพี่มีน้องหลายเฮาก็มีพี่มีน้องมีลูกมีหลานแล้วเขาแย้มบ่ใครมาเฝ้ามายื้อมาใจเฮายังน้อยใจบัดเดี๋ยวนี้ซ้ำให้มันเป็นยุคเป็นสมัยเป็นยุคบัดเดี๋ยวเนี้ยมันลำบากละมันลำบากต่อสปะสเปดจะไปเฝ้ากันโรงยาเหมือนแต่ก่อนนี่เฝ้าบ่ได้ละเพราะฉะนั้นเวลาเจ็บป่วยจะต้องไปอยู่คนเดียวตัวคนเดียวโดดเดี่ยวอยู่โรงพยาบาลมีก็จะถ้าคนเฒ่าจ้างตั้งโทรศัพท์ก็ยังแคว้นโทรหากันได้อยู่บอกอาการกันได้อยู่แต่ถ้าใจวิดีโอคอลจ้างก็ยังจะพอได้อยู่เนี่ยมึงพอยานี่ล่าเหยเม็ดต้มเป้าเนี่ยกูจะกินได้ยังไงนี่ถ้าอยู่บ้านอยู่แคว้นมึงเขาบดฮื้ออยู่นี่หมอก็บ่ใช่ลูกใช่หลานเนี่ยมันลำบากเพราะนั้นเวลาเขาบอกอย่างจะไปฝืนอีป่อไปยกเนอะอีแม่จะไปยกเนอะก็บ่ท่ายกปล่อยมันเหี้ยอยู่นั้นเวลาไผมาคนแข็งแรงบาแข็งแห้งก้าวมาก็ขอเขายกเขานี่กรรมอันที่เก้าดีที่เก้านี่คืออยู่ด้วยกันดีๆอยู่ด้วยกันดีๆเพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะอยู่ด้วยกันไปแหมเมินแค่ไหนไผจะไปก่อนไผหมู่2เท่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อยังมีเวลาเนี่ยที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันยังมีความสุขดูแลเอาใจใส่กันดีๆอู้จากันดีๆเก็บเกี่ยวความสุขที่มีฮื้อแก่กันเอาไว้จนวินาทีสุดท้ายที่จะได้อยู่ด้วยกันนับแต่นาทีนี้ไปบอกกันกับตนเองเลยว่าเฮาจะปฏิบัติกับเขาแต่สิ่งดีๆในเวลาที่มีฮื้อแก่กันดังนั้นท่านทั้งหลายถ้าว่ากึดใจได้ไฟใจเติงเนี่ยเมื่อจิตยังดังสาบนี่นะจะไปโคดจะไปเกียรติฮื้อมีดีเก้าอย่างที่อาตมาภาพว่าไปตะกี้เวลานี้6:28 นาทีเปิ่นจะฮื้ออู้ถึงปุ่นน่ะ6 โมงปลายแม้หิม7 โมงว่าก็จำเป็นจะต้องอู้ไปเลยดังนั้นท่านทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองเนี่ยก็อนุโมทนาเนอะที่บัดได้มาแล้วก็ให้หอมกันผ่านทั้งช่องทางการให้หอมกันกูช่องทางบอกว่าจะเป็นฝากครูบาอาจารย์มากะอย่างมากะก็ชื่อว่าเฮาท่านทั้งหลายได้ทำตามที่ครูบาอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ไปว่าวันนี้ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกิจกรรมการรดน้ำดำหัวพระนักจัดรายการคือตู้เจ้าที่จัดรายการตั้งสถานีวิทยุเนี่ยเช่นตุลุงยองตุลุงยงตุลุงมหาสมชาติตุลุงดอยมหาสมชาตินี่มี2สมชาติกันนะสมชาติที่1อยู่ลำปางสมชาติแหมโตนนี่อยู่เวียงปะเป้านี่บางเตื้อก็งงอัน2นี่นะตุลุงฝากคือท่านมหาสมชาติเนี่ยเขาต้องถามปิ๊กไปเหมือนกันว่าวัดใดอยู่วัดใดเพราะว่ามันมีหลายวัดและชื่อเหมือนกันเนี่ยแล้วเปิ้นบอกกระจื้อเปิ้นบ่บอกฉายาบางเตื้อนี่เปิ้นฝาก2ฝากอย่างนี้โอ้บ่ฮู้ว่ามหาสมชาติได้บางเตื้อคือก่อนนี้แล้วบ่ถามฉายาบ่ถามวัดนี่ยุ่งละเพราะฉะนั้นจะต้องถามวัดโดยท่านทั้งหลายนี่เป็นผู้ที่ออกอากาศท่านพระปลัดจำนันสุธีโลเนี่ยที่ท่านทั้งหลายฮู้กันในนามว่าครูบา40,000เนี่ยครูบา40,000แล้วก็ครูบาอันอย่างแหมโตเนาะครูบาธรรมชัยแหมโตนึงที่เป็นนักจัดรายการเนี่ยตั้งเมืองฝางก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางตั้ง
จอมต้องก็มีตั้งโอ้หลายที่หลายที่หลายอันตุลุงคือเวลาผมถึงเวลากี่โมงนี่7 โมงเนาะโอ้ลืมไปไปเลยบัดนี้กำลัง6 โมงครึ่งข้างแหมตึงกึ่งก่อนเนี่ยเพราะนั้นท่านทั้งหลายที่กึดใจได้ไฟใจเติงในเรื่องการบุญการกุศลเนี่ยขัดใจทำเมื่อจิตยังดังสาบนี่เนอะท่านทั้งหลายเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะอยู่ได้เมินหมอกใดนะแล้วไผจะไปกึดว่าโอ้เฮาถึงอายุน้อยอยู่บ่ทำเด้อรอแก่ก่อนนี่นะมันจะหมดโอกาสในท่านทั้งหลายเพื่อว่าเคาะหามยามให้เนาะบุญบ่มาวาสนาบ่ทรงที่ว่าตะเกียถ้าบุญมาวาสนาบ่ทรงนี่ยุ่งนะถ้าบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่นายมันก็ถึงฮักอย่างว่าตะกี้น่ะถ้าบุญบ่มาเนี่ยที่ป่วยก็นักที่ฮักก็หายแซ่บเอาเนอะกับนั่นนะเพราะนั้นทำเมื่อจิตยังดังสาบนี่ไผจะไปกึดว่าโอ้เฮาถึงมีเข้าของนักมีเข้าของนักบัดเดียวบักกินบัดตานเด้อวันหน้าเขาถึงจะตานหายนะโอ้บ่มีไผเด้อจะขายให้ขายนะแล้วก็เอาสตางค์มาตานหาพ่อหาแม่หาญาติพี่น้องนี่นะบ่มีหาบ่ได้ละหาได้ยากละอันนี้สตางค์นี่นะ600,000ปลายนะตุลุงขายนะปั่นไต้นะจะเอามาตานให้แม่นะบ่มีกำเตื้อมีก็ขายแล้วเอาไปซื้อรถเหียซื้ออันอื่นเหียแต่อันนี้มีขายแล้วเอามาตานหาพ่อหาแม่นี่บ่ใครมีเพราะนั้นจะไปกึดว่าตายแล้วเขาถึงจะตานเถอะบ่กึดบ่ได้กึดได้แต่ว่าเขาถึงบ่เนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเมื่อจิตยังดังสาบนี่เนี่ยโดยตนเองทำโดยตนเองใครกินใครตานใครไปไหนไปบ่เดียวนี้เมื่อจิตยังดังสาบนี่ถ้าจิตมันยังดังบ่สาบเนี่ยยังบ่ได้สักอย่างกินก็เหมือนกันอยากกินยังกินเหียหมอบ่ฮือกินนักเขาก็กินน้อยๆอย่างทุเรียนกาอย่างกาที่มันแปลงๆเนี่ยซื้อกินเหียกินน้อยๆบ่ถ้าไปกินนักส้มเขียวหวานก็เหมือนกันอันลำดีๆ อันแปลงๆเนี่ยซื้อกินเขาจะได้โดยเปิ้นได้ว่าอันนั้นเขาก็กินละอันนี้เขาก็กินละมันต้องไปรอเขาโอ้ถ้ารอเขานี่พวกอย่างกิโล8 บาทกิโล5 บาทว่ะกินแล้วเขาบินหน้าขึ้นเหนือหันไปเชียงรายนะบินหน้าล่องใต้หันไปละปูนลำปางนักแก่ของส้มโจโลส้มจีดเนี่ยนะจะได้กินอย่างนั้นที่เขาซื้อมาฮือเพราะฉะนั้นอันตั้งหลายที่มันมีอยู่เนี่ยนั้นเป็นธรรมดากับโลกทั้งหลายเพราะเขาสร้างกันมาอย่างอีละกรรมเนี่ยมันทำห่วมกันมาตั้งแต่เดิมมาละมีข่าวหนึ่งพระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์เนี่ยบักกัวกะที่มาฟักเฟื้อพ่อกอยลูกปกนอนกับตู้เจ้าที่เป็นโรคติดต่อเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไหว้ไปถามบอกพระอานนท์ว่าอานนท์ถ้ากรรมบ่ทำห่วมกันมานี่นะบ่ถ้ากัวมันดึงบ่ติดอย่างโรคประเดี๋ยวนี้โรคโควิดเนี่ยมันอย่างเดียวกันท่านทั้งหลายมันบ่จะติดกันง่ายๆโอ้บ่โชคดีแต่ว่านี่บ่ได้เป็น เขาว่าตู้เจ้าเนี่ยนี่บ่โชคดีแต่ว่าบ่ได้เป็นเนี่ยเพราะว่าคนโชคดีก็โลถึงจะได้เป็นมาให้ดีไผบ่ได้เป็นนะเพราะเป็นสมัยแรกๆเนี่ยปัดต่อเขาตื้อมือออกไปไหนได้พักได้ผ่อนได้อย่างจัดดีเข้าน้ำเขาส่งคือยังดีรัดจัดการคือยังดีต่อมาอันว่านะเมื่อใหม่ๆขี้ไก่ก็หอมเมินไปงบประมาณก็เสี่ยงเทศบาลก็ร้อยล้ออบตก็ใครรู้หมดเรื่องนะวันนี้เนี่ยบ้านไผ่บ้านมันปี่ไผ่น้องมันช่วยกันไปวัดวาอารามที่มีศักยภาพก็ช่วยกันไปตามกำลังแถม2 เดือนไปหน้าเนี่ยมันจะต้องปี่ไผ่น้องมันช่วยเหลือเพื่อพายกันดังนั้นก็อันใดที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปพี่น้องทั้งหลายมันก็วัดลงคอแต่ก่อนนะแต่ชื่อมันมาเปลี่ยนบ่ได้โลกมันมีอย่างเก่านะท่านทั้งหลายแต่ชื่อมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามอันนี้ไปตามเรื่องตามราวไปอย่างเปิ้นว่านะวันหน้านี่จะมีหูติบตาติบหูติบก็อย่างที่ท่านทั้งหลายฟังอาตมาประเดี๋ยวนี้อยู่เพะม่อนพระเจ้า42 เมืองเลยดอก
ท่านทั้งหลาย8จังหวัดภาคเหนือเนี่ยได้ยินหมดว่าอู้อันยังตู้เจ้าตนนั่นชื่ออันยังอู้เรื่องอันยังได้พ่องอันนี้นี่หูติบตาติบท่านทั้งหลายที่พอทั้ง YouTube พอทั้งเฟซพอทั้งไลน์ที่เปิ้นถ่ายไปเนี่ยหันหน้าตมาภาพด้วยแห่งต่างหากเป็นคนจะได้หูดังอย่างใดตาอย่างใดปากอย่างใดอันนี้หันเพราะว่าการสื่อสารในสมัยใหม่เนี่ยท่านทั้งหลายมันบ่เหมือนเก่าละมันจะต้องเป็นหูติบตาติบตามที่เปิ้นว่านั่นน่ะมีตางบ่มีคนเตียวบัดเดียวนี่ไผบัดเตียวนะท่านทั้งหลายรถเครื่องรถยนต์รถไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นมันมีตางมีคนเตียวมีมองบ่มีคนต่ำ4 บ้าน 5 บ้านมีมองเห็นหลังขอโฮงสีนะประเดี๋ยวนี้บางหมู่บ้านบ่มีโฮงสีต้องไปสีที่อื่นตำบลหนึ่งมีเหียตี้หนึ่งอันเนี้ย3 บ้าน 4 บ้านมีมอง1หลังมันได้บักเก่าตึงโมดสายกำปุ้งแก้วจะผ่านสายใหญ่ตามโหนต้าโหนตางท่านทั้งหลายลองพอประเดี๋ยวอันใดเป็นสายไฟอันใดเป็นสายโทรศัพท์อันใดเป็นสายอินเทอร์เน็ตสายยังเป็นสายอย่างมันเหมือนสายกับสายใหญ่กำปุ้งที่คนเฒ่าบ่เก่าว่าไว้มันได้ในสมัยนี้ถึงหมดหูติบตาติบมันได้ในสมัยนี้ละไผเนี่ยอย่างที่ไหนอย่างเดี๋ยวนี้เปิ้นพอจะมาทั่วโลกเลยถ้าเปิ้นเปิดนะมันถ่ายทอดไปทั่วโลกคนต่ำคนดำคนขาวฮู้ภาษาก็ตามบ่ฮู้ภาษาก็ตามถ้าเปิ้นเปิดพอเนี่ยหันหมดว่าไผอู้ไหนที่ได้อย่างใดพ่องเนี่ยอันนี้ก็คือท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณาขัดใจทำเมื่อจิตยังดังสาบใครไปไหนไปใครกินใครตานแล้วจะไปจมตานก็คือตานฮื้อไปแล้วไม่ใช่ว่าเอาถ้วยมาตานจุ่มหนึ่งเมื่อ20 ปีที่แล้วมาวัดเมื่อใดก็ตู้ถ้วยที่แม่เอาตานหาแล้วมีไหนเหี้ยไอ้นะเขานับพอได้เป็น20 ปีแล้วมันก็ไปมีไว้แม่ถ้วยดินเนี่ยซ้ำ1อายุการใช้งานมันก็บ่ถึง20 ปีถ้วยดินเนี่ยเอามาใช้กำเรากำมาก็ไปมีแกงก็เหี้ยเบ้อก็มันวะละมันเก่าไปตามการตามเวลาละเอามาถามว่าไม่ได้ก็มาถามหาถ้วยจุ่มนั่นมันก็จะไปมีอะไรแล้วมันเป็นกระเบื้องใจสัก2 ปีมันก็แตกก็บินเขาก็เอาขว้างอย่างเงี้ยอันนี้ตาลน่ะบ่ซัวบ่วางตาลก็คือตาลตุเจ้าไปเนี่ยได้ก็จ้างกรรมการเอาไปเนี่ยได้ก็จ้างตามเรื่องตามราวด้วยอันนี้คือตาลไปตามเรื่องตามราวนั้นตาลเราบ่ต้องไปห่วงถ้าไปห่วงอยู่หั่นนี่โอ้บ่ได้บุญเต็มที่ละไม่ได้มาวัดไม่ได้ก็มาถามมาถ้วยจุ่มได้นะนั่นตาลก็คือตาลไปจะไปคิดว่าเขากูตาลนี่บ่ลังกรรมการเอาไปเหี่ยกึ่งบ่ลังตุเจ้าเอาไปเหี่ยกึ่งก็หาบ่ได้ไปคิดอ่ะถ้าไปคิดตาลก็คือตาลไผเอาไปเนี่ยอย่างไหนก็เฮาคะแนนตั้งใจญาติน้ำหมายตาลเนี่ยมันก็จบข่าวละอย่างนั้นก็คือท่านทั้งหลายช่วยกันกึดกินดาตาลตามกำลังตามกำลังทรัพย์ของตัวเก่าบ่ใช่ว่าโอ้มี100ตาลเนี่ยถึง100บ่ได้มันต้องแบ่งไว้เป็นส่วนมี100ตาลเนี่ยถึง100แล้วเฮาจะเอาอย่างมากินแบบมันต้องแบ่งตาลตามอัตภาพตัวเก่าเขาจะตาลเหมือนเปิ้นหมู่กรุงเทพกรุงทนที่มาบ้านเฮาอย่างเฮาหันน่ะหอมคนปันคน500อันนั้นเปิ้นยังว่าที่ว่าตะกี้น่ะเปิ้นมีลูกมีเต้าคือคนละ2 ปันต่อเดือนแล้วเฮานี่เบี้ยยังชีพมันยังเอาไปแถมอยู่มันบ่เหลืออย่างละเพราะนั้นตามอัตภาพเฮางานทั้งหลายก็เหมือนกันท่านทั้งหลายงานนี่มันแยกได้หลายงานส่วนตัวงานส่วนรวมงานส่วนในหน้าที่งานเฉพาะงานเนี่ยมันเหมือนกันโดยเฉพาะงานส่วนรวมเนี่ยงานส่วนรวมนี่เป็นงานที่ต้องอาศัยความเสียสละเป็นอย่างนักอย่างหนาอย่างมากเลยทีเดียวภัยที่ใจบัญญัยใจแคบบ่สามารถจะทำงานส่วนรวมได้เลยเพราะมักหันแต่ประโยชน์ส่วนตนแต่ความจริงแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนต้องอาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันหากว่าบ่เสียสละงานส่วนตัวหันแก่ตัวเก่านะสังคมนั้นบ้านนั้นเมืองนั้นจะเจริญได้อย่างไรมันเจริญบ่ได้เจริญยาก
และสุดท้ายแล้วตนเองจะอยู่ในสังคมนั้นได้อย่างไรถ้าเฮาบ่เสียสละงานส่วนตัวเพื่อส่วนรวมเนี่ยแถมอย่างหนึ่งจิตอาสาจิตสาธารณะนอกจากจะเป็นอุดมการณ์ของพระโพธิสัตว์แล้วยังเป็นไปเพื่อความปองดองสามัคคีของชุมชนแหมตัวจิตอาสาจิตอาสานี่ท่านทั้งหลายบ่ก้องคำว่าจิตอาสาฮู้แล้วจิตอาสาคือหยังบางคนนึกถึงว่าเสื้ออย่างก็ได้ผ้าปันคอเหลืองๆหมวกเหลืองๆอันนั้นคือจิตอาสาอันนั้นคือบุคคลที่เป็นจิตอาสานะท่านทั้งหลายคนใส่อย่างอื่นบ่ใส่ผ้าปันคอเหลืองบ่ใส่หมวกเหลืองเป็นจิตอาสาก็มีตู้เจ้าก็มีจิตอาสาคนบ้านก็มีจิตอาสาหน่วยงานต่างๆก็มีจิตอาสาหมดจิตอาสาจิตสาธารณะเนี่ยนอกจากจะเป็นอุดมการณ์ของพระโพธิสัตว์เนี่ยพระโพธิสัตว์นี่เป็นผู้ที่มีจิตอาสาจิตอาสาจิตสาธารณะยังเป็นไปเพื่อความปองดองสามัคคีของชุมชนต่างคนต่างมีจิตอาสาเนี่ยเพราะว่าภัยก็ตามที่ยังยกจิตใจตัวเก่าฮื้อโป้นจากความหันแก่ตัวเก่าบ่ได้เนี่ยขัดใจรีบละรีบหยังรีบเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ต่อสังคมเพราะหยังก่อนที่จะกลายเป็นคนไล่ฆ่าของสังคมเนี่ยเฮาขัดใจทำเนี่ยถ้าบ่เสียสละงานส่วนตนเพื่องานส่วนรวมเนี่ยวันหน้าวันตาเฮาจะคิดได้นะถ้าเท่าแก่นะเมื่อเนี่ยอย่างบ่ได้อะยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงละจะคืดใจตัวเก่าละเฮานี่เป็นคนไล่ฆ่าของสังคมเนี่ยเมื่อจิตยังดังสาบกินได้ไปได้เฮาบัดเคยจ่วยอย่างไผเลยนี่โอ้ใครไปจ่วยตึกบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างบ่ได้ละเนี่ยอย่างบ่ได้สักอย่างเป็นผู้ป่วยติดเตียงละจะยกจ้อนหีบแกงใส่ปากตัวเก่ายังเนี่ยบ่ได้เหลือก็คิดเมื่อมีชีวิตยังดังสาบนี่เตียวได้ลูกนั่งได้ไปได้นี่ยังคิดอยู่ทำได้อยู่เฮาเนี่ยเมื่อหนุ่มๆเหมือนเนี้ยเนาะบ่เดียวเท่าละยกก็บ่แป้ก็ยังบอกคือคนอื่นได้อยู่ช่วยยกหันยกนี่กำเนิดช่วยกันกำนออันนี้ยังทำได้อยู่ถ้าว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วจะได้กระคิดอย่างเดียวนะกึดมาได้ก็น้ำตาไหลน่ะเพราะนั้นก็จะไปหันแก่ตัวท่านทั้งหลายเพราะว่าเฮาจะรู้สึกว่าเฮามีความด้อยค่าถ้าหันแก่ตัวนะถ้ามีจิตใจอาสาธารณะแล้วเฮาจะมีคุณค่ามีคุณค่านักขึ้นแถมต้องฝึกจิตฝึกใจเสียสละเพื่อรับเอาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือความปีติความสุขใจสุขจากการฮื้อยิ่งใหญ่กว่าสุขการรับเพราะว่าจิตที่จะฮื้อเนี่ยหมายความว่าฮื้อสปะฮื้อสิ่งของฮื้อเวลาต่อส่วนรวมส่วนอย่างนี้จิตจะฮื้อนี่มันเบาจิตจะเอานี่มันหนักเปิ้นแจกของฟรีกันอย่างก้าโอจะเอาไปตัวเก่ายังบ่พอจะเอาไปฝากหมอนั่นหมอนี่ตัวแถมเพราะนั้นจิตจะฮื้อเนี่ยมันเบาจิตจะเอานี่มันหนักก็ถ้าเฮามีจิตสาธารณะเนี่ยเสียสละเป็นจิตสาธารณะเสียสละนี่โอ้เฮาจะได้อันอย่างแถมนักหนาปาปานอยู่ก็บุญกินบุญตานตะอันตั้นทั้งหลายบุญกินบุญตานตะอันที่จะติดตัวเฮาไปอันอื่นมันบัดติดเพราะหยังผ้าติดเนื้อเสื้อติดตัวเฮาตั้นทั้งหลายเนี่ยมันตึกป่าจ้านะไฟหยอกแค่ก็มีละเหลือกับบุญกับบาปที่จะติดตัวเฮาไปในจัดหน้าโอ้มีให้มีนาป่าตั้งมีอย่างนักหนาป่าป้านนี่มันบัดติดตัวเฮาไปในจัดหน้าชาญาอิวะเปรียบเหมือนลมและเงาเตรียมเนื้อเตรียมโตนเนี่ยคือเงาเขาเนี่ยเขาจะไปในที่ไหนก็ตามมันถึงมีอยู่หิมน้ำแดดส่องมาไฟส่องมาก็หันเงาเขาอยู่นี่เป็นต้น
มันติดตามตัวเฮาไปว่าบุญกุศลเนี่ยติดตามเหมือนน้ำร่มในเงาขออนุโมทนากับเน้ออนุโมทนากับแม่อุ้ยเกียงศรีวิชัยบ้านสันกูทองฝากครูบา40,000มาหอมวันนี้แถม1 2อนุโมทนากับแม่อุ้ยเกียงศรีวิชัยบ้านสันกูทองที่ฝากให้ฝากหอมมาคนเฮาทั้งหลายเนี่ยเปิ้นแบ่งอายุไว้จะนี่ท่านทั้งหลายเพราะเป็นได้ว่าคนเฮาทั้งหลายแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ยมันถึงเป็นอย่างปัจจุบันที่เฮาท่านทั้งหลายหันเนี่ยเพราะว่าคำว่าคนเนี่ยคอควายกับนอหนูเนี่ยคือมันกลคือเข้ากันมันแปลว่ายุ่งมันดึงยุ่งแต่ความหันแก่ตัวอย่างเตียตมาภาพว่าตะเกียคนนี่เป็นสัตว์ที่ขี้โลภที่สุดนะท่านทั้งหลายอาตมาภาพยืนยันได้ว่าคนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขี้โลภหลายท่านว่าเจ้าตัวนี้อู้จะได้คนเป็นสัตว์ที่ขี้โลภก็จะเล่านิทานให้ท่านทั้งหลายฟังอยู่เรื่องนึงว่าตั้งแต่อดีตชาติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยธรรมชาติเปิ้นสร้างสัตว์สิ่งของเป็นคนเป็นอันอย่างมุเนี่ยมาเป็นยังด้วยกันโอ้ที่แรกเนี่ยเปิ้นธรรมชาติแปลงควายก่อน เอาขี้ดินมาปั้นควายก่อนทีแรกนะแล้วก็บอกคือควายว่าเฮ้ยมึงเนี่ยไปไถนากูวันจากตะวันขึ้นก็คือมึงไถนาจนปุ๊บตะวันตกปุ๊บคือมึงไถนาถึงวันอาหารของมึงคือกินแต่หญ้าเนอะอาหารของมึงเนี่ยการตั้งในแม่เจ้าถึงเมื่อค่ำกินแต่หญ้าแล้วคือมึงมีอายุ60 ปีปัดท่อควายกึดละจะใดนี่ อายุ60 ปีก่อนเนี่ยการวันค่ำมีอาหารเป็นหญ้ามาเป็นลายก็เลยบอกเพื่อธรรมชาติว่าธรรมชาติบ่เอาอะเนี่ยการนักหิมตายกินแต่หญ้าเนี่ย60 ปีนี่บ่เอาตึงบ่เอา9ก็บ่เอา10ก็บ่เอาขอให้สาวพออันที่เหลือนะคือเนื้อธรรมชาติไปเหลือคือคืนธรรมชาติไปเอาสาวพอละธรรมชาติก็ว่ามึงเอาต่ออี้แน่นะควายเนี่ยการวันค่ำนะกินแต่หญ้าเป็นอาหารนะมีอายุ60 ปีกันนะโอ้บ่เอาธรรมชาติเอาสาวพอละคืนไปที่เหลือวันต่อมาธรรมชาติแปลงลิงแหมเอาขี้ดินมาปั้นเป็นลิงแล้วบอกคือลิงว่าลิงมึงมีหน้าที่ไปทำให้สัตว์อื่นมีความบันเทิงทำให้สัตว์อื่นไข้หัวให้มึงตีลังกาให้สัตว์อื่นได้พอได้ก้อยแล้วให้อาหารของมึงกินกับกล้วยเนอะจะเป็นลายวะให้มึงกินกับกล้วยแล้วอายุรอธรรมชาติอายุมึงนี่ให้มีอายุยืนยาว20 ปีปัดต้อลิงบอกว่ากินกับกล้วยเต้นวิดคือคนอื่นมีความสุขอายุ20 ปีบ่เอาหรอโอ้ทำให้สัตว์อื่นมีความสุขเนี่ยแสดงกายกรรมตีลังกาเนี่ยมันเป็นงานหนักแล้วนี่บ่เอาธรรมชาติเอา10 ปีปออันที่เหลือก็คืนไปธรรมชาติก็ตอบตกลงวันต่อมาธรรมชาติเอาขี้ดินมาปั้นหมาแล้วบอกคือหมาว่ามึงเนี่ยมีหน้าที่ไปอยู่หน้าบ้านเพื่อกินของเหลือจากเจ้าของมีอายุ25 ปีเนอะหมาบอกว่ามันจะเป็นลายว่าธรรมชาติข้าไปเห่าวันค่ำเนี่ยไผ่มาก่อเห่าใบไม้ดินก่อเห่าเป็ดไก่มาก่อเห่าอันใดที่มันจะเข้าบ้านเข้าจองเนี่ยมันบดีก็เห่าแล้วมีอายุยืนถึง15 ปีก่อนกินของเหลือจากเจ้าของแหมนะได้กะเห่าเนี่ยนะบ่เอา25 ปีนี่มันนักลำไปขอเอา15 ปีพอเอา15 ปีพอธรรมชาติก็ตอบตกลงวันต่อมาธรรมชาติก็เอาขี้ดินมาปั้นวันนี้กูจะปั้นอย่างดีปั้นคนถ้าจะดีพอคิดใจว่าจะปั้นคนก็ปั้นคนขึ้นมาละทีนี้ปั้นเป็นตนเป็นองค์มาธรรมชาติก็บอกคนมึงเนี่ยมีหน้าที่กินนอนเล่นเอวบ่ต้องเนี่ยการอันอื่นเนอะ
กินนอนเล่นเอวเนี่ยบ่ต้องอันอื่นบ่ต้องทำบ่ต้องทำคือมึงมีความสุขกินเล่นนอนเอวปอคือมีอายุ20 ปีคนเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ขี้โลภอย่างว่าตะเกียหันแก่ตัวเนี่ยชีวิตมีความสบายแบบนี้20 ปีมันน้อยไปกะหาคือธรรมชาติฟังธรรมชาติก็บ่ว่าหยังคนน่ะเป็นคนว่าก่อนเอาอย่างอี้บ่ธรรมชาติตะกี้ได้ยินธรรมชาติข้าฟังว่าแต่ว่าวันซื้อเนี่ยแปลงควายคือควายมีอายุ40คือมีควายมีอายุ60 ปีเนี่ยแล้วควายคืนมาฮื้อธรรมชาติ40อีวอกคืนมาฮื้อแหมซิมหมาคืนมาฮื้อแหมซิมอันยกคือเฮาบ่ คนมันว่าอีเนี่ยตันทั้งหลายแล้วเฮาจะมี80 ปีพอดีธรรมชาติก็ถามว่ามึงแน่ใจก็คนจะเอา80เนี่ยตอบตกลงธรรมชาติยังบ่มีข้อกังขาเลยว่าเอา80ตกลง80เอาเลยควายคืนมาก็เอาวอกคืนมาก็เอาหมาคืนมาก็เอามดคนมันเลยเป็นอย่างถึงวันเนี่ยท่านทั้งหลายคนเลยกินข้าวนอนเล่นแอว20 ปีอย่างที่ธรรมชาติฮื้อมานั้นอายุ1 ปีถึง20 ปีเนี่ยท่านทั้งหลายแอวนอนกินเล่น20 ปี40 ปีที่เอาของควายมานะเนี่ยการน่ะท่านทั้งหลายตั้งแต่20 ปีถึง60นี่นะเนี่ยการปัดโถเนี่ยการยังควาย เพื่ออย่างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวตั้ง60ไปถึง70เอาละเด้อกับนี่นะเอาละทำตัวเป็นลิงเล่นอยู่กับลูกกับหลานแน่ๆอยู่นะก่อยลูกหลานอยู่แบบนั้นอันนี้ไข่หัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่นี่10 ปีที่เอาอย่างมาที่เอาของวอกมาเพราะนั้นเล่นอยู่กับลูกกับหลานแถม10 ปีนี่สุดท้ายแถม10 ปีสุดท้ายนั้นเนี่ยใด10 ปีสุดท้ายนั้นไปไหนบ่ได้เฝ้าบ้านนอนติดเตียงก็ต้องเฝ้าบ้านบ่นอนติดเตียงก็ต้องเฝ้าบ้านอันนี้เป็นต้นสุดท้าย10 ปีเนี่ยไปไหนบ่ได้เฝ้าบ้านเหมือนหยังเหมือนหมา เหมือนหมาเฝ้าบ้านอย่างเดียวนี่แหละคือชีวิตและวิถีชีวิตของมนุษย์เฮาท่านทั้งหลาย10 ปีสุดท้ายเนี่ยไปไหนบ่ได้เฝ้าบ้านอย่างเดียวเหมือนหมาอันนี้คือมนุษย์ที่ได้จ่ามาเวลานี้6:57 นาทีเหลือเวลาแถม7 นาทีก็จะขออนุโมทนาประชาสัมพันธ์กับการงานต่างๆตะกี้ตุลุงยองไปถึงว่าจะทำบุญโรงเรียนอย่างตั้งจอมตองสันปะตองตั้งดอยสะเก็ดก็มีเนื้อตันทั้งหลายใน วันอังคารที่26วันอังคารที่26 เมษายนนี้ต่างโรงเรียนนวัตกรรมสุขภาพชุมชนตำบลเทพเสด็จง่ายๆคืออนามัยเทพเสด็จร่วมกับอสม.ของตำบลเทพเสด็จจะได้จัดงานทำบุญอาคารอุบัติเหตุได้ฉุกเฉินก็ได้เกาะกลุ่มลุมลาช่วยเหลือเพื่อฝ่ายกันออกสตางค์กันแปลงห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินเพราะว่าอนามัยคับแคบมันบ่มีห้องอุบัติเหตุได้ฉุกเฉินก็จึงจะได้แปลงห้องบัดนี้แปลงเรียบร้อยละห้องอุบัติเหตุได้ฉุกเฉินแต่ว่าจะปากันทำบุญเปิดป้ายห้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนื้อแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็จะทำกันในวันอังคารที่26 เมษายนนี้เวลาบ่าย2 โมงก็ได้จากันอนุโมทนาซึ่งกันและกันไปก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเนื้อไผ่บัติดภารกิจการงานก็ไปทำบุญด้วยกันเนาะก็อนุโมทนากับพ่อบุญส่งแม่น้อยตันหลงบ้านขุนลาวเนาะเอาของกินของว่ามาร่วมกินหอมตาลปัจจัยแถมซอง1ก็จะถือโอกาสนี้ปั่นปอนเนาะ
กำมักกำผาธนาของพ่ออุ้ยบุญทรงแม่อุ้ยน้อยตันหลงบ้านขุนลาวมีโดยประการฉันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุเฮือปานอุดมสมสละบุตรที่จุเยี่ยงจุภการบุญกินบุญตานทั้งหลายมนฝูงนี่จุงปิกไหว้อ้อยหน้ามาสั่งพิทักษ์ปกปักรักษาพ่ออุ้ยบุญทรงแม่อุ้ยน้อยตันหลงบ้านขุนลาวเฮือได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ก้ำจูดูยังวรพุทธศาสนาดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใจจ่ายเตตานในศาสนาแห่งพระโกตมะเจ้านั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลางอนุโมทนากับปู่อุ้ยบุญส่งเนาะจะทำบุญอนามัยติว่าตะกี้วันอังคารที่26บ่าย2 โมงไผว่างก็เชิญไปร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันเนอพี่น้องตั้งเทพเสด็จไปร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันเนาะส่วนรายชื่อรายนามอย่างต่างๆก็จะได้อนุโมทนาตั้งเฟซตั้งไลน์ต่อไปเนาะก็บัดนี้เวลา6:56 นาทีละเหลือเวลาแถมน้อยเดียวก็จะมอบไม้ถวายพื้นที่ส่วนนี้แก่ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยได้มาอู้มาจ่าพบปะกับพี่น้องตามลำดับสืบไปเพราะว่าปั่นตากันหมอหนึ่งอู้หมอหนึ่งไปทำงานหมอหนึ่งทำงานหมอหนึ่งอู้อย่างนี้เป็นต้นอนิมนต์ท่านพระมหานะครับเดี๋ยวจะเข้าเพลงก่อนเนาะขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านเนอที่ร่วมฟังด้วยกันในวันนี้ก็ขอบุญกุศลปกโฮมเฮาท่านทั้งหลายอายุวันโนสุขังปะลาง
มาใจอยู่จะนั่นน่ะนะบางเตือกก็มาปะบางเตือกก็บอกปะไอ้นะ มันหล่นไปไหนมันหนีไปไหนก็บอกนะตอนนี้ก็คนเฒ่าคนแก่เริ่มทยอยมาศรัทธาญาติโยมตีมาถวายเข้าป่าอาหารเป็นจังหันเจ้าเนาะก็มาตั้งแต่เจ้าละปอกกำนันองค์อาจปอกกำนันแม่เจดีย์ใหม่พร้อมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำหมู่บ้านของเพื่อนศรัทธาญาติโยมของปหลวงกำนันเพื่อนก็มาตั้งแต่เจ้าละศรัทธาเอาข้าวน้ำโภชนาอาหารเป็นจังหันเจ้ามาถวายเนาะแล้วก็ท่านครูบาศรีหมื่นก็เป็นเจ้าภาพข้าวต้มโอ้ครูบาทุกครั้งเนาะมีการมีงานที่นี่นอกจากจะมาช่วยกันตกแต่งแปลงดาห้างดาต่างๆแล้วก็ยังทุกครั้งก็จะปาศรัทธาญาติโยมเอาข้าวต้มมาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่อนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ท่านครูบาศรีหมื่นที่เอาข้าวต้มมาเนอะอันนี้ก็ยังบ่ได้จิ้มข้าวต้มก็เถอะก็เดียวเวลาหมดเวลาของอาตมาก็จะได้ไปจิ้มข้าวต้มของครูบาศรีหมื่นเนาะตอนนี้พร้อมแล้วเนาะครับพี่ออกอากาศแล้วเนาะโอ้ศรัทธาญาติโยมเนอออกอากาศแล้วฉะนั้นก็ไหวกะละวะครูบาอาจารย์ก่อนขอนอบน้อมพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์คุณศีลธรรมกรรมฐานคุณครูบาอาจารย์อุปชาอาจารย์คุณปิตามารดาจงมาปกปักรักษาอย่างครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีปอยอีแม่ทั้งหลายตีอยู่ตีม่อนพระศรีสองเมืองนี่ก็ดีตีฟังรายการต่างสถานีวิทยุต่างๆในเครือข่ายคลื่นสีขาวซึ่งมีอยู่หลายสถานีที่ได้ออนแอร์ออกอากาศไปในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะแม่ข่ายใหญ่แม่ข่ายลักของเฮาก็คือวิทยุวัดฝายหินเนอะศรัทธาญาติโยมวิทยุวัดฝายหินซึ่งโดยความอุปถัมภ์ดูแลของท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดฝายหินแล้วก็เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดฝายหินเนาะได้เมตตาดูแลควบคุมตั้งแสงสีเสียงอยู่ตั้งสถานีหรือว่าเปิดห้องว่าการมอนิเตอร์การควบคุมดูแลพอกอยออกอากาศหื้อนะเป็นแม่ข่ายในการเชื่อมสัญญาณออกอากาศไปตามสถานีวิทยุต่างๆที่ได้มอบเวลาให้กับครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาววิทยุเพื่อการศึกษาการศาสนาน้ำบ่อสาวาของคณะสงฆ์อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วิทยุตังห้วยตองซักก็ดีตั้งหลายที่หลายแห่งวิทยุธุรกิจซึ่งเจ้าของธุรกิจต่างๆเจ้าของสถานีวิทยุได้มอบเวลาอันมีค่าของตันให้กับครูบาอาจารย์มาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนเผยแผ่ในเรื่องของการทำคุณงามความดีการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโดยเฉพาะมีกิจกรรมอันเป็นบุญเป็นกุศลติม่อนพระศรีสองเมืองนี่ทุกกิจกรรมที่เราทำกันมาตั้งแต่เริ่มในการก่อร่างสร้างแปลงตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีก็จะมีการถ่ายทอดมาโดยตลอดก็อาศัยที่ต่างสถานีวิทยุต่างๆครูบาอาจารย์แล้วก็ต่างพี่น้องดีเจได้ช่วยกันควบคุมดูแลรายการออกอากาศไปให้กับสถาญาติโยมแต่ละที่ละแห่งได้รับฟังวันนี้ก็คงรับฟังกันครอบคลุมไปหลายที่หลายแห่งเนาะพี่น้องต่างเมืองน่านพี่น้องต่างพะเยาพี่น้องต่างลำปางพี่น้องต่างเชียงรายโดยเฉพาะเวียงป่าเป้าแม่สวยเนาะที่ใกล้ชิดติดเคียงกันนี่วันนี้ก็คงจะมาร่วมกิจกรรมกันนักพี่น้องตังวังเหนือเนอะเอิญไปหาแม่บัวรวยแม่ก็จะเดินทางมาเนาะพี่น้องตังวังเหนือพี่น้องตังดอยสะเก็ดอยู่ใกล้ชิดติดเคียงกัน
พี่น้องสันกำแพงสันทรายเชียงใหม่หลายตีหลายแห่งพี่น้องเมืองฝั่งชัยประการเมืองฝั่งวันก่อนบอกว่ามา3 กันบัดเดี๋ยวนี้แต่คืนนี้เช็คพอมี4วันนี้มาจริงๆแล้วอาจจะเป็น5 ลำรถก็ได้เอาเปิ่นติวน้ำมาหันเนอะ เอามาตานก่อนดีแม่เอามาเลยศรัทธาญาติโยมทยอยกันมาแล้วอันนี้รถจักรสีขาวนี่ลุกตั้งใดมาโอ้ลำปางกะโอ้ลำปางมาถึงแล้วอย่างว่าเร็วแต่ว่า4 โมงลงโอ้พี่น้องจากลำปางมาแล้วเนอะมารถตู้ก็ว่ามารถส่วนตัวรถตู้บรรทุกหอยจังเนาะบ้านไหนรถตู้บ้านไหนรถตู้ไหนรถตู้บ้านไหนหนองยางกะบ้านไหนบ้านหนองยางโอ้มากันหนึ่งกะโอ้สาธุอันนี้บาหานโทรไปบอกเลย ลักมาลูนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอครูบาอาจารย์เปิ้นฉันเข้าแล้วก่อนแม่เปิ้นฉันตานก่อนกะเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวรอพร้อมกันก่อนพร้อมกันก่อนโอ้ศรัทธาญาติโยมเดินทางมาจากลำปางบ้านหนองยางหนองยางกดที่4 มด 9 ฮะกะแล้วอีแม่อย่างแม่ชื่ออย่างแม่อุ้ยพัดแหละกูเตือจังโทรไปหาก่อนนี่แม่อุ้ยพัดบ่ได้โทรแม่อย่างก็จังโทรไปนะมูติบ่โทรนี่จังมาดีนะ วันนี้ดีแล้วเป็นบุญของอีแม่จะได้พบปะครูบาอาจารย์มานี้มดวันนี้นะถ่ายรูปเพื่อครบเนอะ โอ้ก็บอกแจ้งกันสักกรรมว่าหนองยางก็มารถตู้กันหนึ่งนะโอ้เดี๋ยวตานครูบาอาจารย์ก่อนล้อเพื่อนฉันเรียบร้อยอีแม่เดี๋ยวไปตานไปพบปะครูบาอาจารย์ตู้ลุงยองกับท่านพระครูอภิวัตรมาถึงแล้วครูบา40,000ตู้ลุงแดงเนาะอีแม่พักผ่อนก่อนไปกราบพระก่อนไปป้ากันไปกราบพระก่อนเนอะเอาละศรัทธาญาติโยมเริ่มทยอยมาแล้วเนาะวันนี้อาตมาก็คงจะไปตัวหน้างานไปตัวนี่นะหน้างานก็หมายความว่าครูบาอาจารย์ก็ดีญาติโยมตั้งหลายก็ดีที่เพิ่นเดินทางมาแล้วอีแม่ไหว้พระก่อนไหว้พระเจ้า42 เมืองทางบนก่อนก็เดี๋ยวก่อยตานไหว้พระทางบนอีแม่ขึ้นไปได้เลยไหว้พระกราบพระเห็นเนอะตอนนี้บ่มีคนนักจะถ่ายรูปก็ถ่ายเนอะงามพระเจ้าเพิ่นพระเจ้า42 เมืองเป็นพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ประดิษฐานอยู่ม่อนพระ42 เมืองของเฮาที่นี่ศรัทธาญาติโยมก็ดีใจเนอะบัดเดี๋ยวนี้พี่น้องลำปางบ้านไก่เหลือเปิ้นมาถึงก่อนเปิ้นแล้วศรัทธาพี่น้องเมืองฝั่งกำลังทยอยมาอันนี้เปิ้นฟังตังสถานีวิทยุที่เฮาถามจื่อเปิ้นตะกี้เพราะว่าอยากจะฮู้ว่าเป็นไผมีหลายคนกับที่บ้านต้นยางกะบ้านอย่างก็หนองยางที่เปิ้นฟังรายการอีพ่อจะไปไหนโอ้อย่าพังปิกแล้วว่ะเบิดก่อยมาให้ใหม่สาธุเนอปอเนอปอหลวงมาตานกว่าเข้าตัวแล้วก็ตอนนี้จะปิกก่อนไปทำการทำงานไปมีธุระอยู่เนอะท่านพระอาจารย์อรุณชุติปัญโยมาก่อนนี้นะมาสการพระคุณเจ้าทั้งหลายว่ะที่ทำหน้าที่เผยแผ่อันนี้จะมากับบมามหุอาจารย์อรุณชุติปัญโยเนอะคงจะได้ปะกันอยู่เนาะวันนี้นะศรัทธาญาติโยมเปิ้นทยอยมากันแล้วแม่ช่วยพ่อเจิมเนอะอันใดที่มันจะช่วยกันเพี้ยวกันพัดจะได้โอ้มีเมียงเนาะเมียงนี่ต้องตุ้ลุงยองเนอะ ของกู้กันครับเปิ้นวันนี้เนาะอย่างที่ศรัทธาญาติโยมได้ฟังตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ตี 5 6 โมงมาแล้วเนาะก็รายละเอียดอะไรยังต่างๆครูบาอาจารย์ตั้งแต่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงยองตุลุงแดงได้ชี้แจงบอกกล่าวกับศรัทธาญาติโยมไปว่าวันนี้กิจกรรมที่เราจะทำกันก็คือการรดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์เครือข่ายคลื่นสีขาวซึ่งก็มีพระมหาเถระหลายรูปหลายองค์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางก็มาเนอะศรัทธาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าดอยสะเก็ดหลวงปู่
พระครูปฏิภาณธรรมทินตุลุงตุอาวต่างๆครูบาอาจารย์ท่านพระครูที่เปิ่นจัดรายการอยู่ตังสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวในช่วงเข้าพรรษาก็มีเทศกำเมืองเนาะวันหนึ่งศรัทธาบ่ได้ไปวัดบอกก่อนไปวัดไปว่าฟังเทศผูก2ผูกหรือบางตีบางวัดก็ผูกเดียวเนาะแต่ช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาเกือบทุกวันจะมีครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวที่เปิ่นมีกำหู้ในการเทศกำเมืองมีน้ำเนียงเสียงปากทำนองธรรมเปิ่นไพเราะเพราะพริ้งครูบาอาจารย์ก็กราบนิมนต์คือมาเทศทุกวันเพื่อฉลองศรัทธาศรัทธาญาติโยมบางครั้งบางทีไปวัดไปวาบ่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นคนเฒ่าติดไปไหนบ่ได้บ่ติดเตียงก็ติดบ้านติดจองศรัทธาบ่สามารถจะไปที่ไหนได้โดยเฉพาะไปวัดไปวาแล้วสถานการณ์ปีที่ผ่านมาศรัทธาอีป่ออีแม่ก็คงจะหู้กันอยู่ประสบกันอยู่ก็คือไปวัดลำบากเพราะว่าโควิด-19มันระบาดมันรบกวนเขาจะไปวัดไปว่าลูกหลานก็ห้ามอีแม่ไปนะตัวอายุนักแล้วถ้าไปติดโควิดมาจะเนี้ยจะได้ก็ทำให้คนเฒ่าคนแก่บอกกล้าไปวัดไปวาเนาะก็เลยจำเป็นอยู่ติบ้านติจองก็ง่อมหาวัดก็บังเอิญเป็นความโชคดีบ่ใช่บังเอิญเป็นความตั้งใจของครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวโดยเฉพาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและคณะบริหารเครือข่ายคลื่นสีขาวก็มาปรึกษาหารือกันว่าศรัทธาญาติโยมเปิ่นค่อยฟังธรรมพื้นเมืองเวลาเข้าวัดสาอย่างต่างๆมีธรรมหนีย้ายธรรมเป็นเรื่องธรรมเป็นปั๊บเป็นผูกเนี่ยเป็นธรรมพื้นเมืองเป็นเรื่องศรัทธาญาติโยมเปิ่นเคยฟังเวลาไปทำบุญที่วัดในวันพระวันศีลเขาควรที่จะเอามาให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังถึงบ้านถึงจองก็เลยนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่เปิ่นตรีดเก่งเปิ่นมีน้ำเนียงเสียงธรรมที่ไพเราะเพราะพริ้งได้มาเทศเนาะออกรายการผ่านตั้งรายการศรัทธาญาติโยมก็เลยทำให้อีป่ออีแม่ตั้งหลายได้ฟังรายการธรรมะพี่น้องตั้งใดมาแล้วมาแหมหนึ่งลำแล้วกาลูกไหนมาอีแม่ดูพะเยามาแล้วนะ ศรัทธาญาติโยมอันน้ำเดียวก็ถวายก่อนเองไหมเอาถวายเดียวกันเนอะรอครูบาอาจารย์เปิ่นฉันเข้าเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนถวายเป็นอย่างเนาะพี่น้องพะเยามากี่ละกันรถตู้3กันรถตู้นะดีแล้ววันนี้เอาวิทยุไปตัวเนอะ 4รถตู้ครูบาอาจารย์ได้รับรู้รับทราบเนอะพี่น้องพะเยาอันนี้ตนที่นี่ชื่ออย่างไผฮู้จักของพระมหาสมชาติเนอะมหาสมชาติอีป่ออีแม่ ศรัทธาเป็นว่าอีป่ออีแม่ฮู้แล้วเป็นไผว่าสาธุคนพะเยามา4ลำรถตู้ดีใจขนาดนักอีแม่เฮ้ยบาหันกันกำเตือพี่น้องพะเยาว่าเปิ่นฟังกันแต่ก็จ้าอีนะเป็นว่ามา4รถตู้พี่น้องลำปางมาวันนี้จะ3รถตู้เนอะลำปางก้านเปิ่นว่าเว้ยก้านพะเยาแล้วก็ถ้าบวกรถเก่งก็ถ้าจะได้อยู่เจ้าเอแม่อันนี้ลักมาบอกเฮานี่พี่น้องบ้านหนองยางเนาะแม่เนาะหนองยางบัดจวนหมู่อัน4หมด9มาตุยใกล้กันท่านดีใจอีแม่บัวพัดเนาะบ้านหนองยางเนอะดีใจพี่น้องเมืองลำปางบอกก่อนบอกค่อยได้พบได้ปะกับเครือข่ายครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวเพราะบ่ได้มาร่วมงานกันบัดเดี๋ยวนี้เริ่มมากันแล้วเนอะมากันละวะดำหัววันนี้จะได้หันครูบาอาจารย์ได้มากราบไหว้สาเปิ้นกระวะดำหัวทุกรูปทุกองค์แล้ว
อีป่ออีแม่จากพะเยามาสี่กันรถเดี๋ยวขอพอหน้าคุยๆกันเหรอ ถ้าพร้อมแล้วถ่ายรูปด้วยกันก็นะพี่น้องพะเยานะสี่กันรถถ่ายรูปกับครูบาอาจารย์จิมตอนเจ้านี่แหละใครมาก่อนจกดีเนอะเดี๋ยวก็จะได้ปะตุลุงยองท่านพระครูอภิวัตรตุลุงแดงตุลุงดอยสถาอีป่ออีแม่จะได้พบปะกันอีแม่ถ้าจะนี้ก็ปักพระป่าด้วยกับปักซองด้วยก็ได้เนอะเอาใส่ซองก็ได้ปักใส่ต้นก็ได้ต้นพระป่านี้จะเป็นต้นรวมเนอะอีแม่เนอะรวมที่เขาดำหัวครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์บะบึดเปิ่นจะมีคณะกรรมการเปิ่นดูแลฮือเปิ่นจะดูแลฮือกับครูบาอาจารย์ไล่กันตามลำดับไปอันนี้พี่น้องตั้งพะเยามันก็โอ้คนพะเยาพอจะเนอะถ้าคนงามๆเหม็นมด เดี๋ยวคนลำปางจะน้อยใจลำปางมันบอกงามก็ตุลุงบอกเฮือเขากลับลำปางเห็นไหมกันก็งามจิตงามใจเหมือนกันหมดอันนะอีแม่ตั้งหลายก็เดี๋ยวมาถึงแล้วนะกินข้าวต้มตุลุงแดงตุลุงแดงปั่นปอนเพื่อไปน้องลำปางเหี่ยกำตุลุงเปิ่นจัดตานเหี่ยกันใครที่เอาของมาตานมาหาตุลุงแดงนี่ปอนนักสถาปอนนักเสียงดังฟังชัดปอนนักปอนแห่งคาถานักเนอะสถาญาติโยมฮับปอนเดี๋ยวจะฮับปอนตุลุงเขาเปิ้นสถาพี่น้องอันนี้พี่น้องบ้านหนองยางเนอะพี่น้องหนองยางมาฮับปอนก่อนมาฮับปอนเปิ้นเอาข้าวน้ำโภชนาอาหารน้ำดื่มมาตยมาถวายพี่น้องหนองยางมาลำรถตู้อยู่ที่ไหนมาฮับปอนเนอพี่น้องหนองยางตุลุงเอาหันอันบินไปทั้งปุ่นก็ได้เนาะอันนี้มันหอนเนาะเดี๋ยวตุลุงเนาะรอกำมันจะหอนใส่กันขอเก้าอี้นะศรัทธาญาติโยมมาสลนแล้วเนออีปออีแม่ใจเย็นๆพี่น้องพะเยาตัวมานักสี่กันรถก่อนนะ วันนี้วันค่ำนะตุลุงปั่นปอนรวดนี่อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณีโชติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติสามิบัดนี้หมายมีเจ้ามุลสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายได้ปากันสนุงโคงขวายตกแต่งห้างตำดายังมีทุปปะบุภาลาจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนขีดานะปัจจัยไตญวัตถุตานมัทะปนาถวายเป็นตานกรรมกรรมภาธนาของท่านทั้งหลายมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุหือปันอุดมสมสละบุธิจุเนียงจุประการบ่เต้าแต่นั่นหมายมีนายสุภชิตวงผมสายนางนภาวงผมสายเด็กชายนัทพัฒน์วงผมสายบ้านหนองยางจังหวัดลำปางและพี่น้องศรัทธาบ้านหนองยางจังหวัดลำปางจุภูจุคนได้ปากันสนุงคงควายตกแต่งห้างตำดาเครื่องวิเศษนาตานทั้งหลายมวลผูงนี้มาทะปันนาถวายเป็นตานกัมจูโจตกะศาสนาวาสันนิเตที่ดีเจโตปณิธาท่านทั้งหลายกึดใจโดยประการฉันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุหือปันอุดมสมสละบุธิจุเนียงจุภการนั้นจุงจักมีเตียงเต้ดีสุขีกายุโกอายุวันโนสุขังปะลางก็เดียวกินข้าวตัวกันนี่เนอะข้าวต้มมีดังปุ้นเจิญเนอะคนถ้วยกินเสร็จแล้วก็ช่วยบริหารถ้วยคือกรรมตีล่างถ้วยมีตั้งหลัง เพราะมันมีศรัทธาเนาะบนนี่นิมนต์นะครับขอบคุณตุลุงเนอะเต็มใจปอนเพิ่นนะปอนเพิ่นนักปอนเพิ่นแน่นพี่น้องพะเยาก็จะรู้ปอนตุลุงเห็นมั้ยกะ พี่น้องพะเยามาสี่กันรถตู้ศรัทธาญาติโยมวันนี้ครูบาอาจารย์ก็จะได้พบได้ปะแฟนรายการที่เปิดฟังรายการธรรมะจากต่างเมืองพะเยาเนาะพี่น้องพะเยาอำเภอพานอำเภอจุนหลายอำเภอเนาะอำเภอดอกคำใต้อันนี้เปิดอำเภอใดบอกว่าพะเยานี่นะไอ้ยังอีแม่
หอมอย่างอีแม่ปักต้นพระป่าเลยเนาะปักใส่ต้นพระป่าให้เลยถ้าอีแม่จะหอมนะเจ้าฮะอำเภอเมียงอำเภอเมียงโอ้หมู่บ้านตอม4 กันนี่นะโอ้5 กันดูโอ้พี่น้องบ้านตอมมีการมีงานจะไปลืมเนอะตอมกลางตอมดงพะเยาโอ้ศรัทธาพี่น้องกรรมนี้มีการมีงานก็ขอให้มาถึงมาเติงครูบาอาจารย์แจ้งบอกเปิ้นเนอะรายการของอาตมามีศรัทธาญาติโยมจากตังพะเยาเปิ้นก็โทรมาอยู่สาธุอีแม่ก็ประชาสัมพันธ์เนอะกดมาถึงบัดใดเนาะบัดตันเปิ้นมันอันท่าสายติครูบาอาจารย์เปิ้นจัดมันมีคนโทรมานักอีแม่มันก็บ่ค่อยติดก็มีติดแล้วเปิ้นฮับบัดตันก็มีเนอะอีแม่ไปติดตู้ลุงครูบาอาจารย์ทั้งปุ่นเนอะเฮาสวะไหมบ่ได้ ไปปั่นป้อนที่ครูบาอาจารย์เปิ้นจะได้ไทยได้ถามตัวไปทั้งปุ่นเลยไปที่ครูบาอาจารย์เปิ้นอยู่ตังตีอันเต้นสีน้ำเงินเนอะแม่เนอะสาธุสาธุมีโต๊ะมีอย่างวางอยู่หั่นแม่เรือนแก้วสายทองเนาะอันนี้ฝากมารดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ที่ม่อนสี2 เมืองแม่เหลี่ยมท้าหลีร่วมมาแหม100 บาทแล้วก็แม่บัวลอยคำสามารถบันดอนไฟแม่ทะลำปางร่วมบุญดำหัวครูบาอาจารย์ม่อนสี2 เมืองแม่ล่าใจแก้วแดงแม่ดาใจแก้วแดงแม่บุญก็ร่วมบุญมาติพระสีดำหัวครูบาอาจารย์เนาะแม่ศิลมังคละบ้านห้อง5ก็ดำหัวครูบาอาจารย์แม่บัวคำเทพศิริร่วมบุญดำหัวครูบาอาจารย์แม่ย้ายหม่อมคุณศรีร่วมบุญดำหัวครูบาอาจารย์แม่มณีสมบุญบันหอยหีร่วมบุญดำหัวครูบาอาจารย์โยมแม่ปราณีชัยวงศ์ฝากดำหัวครูบาอาจารย์แม่เมยใจแก้วแดงฝากร่วมบุญดำหัวครูบาอาจารย์แม่ยายเพนวัดพระแก้วดวนเต่าสุชาดารามร่วมบุญมาเพื่อจะดำหัวครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อผู้ใหญ่จรัญบ้านผาแมวเนาะร่วมบุญมาดำหัวครูบาอาจารย์เนอศรัทธาญาติโยมอนุโมทนาบุญกับอีป่ออีแม่ตั้งลำปางอันนี้ลำปางเนาะพี่น้องตั้งใดมาแจ้งบอกข่าวจิมตะกี้พี่น้องลำปางบ้านหนองยางพี่น้องลำปางพี่น้องตั้งพะเยาเนาะมา5 กันรถโอ้พี่น้องศรัทธากัทยอยกันมาศรัทธาญาติโยมประเพณีรดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์เป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อพ่อแม่พี่น้องปิตามารดาผู้มีบุญคุณต่อเฮาและครูบาอาจารย์โดยเฉพาะศรัทธาญาติโยมดำหัวไผ่ครูบาอาจารย์กูลูกกูองค์เนาะอีแม่เอาใส่หีบให้เลยใส่หีบนี่เลยบ่พุทธเปิ้นจะเอาปั่นกันหมดอะ พะเยา บ่พุทธเปิ้นจะใส่รวมกันหมดเนอะศรัทธาพี่น้องเด้อเอาถ้าเขียนชื่อเสียงเรียงนามมาเขาก็แม่สีดาแล้ววลิตพะเยาเนาะบ้านอย่างก็บ้านสันต้นพึ่งพะเยาเนาะแสดงว่าต้นพึ่งเป็นนักเนาะสาธุสาธุเนออีแม่บุญรักษารวมบุญสถาที่อยากจะให้ประกาศตัวเนออนุโมทนาบุญโดยมาเอาซองที่ประชาสัมพันธ์นี่ประกาศก็มีนี่โอ้ดีกะเนาะรายการเปิดมีตึงวันก็จำเป็นฟังตึงวันเนาะกะนะโอ้บ่ฟังก็นอนวันรับโอ้แสดงว่าเป็นยาเสพติดแล้วนี่ กับบอกให้โทรมาหลังก็ได้บ่โทรนะกะได้นะไผ่อยากจะได้ซองเปล่าเนอะกับอันซองเปล่ากับปากกาอยู่นี่เนาะอีแม่ใส่ซองดำหัวเอาใส่ในนี้ก็ได้ถ้าอีแม่ต้องการให้ประกาศก็จะได้ประกาศให้อันแต่แม่ต้องเขียนก่อนทำประกาศก็ใส่หั่นก็ได้ปักตนก็ได้เหมือนกันปักเอาใส่เลยอีแม่เอาใส่เลยเอาใส่รวมบุญเป็นกันน้ำกับไฟของบ่อนสี2 เมืองก็ได้บนอีแม่เสียบบนหูอยู่บนได้อีแม่เอาเลย2 ฟรีเลยเจ้าอีแม่ปากกาก็มีเอาไปเขียนได้เลยเนอะเนาะก็ประเพณีปีใหม่เป็นประเพณีที่สำคัญของคนเหนือของคนล้านนา
แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีอีปอยอีแม่ตั้งหลายเฮามีครูบาอาจารย์มีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เป็นผู้นำตั้งจิตวิญญาณเนาะนำตางหือหมู่เฮาหือไปถูกไปดีเอาอันนี้เนาะฝากมาร่วมบุญ แม่ย้ายป้องเพิ่มการเนาะจากพะเยาบ้านต่อมดงก็อีแม่บ้านต่อมดงแล้วก็โยมแม่ยาพูดกินอาหารก็บ้านเดียวกันเนาะบ้านต่อมดงแล้วก็แม่นางติ่งวงอาจเรือนอุทิศไปหาปัวน้อยมาเพิ่มการบ้านหนองกระต่ายบ้านหนองกระต่ายแล้วก็แม่วันดีสืบเครืออุทิศไปหาปัวน้อยโตแม่ย่นสืบเครือเนาะอนุโมทนาบุญให้ท่านเจ้าที่กล่าวนามไปแล้วนั้นมีความสุขความเจริญพยาธิอาพาธให้หอมให้หายให้กากาดแก้วออกจากตัวของท่านวันนี้เฮาได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อครูบาอาจารย์เนาะที่เฮาได้ฟังน้ำฟังธรรมเจริญปอนอีแม่นายชูนายสีมูลนางน้อยใจยังแม่ใจการพร้อมลูกหลานอุทิศไปหาแม่ยายตองกาเวทเนาะและปีนันทาปีเล็กเพิ่มการก็ได้มรณาจุติตายไปสู่ปรโลกไปนาลวดดำหัวครูบาอาจารย์ด้วยกันที่นี่เนอะอนุโมทนาบุญกับอีแม่ตั้งหลายเนาะวันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายพี่น้องลำปางพี่น้องลำปูนพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องพะเยาพี่น้องแป่น่านจะได้มาพบมาปะกันพี่น้องตั้งน่านก็ฟังกันนักบอกว่าวันนี้จะมากันหลายก็พี่น้องพะเยาเปิ่นบ่มมาห้ากันรถบอกไข่ลักมากันกินข้าวอีแม่ข้าวต้มอยู่ทั้งเพศนะบัดต้องอายเนอะข้าวต้มจ่วยกันพอตักเลยครูบาอาจารย์เปิ่นอันมอบหมายแล้วไผ่มาถึงบักกินข้าวกินน้ำก็เดี๋ยวจะหิวเนอะอีแม่ก็เดี๋ยวคนมานักรอพิธีอยู่เดี๋ยวเขาจะหิวมิอย่างก็ซอกกินกันเลยเนอะครูบาอาจารย์ฉันเรียบร้อยละมอบให้แม่ได้กินได้บริโภคได้ห่อมัดไว้ก็กินตีอันเต้นท่านแม่หนังสบายหนังสบายเจริญสาธุนางพัชราคำลือชัยนายจิรศักดิ์ทิพมูลนางเดียเด็กชายธีรศักดิ์ทิพมูลมาร่วมดำหัวครูบาอาจารย์เนาะสาธุเนอจากพะเยาก็โอ้ลำปางมากับอีแม่นะเขียนให้เขากันละลำปางประกาศมาจากลำปางโอ้ดีใจวันหน้าไปเอวหากันที่สุนทรมุนีพ่งกันอยู่ใกล้กันบ่ได้พี่น้องหนองยางลำปางเด้อพี่น้องหนองยางลำปางมาแล้วพี่น้องโถกหัวจ้างพี่น้องตังเมทะหัวเสือดอนไฟยังบ่มาถึงกำเตื้อสักกรรมก็คงจะถึงอันนี้เปิ่นออกตั้งแต่ตีอย่างอีแมตีซี่กะโอ้บ่รับบ่นอนกันกะฮะตายละเอาใส่นั่นแหละอีแม่นับมาครบแล้วอีเนาะโอ้อีแม่เดี๋ยวรอกรรมแม่ต้องรอพบกับท่านพระครูรอกรรมเนาะก็เดี๋ยวถ้าท่านพระครูเปิ่นเซตก่อนเนอะอีแม่ไปหาเปิ่นท่านเลยแม่ไปกินข้าวต้มก่อนบัดต้องเจ้าไปกินข้าวต้มก่อนเนอะเอาดำหัวเจ้าเอาสาธุเจ้าสาธุเนอะแม่แว่นแก้วลาลิตาเนาะบ้านหนองกะบ้านหนองยางหนองยางลำปางเนาะโอ้กูเตือจังฟังรายการที่เขาจัดก่อนบ่แลงไอ้บ้านหนองจ้าโอ้ไหนเจ้ซ่อนมาพอหน้ากำละมาพอหน้าเจ้ซ่อนกำละเจ้ซ่อนลำปางมาแล้วมาเพ่ก่อนคนเจ้ซ่อนคนเมืองปานน่ะเป็นนอกเจ้ซ่อนเมืองปานสาธุแม่คำนวณเนาะแล้วแม่อย่างมาแตนเอากินข้าวก่อนเดี๋ยวไก่ป้ากันเอาพี่น้องแก่ซ้อนคนบ้านเดียวกันเอาสาธุค
คนวันเดียวกันเนอะพี่น้องจะซ่อนมาแล้วอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมปีทั้งปีเขาฟังรายการธรรมะที่ครูบาอาจารย์เปิ่นจัดเนาะโทรไปหาเปิ่นพ่องกำลังใจกันตั้งโทรศัพท์แล้วก็บางครั้งบางทีเขาก็บอกเคยหู้เคยหันว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นเป็นจะใดครูบาอาจารย์รูปนี้หน้าตาเป็นจะใดบอกเคยหันกันกำเตือกก็มีอันนี้ก็เป็นโอกาสดีเป็นโชคดีของพี่น้องหมู่เฮาที่เปิ้นมีการกระวะดำหัวที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่มันอยู่บ่ปอไก่พี่น้องลำปางก็มาบ่ปอไก่พี่น้องตังเชียงใหม่ก็บ่ไก่พี่น้องตังเชียงไฮ้ก็บ่ไก่มันเป็นศูนย์กลางพอดีปีนี้ลำปางมานักมาหลายอาตมาในฐานะเป็นคนลำปางก็ดีใจเนอะดีใจแต่เพราะว่าเอาไปที่อื่นไปหันแต่คนบ้านอื่นบ่หันคนลำปางเลยอีนะก็ว่าคนลำปางก็ฟังรายการจัดนักจะใดบ่ค่อยหันหน้าหันตาแม่ใส่หันเลยในถังเนอะใครเอาน้ำข้าวมินสมปล่อยมาใส่ในถังหันเลยเนอะแม่สาธุแม่ฟังกุวันเนาะตานไปหาป่อยืนจันยานี่แม่ปังจันยาบันหอยลึกเนอะครับอ๋อครับอ๋อครับครับศรัทธาญาติโยมประกาศให้ได้รับทราบเนอะน้ำข้าวมินสมปล่อยเพื่อเอาใส่ตีตั้งหลุมให้เนอะตู้ลงทางดำตู้ลงประชาสัมพันธ์ละตั้งบนห้ามใส่ตั้งบนน้ำบาดาลใส่ตั้งบนน้ำบาดาลใส่ตั้งบนนั้นบะปื้ดจะเป็นน้ำยาเปิ่นจะได้เอาไปบ้านไปจองตัวเนอะศรัทธาญาติโยมศรัทธาญาติโยมก็รอจนเสร็จพิธีแล้วเนาะเปิ่นก็จะเปิดโอกาสให้ตักเอาน้ำยาไปบางพ่องเปิ่นนั้นเอาน้ำมนต์หรอไปลูบแข่งลูบขาว่าหายเจ็บหัวเข่าแห้งขาเจ็บหลังเจ็บเอวก็หายนะอาจารย์ว่าฉะนั้นตั้งบนขอติบาตน้ำมนต์ท่านขอเป็นน้ำสะอาดน้ำที่สามารถดื่มบริโภคได้เนอะห้ามเอาข้าวมินส้มปล่อยเอาน้ำส้มปล่อยไปใส่น้ำข้าวมินส้มปล่อยใส่ถังดำที่อยู่ตั้งหน้าเปิ่นโยงอันใดมงคลมาแล้วศรัทธาโยงใดมงคลลงมาตีน้ำข้าวมินส้มปล่อยแล้วตั้งบนก็ปั่นป่อนไปเนอะแม่สีดาแลวลิตเนาะอุทิศไปหาแม่อุ้ยแก้วเตชะปัญญาบ้านต่อมใต้นะอนุโมทนาบุญเนอะแม่เนอะแม่ยวงคำอ้อยบำรุงบ้านต่อมใต้ตานเอาไว้ไปหน้าขอบคุณครับอีป่อยอีแม่ทั้งหลายเนอะวันนี้มาจากหลายที่หลายแห่งหลังจากที่เฮาได้ฟังน้ำฟังธรรมจากครูบาอาจารย์หลายคนก็มีจิตเจตนาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะหู้อยากจะหันอยากจะพบจะปะกับครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีข่าวที่เปิดจัดรายการวิทยุกันอยากจะหันว่าตู้ลุงน้อยเป็นรูปเป็นองค์จะใดตู้ลุงแดงเป็นรูปเป็นองค์จะใดท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นรูปเป็นองค์จะใดท่านตู้ลุงยองก็ดีท่านอาจารย์มหาสมชาตินันทธรรมิโกก็ดีครูบาศรีหมื่นก็ดีท่านพระครูศรีสุเมธหลวงปู่หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางเป็นรูปเป็นองค์จะใดก็อยากจะหู้จะหันเนาะวันนี้ศรัทธาญาติโยมได้พบได้ปะได้หู้ได้หันได้กราบไหว้สักการะบูชาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์อย่างแน่นอนเนาะอันนี้ก็ดีใจเนอะในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในเครือข่ายคลื่นสีขาวที่ได้ร่วมการร่วมงานกันมาได้ร่วมเผยแผ่ในนามคลื่นสีขาวให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังน้ำฟังธรรมทุกค่ำทุกเจ้าได้มีส่วนร่วมกันที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องดังพะเยาบักเกยหันหน้าหันตากันกำเตือกก็ได้มาปะมาพบพี่น้องต่างลำปางพี่น้องปังบ้านหนองยางลำปางเปิ่นก็มาแล้วอันนี้อาตมาอยู่ที่ลำปางอยู่สุนทรมุนีใกล้บ้านหนองยางฮะนะก็ยังบักเกยได้พบได้ปะกับหมู่อีแม่เปิ่นกำเตือกวันนี้ได้พบได้ปะได้หู้ได้หันกันแล้วเนาะต่อไปก็คงจะไปมาหาสู่กัน
เวลามีกิจกรรมที่ครูบาอาจารย์เปิ่นทำที่ไหนก็จะได้แจ้งไปเฮออีแม่ตั้งบ้านหนองยางเปิ่นได้รับทราบว่าโอ้อีแม่เนอะอีแม่จะไปกันก็อีแม่มีรถก็เขาจะขอไปติดไปโดยหรือว่าเขามีรถจะไปอีแม่จะไปติดไปโดยก็บอกกันพี่น้องตังหนองยางก็มาวันนี้พี่น้องตังอำเภอแม่ทะก็มาเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็พี่น้องตังอำเภอเมืองลำปางมากันหลายกันรถมารถตู้ก็มีมารถเก๋งก็มีมารถตู้ก็เป็นทีมงานของแม่ย่าติงแม่ย่าศรีวันเนาะแล้วก็ป้าแก้วหมู่แม่เย็นเนาะจะมารถตู้หนึ่งกันแล้วก็มารถเก๋งนี่ก็คือโยมแม่วันนีกับคณะพร้อมกับโยมแม่วันดีโยมแม่อ้อยแม่น้อยท่าโทกแล้วก็ลูกบ่าวหลานบ่าวเปิ้นก็จะเดินทางมาหนึ่งกันรถเป็นกันรถเก๋งเนอะสถาญาติโยมพี่น้องแจ้ซ้อนพี่น้องแจ้ซ้อนคนบ้านเดียวกันกับอาตมาเป็นคนอำเภอเมืองปานอำเภอเมืองปานมีตำบลเมืองปานตำบลแจ้ซ้อนตำบลหัวเมืองพี่น้องแจ้ซ้อนของเฮานี่เปิ่นฟังวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวมาเมินแล้วสถาเมินก่อนที่อาตมาจะมาร่วมการร่วมงานครับโยมปีอรพินแนวจิตกำลังชมอยู่อีปีถ้าจะไปขายของที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอยู่เนาะวันนี้บ่ฮู้คงจะบ่ได้มาเนาะพี่น้องแจ้ซ้อนโยมแม่คำนวณโทรหาจะดีบ่มาชกรรม ว่าล่างโดนกักตัวอย่างกะ หลายคนสถานที่จะมานะโอ้อีแม่จะไปมีละท่าน2 ขีดอีวะนึกว่าน้ำหนักขึ้น2 ขีดแต่บัดใจเป็น2 ขีดโควิดไปเหี่ยสถานนั่นบ่ได้มาสกรรมเนาะแล้วแต่บุญวาสนาไผนะแต่พี่น้องหมู่เฮาที่มาได้นี่ก็เจ้าอีแม่สมปล่อยเอาใส่หันเลยแสดงว่าอีปล่อยอีแม่ทั้งหลายที่มาได้นี่มีบุญเนอะบ่ได้เจอ2 ขีดได้เปิ้นถ้าเจอก็บ่ต้องเอามาปั่นกันนะ เก็บไว้คนเดียวหัน เนื้อแม่สมหมายใจทอนจันทรบ้านต่อมพะเยาเนอะร่วมบุญกะวะดำหัวครูบาอาจารย์แม่สุขพงยศร่วมบุญกะวะดำหัวครูบาอาจารย์ประพัฒน์ภูเฟื่องบ้านต่อมไตพะเยาร่วมบุญกะวะครูบาอาจารย์แม่พองวงชัยบ้านต่อมไตวงชัยนี่นามสกุลนี่เมืองปานก็มีหลายเนอะอีปอยอีแม่จากพะเยาเนาะมาร่วมบุญเป็นกะวะดำหัวครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาญาติโยมไผ่ที่กำลังมาถึงนะหิวเข้ามาเลยเนอะเต็นท์สีน้ำเงินเนาะคนโทรบัตรตันสักเดือมีเบอร์โทรแล้วเนาะดีแล้วอิบดีเจ้าสาธุเนาะก็อาศัยวิทยุเป็นเพื่อนอีแม่ไปฟังอย่างอื่นก็เครียดบ่ได้ฟังธรรมะสาธุเจ้าวันนี้มีรางวัลนะไผ่อันวิทยุบัดดีเนอะอธิษฐานดีๆนะ ของให้ได้ของครูบา40,000นี้เนอะครูบา40,000อยู่นี่แม่ตุลุงยองอยู่แถวเนี้ยอีแม่ตุลุงติดใส่อันสีแดงเนี่ยกระจืดตุลุงแดงอีแม่ ตุลุงแดงเด็ดไปตะกี้เนาะตุลุงแดงนี่โอ้ศรัทธาญาติโยมเพิ่นเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจในการจัดสถานที่ในการทำพิธีอะไรอย่างต่างๆตีเนี่ยการเนี่ยงานกันอยู่นี่ก็อาศัยครูบาอาจารย์หมู่นี้เนาะช่วยกันเนาะโดยเฉพาะตุลุงแดงเนี่ยพันลงขาดกอดตุลุงแดงเนาะพิธีขาดกอดตุลุงแดงปู่อาจารย์ขาดกอดตุลุงแดง ได้หลายอย่างอีปอขันยังขันที่ไปถามตุลุงแดงนี่หูเหลืองเลยโอ้เจอซ่อนเนาะดีนะ อีปอยังก็ดิปนให้ฝนโทรหาอยู่สาธุปนให้ฝนเจอซ่อนเนอะนี่คนขับรถนะเอามาเปลี่ยนกันก็ได้มาดีกะอันดีละเนาะป้าพี่น้องเจอซ่อนเขามาดีกะชุดนี้เนาะดีก็กลุ่มรุมเร้ากันไว้ดีละอันน่ะกะถ้าเขาอยู่เมืองปานเขาก็จะมัดตัวกะ
อันนี้ไปอยู่ในเวียงเหี่ยบ่ได้มาด้วยกันสักคำเนาะน่ากะดีละวันหลังมีการมีงานตังลำปางวันนาโอกาสก่อนจะมีญาติลำปางกันอยู่ครูบาอาจารย์จะไปญาติตังพูดเนาะก็ไปแอลหาการขอบคุณเนอะคนขับรถบริการพี่น้องตังเจ็ดซ่อนอันนี้เปิ่นวันนั้นก็ไปเมืองฝางนะสถาญาติโยมนี่มูนี่ใจถึงเนอะใจซ่อนทีมนี่นะใจถึงขนาดไปแฝงเมืองฝางบุ่นนะไปกะละวะดำหัวไปวันนั้นเปิ่นขึ้นธาตุเนาะที่เมืองฝางน้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมก็ปาทีมงานเปิ่นไปก็อาศัยคนขับรถของอันจะซ่อนนี่เปิ่นเป็นอันนำเที่ยวสถานแล้วก็โอ้ใจเย็นไปครับคิดครับคุยตังเทศบาลก็ดีตังอบตก็ดีใจบริการของเปิ่นคนขับรถคนนี้ใจเย็นใจถึงปึ่งได้เล็กๆน้อยๆบอกว่ากันเนาะแถมเยอะไปหมดอันนี้ก็เป็นติดอกติดใจของพี่น้องนักศิลป์นักบุญตังจะซ่อนไปไหนก็จะเอารถกันนี้เนาะก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับเจ้าของรถโดยบางครั้งบางทีมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะศรัทธาญาติโยมคนขับรถก็จะต้องมีคนก็ต้องมีอาชีพเนาะในการรับจ้างพาคนไปแอวพาคนไปเที่ยวพาคนไปทำบุญโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่เปิ่นจะไปทำบุญที่ไหนเนี่ยโอ้ถ้าคนขับรถนี่เป็นคนใจดีเป็นคนใจถึงเป็นคนปึ่งได้อีแม่ไข่ไปแต่นั่นได้ก็จ้าอีนะบางครั้งมันนอกเส้นทางแต่ว่ามันก็พอจะส่งเปิ่นได้เปิ่นก็ไปก็เลยเป็นที่ถูกใจโอ้เปิ่นฝากมาแหละอันนี้ถวายเนาะแม่น้องกะแม่น้องปางิ้วโอ้อนุโมแม่จันปางิ้วเนาะแม่จันปางิ้วเนอะเปิ่นฝากถวายมาเป็นการน้ำกาไฟขออนุโมทนาบุญกับแม่จันแม่น้องเนอะอนุโมทนาบุญตั้นหลายๆเนาะมาร่วมด้วยช่วยกันดูแลครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวเอานั้นใส่เลยตุลุงเรียบร้อยละเรียบร้อยละเนาะก็สำคัญนะคนขับรถเนาะคนขับรถตู้ถ้าคนขับรถเปิ้นฟังคลื่นสีขาวตัวก็ดีเนอะมีการมีงานที่ไหนเป็นคนประสานงานไปเลยอันอีแม่เปิ้นมีการมีงานที่หั่นจะปากันไปก็หมู่เฮาอีน่ะสำคัญเหมือนกันนะก็ต้องหางานให้ตัวเก่าตัวถ้าอีแม่ไปเขาก็ไปนะ5 คนขึ้นไป10 คนขึ้นไปราคาต่อใดบอกให้เปิ้นเก็บกันคนกี่บาทบอกให้เปิ้นอันนี้มันก็จะเป็นการได้ทำบุญอีกอย่างหนึ่งเอาเลยไอ้ปอดซองเอาเลยมีแหมอยู่เดี๋ยวเอามาเหอะเอาไปเนาะก็อาศัยกันเนอะเปิ่งปลาอาศัยกันน้ำเปิ่งเรือเสือเปิ่งปลาอีแม่ประกาศนี้มีประกาศนี้ด้ามหนึ่งเนี่ยลายนี้น้ำเปิ่งเรือเสือเปิ่งปลาศรัทธาญาติโยมอีปอดจะเอา2กันเอานี่เอาอ้ำใจมีเมียงเนี่ยปอกินเมียงเรียบร้อยเนาะขอบคุณเนอะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าศรัทธาญาติโยมคนขับรถตู้ก็อาศัยนักท่องเที่ยวคนจ้างเนาะถ้าบ่มีคนจ้างก็จอดไว้บ่ได้คนขับรถตู้ก็ต้องแสวงหาเหมือนกันนะคนกลุ่มนี้เปิ้นชอบไปแอวที่ไหนเปิ้นไปสถานที่ท่องเที่ยวกะเปิ้นชอบทำบุญกะเปิ้นชอบทำบุญเขาก็เสาะหาว่าอันวัดวาอารามที่ไหนที่เปิ้นตั้งอกตั้งใจทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญเขาปากันไปแอวบอกก็จวนเปิ้นโดยเฉพาะในเครือข่ายคลื่นสีขาวศรัทธาครูบาอาจารย์เปิ้นอยู่กันคนละตีละแห่งอยู่เชียงใหม่อยู่ลำปางอยู่ลำปูนอยู่แปะอยู่น่านอยู่พะเยาอยู่เชียงรายเปิ้นก็มีกิจกรรมกันต่อเนื่องเหมือนกันตะกี้ตุลุงแดงเปิ้นก็ว่าของเปิ้นก็มีนะตุลุงเปิ้นก็อุปถัมภ์รพสตของเปิ้นรพสตอย่างตุลุงบ้านแม่ใครกะปังไฮเนาะตุลุงเปิ้นอันเป็นเจ้าภาพดูแลเขาเนาะอันมีเตียงผู้ป่วยมีสปะสเปดสถามีแผ่วพัดลมไปตบแต่งสถานที่ไปทำให้มันเป็นรพสตติสะดวกสบายสัปยะเหมาะแก่การรักษาคนเจ็บคนป่วยตุลุงเปิ้นก็ไปอุปถากดูแลเปิ้นจะมีการมีงาน 2-3 วันเนี่ยก็นี่วันที่ต่อใดตุลุงวันที่26ไกลๆแล้วนี่ไผจะหอมไปรวมเป็นเจ้าภาพเนอะตุลุงเปิ้นจะทำบุญเฉลิมฉลองห้องฉุกเฉิน
รพสตปังไห้ใกล้ๆเนี่ยตุลุงแดงเปิ้นเป็นเจ้าภาพเก้าดูแลเขาอยู่สถาอยากจะให้หอมตุลุงแดงเนอะก็มาแจ้งติกองอำนวยการเลยว่าไปหาติดตุลุงท่านใดมาเอาซองที่นี่ได้เนอะวันนี้สถาญาติโยมนับว่าเป็นโอกาสอันดีงามโอกาสที่จะกล่าวว่าดำหัวครูบาอาจารย์ในคราวเดียว30-40 รูป40 องค์นั้นหายากเนอะแต่ละตนแต่ละองค์เปิ่นก็มีภารกิจศาสนกิจของเปิ่นหลายท่านหลายองค์เป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการบอกค่อยมีเวลาแต่ว่าวันนี้มีก็อู้จากันแล้วนัดหมายกันแล้วว่ามาพบมาปะกันที่นี่เนอะศรัทธาญาติโยมเปิ่นอยากจะมากราบว่าดำหัวครูบาอาจารย์พร้อมกันเปิ่นอยากหู้อยากหันว่ารูปใดองค์ใดเป็นหลวงปู่พระครูสุจิตานุรักษ์รูปใดองค์ใดเป็นท่านพระครูสุเมธรูปใดองค์ใดเป็นพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงดอยตุลุงยองท่านอาจารย์มหาสมชาตินันทธรรมิโกติดเตดดีๆนั่นรูปใดตนใดวันนี้ก็จะได้พบได้ปะได้หันและก็ได้สักการวะดำหัวกันคุบเควทุกตนทุกองค์ศรัทธาญาติโยมในฐานะที่เปิ่นเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ยังส่วนขยันคนควายในการศึกษาหาคำหูศึกษาน้ำศึกษาธรรมปฏิบัติตนปฏิบัติตัวตลอดถึงสงเคราะห์ศรัทธาญาติโยมพัฒนาวัดวาอารามมีปุญญาปารมีได้มาเผยแผ่ในเครือข่ายคลื่นสีขาวมาเทศมาแสดงธรรมให้ฟังเป็นธรรมบรรยายก็มีเป็นพระธรรมเทศนาแบบพื้นเมืองก็มีเป็นกำไทยก็มีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาก็ได้รับความรู้ได้อิ่มเอมในอรรถรสของน้ำของธรรมเนาะโยมปี่อรพินแนวจิตขอกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปวันนี้สักเก่าดำหัวครูบาอาจารย์กระวะดำหัวครูบาอาจารย์ขอให้พระอาจารย์ทุกรูปทุกองค์มีธาตุขันธ์แข็งแรงทุกรูปอยากจะไปร่วมส่งจิตส่งใจไปน้อมกราบทุกรูปทุกองค์เนอกราบสาธุสาธุนะโยมปี่อรพินแนวจิตจากแก่ซ้อนเนอะโยมปี่มาบ่ได้โยมน้องต้อยก็มาบ่ได้โดนกักบริเวณอยู่ที่บ้านเนาะ มาบ่ได้สักกรรมวันนี้ครูบาอาจารย์ตอนนี้ก็ทยอยกันมาแล้วแต่ว่าศรัทธามาถึงก่อนเนอะศรัทธาพี่น้องจากพะเยามา5กันรถตู้ศรัทธาวันนี้ได้หันกันเต็มที่แล้วพะเยาหันแล้วยังพี่น้องพะเยาปะตุลุงยองแล้วยังตุลุงยองกำลังเดินมาเนี่ยไกลๆเนี่ยเนี่ยตุลุงยองติศรัทธาฟังตั้งแต่บ่เจ้านี่นะห้องศรัทธาตื่นบ่เจ้าเนี่ยตุลุงยองตอนนี้เนอะตุลุงยองตุลุงชัยวัดนะแล้วก็เปิ่นห้องตัวเองว่าตุลุงยองศรัทธาก็เลยหู้จักว่าตุลุงยองเนอะตุลุงเปิ่นใจดีศรัทธาแล้วก็เปิ่นขยันตื่นเจ้าอีตุลุงเขียนให้เปิ่นตุลุงเขียนให้ตุลุงเขียนเขากำไว้อยู่เขาเขียนไปได้ตุลุงยองตอนนี้แม่พอเหียตุลุงยองเปิ่นมักเมียงนะแม่ ตุลุงยองเปิ่นอุได้2 ภาษาเปิ่นเก่งนะภาษาอังกฤษก็ได้บางคำเนี่ยสวัสดีโอเคอีได้ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษายองภาษาเมียงตุลุงยองเนาะท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์วัดพระธาตุดอยน้อยศรัทธาญาติโยมอยากจะสนทนากับครูบาอาจารย์เพื่อนก็ได้เนอะศรัทธาแม่สมยอดอ้อยบ้านนายถนอมเทียนธรรมตานไปหานายถนอมเทียนธรรมเนอะร่วมกะละวะร่วมบุญในครั้งนี้เนาะปุจจากุลครูบาอาจารย์กระวะดำหัวครูบาอาจารย์ตีม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาที่นี่อนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะวันนี้ครูบาอาจารย์จัดรายการนั่งอยู่ในห้องส่งคนเดียวศรัทธากับศรัทธาญาติโยมผ่านออกอากาศออกไป
นั่งอยู่คนเดียวตุลุงยองนี่ตื่นตั้งแต่ตี 2มาเตรียมตัวตี 2ตี 3จัดรายการถึงตี 4ตี 5ศรัทธาลองกึดพอเตอะโอ้ใจความมานะภาคเพียรสักแค่ไหนถ้าบ่มีความอดความทนบ่มีความมานะภาคเพียรบ่มีความชอบความหุ่มแต่ว่าถ้าบ่กึดถึงศรัทธาญาติโยมก็คงจะบ่อดสละลุกมาเตกมาแสดงธรรมให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังได้แต่เพราะเปิ้นหันประโยชน์ในการที่จะได้อูจากับศรัทธาญาติโยมจะได้นำพระธรรมเทศนามาเผยมาแผ่ให้กับศรัทธาญาติโยมเนาะเปิ้นก็เลยเสียสละเวลาของตัวเก่าแทนที่จะพักรับสบายลุกขึ้นมาเป็นเปื่อนคนนอนบ่รับตั้งหลายคนเฒ่าคนแก่ส่วนใหญ่จะนอนบ่รับศรัทธาส่วนใหญ่จะนอนบ่รับหันแล้วก็เดี๋ยวตุลุงจะต่อจากอาตมานี่เนอะศรัทธาตุลุงยองเปิ้นก็จะมาอู้ต่อจากอาตมานี่ตุลุงตอนนี้7:59 นาทีต่อจากนี้ก็จะเป็นตุลุงเนอะตุลุงยองตุลุงดอยล่ะตุลุงดอยยังมาหลวงปู่ยังมาก็เตือนแม่รอกรรมเนอะเดี๋ยวถ้าเปิดมาเขาจะบอกเฮ้หลวงปู่ดอยเจ้าก็ดำด้วยกันเนี่ยกะอันนี้จะพิเศษก็เปิดพิเศษเดี๋ยวจะบอกเปิด พิเศษได้มีปัญหาเอาน้ำมนต์เปิดติ๊กต้องต้องใจให้เปิดห้องเปิดจะได้มีกำลังใจนะหลวงปู่เปิ่นไปโจ้ยคนขับคิดขับคอยบ่เดียวเปิ่นจะไปแปลงวัดที่อันวัดแสนนี่แม่หลวงปู่ที่เปิ่นถมดินไปถ่ายแล้วเนี่ยวันที่6ที่7ที่8นี่เปิ่นจะอันวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนศาลาปฏิบัติธรรมวัดแสนต่อเป็นวัดใหม่เปิ่นถมดินถ่ายแล้วนี่ของเปิ่นจอมพอนะกะมีงานไปถ่ายแล้วนี่รู้วัดพระธาตุจอมพอมีงานฉลองอุโบสถไปถ่ายแล้วเนี่ยเขาก็อู้ออกอาการอีแมมได้ฟังก็เดี๋ยววันหลังเอาเบอร์โทรให้กันจิมเขาจะโทรไปหาเอาบัตรโทรหาเขาน่ะอีแมมบัตรโทรหาพ่องเหรียญใครที่จ้องเหรียญมีใบมาให้อาจารย์เขา4-5เหรียญก่อนใครที่จ้องเหรียญก็ว่าบัตรจ้องได้ก่อนเหรียญ42เมืองมั้งอาจารย์ตีบะจ้องเปิ่นจะมาเราเบิดเนาะเอาตีจ้องก่อนเอาตีจ้องก่อนเอาตีจ้องก่อนเด้อศรัทธาญาติโยมตีเปิ่นจ้องเหรียญไว้มันจะขาดตีเปิ่นนั้นตีเปิ่นจ้องแล้วกันเปิ่นจะได้บอกว่าไผที่จ้องเหรียญแล้วบ่ได้มาเอากำเตือตุลุงยองล่ะก็เดี๋ยวก็มานั่งอู้เนี่ยแม่ก็เดี๋ยวตุลุงจะมาแทนอาตมานี่เอาละเวลาของอาตมาเนาะได้เวลาถึง8 นาฬิกาต่อจากนี้ศรัทธาญาติโยมจะได้พบปะกับตุลุงปีไอเก้า อาจารย์ของอาตมานะตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นักขเสโนจะได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมตุลุงเปิ้นฮู้จักคนนักศรัทธาตุลุงเปิ้นฮู้จักคนนักเดี๋ยวพี่น้องตั้งเมืองฝางพี่น้องตั้งเชียงใหม่จะทยอยมาตอนนี้ก็ขอเพื่อได้พบปะกับครูบาอาจารย์ของอาตมาครูบา40,000เนอะเพื่อนจะได้แจ้งเรื่องเหรียญได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมโดยพี่น้องพะเยาฟังรายการของครูบาตลอดเหมือนกันเนอะครูบาก็ขอมอบไม้ถวายเวลาให้กับครูบา40,000ครูบาอาจารย์อาตมาภาพช่วงนี้ก็ขอพักของตัวเก่าไปก่อนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังเนอะพบกับครูบา40,000ศรัทธาญาติโยมก็ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแด่ศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายเจ้านี้ก็เป็นเจ้าที่สดใสอากาศเย็นสบายเพราะว่าตะวานี่ก็ฝนพระพิรุณมาน้อยฝนมาน้ำมนต์มาติบมาให้น้อยก็ยังความจุ่มอกจุ่มใจฮือครูบาอาจารย์ที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตรงนี้โดยเฉพาะแต่เจ้านี่ท่านพระครูชนทานพิทักษ์หรือว่าตุลุงแดงเฮาก็บอกว่าโอ้แต่คืนเย็นเจ็บกระดูก เพราะว่าอากาศมันหวนจะทายาทโยมเนาะอากาศมันหวน
วันนี้งานบุญประเพณีสะเก้าดำหัวพระนักจรการขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาทุกทั่วสารทิศพี่น้องพะเยาขึ้นมาเอาปอนบนหน้าบ่อนพระเจ้าสีสองเมืองบนพระสีสองเมืองนี่เน้อบนศาลานะตีปฏิสถานพระสีสองเมืองเนี่ยเดชพระครูชนพิทักษ์นะพระครูชนละทานพิทักษ์จะได้ปั่นปอนให้หรือว่าตุลุงแดงนะจื่อตุลุงแดงเนาะวันนี้ก็เป็นวันดีวันงามเนอะสถาญาติโยมจาฮีตประเพณีปีใหม่เมืองอภิกันโตปีเก่าก็ล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงถึงในกาละบัดนี้ยามนี้ได้มีมวลมหาประชาขึ้นสีขาวจุปูจุกลจุใจยิงใหญ่น้อยได้น้อมนำมายังซึ่งคิรณปัจจัยน้ำสุกนโตน้ำขมิ้นส้มปล่อยเนาะมาสะเก้าดำหัวครูบาอาจารย์เจิญพี่น้องพะเยาขึ้นไปตังบนเด้อนะปอนท่านโอชลทานตอนนี้ไม้ซื้อขาดกันเกินเจ้าหน้าที่เช็คกำเนิดนะก่อนนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญนางขันแก้วดวงสิริร่วมทำบุญเป็นต้นรวมเนอะ350 บาทละแม่ละไมตันโพหรือตันโหเนาะบ้านป่าแดงมหาวิหารร่วมทำบุญ3 บาทก็อนุโมทนาเนอะรู้สึกว่าสัญญาณมืดไม่ไข่ขาดกันเกินเนอะนะเจ้าหน้าที่ฮับปอนจากปูเนอร์ยังแม่ไปตังพุ่นบอกเขาไปปั่นฮับปอนก่อนเนาะสาธุโอ้นโมตนาอันนี้ก็เป็นอาจารย์ดาวันอัมพสเวทบ้านวัดป่าปิงถนนราชวัคีในจังหวัดเชียงใหม่เนอะร่วมทำบุญมาเนาะเอาปอนหน่อยเนาะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสันตุสเพปุเรนตุสังกปจันโทปนะละโสยะธามณิโจติละโสยตาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินันตุมาเตตุนตรายโยสุกิริกายโกปวิวาทานาสิริสนิจังพุทธาใจโนเจตาโลธรรมะตันติอายุวันโนสุขังปะลังอนุโมทนาโยมแม่เนอมาจากตังใดนี่เขานะกลางเวียงเชียงใหม่ได้นำข้าวมันมาถวายเนอะเป็นตรงทานอนุโมทนาสาธุโยมแม่โยกไปพูดเลยแม่โยกพูดเลยเนาะพูดเลยเต้นพูดนะเต้นพูดพี่น้องศรัทธาท่านใดที่อยากได้ซองก็มาเอาเลยยิบไปเลยนะยิบไปเลยแล้วก็ท่านใดที่ยังบ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวงายเตื้อข้าวเจ้าเนาะก็เจิญได้เนอะเต้นตะวันตกนะเต้นตะวันตกส่วนห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ด้านตะวันตกเนอะนะตั้งเตะตะวันตกนะตั้งหลังพระเจ้าศรีสมเมืองตะวันตกปุ่นของห้องน้ำสถาญาติโยมแล้วด้านเหนือนี่เป็นท่านน้องน้ำของพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วตั้งหลุมนี่มีก็แหม2 ห้องเนาะสถาญาติโยมท่านทั้งหลายเฮาแงนพ่อพระธาตุตรงนี้หันความสมานสามัคคีหันความสำเร็จเรียบร้อยก็ด้วยพลังบุญของสถานาบุญตั้นทั้งหลายที่ได้ร่วมกันก่อสร้างห้างแปลงโดยมีท่านเจ้าภาพเก้าคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วท่านก็ได้มาเป็นเก้าเป็นต้นฮือเฮาราชธาญาติโยมเฮาตั้นทั้งหลายก็ร่วมกันสร้าง
อันว่าพระธาตุสีสองเมืองนี่ก็ประจักษ์แก่สายตาในเมืองเชียงไฮ้เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองปีเมืองน้องซึ่งเจ้าพญาหัวเมืองหรือว่าเจ้าผู้ปกครองเมืองเนี่ยคนเดียวกันที่ไปร่วมสร้างถึงเมืองเชียงไฮ้ถึงเมืองเชียงใหม่ก็ได้เป็นสถานที่สักการะบูชาแห่งนัยยะหนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นก็คือพระเจ้าสี่สองเมืองที่ประดิษฐานบนศาลาอันกว้างขวางลานนะตรงนี้เคยเป็นสถานที่จะสร้างตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยพลังบุญศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายในวันนี้เฮามาร่วมกันเปิดห้องว่ากตัญญูกตเวทิตาคุณของครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรโดยเฉพาะสามเณรหลักนะเปิ้นก็ได้ออกรายการวิทยุแล้วครูบาอาจารย์ที่ได้ออกรายการธรรมะทุกคืนสถานีในเครือข่ายของคืนสีขาวอย่างเช่นอำเภอโดยรอดจังหวัดเชียงใหม่ก็หมายมีท่านพระครูอภิวัตรวรรณวิกรมหรือว่าอาจารย์บรรยงเนี่ยเป็นผอ.เป็นประธานในการในสถานีวิทยุเนี่ยก็ได้ลิงก์สัญญาณไปทั่วบางครั้งอำเภอเวียงป่าเป้าขึ้น 94.50 แม่ขจารโมเดิร์นเดริโอก็ลิงก์ได้เป็นบางช่วงเป็นบางช่วงถ้ามีงานแบบนี้ก็ลิงก์ไปทั่วบอกว่าจะเป็นดอยโลดเชียงใหม่เมืองฝางเมืองฝางอย่างต่างๆก็ได้ครับสัญญาณกันหมดก็ด้วยความเมตตาอนุเคราะห์จากพระสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดฝ่ายหินพระสงฆ์องค์เนนได้มาควบคุมดูแลการถ่ายทอดสดออกขึ้นอากาศสถานวิทยุและก็ไลฟ์สดตัวยิบไปแม่ยิบไปหน่อยคันใดที่มีผ้าปิดปากหรือแมสมาเอาได้เนอะตะกี้แม่อุ้ยเปิดเอามายื่นให้นี่กล่องนึงช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันพี่น้องศรัทธาจะร่วมทำบุญปักต้นปักยอดก็มีต้นเนอะเป็นต้นกล้วยปักคือง่ายเนาะอยู่5 ต้นศรัทธาญาติโยมที่ได้นำสิ่งของเอามาเป็นกันเป็นห่อกันสุกดำหัวเนี่ยญาติโยมก็เอาใส่ขึ้นไขว้เนอะเวียนซ้ายเวียนขวาไปโอ้แม่ครูมาละเจริญพรเนาะแม่ครูได้มาร่วมกันทุกครั้งใส่ในกุ๋ยฮะเนอะจะมีชื่อครูบาอาจารย์ท่านได้ใครหันชื่อครูบาอาจารย์ก็ไปแยงห่อเนาะพระครูกัลยาณมาโมดเนี่ยวัดห้วยแก้วโดยหล่อเชียงใหม่โอ้หลายผู้หลายตั้นก็ให้หอมใส่กันตามเจตนาศรัทธาไขว้พ้องก็เจตนาศรัทธาเอายิบเอาเลยแม่ยิบเอาเลยเนาะปีนี้จัดตีหม่อนวัดสี่2 เมืองปีหน้าค่อยว่ากันว่าจะจัดตีวัดใดอำเภอใดจังหวัดใดทุกครั้งแต่มาภาพก็ได้ไปร่วมงานสักเก้าดำหัวเนี่ยที่วัดปากทางเจริญเนาะก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันตั้งครูบาอาจารย์หลายผู้หลายท่านส่วนส้มปล่อยน้ำขมิ้นส้มปล่อยศรัทธาญาติโยมตันใดที่ได้นำมาก็เอาใส่เนื้อมีถัง4 ถังเอาสายศีลเวียดเรียบร้อยละเขียนเรียบร้อยละตังบนบาดใหญ่นั่นเป็นน้ำบาดาลเนอะน้ำเป็นพุทธมนต์น้ำส้มปล่อยตั้งรูปนี้ป่นจะเอาซักเก้าดำหัวครูบาอาจารย์ในวันนี้ทุกคืนสถานีทุกเครือข่ายก็ได้มาร่วมกันที่นี่ซึ่งสถานที่เขาได้ร่วมกันสร้างโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องศรัทธาได้ช่วยจัดแจงกันมาโดยตลอดเขาจะหันได้ว่าบนม่อนวัดสี่สองเมืองเนี่ยลมจะเย็นฟังเสียงเด้งเสียงกระดิ่งบนปลายทอดเอาสาธุแม่มาร่วมทำบุญเนาะนายจิตตุพันธ์จัญญาตามหาเจ้ากรรมนายเวรนี่บ้านอย่างมูแม่เจตุพลเนาะบ้านแม่บนห้วยลึกอำเภอจังหวัดเชียงใหม่กะ
พะเยาห้วยเลิกพะเยาเนาะอันนี้มันได้เขียนเนาะแล้วก็แม่บุญเรืองขยันขายโอ้ให้ได้ตังค์นักเนาะ ถ้าได้ตังค์นักขยันขายขนาดนักนี่แม่บุญเรืองขยันขายพร้อมครอบครัวตานไปหาป้อนนานเกวียนขวัญชัยวงศ์แม่บุญชัยวงศ์ตานหาเจ้ากรรมนายเวรนี่บ้านพะเยาบ้านต่อมเนอะพะเยาบ้านต่อมดงอีน่ะอนุโมทนาสาธุแม่เนอนะอะไรผู้หลายท่านที่ฟังรายการของอาตมาภาพจากพะเยานี่ก็แม่นาเรือก็มีอำเภอจุนนะอำเภอเชียงคำก็มีมานะก็อนุโมทนาสาธุอันนี้บ้านไหนแม่บ้านห้วยลึกบดเนาะหมายมีนายธนกิจหาสากาบ้านห้วยลึกพะเยาตามหาประเกิดไม่เกิดนะและนายธนวันหายาทากาตามหาประเกิดไม่เกิดแล้วก็นางสาวชโลบลแก้วน้อยบ้านห้วยลึกพะเยาตามหาประเกิดไม่เกิดนางสาวชนิดาแก้วน้อยตามหาประเกิดไม่เกิดบ้านพะเยาห้วยลึกนางหฤทัยแก้วน้อยตามหาเจ้ากรรมนายเวรบ้านห้วยลึกพะเยาอนุโมทนาสาธุเนอนะบุญกุศลของท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันวันนี้ก็เป็นปัจจัยในการทนุบำรุงดูแลรักษาหม่อนวัดศรีช่องเมืองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพอเอาเตอะนะด้วยพละกำลังบุญของเฮาที่ได้ร่วมกันเนี่ยเก้าอี้เฮาก็มีโต๊ะเฮาก็มีไฟฟ้าเฮาก็มีอินเทอร์เน็ตเฮาก็มีดูครูบาอาจารย์อยู่วัดนี่ยังอาตมาภาพนี่จะส่องพอกล้องตลอดเพราะอย่างเพราะจะต้องดูแลความเรียบร้อยทุกตนที่มีเป็นห้องว่ากล้องสัญญาณที่อยู่ในมือถือเนี่ยอาจจะคอยพอว่ามีอย่างพ่องบางครั้งก็มีคนพเนจรเล่ร่อนมานอนพ่องเอาก็สอดส่องดูตามกล้องเนาะไฟสว่างนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากครูบาอาจารย์หลายผู้ท่านที่ได้ร่วมกันแปลงโดยเฉพาะท่านพระครูบวรธรรมาภิรามเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าตำบลแม่จะดีใหม่นี่เดี๋ยวจะมาละนะเจ้าของเครื่องเสียงนี่นะได้มาติดตั้งตั้งแต่วาละเอาแงนพอพระธาตุตัวนี้จะถาฟังเสียงหรอนะเด้งดองเด้งดองเนี่ยมันม่วนเพราะสนอหูนะเด้งหรือว่าระฆังอยู่บนปลายถาดจะถาญาติโยมเพิ่มเติมมาจากแม่วิไลพรมณีวันนางสาววราพรมณีวันบ้านร่องกูเนอะบ้านบางกูปะงิ้วร่วมทำบุญประวัติคนบุญส่วนรวมมีวะแจ้งไผ่คนได้คนหนึ่ง200 บาทแล้วโยมแม่เอาอย่างมาก็วันนี้นะมันยังก็โรงงานว่าโรงทานน้ำมะพร้าววัดล่องกูวัดสันพระครูปริยัติรัตนโชติหรือว่าอาจารย์มหาเสาแก้วนี่ก็ว่าจัดรายการวิทยุขึ้นเรดิโอโดยหมอกเรดิโอเนาะเดี๋ยวก็จะได้มาพบปะศรัทธาญาติโยมกันในวันนี้ในส่วนของศรัทธาพะเยาบอกว่ามาจากบ้านอย่างเจอถ่ายรูปร่วมกันเนอะที่บนพระศรีสองเมืองเป็นที่ระลึกเนอะบะมีทำแล้ววันหน้าถ้าเอาได้รูปไว้ก็บอกลูกหลานโอ้เนี่ยอีแม่นี่แม่อุ้ยแม่มอนหนังตรงหันยืนตัดหันมาถ่ายรูปเนอะเจิญเนอะถ่ายรูปมูตีมอนพระเจ้าศรีสองเมืองเนาะงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานสมานสามัคคีพร้อมเพรียงเลี้ยงใจกันศรัทธาญาติโยมพร้อมเพรียงเลี้ยงใจกันเดี๋ยวสักครู่ตังเมืองฝางพระบาทอุดมก็จะมาละเนาะคงจะมาสักครู่หลายที่หลายต่างส่วนพิธีการนั้นก็คงจะเป็นในช่วงเวลาบ่ายที่เราจะได้ทำพิธีสักเก้าดอกเวลาที่ควายมานี่ก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ด้วยนะจะถ่ายญาติโยมสาธุเนอะพี่น้องพะเยาขึ้นไปถ่ายรูปหรอขึ้นไปถ่ายรูปป่ะนั่นได้เป็นที่ระลึกเนอะขาถ่ายแห่กล้อง2 กล้องแล้วก็แชร์แบ่งกันเอานะแชร์แบ่งกันเอาได้เป็นที่ระลึกโอ้ครั้งหนึ่งเนี่ยได้มาร่วมงานสักเก้าดำหัวสุมากะละวะพระนาจารย์การครูบาอาจารย์เนี่ยตีมอนวัดศรีสองเมืองนี่ได้ถ่ายรูปกับพระเจ้าศรีสองเมืองโดยเฉพาะพระเจ้าศรีสองเมืองสารูปปิมปาเจ้าองค์นี้ก็ได้มีผู้มีจิตเจตนาศรัทธาร่วมทำบุญปิดทองทั้งองค์เหลืองอารามจำนวนเงินประมาณ 60,000 บาทนะทหารโยม 50,000 บาทนี่นะอันนี้ก็อนุโมทนาเนอะ
ส่วนกิจกรรมอย่างที่ได้อู้ไปตะกี้ว่าขวายพุ่นเนาะนะจะได้มีพิธีเจริญพุทธมนต์โดยโดยพระมหาเถระทั้งนั้น30กว่ารูปครูบาอาจารย์ที่นั่งแวดที่ตั้งโต๊ะแวดนี่นะถ้าทาญาติโยมท่านใดที่ได้เอาเข้าของมาเด้อเป็นของสักเก้าดำหัวเนี่ยก็เอามาแจงหรือว่าเป็นใช่เป็นกุยเนาะคนไทยเรียกว่าตะก้าบ้านเราฮ้องว่ากุยสานี่นะเอาใส่แวดถาดท่านเด้อตามที่เราตามที่ครูบาอาจารย์ได้จัดไว้หันจะนักจะน้อยก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นในส่วนของในส่วนของการสักเก้าดำหัวแล้วต้นตีเป็นต้นกล้วยปักต้นปักหยอดนี่จะเป็นต้นรวมเนอะถ้าญาติโยมควรจะได้มาทำการจัดแจงเป็นปัจจัยถวายสงฆ์ในการดำหัวเนี่ยถวายครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าญาติโยมอะไรจะร่วมหรือถ้าญาติโยมตีได้ตั้งใจฮับเป็นตนเป็นองค์มาก็แจ้งความจำนงหรือว่าเตรียมไว้บุตรอาจารย์มันยงบุญจะชี้แจงแห่งกรรมว่าจะจัดแจงอย่างไรแล้วก็ไปยังสถาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านที่กำลังจะมาท่านใดที่ได้จองเหรียญก็อาตมาฝากไว้เนอะเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองตุลุงแดงเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองก็ขอตียังไม่ได้ฮับตีมีใบสีเหลืองมาฮับเอาตีนี่ได้เนอะเดี๋ยวหาอาจารย์มหาสแก้วจะมาครับบุตรกรรมก่อนเต็มได้จองเอาตีจัดท่านพระครูใครตีจะเอาตีจันพระครูได้เนอะตีไม่ได้จองก็ท่านพระครูชลทานนะเดี๋ยวท่านจะเอามานั่งเนี่ยนะเพราะว่าของอยู่ตีท่านพระครูปริยัติรัตนโชติได้เอามาตัวว่าโคลตีเนาะท่านใดตีมีใบเหลืองใบเหลืองที่จองธรรมภาพเนี่ยยังนักอยู่นะท่านญาติโยมอาตมาก็มาท่ารอนี่ว่าเมื่อใดพี่น้องศรัทธาจะมาเมื่อใดพี่น้องอาจจะมาเพราะว่าเพิ่นได้จ่ายปัจจัยไปแล้วเหรียญก็เหลือนี่นักขอเอาใบเหลืองมายื่นมาแจ้งกำเนิดอนุโมทนานี่ร่วมทำบุญเนาะสาธุแม่ฟองคำยอดยิ่งบ้านห้วยสายคำจังหวัดพะเยาตานไว้ปลายหน้า300 บาทอย่างนี้สมอย่างนี้สมซักสมซักแสงกุลนาแสงกุลนาบ้านพะเยาบ้านห้วยสายคำร่วมทำบุญตัวแล้วก็นางกันนิกาแสนกุลนาบ้านห้วยสายคำร่วมทำบุญโดยประตานุโมทนาสาธุเนอะอย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปเนอะปักต้นปักยอดนั้นจะเป็นต้นรวมเนอะนโมทนาโยมแม่บัวเขียววาเพชรบ้านอย่างที่บ้านต่อมพะเยาเนาะตาลไปหาปอกแก้วบุญทรงแล้วก็นางบัวเขียววาเพชรตาลไปหาแม่คำมูลบุญทรงบ้านต่อมพะเยาว่าป้าพองศรีเก่งการตาลไปหาพ่อสุกเก่งการและตาลไปหานายสุทัศน์เก่งการบ้านต่อมพะเยาอนุโมทนาสาธุเนอะอันว่าพะเยานี่มันชื่อพะเยามันใจพะเยาเดี๋ยวเนี่ยพะเยาในอดีตนั้นเป็นของจังหวัดเชียงรายเป็นอำเภอพะเยาเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนี่นะเลยประมาณปี2506หรือ26เนี่ยจำได้เปิ่นได้การยกฐานะเป็นจังหวัด เลยตั้งว่าเป็นจังหวัดพะเยานะถ้าพะเยามันจะยาวไปที่กัน อันนี้ก็เป็นตีไปตีมาเนาะแต่ก่อนนี้ขึ้นตรงกับจังหวัดเชียงรายเป็นอำเภอพะเยานะพี่น้องชะตากำลังทยอยกันมาละเนาะขึ้นกันมาละใส่ขันแก้วตั้ง3เนาะขายได้ดีเอาของมาจะมาซักเก้าดำหัวก็เจิญเนอะในกลวยในซ้าในตะกร้าตีแวดถาดนี่นะจะมีชื่อครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ที่จัดรายการใครจะร่วมทำบุญก็มาเอาซองนี้ได้ซองนี้ได้ใครได้ซองไม่ก็บอกใครติดใครได้ซองเนอะตั้งหลังมีซองก็ครับขอพอในตู้นะครับมึงกันวะซองบปอเนี่ยบัตรใส่ซองก็อนุโมทนาได้โมทนาในตู้ได้เลยเนาะตอนนี้ก็2 เป่าอนุโมทนาเนอะ
ครูบาอาจารย์เขาตั้งหลังกำเนาะเพื่อจะซองมันจะบดจะเสี่ยงกิจกรรมวันนี้อย่างที่ได้อู้ไปก็เป็นถือว่าเป็นฮีดฮอยประเพณีวัฒนธรรมเมืองเหนือล้านนาเฮาเนาะปีเก่าก็ล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาตึงนะหมู่เฮาเจ้าเหนือยึดถือสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมนี้อันดีอันงามสืบทอดกันไว้อาการสุมากาลาวาเนี่ยบางครั้งบางคราวเฮาได้ขึ้นที่ย่ำคำที่สูงได้ขึ้นที่ต่ำย่ำที่สูงได้อู้ได้จ่าโดยตั้งเจตนาก็ดีบ่เจตนาบ่เจตนาก็ดีได้ผาดพังเผลออู้จ่าบ่เบาะมางามก็มาสุมากาลาวะครูบาอาจารย์กันเนาะในช่วงนี้ก็จะทายาติโยมที่ทำบุญกันแล้วก็เจิญตามอัธยาศัยเนอะส่วนห้องน้ำห้องท่าจะนักจะเบาตั้งใดก็อยู่ทางตะวันตกดังหลังศาลาพระศรีสองเมืองนี่นะยืยไปทางตะวันตกพุ่นนะเรามีห้อง2 ห้องอยู่ตั้งหลุมนี่ที่แคบให้เนี่ยนะด้านเหนือเป็นของพระสงฆ์เขาเจ้าเนอะแยกสัดแยกส่วนให้เรียบร้อยแยกสัดแยกส่วนกันตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเนอะใครที่พอมีเวลาอยากจะเดินไปเยี่ยมไปกราบไปไหว้เจ้าแม่นางแก้วเจิญเนอะอยู่ตั้งเลยนี่ไปแหมน้อยตะวันตกเนี่ยศาลเจ้าแม่นางแก้วเขตเวียงหัวเป้าตึกขั้นพอดีเลยจากขั้นไปกับดอยสะเก็ดล่ะเป็นเขตรอยต่อระหว่างเวียงหัวเป้ากับดอยสะเก็ดโดยเฉพาะเจ้าแม่นางแก้วนี่เป็นวัดตำนานตีบางพวกท่านก็หูพ่องบ่หูพ่องมีหลายตำนานแต่พรพระศรีสมเมืองนี่คือตำนานจริงๆคือครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่อดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2 จังหวัดได้กึดห้ามตำสร้างไว้แปลงแนวทางเฮาแปลงแนวทางเฮาตอนเฮาก็มาสืบสารต่อเจตนาเนาะอนุโมทนาสาธุโยมแม่หมายมีนางนวลเขียวชะอุ่มพร้อมครอบครัวเอานี่จากอำเภอแม่สายบ้านป่าแดงเนาะสาธุมาใจเหนือสุดยอดสยามอำเภอแม่สายปตานุโมทนาสาธุและนางสาวเพลินเพชรมโนปิงพะเยาร่วมทำบุญตามหาเจ้ากรรมนายเวรโดยปตานุโมทนาสาธุเนอะท่านจะมีเวลาจะถ่ายรูปตรงถาดเนาะว่าเป็นที่ลึกก็เจิญเนอะปออุ้ยมากูกันเนาะเอาแมพออกให้หน่อยแมพออกเฮียนั่นว่าเป็นที่ระลึกเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตก็เคยได้ปู่จาดินกี2 ก้อน2 คนผัวเมีย ช่วยกันมาช่วยกันติ้วปูนติ้วหินแปลงถาดองค์นี้3 องค์นี้ขึ้นมาก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะอันนี้อนุสรณ์สถานพระธาตุ3 องค์นี้ม่อนพระศรีสองเมืองนี้จะอยู่กับพุทธศาสนาเฮาอยู่กับพุทธศาสนาเฮาตลาดต่อเต้า5,000 ภาษาของต่างๆที่บรรจุลงในถาดที่ญาติโยมครูบาจะได้นำมานั่นประดิษฐานอยู่ตรงใต้ฐานธาตุเพราะฉะนั้นญาติโยมบางครั้งเนาะก็ได้กราบไหว้สักการะบูชาอาตมาว่าถ้าสิ่งที่ดีที่งามขอเมตตาอย่าไปจุดเตียนบนลานธาตุเนอะแต่นธาตุนั้นมันต้องจุดเพิ่นจะมีฐานให้อยู่บางท่านเปิ่นบางผู้บางคนเปิ่นเอาเตียนไปจุดมันก็จะเลอะจะเปื้อไปโอกาสวันหน้าอาตมาแจ้งที่นี้เลยโอกาสวันหน้าเขาจะได้มีการปิดทองเนอะทองคำถาด3 องค์นี่ตอนนี้ก็รอนาบุญกุศลที่จะมาตึงเขาจะได้ทำการปิดทองถาด3 องค์แต่คือเป็นสิ่งที่ดีที่งามเป็นทองเหลืองอารามพระธาตุดอยทุเทพก็สีเหลืองพระธาตุดอยตุ้งก็สีเหลืองถือว่าจะได้เป็นนิมิตหมายสิ่งที่ดีครับศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนทั่วไปที่ได้มาร่วมกันตอนนี้ในช่วงใครที่ใครไปพบพระอาจารย์บรรยงก็เจิญตั้งบนเนอะตั้งบนศาลาพบพระอาจารย์บรรยงได้ส่วนต้นต่างๆเป็นต้นกล้วยที่นั้นปักเป็นต้นยอดรวมเนอะโยมพ่อโยมแม่ปักต้นใดก็ได้จะปักกูต้นก็ได้ปัจจัยนี้ที่เขารวมทำบุญปักยอดกันเนี่ยปักต้นกันเนี่ยก็จะได้เป็นปัจจัยที่เอาทำบุญสมากาลวะครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ที่มาร่วมงานในวันนี้ตัว
ศรัทธาญาติโยมที่ยังบ่ได้กินข้าวเดินเนอะศาลาด้านมันตกนี่อาตมาก็เอาข้าวต้มมาตะกี้ญาติโยมพูดก็เอาอย่างน่ะข้าวมันเป็นกล่องน้อยๆน่ะในกล่องกระดาษน่ะใครหิวก็น่ะใครหิวก็เย็บเอาได้เลยน่ะตอนนี้โยมแม่ครูธนวันก็มาละโอ้นี่น่ะก็ได้มาตำติตำถ้อยตลอดแม่ครูว่าไม่ได้เอาอย่างเอาบุญอย่างเดียวน่ะอนุโมทนาสาธุใครที่จะไปโดนนางแก้วมาเอากาแฟนี่ไปตัวเนี่ยมันจะไปเผาบนใช่นะเอาไปจุดจะบูชาแม่นางแก้วแม่ครูบนเอามาเฮ้นี่เนาะทางใดมาแหมเจิญเด้อโอ้ขึ้นมากันแหมละติ้วของบรรลุงบรรลังกันขึ้นมาเอามาจัดแจงเด้อท่านใดที่เอาอาหารลงทานมาวันนี้ถวายตานถวายเพลพระสงฆ์เนาะครูบาอาจารย์ที่จะมาร่วมงานเนี่ยก็เจริญพรได้เนอะเอาไปรวมกันที่เต็นท์ตะวันตกอาหารต่างๆอาหารต่างๆส่วนเนื้องานบุตรพระอาจารย์บรรยงก็ชี้แจงว่าศรัทธาญาติโยมควรทำอย่างใดอย่าใดนี่นะก่อนที่จะมีวิธีสะเก้าดำหัวศรัทธาญาติโยมก็จะพากันมันแวดศาลาเนี่ยติดจัดเก้าอี้สีน้ำตาลเนี่ยเก้าอี้นี่ก็ได้รับความเมตตาจากสถานาบุญตั้นทั้งหลายเนาะรับเป็นเจ้าภาพคนตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวบางท่านก็เป็น10ก็มีก็ได้มาใช้งานนี่แหละศรัทธาญาติโยมใช้งานในงานของบนวัดศรีสองเมืองนี่แหละเนาะศรัทธาญาติโยมพุทธก็นั่งกันคนละตัวหันตอนนี้หลั่งไหลกันเข้ามาแล้วในส่วนของสถานาบุญขึ้นสีขาวรวมถึงศรัทธาญาติโยมที่ได้มาถึงแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆถ่ายรูปถ่ายอย่างไว้เป็นที่ระลึกหรือจะไปถ่ายรูปบนพระศรีสองเมืองก็ตอนนี้คือโอกาสเนอะขึ้นไปเป็นกลุ่มเป็นคณะก็เสร็จแล้วก็ลงมานี่นะก็ว่าเป็นที่ระลึกเนอะครั้งหนึ่งในชีวิตเฮาต่อสู้กันมาโอ้หลายปีดีดักอาตมาภาพโอ้ไว้เสมอว่าจะต้องเซตในรุ่นฮึสำเร็จเสร็จสิ้นในรุ่นของเราบัดนี้กาลเวลาล่วงเลยมาก็สำเร็จเสร็จสิ้นเกือบ100%ละถือว่า100%ก็ว่าได้บ่อนพระศรีสองเมืองพระธาตุศรีสองเมืองของเขาซึ่งเป็นบ้านปีเมืองน้องบ้านเป็นเจ้าผู้ปกครองเมืองตะกอนนี่สร้างถึง2บ้าน2เมืองมาแปลงบ้านสร้างเมืองเชียงไฮ้แปลงบ้านสร้างเมืองเชียงใหม่สถานญาติโยมลองไปที่เชียงใหม่อนุสาวรีย์3กษัตริย์หรือว่าที่เขาอู้กันว่าอนุสาวรีย์โอเปะนั่นผมไปลงสัตยบันเอาลงสัตยบันได้การสร้างบ้านสร้างเมืองเชียงใหม่เนาะอนุสาวรีย์3กษัตริย์ที่เชียงใหม่แต่ละหมู่บ้านแต่ละประจำวัดก็จะมีประวัติต่างๆประวัติที่ได้ได้จารึกไว้กับบ้านเมืองเนาะพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างจองตอนนี้ก็มากันได้อยู่เนอะเวลายังมีเปิดเลอะยังมีเปิดเลอะอยู่มาร่วมถ่ายรูปมาร่วมพบปะกับญาติธรรมเฮาตั้งทั้งหลายทั้งบนนี้เป็นญาติแต่ปัจจัยญาติสายเลือดญาติตั้งสายธรรมก็คือการได้รับฟังธรรมะกายสายบุญต่างๆอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นญาติธรรมร่วมกันตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้เดินทางขึ้นมารู้สึกว่าตั้งม่อนจอมพอจะมาละตอนนี้ฮัลโหลโอ้ไม่ก็คล้ายๆขาดกันเกินเนอะเจ้าที่ตู้ปีอ่อยกันก็ใครโอ้ท่านพ่อครูท่านพ่อครูกัลยาณประโมทวัดห้วยแก้วเดินทางมาถึงละไหว้สาปารมีท่านพ่อครูกัลยาณประโมทเนอะโอ้มาละนี่อันนี้ก็พระนักจัดการเสียงเอกของอำเภอดอยหล่อโอ้เดี๋ยวจะได้หัน3 ตน 3 องค์เดี๋ยวก็มีอาจารย์พระครูกัลยาณประโมทอาจารย์บรรยงอาจารย์อาจารย์พระครูแหมตัว1ตัวน้อยๆนะอาจารย์วรรณชัยอาจารย์สถิตสารคุณนี่นั่งออกรายการด้วยกันเพราะว่าสนทนาภาษาธรรมเนาะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่เจ้าน้ำส้มปล่อยมาก็เจิญได้เนอะมีถัง4 ถังอยู่หน้าธาตุหน้าพระธาตุนี่นะ
แล้วก็ใครมีส้มปล่อยก็บิดใส่4 ถังใครมีน้ำมาตัวก็ใส่ในถังเนาะบึดตอนบ่ายพวกเราจะได้ทำพิธีสุมาคารวะสักเก้าดำหัวครูบาอาจารย์ในงานพิธีต่างๆที่ตามระบบระเบียบแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองเป็นหลักเนาะเอาแมพออกให้กันแม่ถ่ายรูปออกให้กำคนหนึ่งถ่ายคนหนึ่งไม่ใช่มันเป็นอย่างน้อยเดียวมันได้เราได้วัคซีนกันพองละอาตมาเข็มที่4แล้วนี่4 เข็มเราจะไปเข็มที่5หลายท่านก็ต้องฉีดนักกับทุลุงครูบามันต้องฉีดนักก็ไปตามนั้นภูมิต้านทานเราเนาะท่านใดที่จะพบปะว่าจะมาเอินตังบนเนอะเจิญไปที่บนศาลาเนาะนิมนต์ท่านอาจารย์ตุลุงยองมาเป็นกันนะอันนี้เปิ่นปินยองนะตู้เจ้าตู้นี้ปินลือนะแต่ส่วนมากอาตมาออกเป็นภาษาเมืองนะแต่ตู้นิมนต์ตุลุงยองมามาจัดพระศรัทธาญาติโยมให้กั้มก่อนเนาะตอนนี้จะมอบไม้ถวายไม้แก่ท่านพระชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยองได้พบพระศรัทธาญาติโยมในเวลานี้เนาะกราบนิมนต์นะครับนิมนต์ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่เพิ่งขอแนบไตรไวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพเจริญปอนกับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ในบริเวณงานนี้ก็ดีอยู่ทางบ้านทางจองก็ดีนะวันนี้ก็สายทานน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมกำลังทยอยกันมาขอบคุณท่านครูบาเจ้า40,000ด้วยเนอะที่พระเจ้าเรียนมาที่ครูบาแดงเว้นโยมเนอะเรียนแม่นางแก้วที่มันได้จองมาหน้างานเลยไหม99ได้บุญด้วยกันที่ท่านอาจารย์พระครูโจรทานพิทักษ์นะฮะนั่งรอที่ซ้ายมือตุลุงนี่ดูญาติโยมกำลังใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3พุทโธอะระหังธัมโมปัจจตังสังโฆยัตติตังไปใจแต่กี้พี่น้องศรัทธาตังแม่ต่ำบ้านตำบลต่อมแล้วก็หลายพี่น้องสารปีมากำรูนด้วยแล้วเนาะมาจะหลายบ้านหลายจองที่มาแล้วจะปักต้นรวมก็ได้เอาแล้วอีแม่เอาอย่างโอ้ขอบคุณนะแม่เน้อนี่ก็มีศรัทธาสลีมอมเชื่อนี่ล้อหน้ารถตาตุลุงเหรอก็เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนฝากไว้นอกกันโอรานมีนายภูลศักดิ์เอกพินโยภาพเนาะนางสาววรรณศรีวงพรหมสายน้องเด็กชายภาคินเอกพินโยภาพแล้วก็น้องเด็กชายฐานนภพเอกพินโยภาพอันนี้ร่วมทำบุญมา1-2นะแม่เนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมพี่น้องนี้จากบ้านหนองยาวหนองยางหนองยางลำปางเนี่ยนายสุวรรณนายวงพรหมสายมีนางสมศรีวงพรหมสายจากบ้านหนองยางเนื่องจากวัดลำปางเขลังนครเมืองรถม้ามีเพิ่มเติมนายสุแก้วนางเพนกันทะลึกนางจันฉายอิสระนุวงศาเป็นเจ้าภาพสังฆทานวันนี้1 เปาะเนอะ1,000 บาทผ่านมือถือของครูบาเจ้า40,000เนอะขอบคุณนะครับเนอะขอบคุณมาณโอกาสที่1แล้วก็มีเพิ่มเติมนายสุภสิทธิ์วงพรหมสายนางณภาวงพรหมสายเด็กชายณัฐพัฒน์วงพรหมสายก็หนองยาวเหมือนกันเนาะลำปางแถม1-2ขอบคุณเด้อพี่น้องหนองยาวหนองยางเนาะหนองยางมีเพิ่มเติมมีนายสมบูรณ์นางสศิมนอินเนี่ยอินและพร้อมด้วยครอบครัวหนองยางแถม1-2ด้วยหลายร้อยแล้วเอาใส่เลยแม่เอาใส่เลยเอาใส่นี่เลยใส่หีบเลยเนอะใส่ตู้อธิษฐานจิตใส่หีบเลยสาธุสาธุญาติโยมจะปักต้นรวมก็เจอเนอะจะใส่ขันศีลขันสุภาคตอนเช้าก็เดี๋ยวพระจะยื่นโยงองค์การยื่นโยงน้ำขมิ้นส้มปล่อยโดยเมตตาธรรม
อาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติอภิรัมมณีโยพระเจ้าจุมาพระครูสังฆรักษ์ธนอัตรัตนสิริปดโควกไปดังเหล่ายาวธนอัตรัตนสิริเนอตุปิโอมเนาะตุปิโอมจากวัดเฮลิกาลามนะลิกาลามจากปูนละปูนพุ่นเนอแต่ภาคตอนบ่ายก็มีพระครูบาดิกาทีทันเนตนี่จากปงพุ่นนะหนองบัวอำเภอปงพะเยาพี่น้องพะเยาก็มาเนาะแต่เบื้องนะฟังเนอะโอ้น้ำเลียงเสียงธรรมเพื่อนจะได้ยื่นโยงองค์การโยงเข้าน้ำเขามีสมปล่อยเนาะพี่น้องดังปากคาถ้ามาแล้วถ้าจะใช้บริการเนนบอกเด้อเปิ้นเอาครัวมา ถ้าเอาขึ้นบนบ่ได้ตะกี้ตุลุงก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์บ่ได้รับก็จะได้ก็ขอสุมาเนาะใส่ครัวไปเรื่อยๆนะแม่เด้อใส่ไปเวียนขวาไปตามลูกศรตอนนี้ก็ใส่ไปตามลูกศรเนาะเจ้าปี่ในน้องสถานาบุญเจริญพรแม่เตรียมวันเก่ามาแล้วเตรียมจันตะกี้แม่ครูธนวันอันนี้เปิ้นจังมาแปลงคุณโยมแม่พัฒนันเขาเนี่ยแม่เอื้อยชุติวงศ์เขานี่แม่สีแม่คำแม่เพนแม่จันเพนคำโพธาคนนี้เปิ้นทีมงานเดียวกันเจอกันได้นะโยมเนอะตะกี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วได้มาโอ้น้องเบลมาแล้วน้องเบลอันนี้เปิ้นจะเป็นนักข่าวนะ น้องเบลนะเปิ้นจะออกรายการโอ้มาพร้อมกับคุณแม่กันดาศรีเนตรเนาะโอ้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสังวรศรีลาภิรักษ์นะเจ้าอาวาสวัดทรายมูลตำบลแม่กามาแล้วมาแล้วน้องเบลครูบาเปิ้นตักแล้วนะน้องเบลเนาะน้องเบลนี่เปิ้นก็อยู่ปูนในเวียงเจียงใหม่นะเดี๋ยวหาที่นั่งน้องเบลเนอะเอากล้องส่องน้องเบลหน่อยทำบ้านเพื่อให้หันวะสมณเณรดวงตะวัน เนี่ยน้องเบลตัวใหญ่ตัวสูงนะเปิ้นพิการทางสายตาแต่ห้องเพลงนี่เราอย่างอี้กว่าแล้วนะแม่ ห้องเพลงโมดนะผลงานเพลงของกระเป๋าสมปองเอาละน้องเบลพอจะทำบุญเจิญกันได้มีเพิ่มเติมนะแม่พินหนูใจบ้านใหม่ดอนไฝแม่ดอนไฟแม่ทะแม่ลองกันผูกนี่มาจากบ้านใหม่ดอนไฟก็แม่ทะเหมือนกันดำหัวเนอะครูบาอาจารย์ตัวโอ้สาธุนะแม่เนอะพายจะเอาซองเป่ามาตอนนี้นะโยมเนอะซองเป่าที่จะเขียนซองนะปักต้นรวมปักต้นรวมวันนี้ครูบาอาจารย์มากันมากมายขอบคุณจ้ะโอ้ขอบคุณคุณแม่กันดาน้องเบี้ยวจ้ะสาธุเน้นรักเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ยเดี๋ยวเราถือไว้ก่อนเดี๋ยวมาเพราะว่าก๋วยของเขามีแล้ว เขาลงชื่อแล้วนะนี่เขาเป็นเพื่อนของจ้ะสาธุขอบคุณเนอะอันนี้คุณแม่กันดาร่วมทำบุญเป็นชาเป็นอะไรเนี่ยนะอันนี้ซองรวมนะโอ้อันนี้เดี๋ยวคุณแม่กันดาเน่จากหางดงน้องเบี้ยวรับเป็นเจ้าภาพ1,000 บาทเดี๋ยวเอาไปมอบให้เนี่ยพระครูแดงก็ได้พระครูแดงจ้ะสาธุอนุโมทนาเด้อกับเดี๋ยวหาที่นั่งกับน้องเบี้ยวนะน้องเบี้ยวนั่งทางไหนเอามานั่งข้างในนี่ก็ได้เนี่ยทางนี้ใส่เปาะไปก่อนใส่ซ้าไปก่อนนะแวดเลยนะแวดเลยตู้ลุงกับผู้ไทยมันจ้างเวียนขวาไปเลยนะตามลูกศรอีแม่ขอมาแล้วเด้อถ้าจะใส่ครัวใส่ขันใส่อันครัวที่ใส่สืบชะตานี่แม่ยังยินดีแม่เด้อมีเพิ่มเติมแถมมีนายอุทัยอุปชานะฮะอุปชาเนี่ยนะแล้วก็น้องๆจาก
อำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีนะโอ้มาไกลเหมือนไมเคิลวองอ่ะอธิษฐานจิตใส่นี่เลยใส่หีบเลยนะโอ้มาจากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมทำบุญมาแต่1 ซองเนาะเอามาเลยญาติโยมปักกันรวมปุนเนอร์ที่คณะกรรมการเฮาก็กำลังเอาป้ายประติดนั่นน้องสามเณรดวงตะวันได้เอาป้ายประติดแล้วโอ้คุณแม่อันนี้ร่วมทำบุญพิเศษขอบคุณเนอะเดี๋ยวอันนี้เป็นฝากมาเนาะช่วยกันเนี่ยเนาะจะประกาศเนอะก็พี่น้องศรัทธาที่มาร่วมบุญกุศลแม่จะเอาซองเป่ามาได้เนี่ยแม่เด้อซองเป่าประกาศมินี่พร้อมขอบคุณนะอันนี้พิเศษโซนตัวขอบคุณนะเพิ่นหอมกันเต้เขียนให้เลยแม่เขียนให้เลยต่อไปขอประกาศรายนามร่วมทำบุญฝากแม่ดารามาเด้อนี่ได้เชิญชวนเข้าร่วมทำบุญแล้วก็มีนางแสงคำใจมาพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญนี่เพิ่นมาจากบ้านหมู่5ตำบลหนองแฝกอำเภอสระปีเด้อ200 บาทขอบคุณเด้อฝากแม่มาแม่แสงจันทร์สมรูปนะฮะแล้วก็น้องนางสาวภัทรวดีสุดาคำน้องการก็มาจากบ้านเลขที่65หมู่2นี่เปิ้นก็มาจากบ้านป่าคาเด้อ65/2หมู่ที่4บ้านป่าคาตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญงานสะเก้าดำหัวมาแถม200 บาทแล้วก็อุ้ยสาวคุ้มตะวันถวายคารวะดำหัวครูบาอาจารย์เด้อนี่เปิ้นฝากคุณแม่แสงจันทร์มาเด้อแถม1 ซองเด้อขอบคุณเด้อตอนนี้แม่จดลายใหม่นามอยู่ใส่ซองเลยแม่ต้องขอบคุณเด้อพี่น้องศรัทธาจากดอยสะเก็ดหรือว่าพี่น้องบ้านปากคาสะพานบุญจากคุณแม่แสงจันทร์สมรูปนะฮะบ้านปากคาเชิงดอยสะเก็ดนะเอาครัวมาหอมฝากตุลุงโดยพี่น้องหนองแฝกสระปีมีนายกฤษดานางอุมาพรเด็กชายรณกฤษท่าน้ำเนาะร่วมทำบุญมาจากพี่น้องสระปีขอบคุณเนอะบุญรักษากำจูอยู่ดีมีสุขตอนนี้พี่น้องกำลังทยอยกันมาเนอะพอจะถ่ายรูปก็ดีดังที่ครูบา40,000ได้ประกาศตะกี้เนาะใส่ครอบใส่ครัวไปนะใส่ครอบใส่ครัวมีอยู่35กุ๋ยเนอะสถามี35เปาะถ้าตึกไหนก็ตึก5เนาะดูถ้ามันเติงก็ตึกไหนก็ตึก5เนาะนะนักตั้งกลางทั้งหลายพุ่นพ่อนะแม่ตั้งหน้านี่มันค่อยเต็มไปแล้วนะนักตั้งหลายตั้งพุ่นพ้องตั้งถนนพุ่นนะตั้งหลายเจดีย์ตั้งหน้าพระธาตุเจดีย์พุ่นนะแม่นวลจันยาวิชัยก็เชียงใหม่เนาะแม่เนาะร่วมทำบุญมาแถม100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาขอบุญกุศลได้ปกปักรักษามูลศรัทธาทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีจกมีใจนะหิมาก้าขึ้นตะกี้อาจารย์ท่านครูบาเจ้า40,000เพิ่นว่าอติการโตวันปีเก่าก็ข้ามล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วพยาวันก็เข้ามารอดจับจอดถึงเติงตันนะเอาใส่คันดองเลยป่ะแต่ถ้าจะปักกันรวมตอนนั้นโดยถ้าจะหอมจะเพื่อนจดลายหมายนามก็มาทางเพศเนาะโอ้วันนี้พี่น้องก็กำลังมาใส่ครัวกันไปเลยจะเต็มกว่านี่จะเต็มอยู่เนาะวันนี้พี่น้องเมืองฝั่ง6กันตู้ยังมาถึงด้วยลูก
โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อใหญ่เฮาที่เปิ้นให้การสนับสนุนในการออกขึ้น4-2 เมืองเพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมที่เดินทางมาแล้วกึศใจได้ค่อยใจเติงกึศใจได้ตายใจถูกผูกใจฝังอย่างใจตึกนะอย่างร่วมทำบุญถ้าเอาข้าวเอาของมายำไว้ปากกระป๋องก็ดีเล็กตะซอยใส่ไปเรื่อยๆนะโยมเด้อนักทางพุ่นบ้องมันนักทางเก้าเฮ้ยเอาทางกลางเขานะทางปลายดังนั้นจะแผ่วปลายหน่อยฉะนั้นก็ขอเอาไปทางพุ่นตัวเนาะเจ้าอันนี้มีเพิ่มเติมนะมีเพิ่มเติมแถมแม่คำมามณีวันแล้วก็พร้อมกับร่วมกับแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงอันนี้ก็ฮับเป็นเจ้าภาพแบบ1 เปาะเนอะครูบาอันนี้เปิ้นฮับเป็นเจ้าภาพแบบ1 เปาะ1 ปันสังอนุโมทนาเนอะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันตกวันออกใต้หนกึศใจได้ที่กำลังเดินทางมาก็ดีร่วมบุญกุศลด้วยกันที่กองโฆษณาหรือว่าที่ตางานปุ้นนะที่เปาะปุ้นก็เอาปักเลยปักต้นกล้วยนั้นเป็นการรวมนะโยมเนอะเป็นการรวมยอดสามัคคีคือการรวมให้พี่น้องศรัทธาได้รวมกันและเปิ้นจะเฉลี่ยเรียกว่าเปิ้นจะเฉลี่ยกันเขียนเรียบร้อยแล้วแม่ส่งมาเลยตอนนี้มาก็ใหม่มีเนอะร่วมทำบุญไม่ใช่วัดเนอะสถานที่42 เมืองนะ42 เมืองแม่ดาราสุขดีเนาะแม่เนาะพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญครอบครัววิจิตรวันกันจิตตะวันฮะสุขดีหมู่4น้องแฝกสลับปีเนาะแม่เนาะร่วมทำบุญมาแถม1 2แม่อธิษฐานใจตึง1 เปาะนั้นใส่ให้เลยสาธุใส่ไปเลยลูกเนนอันนั้นอาหารเพลนก็พูดเขียนแล้วก็เขียนได้เขียนเข้าไปอีแม่เขาลุกตังใดมาเจิญกันได้เนอะศรัทธาญาติโยมนักศีลไว้สาวัดต้นเพิงกับวัดไม่คือดอยสะเก็ดมาแล้วเนอะเพิ่นมาร่วมทำบุญตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าวาดวัดปักตังสามัคคีม่อนฤาษีได้มีสมณะเมตตาเดินทางมานะอ่านนี้เลยเนาะวัดม่อนฤาษีมาแล้วร่วมทำบุญมาซองใหญ่ปึ๊กเลยนะเดี๋ยวแล้วก็มีป้อนานดวงฤทธิ์แม่สมหมายจักแก้วพร้อมด้วยครอบครัวเนื้อต้นพึ่งหมู่7สำลานลาดดอยสะเก็ดร่วมทำบุญ200 บาทนะฮะแล้วบอดต่อจากนั้นก็มีนางคำมาจินนายีก็แม่คือดอยสะเก็ด1 ซองนะแล้วก็มีแม่อุสาปัญญาฟูจากแม่คือแต่บึดนี่ท่านพระครูจะไปเทศธรรมเนอะแม่คือพระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็มีนางสาวสุภัจจีแล้วก็นางสาวชลิตานะฮะโนลีก็เนี่ยอันนี้จากแม่คือเหมือนกันเนอะโนอย่างไหนอาจารย์แล้วก็มีร่วมทำบุญสักเก้าดำหัวรวมเดี๋ยวเอาจำเนี่ยมีโยมแม่ธัญพรสุริยาจากแม่คือดอยสะเก็ด1 ซองมีเพิ่มเติมมาอันนี้เขียนนี่เลยนะแม่ท่านนายแพทย์นี่ก็ธนพงศ์กาญจนศิริก็ร่วมทำบุญจากน้องแฝกสารพี200 บาทเนอะมีแม่นางหลียอดแสงพี่น้องจากแม่คือดอยสะเก็ด100 บาทนี้ฝากผ่านจังอาจารย์พระครูสุเมธมาเนาะมีเพิ่มเติมแบบมีแม่อัมภัยนะฮะกลองลาดนี้ก็จากแม่คือร่วมทำบุญนี่พร้อมน้ำดื่มด้วยเนาะอาหารพร้อมทั้งน้ำดื่มปัจจัยอีก200 บาทนะฮะแม่ข้าพเจ้าหมายมีนางพิกุลเนาะ10,000เนี่ยนะเพิ่นก็อุทิศบุญกุศลไปหาปู่ย่าตายายแม่ธรณีเจ้าตี้ตัวเนอร์1 ซองแล้วก็มีแม่แจ่มจันจริงนะก็มาจากต้นพึ่งสำลานลาดแหมน้อย100 บาท
นายสวัสดิ์รอดเทศแม่นางพัฒนากองลาดนะเด็กชายณัฐพงศ์กองลาดร่วมทำบุญแบบ1 ซองแม่จันดีจิตเที่ยงนะฮะก็ร่วมทำบุญจากสำราญลาดต้นพึ่งแบบ1 ซองนายอุทัยนางสุพิษอินทชัยนายธวัชชัยนางสุภาพรกันทศรีนายพิทักษ์อินทชัยแล้วก็บ้านต้นพึ่งหมู่7สำราญลาดดอยสะเก็ดแถม300 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมแม่สุทิศกันทิยะปากตังเจริญร่วมทำบุญมาแถม1 ซองนะฮะแล้วก็มีนางจันทิพย์นะนางจันทิพย์เรือนคำแปงนายธนากรเรือนคำแปงเด็กหญิงกรวันเรือนคำแปงน้องเด็กหญิงวันนากรฮะเรือนคำแปงแถม1 ซองนะมาเป็นคณะเด้อคนน้อยคนใหญ่ก็มาอุ้มลูกจุงหลานกันมาเฮ้ย อุ้มลูกจุงหลานกันมาเอาอีพ่อจะเอาอย่างมาเพ่พ่อใครได้ของดีมาเพ่ของฟรีไม่มีในโลกใครได้โจกลาบมาเพ่ วันนานรุ่นไหนมาก็ห่างดงพี่น้องห่างดงมาแล้วโอ้ขันแก้ววัวลายเนาะขันแก้ววัวลายพ่อนานมาแล้วก็จกโอ้ไว้สาบารมีธรรมต้อนรับท่านพระครูสังฆรักษ์ท่านอัตรัตนสิริเนอเพิ่นได้มีสมณเมตตาเดินทางมานะครับวันนี้จะได้เป็นตนเมตตาในการโยงนำขมิ้นสมปล่อยโอกาสโยงขมิ้นสมปล่อยโดยนะครับไว้สาครับอันนี้มนท่านพระครูอยู่ทางบนเนอะตามอัธยาศัยทางบนนั้นก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสังวรศรีลาภิรักษ์อันนี้เป็นผู้อาวุโส เจ้าเป็นผู้นักจัดรายการเป็นผู้อาวุโสนะจะเทศธรรมในคลื่นของเขาเนี่ยมรดกธรรมพื้นเมืองเนอะทุกวันจันทร์กันเนาะ ทุกเจ้าวันจันทร์ก็มาฟังกันได้ใส่คานซินคานซูมมาไปนะแม่เด้อใส่ทานน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเมืองฝั่งกำลังเดินทางใกล้จะถึงแล้วหลายที่หลายต่างพี่น้องต่างกัลยาณวัฒนาเนาะท่านปลัดสุชาติโอ้โยมแม่เปิ้นเสียเนอะท่านพระปลัดสุชาติเนี่ยนะอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทกับอาจารย์วรรณชัยกินข้าวฉันเข้าแล้วเนาะฉันเข้าแล้วเปิ้นจะไปพุ่นกัลยาณิวัฒนาเนาะไปแสดงความเสียใจอาลัยในการจากไปของโยมแม่ท่านพระปลัดสุชาตินะฮะวัดหนองวัดปุ่นวัดปุณณาธิกัลยาณิวัฒนาลืมชื่อวัดเปิ้นบ่ละ พี่น้องห่างดงพ้นนานมาแล้วเจิญเจ้านะร่วมกินร่วมทานกันปักยอดการรวมถ้าเป็นหัววัดขึ้นไปตำบลท่านครูบาแดงจะปั่นปอนตำบลแถมนะถ้าเป็นหัววัดจัดการหัววัดก็เจิญได้มาเป็นคณะเนาะทางลุ่มนี่ก็นั่งได้เนอะญาติโยมทั้งหลายเตจบุญกุศลที่อีพ่ออีแม่เขาไปแค่กรอบเหรียญกรอบพระมาทางเพศสายมือนี่นะกรอบเหรียญกรอบพระแม่เจ้าจำแม่เจ้านางแก้วพัทธสีสองเมืองบาดเจ้แปลงนี่ทางหลังนี่นะกรอบละ50 บาทอย่างถูกที่สุดไผ่หิวเข้าไปเอาข้าวหมูแดงกับมีผัดมาจากดอยสะเก็ดเนอะคุณแม่แสงจันทร์สมรูปพร้อมคณะเปิ้นเอามาข้าวหมูแดงข้าวกรอบนะด้านปุ่นข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวแดงกับมีกรอบนะไปหับได้เจิญได้แม่ใส่ไปได้แม่ใส่ไปตัวกาศนี้สถาญาติโยมได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานร่วมกินร่วมทานไปแล้วก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กินได้ทานในวันนี้บุญกุศลได้ปกปักรักษายังมูราศรัทธาทั้งหลายที่ได้ร่วมทำบุญปีใหม่ไปแล้วเนาะญาติโยมปีใหม่แก้วพยาวันก็เข้ามาจุดจอดรอดเถิงตันก็ก้อยทยอยก็เข้ามานั่งระยะห่างมันลมดีสถานที่บนยอดวัดยอดดอยนางแก้วนี่นะเมื่อคืนก็เย็นรับดีเท่า รับฝันดีญาติโยมก็ใส่พัดขวานะโยมเนอะไปทางขวาไปเรื่อยๆพี่น้องบ้านไกลบ้านไก่อันนี้
พี่น้องลำปางครับบ้านใดแม่วันนี้มาจากลำปางนะแม่เนาะยินดีเนอะพี่น้องลำปางเจ้าน่ากะท่านมหาสมชาตินั่งฮะเหรอนะเชิญกันได้เจ้าปีในน้องสตาภัยค่ะได้แบบนี้นี่แหละท่านมหาสมชาตินั่งปั่นปอนให้ละเนาะศรัทธาเฮาเจ้าข้าทั้งหลายเปลี่ยนกันถึงตุลุงยองเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนล่องแล้วเนาะไผ่ที่ได้พัฒหารเพนมาก็เอาไปตั้งหลังศาลานี่เนาะพัฒหารเพนเดี๋ยวจะจัดโต๊ะตั้งหลังศาลาส่วนท่านใดที่ได้เครื่องกินขวดตาลเครื่องดำหัวเอาขึ้นกว้านเลยเนาะเอาขึ้นกว้านย่งใส่กว้านศรัทธาวัดดอยจอมพอเอาก๋วยเตี๋ยวมาบัดเดี๋ยวนี้สุมาเด้อขอเตผ้าแมทกันวะมันเสียงบ่ออกเคย เปิ้นเอาก๋วยเตี๋ยวมาบัดเดี๋ยวนี้บ่มีไผช่วยยกขอประจายสัก 4-5 คนไปตีนดอยภาคตั้งเหนือนี้ช่วยยกก๋วยเตี๋ยวลงกำยกลงรถแล้วก็ยกขึ้นกว้านยกขึ้นกว้านก็เดี๋ยวจะเอากว้านขึ้นมาแล้วช่วยยกบนเพิ่มกำช่วยพอช่วยก้อยกำนอครูบาขอไปบัญชาการทั้งบนกำมันมีพลขับกว้านหมู่นั่นมีใบขับขี่สักคนนะ ขับกว้านนี่ถ้ามีใบขับขี่ขับมาได้มันจะเอาไปโตเก้านะปุ่นมันเบรกมาได้ถ้าเบรกมาจ้างนี่ยุ่งละเจอเนอร์ไผ่จะเอาพระเอาเหรียญเจ้าแม่เหรียญแม่จะเอาเหรียญยังก็มันมีเหรียญนางแก้วกับเหรียญพระศรีสองเมืองเนาะแม่เอาพระศรีสองเมืองเอากี่เหรียญตุลุงเอาฮือกับเนาะนี่พระศรีสองเมืองไผ่จะปูจ้าเหรียญมีเพเนอร์เหรียญหน้างานยังพอมีเหลืออยู่พ่องเอาไปฝากลูกฝากหลานวันนั้นไผ่บ่ได้จองแม่เอา2 เหรียญเนาะองค์ละ100แม่เหรียญละ100เหรียญละ100พระก็100เจ้าแม่ก็100ใครจะปูจ้าเหรียญวังเพเนอร์ไม่เอาเหรียญหยังเอาถึง2 อย่างเนาะเอาถึง2 อย่างเอาตุลุงอู้ไปก่อนที่แม่เขาต้องการเหรียญมาเลยนะที่ครูบาแดงนึกสลับซับเปลี่ยนการเฮ้ยเปิ้นปล่อยเหรียญก่อน กูจมบูชาได้โอ้ยแม่เอาถึง1,000กันนะ10 เหรียญนี้ใช่กัน ดีกันเดี๋ยวเอาไปฝากเอาถึง1,000กันได้เหรอตุลุงว่าเล่นได้เอาแต่เฮ้ยที่ครูบาแดงเอากี่อย่างเอาอย่างใดบ้างอย่างละ5ครูบาแดงอย่างละ5เด้อนี่2 ปีต่อไปขอประกาศรายนามเพิ่มเติมเนอะลุงคำแว่นแก้วลาลิตานะหน่วยพัฒนาพรนี่เนาะลาลิตาหนองยาวหนองยางเนาะบ้านหนองยางแล้วก็คุณพิชยาพักลาลิตาแล้วก็พัชยาลาลิตาแล้วก็น้องเด็กชายมานิตลาวิตาจากอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนี่ยร่วมทำบุญมาแบบ1-2เนอะสาธุเอามาเลยแม่เขาได้เหรียญมาเนอะที่แผ่มได้สั่งจองนะมาหน้างานได้เลยที่ท่านพระครูจรทานพิทักษ์เหรียญละ100 บาทโยมเนาะได้บุญด้วยกันเนอะได้บุญด้วยกันหมดช่วยกันแม่ไม่เอาอย่างเอาซองซองเปล่าเหรียญมาละเว้ถ้าจะเอาเหรียญมาละเว้อันนี้ตุลุงยอง อันนี้ครูบาแดงเนี่ยครูบาแดงแต่พระครูจรทานแม่อยู่บ้านไหนพี่น้องตำบลบ้านต่อมเนาะพะเยาเพลงเป็นม่วนนะผลงานเพลงก่องานเนี่ยตรงใจอย่างก็นี่เพลงอย่างก็เพิ่มว่าสผลงานเพลงพะเยารอเธอโอ้ไวสาเนอเมตตาธรรมนายอาจารย์ท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวัดหนองผาขาวพร้อมกับท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนะ
เนี่ยวัดพุทธศรีคีรีนะติดตามไปด้วยท่านพระอธิการจิรเดชอานาลโสอันเป็นเจ้าวาดวัดยางครามเนได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาเอาเหรียญนะโยมเริ่มมาเลยเหรียญใกล้จะหมดแล้วถ้าหมดแล้วก็เอามาแถม เหรียญละ100พี่เอามาเลยแล้วพี่น้องต่างห่างดงพ้นหนานใส่ครัวไปเลยตู้พ้นหนานนี่เต็มใจแต่นะเปิ้นมากันหลายห่างดงอำแล้วก็ตำบลบ้านต่อมพี่น้องพะเยาโดยพี่น้องสระปีนะนองพระขาวทั้งพี่น้องทางสายใต้ทางป่าซางมาแล้วก็ทางจอมตองดอยหล่อมาเลยเหรียญไม่นี่แล้วนะโยมเนอะคือใจได้ค่อยใจเติงนะครูบาอาจารย์เริ่มทยอยกันมาอันนี้ภาคตอนเช้านี่เริ่มตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปเนี่ยป่ะจนถึงเที่ยงชันเพลแล้วก็เขาก็ช่วงที่2ก็เที่ยงเกิงเป็นต้นไปนะวาระที่บ่ายวาระที่2ตอนบ่ายเขาก็จะได้ฟังน้ำเลี้ยงขอความเมตตากันด้วยชดาเนื้อห้องน้ำสุขานี่ของญาติโยมในทางวันตกบนนึแต่ทางเหนือนี่เนี่ยเป็นของสาธุเจ้า ขอความเมตตากรรมครูบาเพิ่นบอกว่าขอประกาศกรรมนี่นะนายสุเมธนางดวงรัตน์นะฮะนางดวงพวงรัตน์นางพวงรัตน์พิลาแก้วเพิ่นมาจากบ้านวังหมอนี่นะแถม1 ซองสำลานนะมโนลานมโหลานเนอะสุมาเนี่ยพี่น้องบ้านวังหม้อลำปางเจ้าก็วังหม้อนะครับเพิ่นเขียนว่าวังหมอว่ะวังหม้อลำปางแม่น้อยทาอาสาพี่น้องท่าโทกนะจากจังหวัดลำปางอีแม่เคยโทรมาแหละท่าโทกมีคุณวันนีนะเครือคำหล่อก็มาจากร่วมตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางด้วยแถม1 ซองอันนี้โอ้ท่านอาจารย์ไมตรีนะแม่นก้าครูบาไมตรีพระบาทก็จะมาเนี่ยโยมแล้วมีเพิ่มเติมคุณแม่น้อยนะคุณแม่น้อยอุดุดีกันนะบ้านไร่นาน้อยร่วมตำบลมาแถม1 ซองนะแล้วก็มีเพิ่มเติมคุณวันนีเครือคำหล่อก็มาจากบ้านเลขที่682/2ดูหน้าค่ายตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางก็ต้องขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมที่ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้พ้นนานเขาเนี่ยเอากลัวมาจัดนักถ้าเป็นเล็กตะซอยแกะเป็นแพ็คใส่กำกุยก็ใส่กุยในอันนึกให้มันบอกปอนะอีแม่ยองอย่ามาตานแมทเลยแล้วแมทมาตานนะอันนั้นลืออันนี้ยองขอบคุณนะแม่เด้อดีเด้อเพื่อนเอาแมทมาตานเจิญเจ้าสดาจะปักยอดรวมก่อนนะปุณเด้อเอารวมกันหมดเนาะวันนี้ในเมตตาบารมีธรรมตั้งท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศรีละสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าจำบืดนะเพื่อนก็จะมีสมณะเมตตาเดินทางมากับท่านรองเจ้าคณะอำเภอตุลุงดอยก็อยู่ในระหว่างการเดินทางมาถึงแล้วก้าเนาะตุลุงดอยเปิ้นเอาเพนมาด้วยเด้อมาถึงแล้วนะฮะเปิ้นเอาพัฒทหารเพนมาตัวเมื่อเจ้านี้ขอบคุณทางพี่น้องทางปางน้ำทุตัวเด้อทางคุณโยมชื่นใจไพวันขอพร้อมคณะเปิ้นเอาพัฒทหารเจ้ามาตัวแล้วก็ทางพ่อกำนันตัวเด้อแล้วก็ทางคณะสถาวัดสันกู่ทองครูบาเจ้า40,000เพื่อก็เอาข้าวต้มมาตัวภายข้าอยากกินข้าวเนอะทางพี่น้องทางป่าคาแม่แสงแม่จันแสงสมรูปพร้อมคณะเปิ้นเอาข้าวเหนียวอย่างนี้หลายอย่างเนอะทางปุ้นทางปุ้นตอนนั้นก็ไปจะกรอบเหรียญได้เนอะโยมเนอะ50 บาทถูกขนาดแล้วนะกู้100ตอนนั้นเนอะโธ่ตะกี้ตุลุงก็เอาไปกรอบแล้วเรียบร้อยเนาะทางซ้ายมือนี่นะโยมเนอะเรียนเชิญได้เอามาปูจาเหรียญตั้งที่ท่านพระครูโจรทานพี่นโยมเด้อนะสั่งสาม สั่งสามนี่เพิ่นนอนด้วยกันโน่
นี่อันเปิ้นนั้นมาจากเมืองฝางใช่ฝางใช้ประการเนาะบ้านอย่างก็สั่งสามถ้าชื่อพี่น้องไตว่าสั่งสามถ้าชื่อคนไทยนี่อันนิกร นิกรอยู่บ้านอย่างก็ฮะอ๋อดูดงป่างิ้วตำบลแม่ทะลบ อยู่อำเภอชัยปราการเนอะยินดีอ่ะเปิ้นนอนด้วยกันคืนแต่ใจผมยังไล่หมดเนอะใจไล่หมดอ่ะ เปิ้นว่านะนอนด้วยกันเนี่ย ดูลุงนะผมย่ำไล่กินข้าวได้กินไหนกินข้าวจะลำ3 จานโอ้เตาแก๊สมาแล้วเนอะเตาแก๊สมาโฮงตาลก็มาแล้วก๋วยเตี๋ยวจากดอยม่อนจอมพอตุลุงดอยเนอะตะกี้เพิ่นมาถามหาเนี่ยแฟนครับตุลุงดอยเดี๋ยวเพิ่นจะมาแล้ว เพิ่นมาถึงแล้วนะกำลังขึ้นดอยมาอยู่ตุลุงแก้วก็จะมาด้วยตู้ปี้อ้อยตู้ปี้บุญเขาเนี่ยตู้ปี้เป่งก็มาหมดอะนะวันนี้เชิญกันได้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายช่วยกันขนขึ้นมากำเนิดอุปกรณ์ในการที่ว่าตั้งขนมเส้นก็ดีนะเปิ้นเอามาจอดมารอวัดที่ห้าแล้วเนาะเชิญกันได้ศรัทธาเหรียญนางแก้วมินี่เนาะโยมเนาะมาก็โดยเตจบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญสาธุชนญาติโยมได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานในวันนี้เนาะขออนุโมทนาขออัญเชิญยังเทพไทยมเหสักขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชตังเวสสุวรรณครุฑนักน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดใหม่ตาเนอเจิญมาปัตตามโมทนาใหม่ฮับเอาสมบูรณ์กุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะแล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ไปกราบเท้ามัตตวันตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องก็คือพญาอินตาตันไทยจึงได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายเนาะขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปะตลับเงินหลับคำสนามจำจือไว้เนอแม้นว่าตกน้ำก็อย่าได้ไหลไฟลามก็อย่าได้ไหม้นะเกิดมาภาวะใดจาติใดก็ตามก็ของเฮานั้นเกิดมาพบใส่ร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้มาอยู่กินอยู่ตานอย่างนี้เนาะญาติโยมเนาะที่เขามาวันนี้หูจักกันในฐานะอันใดแม่ตอบได้ก่อนเอามาหูจักกันในฐานะที่ว่ามีคลื่นวิทยุเนาะคลื่นของบุญนี่นะเอาไปหูจักกันจะได้อีแม่อยู่บ้านต่อมบ่นะดูอยู่พันเยาบ่นะ ยังอุตส่าห์มาก่อนเพิ่นหมดอ่ะดูพี่น้องบ้านต่อมมาขึ้นมาเป็นเส้นเป็นสายนะจากอำเภอจากจังหวัดพะเยานะพี่น้องต่างเมืองฝางก็ดีหลายที่หลายทางนะหูกันในขึ้นบางคนเนี่ยหันหน้าหันตาซาเตื้อได้ยินก็ชื่อวันนี้มาพร้อมกันเนอะแต่กี้ไปมาถามหาอาจารย์สาธิตก็เดี๋ยวก็จะมาเนอะแต่ท่านอาจนี่มาแล้วพระครูสังฆลักษณ์ฮะนี่ไม่ฮับสั่งอะอ๋อหอมสั่งถึง2เนาะแม่นายสมยศนางละไมยาลังสีสันมาเค็ดฮับสั่ง500 บาทแล้วก็มีแม่อย่างนี้แม่อุ้ยอะแม่อุ้ยติ๊บใจมีใจสันมาเค็ดนี่ก็รวมกันก็แถม500รวมแถม500เป็นสังเดี๋ยวอีแม่อาถานจิตเอาใส่ในสังหอมป้นหอมฝากมาเนาะแม่อานงอุดเจริญมาจากบ้านสันมาเค็ด200 บาทเดี๋ยวแม่แล้วก็มีแม่เพนปาสานะบ้านสันมาเค็ดร่วมทำบุญมาแถม1 ซองแม่เรือนมูลนะอยู่สบายสันมาเค็ดร่วมทำบุญดำหัวแถม100 บาทแม่สมเนี่ยแม่สมรู้งานฮะสันมาเค็ดร่วมทำบุญสัก9ดำหัวแถม100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเนอะเอาญาติโยมจะเอาอย่างมาซองไม่นี่เนอะถ้าเอานี่เอาฟรีอันนี้มีสตังค์ใส่ ว่าเล่นมาได้เนอะจากนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย
อันตุนี่ก็ตัวยองยืมอูยองภาคสนามมันจะเป็นเมืองไปอย่างท่านมหาวาน่ะตุลุงเพิ่นได้2ภาษา3ไปเพราะภาษาขมุก็ได้ อะไรแม่มาเลยเนอะสดาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้นะอีแม่ไผ่เขาได้วิทยุกำเดือนนี้ไม่เกินกว่า30เครื่องเนอะครูบาเจ้าดอยนะตุลุงดอยนี่เพิ่นจะคืนกำไรให้แก่ลูกค้าที่เพิ่นฟังธรรมกันนะวันนี้จับฉลากรอบแรกตอนนี้เฮเกิงนึ่งรอบบ่ายเกิงนึ่งนะวิทยุทานินทุกบาทคุ้มค่าด้วยทานินนะฉะนั้นบุตรในถ้าฟังถ้าพอนะเจ้าภาพทานโดย เจ้าภาพทานนั้นก็ซองเป่าสำหรับสำหรับทานนั้นก็ท่านครูปริยัติรัตนโชติหรือว่าอาจารย์มหาเสาแก้วเพิ่นเป็นเบื้องต้นทานถึง30เครื่องก่อนนะ30เครื่องก่อนก็มีตุลุงดอยฮับมาเป็นเจ้าภาพ15เครื่องท่านพระครูอภิวัตร10เครื่องครูบาแดงก็2เครื่องครูบา40,000ก็2เครื่องแล้วหลาย2เครื่องตุลุงเบียร์น้อยหอน้อยเอาเครื่องเดียวก่อน ได้เครื่องเอาเลยซองเป่าเลยไหมเอาเลยนี้วันนี้นายกจุกไผ่มานเนอจุกไผ่มานที่จะได้วิทยุทานินนะประกาศไม่นี่เนอะเอาญาติโยมเขาได้ของดีมาดังเวะนะคึดใจได้ค่อยจะเติงเหรียญไม่นี่นะโยมเนอะเหรียญจะปูจาเหรียญก็มาตอนนี้จะปูจาต้นรวมไปทางพ่อหนานบุ้ง โอ้พี่น้องห่างดงก็มาน้องเบลก็มาบึ้ดตอนที่ฉันเพลนนะจะเรียนเชิญน้องเบลมาฮ้องเพลงสักเพลงเปิ้นมีซาวเพลงมาเรียบร้อยตอนที่ฉันเพลนมาคัดมาคัดนี่เนาะไม่เตรียมมาอ๋อกระเป๋าสมปองไม่ได้เตรียมมาร้องสดได้ได้วันนี้คุณแม่ก็มาจดชื่อเสียงเรียงนามนะโยมเนอะโอกาสในตอนนี้จดลายหมายนามตอนนี้มาวันนี้ในช่วงแรกนี้ก็เริ่มแล้วแต่10 โมงไปด้วยโอ้แม่ทิศปากตังเจริญกรรมมาเป็นกรรมพุ่นเหรอซองปอก็ โอ้ตามส่วนตัวก็มีจดลายหมายนามได้ประกาศว่ามาหลูเลยล่ำเดียวเฮ้ยมาสาธุนี่ส่วนตัวก่อนนี่แม่ทิศเป็นเจ้าภาพการเทศส่วนตัวก่อนตะกี้คุณแม่การดาก็มาเขียนชื่อเลยเขียนชื่อนี่จะแจ้งจำนวนเงินด้วยเขียนจำนวนเงินนะปากกาเมื่อไหนยืมปากกาจ้าจำนวนปัจจัย 1,000 บาทนี้หมายมีคุณโยมนายไพโรจน์นางธนาพรนะฮะธาราวิโรดมมาจากบ้านห้วยไคเวียงป่าเป้าทำ1,000 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาสาธุการโดยเนอะเอาเขียนชื่อมาแถมมีแม่แม่ทิศจะหอมส่วนตัวท่านพระครูแดงขอบคุณเนอะ จะทำบุญจะได้ก็ขอน้อมเจริญพรได้เนาะบุญกุศลได้ปกปักรักษาโมรศรัทธาเอาใช้ควันควรนั่นก็พัดไปตามนั้นนะโยมเนอะเจริญพรแม่สาธุถ้าจะใส่ผ้าคันรวมก็ไปทางปูนเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์เริ่มทยอยกันมาเนอะไว้สาถ้าได้เหรียญแล้วอีแม่ไปขอบพระเลยเนอะไปขอบพระเลยก็เดียวศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอาหอมส่วนตัวตอนนี้เลยถ้าจะปู่จะเหรียญอยู่เจนปู่จานเหรียญก็ตีท่านพระครูชนเนอะแล้วใครจะเอาซองก็ยิบได้เลยเนอะอันนี้อ่านหรือยังตัวลุงยองใครอย่าไปตั้งห้องน้ำกะเขาพูดกับญาติอยู่นี่นะเดี๋ยวมือแล้วกะหมายมีนางไรยาวุฒถวายไปหน้า100 บาทประตานุโมทนาสาธุเนอะตอนนี้ก็ทานาบุญหลายผู้หลายท่านใครจะบูชาเหรียญตีพระครูชนได้เนอะตัวลุงแดงเนาะตีบ่ได้จองนะใครที่จองแล้วเอาใบมาหาตมาให้เนอะใบสีเหลืองนะเพราะว่าเยอะอยู่หลายอยู่ที่บ่ได้มาเอาเนาะก็ให้ได้มาเอากันที่นี่ได้นะเพราะว่าใบจองมีให้เรียบร้อยส่วนตอนนี้ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูบวรธรรมวิรามเจ้าหน้าตำบลไม่จะดีใหม่เดินทางมาถึงแล้วเนอะนะตอนนี้ชะตาญาติโยมก็ติดมาแล้วจะ
ทำบุญมีเข้าของมาใส่ในซ่าในกุ๋ยเนี่ยในตะกร้าเนี่ยก็ใส่เวียนไปเนอะเอาจนรอบธาตุเนาะจนรอบธาตุน่ะใครจะมีปัจจัยหรือจะตั้งหากจะใส่ในกุ๋ยก็ตามเจตนาอันนี้บอกว่ากันเนาะแต่มีต้นรวมนะต้นรวมเฮานี่เป็นต้นกล้วยตั้งอยู่หน้าศาลานี่นะอันนี้ก็ปักจอดปักหนังตาลแล้วเขาจะได้ถวายบุตรสักการะแด่ครูบาอาจารย์สักเก้าดำหัวเนี่ยเนาะและส่วนวันนี้ตีพิเศษก็คือนะจะให้ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านได้จกบือเนาะจกสลากมีอภินันทนาการจากท่านพระครูชลทานพิทักษ์2 เครื่องอาตมาภาพครูบา40,000อ๋อนี่ส่วนตูเนาะสาธุเนาะแม่ติบแม่อุ้ยติบมีใจบ้านสมเข็ดนะลงทำบุญไปหน้าอาตมาภาคว่า42,000 เครื่องพระอาจารย์บรรยงมานี่ก่อนพระอาจารย์บรรยงสาธุเดียวประกาศพระอาจารย์บรรยง10 เครื่องเนอะนะแล้วก็ของพี่นานถาพี่นานอย่ามื่นถาเนาะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่ง2 เครื่องสาธุสาธุบัดนี้หมายมีนางดวงพรสุกันธาพร้อมด้วยครอบครัวน้อมนำมายังตุปัจจัยถวายทานไปหน้าขอพระนาบุญกุศลปกป้องรักษายังตัวนางดวงพรสุกันธาพร้อมกุลได้อยู่ดีมีสุขนั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัจจันตุสภาโรโควินัสตุมาเตพระวตนตรายโยสุขีธิคายโกภวะพิวาทานาสิริสิริจังพุทธาปัจจัยโนจตารโลธรรมนันติอายุวันโนสุขังปะลังอนุโมทนาเด้อแม่หลวงบ้านตะล้องเนาะหมายมีพ่อหลวงโตพ่อหลวงสิงโตนางสายสวาสุตาพ่อหลวงแม่หลวงบ้านล้องตำบลแม่เจดีย์ใหม่แนะน้อมนำแม่ตุปัจจัยจำนวน200 บาทถวายเป็นทานอนุโมทนาสาธุเด้ออยู่ดีมีสุขนะวันนี้จะมีการจับฉลาก2 ช่วงเวลาเนอะท่านได้ปิกก่อนก็หมดโอกาสนะเพราะว่าครูบาอาจารย์นี่ก็ได้มาล้ำลึกนึกถึงว่าโอ้พี่น้องศรัทธาเฮาเนี่ยมีคุณูปการก็คือการทนุบำรุงพุทธศาสนาดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าฟังรายการวิทยุบางครั้งบางคราวนี่วิทยุก็จะรู้จะนี่ไปก็เลยได้จัดนี่คือความเพราะว่าความจริงใจความปรารถนาดีและตั้งใจที่จะมอบและก็เป็นของขวัญรางวัลปีใหม่เมืองเนี่ยให้กับศรัทธาญาติโยมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ดวงเนอะ ใครจับได้เบอร์ใดก็เบอร์นั้นได้นี่นะเดี๋ยวเบิร์ดปุ่นจะมีตุลุงดอยเป็นผู้นำถึงอันนี้ก็ความคิดเริ่มมาจากท่านพระครูประธานปาพินหรือว่าตุลุงดอยก็ได้มาเป็นอภินันทนาการจากครูบาอาจารย์เนี่ยรับเป็นเจ้าภาพวิทยุธานินแล้วท่านพระครูปริรัตน์รัตนโชติหรืออาจารย์มหาเสาแก้วเนี่ยว่าร้องกูรับเป็นเจ้าภาพทานดูโอ้ยแม่เขาเปิดฟังได้เลยเบิร์ดนี่ออนแอร์ออกรายการวิทยุนะออนแอร์จากขึ้นวัดฝ่ายหินเนี่ยเบิร์ดฝ่ายได้นี่เปิดฟังเลยเสียงอีแม่เขาจะออกข้างนอกได้ถึงวิทยุได้ถึงทานทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้มาอันนี้แม่อันนี้เต็มกันได้ประกาศได้มาเล็งหันความสำคัญว่าโอ้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีคุณูปการกับพุทธศาสนาได้ฟังครูบาอาจารย์ฟังรายการธรรมะขาดตึงได้วิทยุทานมดฟักเสียกับแปลงไม่บางคนบางท่านก็ตะเมินหลายปีละปีนี้ก็อธิษฐานให้ได้ใหม่เนอะวิทยุใหม่เซ้งเลยนะใหม่เซ้งเลยอาตมาก็ห้าไป2 ตัวท่านพระครูชลทานก็2 ตัวอาจารย์มยง10 ตัวแล้วก็ปนาดบุญทรงมื่นหานี่เจ้าหน้าที่อุทยานนี่ปุ่นก็5 แผ่น2 เครื่องมันจะ2 ตัว 2 เครื่อง ยิบเลยป่ะก็ท่านใดที่อยากได้ก็อธิษฐานเอาของได้จะได้ฟังธรรมะของครูบาอาจารย์นี่นะได้วิทยุแปมปอแถมทานด้วยนี่สาธุเนาะอันนี้ก็ปตานุโมทนาตาแสงสุเมก็อย่างนี้ร่วมทำบุญเนอะแล้วก็นางแสงทัศนีเมสุเดชยังจำได้อ่านมองดอสเก็ตร่วมทำบุญตัวเนอะแล้วก็แม่อย่างนี้แม่นางวังฐานบรรพจันทร์เนาะร่วมทำบุญนี่เนาะ100เนาะ
ไหนอ๋อเพิ่นฝากมาเนาะนี่เขาบ้านอย่างนี้ประจันนั่นร่อนเนาะอันนี้ก็ประจันลมนี้เนาะเดี๋ยวกันเนอร์โอ้เป็นปึกเป็นปั๊บดูเขานะนักเตะหนอนาบุญทั้งหลายหมายมีนายวุฒิชัยพันงามประจันแม่ขจารสาธุนางสาวรัชดาวังฐานอันนี้อันนี้อีแม่เอาอีแม่เอานี่ไปใส่ ใส่ซ่าอันนี้ใส่ซ่าอันนี้เดกันเนอร์ทำบุญเดกันเนอร์อันนี้พ่อชื่อบนซ้ำกันหมดเลยนะเอาปอกันนี้ก็ได้ว่าอันเป็นอย่างเพราะว่าชื่อเดียวเนาะปอกันชื่อเดียวเนาะโอเคนางสาวรัชดาวังฐานนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้ามีอยู่ครับเดือจานแดง9สาธุเนอร์แล้วก็แม่โบกำสุนทรชื่นบ้านประจัน1 2ต้องทำบุญธรรมาสาธุแล้วก็นายสรายุทธนางทัศนาสุนทรชื่นบ้านประจัน1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้9 10 11 12อันนี้รวมทำบุญประจันหมดเลยนะโมทนาสาธุใช่ของอาจารย์บรรยงท่านพระครูบรรยงนางบุญศรีปลาน้อยตานเจ้ากรรมนายเวรนี่บ้านเวียงทองได้รอเดี๋ยว100 บาทแล้วก็ตานไปหาป่อทองคำรัตนาอย่างนี้ที่ลงรับไปแล้ว100 บาทประตานุโมทนาสาธุเนอนายวุฒิชัยพันงามแม่ขจารลงทำบุญตัวประตานุโมทนาสาธุเนชะตาโยมที่ได้เอาของมานั่นแหละเอาใส่เป็นกุยเป็นซ่าเป็นตะกร้าไปเลยแวดเลยเนาะตามเจตนาศรัทธาอันนี้ก็เป็นเจตนาเบื้องต้นศรัทธาญาติโยมจะปักยอดในขั้นต้นก็ตามเจตนาบอกว่ากันนะมีเจตนาก็คือบางท่านก็ตั้งจิตตั้งใจแบ่งลูกบ้านมาเนาะศรัทธาญาติโยมที่จะปักต้นรวมอธิษฐานเอาต้นกล้วย5 ต้นนี่บุตรก็จะได้จัดแจงถวายดำหัวครูบาอาจารย์เนาะน้ำส้มปล่อยมี4 ถังนี่นะประตานุโมทนาสาธุแม่สีนาภาษาตานหายพออ้ายกับแม่แม่ลายภาษาบ้านสัมมเขตอนุโมทนาสาธุตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่9:29 เนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์จากอำเภอโดยหล่อเชียงใหม่ก็เดินทางมาถึงกันบางส่วนแล้วตอนนี้9:26 เกือบ9:30ละเนาะก็ชักโครู่อาจจะได้ฟังทางอาจารย์บรรยงเปิ้นชี้แจงว่าวิธีการจะจังใดก่อนในช่วงเวลาเจ้านี้ส่วนศรัทธาญาติโยมที่ได้นำเข้าของมาก็เอามาแจงใส่ในกุยในซ่านี่ได้ที่เป็นตั้งราถาดนี่โอ้ป่อบุญทรงแม่น้อยตันหลงบ้านขุนลาวนี่มาตั้งเหมือนหมดเจ้าปิกไปบ้านไปอาบน้ำเป็นฝ้าให้ก่อนละมาใหม่เดี๋ยวนี้รวมทำบุญ300 บาทประตานุโมทนาป่อบุญทรงแม่น้อยบุตันหลงนี่ก็มามีแม่ยุพินสุตาในบ้านอย่างแม่นี่น้องแฝกเนาะบ้านน้องแฝกเชียงใหม่ทำบุญตามหาแม่เขียวเจริญสุขตุลงรับไปแล้วประตานุโมทนาสาธุอนุโมทนาช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ตะเตรียมบางอย่างชะตาญาติโยมกำลังทำบุญใต้หอมปักต้นปักยอดต่อยอดเนาะชีวิตชีวาจะได้สูงส่งจะได้ก้าวไกลไปตั้งหน้าก็ด้วยศรัทธาญาติโยมเราจะไปลืมวันนี้โจกไข่ดวงมัน วิทยุหลาย10 เครื่องวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมที่จับได้ก็ด
ถือว่าเป็นบุญจะได้ฟังครูบาอาจารย์เนี่ยนะบางพระองค์ท่านโอ้ดีละถ้าได้ก็วิทยุใครรู้ไปละนี่นะใครรู้ไปละก็จะได้อันใหม่เน้ออธิษฐานเอาแล้วใครที่เอาน้ำบริสุทธิ์คือน้ำใสสะอาดมาเนี่ยมาพร้อมบนบาทบนให้เน้อบนบาทบนตีนะพระเจ้าให้นะส่วนน้ำส้มปล่อยใส่ในถังลุ่มเพน้ำใสน้ำติบใส่น้ำส้มปล่อยใส่ตังบนเพตังบนเพจะเป็นน้ำพระพุทธมนต์เนาะตั้งลุ่มที่จะเป็นถังน้ำส้มปล่อยดำหัวเนาะอ้าวติดตามลำตัวโดยแม่น้อยขาวน้อยบ้านขุนลาวร่วมทำบุญดำหัวพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์100 บาทแม่คำปันแหล่งแก้วบ้านขุนลาวร่วมทำบุญดำหัวพระครูสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกองค์นางสาวเฟื่องฟ้านายเอกชัยกุลนันท์ร่วมทำบุญดำหัวพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์100 บาทโมทนาสาธุเนอนะไม่ใช่ในส่วนของกิจกรรมวันนี้มาแล้วอาจารย์มหาสมชาตินันทธรรมิโกเจ้าวาดวัดหนองยาวนักเตะเสียงดีเวียงกระเป้าเดินทางมาถึงละเนาะแต่ละตนแต่ละองค์ก็กำลังทยอยเดินทางมากันนะทยอยเดินทางมากันก็วันนี้ถือว่าจะรวมสังฆะเป็นวันกตัญญูกตเวทิตาอย่างหนึ่งที่เฮางุกุลครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมกันออกรายการวิทยุแต่ละคืนแต่ละการอย่างอาจารย์พระมหาชมชาตินี่ท่านก็ทุดงขวัดตัวอย่างตัวออกรายการไปตีไหนออกขั้นออกนี่วันนั้นก็ไปช่วยอาตมาที่วัดสันกูทอง โมทนาสาธุยกชัดเรียบร้อยไปละ12 เมษายนอันนี้ก็ถือว่าเป็นสายนาบุญเนอะในวันหน้าจะปล่อยหลวงพระรามเมื่อใดก็จะหากันเนาะตอนนี้นั่นแหละท่าเอาเป็นชิ้นใส่ในตะกรวยเลยไหมแหวดตั้งขวาไปนี่แหวดแล้วนี่แหวดไปเลยเนอะแกะใส่เป็นกลวยนั่นแกะใส่กำถุยกำยังตานน้ำได้เป็นเศรษฐีตานแหวนตานหวีได้เป็นคนหญิงคนนายตานเข้าของได้สุขสบายไปปากหน้าเนอะการค้าของสุขสบายปากหน้าใครจะปักต้นปักยอดก็เจริญพรเนอะในช่วงนี้เดี๋ยวอาตมาจะไปดูตั้งนาคตอนนี้ตาจะโยมหลั่งไหลติ้วขึ้นมาพลุงพลังเจริญพรมันตั้งเพศเนอะมาปอนตุลุงยองเนี่ยกำก่อนก็ได้นี่เสร็จแล้วก็ได้ทำบุญถวายรวมกันเนาะที่ลุงตุงยองหนังนี่นะเนี่ยตนที่ควักมือแยกนี่นะมาเลยเนอะพักเจ้าให้กำก่อนพักเจ้ากำก่อนเนาะต่อไปนี้จะมอบไม้ขยายถวายให้แก่อาจารย์มหาสมชาติเนอะเปลี่ยนกันพัดเวียนเปลี่ยนกันเนอะอนุโมทนาทุกท่านทุกคนเนอะเจริญพรศรัทธาญาติโยมคนมาก่อนรอเมินได้บุญนักเนอะพี่น้องพะเยาอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวนี้ นี่พะเยากันพะเยายกมือขึ้น พี่น้องพะเยาศรัทธาพี่น้องพะเยามา5 กันรถตู้นะอันนี้เป็นบ่มโคอยู่บ่ค่อยโทรมาแต่ว่าฟังครูบาอาจารย์ตลอดเนาะวันนี้ได้มาแล้วเนอะได้หันหน้าหันตาได้ปะตุลุงยองตั้งบนเนี่ยแม่นถึงนั่นน่ะถ้าเป็นมวยกับกูเอกเมื่อละตั้งบนนั่นน่ะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสุเมธท่านอาจารย์หลายท่านหลายรูปหลายองค์ศรัทธาพอตั้งงอนไปก่อนเนอะ บึดก็จะได้กะละวะดำหัวกูตนกูองค์เนาะปีนี้ก็จะมีช่วงเข้าพรรษาก็จะมีเตดวันละหลายปูกเนอะจากครูบาอาจารย์ในเครือข่ายของเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเชียงใหม่แล้วมาพ่องก็พี่น้องเชียงใหม่มีไหนพ่องนี่บ่หันสักคนหอกพี่น้องเชียงใหม่ปอกนี่พี่น้องเชียงใหม่เนอะมาไหมพี่น้องลำปางก็มาแล้วพี่น้องตังแก่ซ่อนเนอะลำปางมาวันนี้เป็นปฐมมาเลิกมาหลายรถตู้นะลำปางวันนี้เนอะแต่ว่าพะเยามานักเหลือเปิ้นมาก่อนเปิ้นเจริญปอนโยมแม่บัวบานอวดผลบ้านเลขที่43หมู่4บ้านฝั่งอายของเฮานี่เนาะมารดน้ำดำหัวสักการะปูชาคุณของครูบาอาจารย์เนอะ200 บาทอนุโมทนาบุญให้กับอีแม่เนาะท่านอาจารย์ที่ถ่ายรูปนี่ปัจจัยเน้นน้อยเนอะท่านพระอาจารย์พระมหาสมชาตินันทธรรมิโกชื่อเหมือนกันแต่หน้าบ่เหมือนกันอาจารย์เพิ่นจะรอกว่าอาตมาเนอะแล้วก็เตดม่วนศรัทธาเป็นครูบาอาจารย์สอนเตดพื้นเมืองให้กับลูกๆหลานที่เวียงป่าเป้าของเฮาท่านพระอาจารย์มหาสมชาตินันทธรรมิโกนี่อยู่ตังลุ่มนี่ศรัทธาครูบาอาจารย์ในเครือข่ายแต่ละรูปแต่ละองค์เป็นผู้ทรงภูมิความรู้เป็นผู้ที่มี
สุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบวันนี้มีโอกาสที่ศรัทธาจะได้กระวะลดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ถ้าจะเฮ่อหมู่เฮาไปเสาะหาเปิ้นตามวัดตามวาต่างๆอยู่คนละจิกคนละแจงอยู่คนละทิศคนละตังพ่องอยู่ละปูนพ่องอยู่เชียงใหม่พ่องอยู่ลำปางพ่องอยู่เชียงไฮ้เวียงป่าเป้าแม่ขจารย์ของเฮานี่เนาะก็เลยวันนี้ครูบาอาจารย์เมตตาเสียสละเนาะมาบางพ่องมีการมีงานก็ยกเลิกไปบอกเขาว่าพังมาเตื้อก็จัดวันอื่นบ่ได้วันนี้จะไปพบปะศรัทธาญาติโยมตีม่อนพระศรีสองเมืองเพื่อจะมีการกระวะดำหัวกันก็เลยปากันมาประชุมจุมนุมกันที่นี่อนุโมทนาบุญกับพ่ออายแม่มาลัยคำปืนคำกันแม่คำปิ่นคำเนาะคำปิ่นคำบันขุนลาวร่วมบุญในการกระวะดำหัวครูบาอาจารย์มาแหม200 บาทอนุโมทนาบุญให้อีแม่เนอะมูลศรัทธาบางพ่องคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นมาแต่เจ้าเปิ้นก็บ่ได้เขียนชื่อก็มีพี่น้องพะเยาบ่ได้อ่านให้เปิ้นแต่ปะปักต้นพระป่าไปแล้วปักเป็นส่วนกลางไปแล้วเนอะโอ้แม่หลวงอนุโมทนาบุญเนอะเอาปักติดต้นไปเรียบร้อยก็มีบ่ได้อ่านชื่อก็ดีอ่านชื่อก็ดีมีบุญเต่ากันศรัทธาเฮาเจาะใส่หัวใส่เก้าแล้วอนุโมทนาบุญแล้วเนาะที่มีจิตเจตนาจะมาสุมาการวะครูบาอาจารย์ก็ถือว่าปัจจัยของท่านเป็นของบริสุทธิ์ดุจล่องลอยมาจากอวกาศอากาศอาจจะตกลงมาเป็นปัจจัยที่ถวายให้ครูบาอาจารย์เนอะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องตังลำปางโทรมาตะกี้จะมาแห่มกันรถตู้กำลังเดินทางใกล้จะถึงแล้วว่าอันเนาะพี่น้องตังเมืองฝางเนอะโยมแม่จงดีถึงไหนบอกฮู้ตอนนี้นะโยมแม่จงดีและพี่น้องตังเมืองฝางท่านครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางกำลังเดินทางมาเปิ่นออกมาตั้งแต่เจ้าและศรัทธาเนื่องจากว่าเปิ่นอยู่ไกลใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงกว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่เจริญปอนอีแม่เจริญปอนเจ้าสาธุสาธุบุญรักษากำลังเดินทางมาเนาะ4-5 กันรถตู้ก็เดี๋ยวก็จะมาถึงนี่ก็คือสายบุญสายธรรมโอ้ปอเลี้ยงใหญ่มาแล้วนักบุญที่ทำตัวสบายคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วเดินทางมาถึงแล้วศรัทธาหลายคนว่าโอ้อันนี้ไผ่เป็นเจ้าภาพก็ท่านอาจารย์ที่ได้ยินชื่อมันเนาะมาแล้วเนอะเป็นคนเรียบง่ายสบายคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วอนุโมทนาบุญกับครอบครัวของปอเลี้ยงเอียงคำเปิ้นมูลศรัทธาแม่ยอดเรือนเตจาเนาะร่วมบุญกะลาวะดำหัวครูบาอาจารย์แหม100 บาทเนอะเอาศรัทธาญาติโยมที่ได้รับฝากซองมาเนาะบางพ่องฝากเปิ้นฝากซองมาเปิ้นบ่ได้มาด้วยตัวเก่าคนที่รับซองมาก็ต้องเอามาฮือประกาศเพราะว่าเปิ้นตั้งอยู่ตั้งบ้านศรัทธาตอนนี้เสียงที่เฮาอู้กันอยู่ได้อูอยู่ที่นี่บัดเดี๋ยวนี้เนาะออกอากาศไปทางสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวโดยแม่ข่ายอยู่ที่วัดฝายหินเนาะซึ่งท่านพระครูสมุวรวัตรวิสุวัตรวรกิจโจนะเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลอยู่แล้วก็เป็นคนคอยอำนวยความสะดวกอยู่บ่ได้มาร่วมเฮือคณะศรัทธากระวะดำหัวศรัทธาทั้งหลายเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการงานต่างๆที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ทำมาก็ต้องอนุโมทนาเน้อท่านพระครูตอนนี้ก็คงนั่งฟังนั่งมอนิเตอร์อยู่ที่วัดฝายหินไม่ท่านถ้าจะบอกค่อยดีละท่านจะบอกค่อยดีละท่านสามเณรตะวันทานถ้าบอกใครดีเปลี่ยนทานเนอะเงียบไปแล้วเนี่ย
รได้ตัวไหมเสียงเงียบหายไปสถานเนื่องจากว่าคัดข้องทางเทคนิคเนี่ยก็คืออาจจะแบตเตอรี่มันหมดไปก็ได้เนอะมันก็เงียบไปเนาะตอนนี้ก็คือออกอากาศอยู่เป็นการออกอากาศไปทางสถานีวิทยุในเครือข่ายซึ่งมีแม่ข่ายที่วัดไฟหินออกอากาศไปวัดพระบาทอุดมห้วยตองซักตลอดถึงเครือข่ายที่ปอเลี้ยงเอียงคำเป็นได้มอบเวลาให้กับครูบาอาจารย์ออกอากาศในวันนี้เป็นงานเป็นห้องว่าถ่ายทอดสดเนาะภาคสนามตีมอนพระศรีสองเมืองที่นี่บรรยากาศทางเพศเนอะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านวันนี้เอาพี่น้องคณะศรัทธาที่เป็นเดินทางมาจากจังหวัดพะเยาก็มาถึงแล้วมาจากทางเชียงใหม่หลายหมู่บ้านหลายอำเภอพี่น้องสารพีสันทรายพี่น้องทางแม่ริมพี่น้องทางดอยสะเก็ดเนาะเดินทางมากันแน่นหนาแล้วก็พี่น้องทางเวียงป่าเปาเกือบจะห้วยทุกตำบลทุกพื้นที่พี่น้องทางวังเหนือก็มาแล้วพี่น้องทางจังหวัดลำปางมาจากหลายที่ด้วยกันบ้านหนองยางเนาะขอบคุณอีแม่เนอะแม่บัวพัดบ้านหนองยางพร้อมกับลูกๆหลานๆของอีแม่เหมารถตู้มาด้วยกันรถหนึ่งพี่น้องจากพะเยาเหมากันมา5 กันรถตู้พี่น้องทางจังหวัดลำปางโอ้อีแม่มาแล้วแม่น้องทองคำพี่น้องทางเจซ้อนเนอะเปิ้นก็เหมารถตู้มากันหนึ่งพี่น้องจากทางบันโตกหัวจ้างบ้านทางแม่ทะตังบ้านดอนไฟเนาะอำเภอแม่ทะก็เหมารถมาด้วยกัน1 กันรถโอ้ขนน้ำเครื่องกว้านบดีเนอะไผ่ที่เอาน้ำมาต้องช่วยกันติ้วขึ้นมาละกว้านบดีกว้านมันเสียเนอะตอนนี้เนาะศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมาเรื่อยๆโอ้เจริญปอนเจริญปอนแม่เลี้ยงบ้านเมืองฝางพุ่นเนอะมาแล้วแม่เลี้ยงเมืองฝางมารถตู้ก็ว่ามารถส่วนตัวเห็นมั้ยมารถส่วนตัวมาเดียวมาคนเดียวอีแม่เป็นเจ้าภาพปรึกษานี่แล้วก็เอารวมกันอีแม่จ้าสาธุนะเจ้าภาพกล่าวว่าดำหัวพระนักจัดรายการวิทยุแม่กองคำทองคำหรือว่าแม่น้องบันสันสลีเวียงปะเปาจำนวนเงิน 1,000 บาทคุณแม่ดวงดีโยนิด200 บาทคุณแม่คำทองคำ200 บาทคุณแม่จันเปงมุนนิวาง200 บาทคุณแม่สีวันเปงป้อ200 บาทคุณแม่วันนาพิรม200 บาทเจ้าภาพถวายปัจจัยการะวะดำหัวม่อน1 2 3 4เป็นจำนวนเงินอยู่ 1,000 บาทครับขอโอกาสท่านอาจารย์พระมหาสมชาตินะครับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้มาร่วมทำบุญสุมาการวะครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพระเจ้าประสงค์ขณะนี้เวลาก็9:41 นาทีเดี๋ยวแถมสักกรรมหนึ่งเราก็จะได้เริ่มประกอบพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์ในรอบแรกในรอบเจ้านี้ก็ประมาณ9:45 นาทีซึ่งในขณะนี้ก็ขอไหว้สานิมนต์พระเจ้าประสงค์พระมหาเถรานุเถระที่ได้เดินทางมาถึงณบริเวณพิธีแล้วนะครับขอโอกาสอาราธนาขึ้นมาบนศาลาพระเจ้า42 เมืองนะครับเราก็จะได้เริ่มประกอบพิธีเพราะฉะนั้นก็ใจเสียงนี้ได้ประกาศให้กับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญได้เข้าที่ได้เข้าที่ได้ซ้อหาที่นั่งเดี๋ยวแถมสักกรรมหนึ่งครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์เราก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ลำดับขั้นตอนพิธีในขั้นแรกนี้ก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลหลังจากนั้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์หลังจากที่ได้เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็จะได้โอกาสน้ำขมิ้นส้มปล่อยเหมาะพอสมควรแก่กาลเวลาหลังจากนั้นก็จะได้
นิมนต์พระเจ้าประสงค์ถึงเวลาฉันพระตาหารเพลก็จะได้นิมนต์ได้ฉันพระตาหารเพลหลังจากนั้นเราก็จะรอเวลารอความพร้อมก็ประมาณเที่ยงเกิงถึงบ่ายโมงบ่เกินบ่ายโมงเราก็จะได้เริ่มประกอบพิธีสุมากาลวะครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระในช่วงบ่ายแถมครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็ได้เข้าตีนนั่งเข้าตีนนั่งแล้วก็เจริญพรป้อนานสิงโตได้ขึ้นมาตังบนศาลาในกำจะได้เป็นมรรคนายกนำกีนนำตาลป้อนนานสิงโตเจริญพรขึ้นมาตังบนครับสำหรับครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์แบ่งเพิกกันนะครับครูบาอาจารย์แบ่งเพิกตังครูบาอาจารย์เจียงใหม่ละปูนขอนิมนต์ไปทางซ้ายมือนะครับไปทางซ้ายมือคือขวามือพระเจ้าที่หน้ารูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่สำหรับครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ตั้งไฟตั้งเจียงไฮเวียงปับเป้าลำปางตั้งผาเยาก็ไหว้สากับนิมนต์มาตั้งขวามือนะครับซ้ายมือพระเจ้าตีหน้ารูปของท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมครูบามหาทรัพย์นลินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงปับเป้าก็ไหว้สานิมนต์นะครับพระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์พระมหาเถระที่ได้เดินทางมาถึงแล้วก็ไหว้สากราบอาราธนานิมนต์นะครับขึ้นมาตังบนศาลาแล้วป้อนนานสิงโตขึ้นมาตังบนจะได้มาเป็นมรรคนายกนำกินนำตาลป้อนนานสิงโตได้ขึ้นมาตังบนอย่าทำสักกรรมหนึ่งรอความพร้อมรอครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพร้อมเราก็จะได้เริ่มประกอบพิธีในช่วงแรกในช่วงเจ้าวันนี้เพราะฉะนั้นศรัทธาที่เดินทางมาถึงก็จะร่วมทำบุญส่วนตั้งลุ่มก็ใครจะร่วมทำบุญก็ร่วมทำบุญไปเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมร่วมทำบุญไปเรื่อยๆตั้งบนก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาพระเจ้าประสงค์ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมังคละกับตนกับตัวกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายถ้าใครมีน้ำส้มปล่อยก็เอาน้ำส้มปล่อยใส่ที่ในถังที่หน้าศาลาที่หน้าพระธาตุเจ้าเจดีย์ส่วนตางบนนี้ก็เป็นน้ำสะอาดเฉพาะน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์ต่ออันที่จะขึ้นมาตางบนศาลากับไหว้สาครับครูบา40,000นิมนต์พระเจ้าประสงค์ทางฝั่งเชียงไฮ้ลำปางพะเยานิมนต์ทางเพิกขวามือเพิกทางครูบา40,000เพิ่นนะครับถ้าครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ทางฝั่งเชียงใหม่ละปูนนิมนต์ทางซ้ายมือหรือว่าขวามือพระเจ้าตีหน้าหูของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งสมัยนั้นท่านเจ้าคุณหลวงปู่ได้เป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดร่วมกับหลวงปู่ครูบามหาทรัพย์ได้เป็นผู้ก่อตั้งได้เป็นผู้สร้างในการก่อสร้างห้างแปลงดอยพระเจ้า42เมืองที่นี่เพราะฉะนั้นก็ไหว้สากราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์พระมหาเถรานุเถระได้ขึ้นมาทางบนศาลาเนี่ยนะครับป้อนนันสิงโตขึ้นไปแล้วครับป้อนนันสิงโตขอเมตตาพี่น้องแม่ยิงกว่าใจตีบาแข่งแหงก้าวช่วยกันไปขนน้ำตั้งเหนือให้มากำเนาะเอาคนแพ็คมีตึงน้ำตึงเข้ากว้านลุเลยนะสายมันยานแต่ว่านี่มาเข็นละมันเย็น
ปรากฏว่าญาณไปยังเก่าแถมขอช่วยกันกำนอไปขนน้ำมากำนอตึงน้ำตึงเข้าป่าอาหารอยู่ตั้งลุ่มตั้งล่างกลับเข้าไปตั้งหลังเนาะขณะนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับเราจะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาพิธีทางพระพุทธศาสนาในอันดับแรกนี้ก็ขอเจริญพรคุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้เข้านอบน้อมจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพราะนั้นสิงโตได้จุดเทียนชนวนเนอะคุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วซึ่งเป็นมหาอุบาสกที่ได้คำจูย่อยกพระพุทธศาสนาเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์องค์พระธาตุเจดีย์ดอยสุเทพจำลองพร้อมกับดอยตุงจำลองพระธาตุเจดีย์2 เมือง2 จังหวัดเนาะตั้งจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นพระธาตุเจ้าเจดีย์พระธาตุเจ้าดอยสุเทพทางฝั่งเชียงไฮ้ก็เป็นพระธาตุเจ้าดอยตุงศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางลุ่มก็ได้อยู่ในอาการอันสงบเนอะอาการอันสงบได้ถวายความเคารพต่อพระติตะทไลยรัตนพันแผ่วพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการซึ่งตอนนี้คุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจริญพรทุกท่านได้ปนมมือได้แสดงความเคารพต่อพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้ามีพระพุทธพระเจ้าสี2 เมืองที่ได้ประดิษฐานเป็นประธานในศาลาบำเพ็ญบุญณที่นี่เอาต้านตลายอยู่ในอาการอันสงบเนอะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหลังจากที่คุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้จุดธูปเทียนแล้วก็ได้ไหว้สากราบอาราธนาท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเป็นตัวแทนพระเจ้าพระสงฆ์ทางฝ่ายเชียงใหม่ละปูนได้เข้านอบน้อมจุดธูปเทียนที่หน้ารูปของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่จึงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งในการสร้างศาลาในการสร้างม่อนพระเจ้าสี2 เมืองในที่นี้กับขอกราบอาราธนาเอาป้อนนานหันพระตะพุทธหันซ้ายตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีได้เข้าจุดธูปเทียนที่หน้ารูปเหมือนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณเป็นตัวแทนพระเจ้าประสงค์นะครับเนอะเป็นตัวแทนพระเจ้าประสงค์ทางฝ่ายเชียงใหม่ละปูนและเข้านอบน้อมแล้วก็ตั้งหน้ารูปเหมือนของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ไมตรีวัดพระพุทธบาทตากผ้าได้เข้านอบน้อมจุดธูปเทียนซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดพระพุทธบาทตากผ้าก็ถือว่าเป็นศิษย์ร่วมสำนักเนาะศรัทธาญาติโยมเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันเพราะว่าหลวงปู่ครูบามหาทรัพย์เนาะก็เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมมาวัดพระพุทธบาทตากผ้าท่านอาจารย์ไมตรีก็อยู่สำนักวัดพระพุทธบาทตากผ้าก็เป็นศิษย์ร่วมสำนักก็ได้จุดเตียนปูจาคารวะคุณงามความดีของท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมครูบามหาทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าอาวาสวัดปางงิ้วอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า
เดี๋ยวขอเจริญพรคุณโยมเชิดพงษ์อยู่แก้วได้เข้านอบน้อมประเคนขันศีลเดี๋ยวเราจะได้ไหว้พระเราจะได้สมาทานเบญจศีลเนอะเราจะได้มอบเวรประเคนใหม่ให้ป้อนนานสิงโตได้เป็นผู้นำกินนำตาลเนอะเราจะเจริญพรป้อนนานได้นำกินนำตาลเลยเนอะลำดับตอนนี้ไปเจิญพี่น้องทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมสมาทานศีลพร้อมกันคู่คนเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเนนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิวะคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายะติสาละเนนะสหปัญจนิยาจามทุติยัมเปมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายะติสาละเนนะสหปัญจศีลานิยาจายัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขาทายะติสาละเนนะสหยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังสารนังกัจฉามิ พุทธังทลานังคัจฉามิ ธัมมังสารนังกัจฉามิ ธัมมังทลานังคัจฉามิ สังฆังสารนังกัจฉามิ สังฆังทลานังคัจฉา ตุ มิ ติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังทลานังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังทลานังคัจฉา ตุ มิ ติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังทลานังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังทลานังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังทลานังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังทลานังคัจฉามิ สรณะกมะนังนิทธิตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ปานาติปานตาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อะตินนาตานาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาระเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวลัมมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมรยะมัชฌะปมาตตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุลาเมลยะมัจจัมปมาตฐานาเวลัมมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะตานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภกสัมปตา สา สี ธุ เลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ ก่อนที่พระเจ้าประสงค์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ขอไหว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์ได้
เอาฝ้ายตั้งบนหัวนะครับเนอะได้ถือฝ้ายเพื่อความเป็นสิริมงคลขอเจริญพรท่านคุณโยมเฉิดพงษ์กิ่วแก้วได้เข้านอบน้อมจุดเทียนตีบาทน้ำมนต์ปนานต่อเตียนชนวนเนอะเดี๋ยวพระเจ้าประสงค์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ศรัทธาที่อยู่ตังลุ่มก็เสาะหาตีนนั่งเนอะจะได้เจริญพระพุทธมนต์รอบแรกตอนนี้คุณโยมเฉิดพงษ์กิ่วแก้วก็ได้เป็นตัวแทนพี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายได้จุดเทียนบาทน้ำมนต์ไหว้สานะครับครูบาอาจารย์เจ้าพระสงฆ์ได้เข้าตีนั่งนะครับเนอะนิมนต์ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ตั้งเวียงป่าเป้าเชียงไฮ้พะเยาลำปางนิมนต์ทางขวามือครับซ้ายมือพระเจ้าขวามือตีนั่งตีศาลาเจริญพรป้อนานในราธนาพระปริตเลยเนอะวิปติปฏิภาหายะสปะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายะปริตังโพธามังคลังวิปติปฏิภาหายะสปะสัมปติสิทธิยาสัมปัมภายะวินาศายะปริตังโพธามังคลังวิปติปฏิภาหายะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายะปริตังโพธามังคลังปัญจมะเลชิโนนาโตปัตโตสัมโพธิตมังจตุสัจจังปกาเสสิธรรมจักขังปวัตตยิสัพเพมาลาปลายันตุเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชัยมังคะลังสักเขกาเมจอุเปคิลิสิขลาตาเตจันตริเควิมาเนทิเปรันเทจะคาเมตรุวนะคาเนเคหาวัตุมิเคเตภูมิจายันเอวาชลทรเมยัคคะขันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลวจนังทโวโนสุนันโตธรรมัสสวนากาโลทันตาอัสสวนากาโลอะยัมภะทันตาธรรมัสสวนากาโลอะยัมภะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังมิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉา
มิตาติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปามุตตะโมพุตตะมังคลามากัมมะสัพพะทุกขาปะมุญจะเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมพิโลตุตะโสอานุงธัมมะมังคลามากัมมะสัพพะพยาปะมุญจะเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินัยโยอนุตตโลมังคลามากัมมาสัพพะโรกาปะมุญจะเลสัมพุทเทอัตถวิสัญจตวาตาสัญจสัตตะเกปัญจสัตตะสหัสสะเนนะมามิศิลาสาหังเตสังธัมมันจะสังกัญจาตะเลนะนะมามิหังนะมะกาลานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปัตตเวเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอะเสสะโตสัมพุทเตปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสสะเกตัสสะสัตตสหัสสะเนนะมามิเสลาสาหังเตสังธัมมันจะสังกัญจาตะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตัวสัพเพโอปัตตะเวเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอะเสสะโตสัมพุทเตนะวุตตระสะเตอัตถจัตตาริสะสหัสสะวิสติสัตตาสหัสสะเนนะมามิศิลาสาหังเตสังธัมมันจะจาตะเลนะนะมามิหังนะมะกาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัตตะเวเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอะเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวกตัสเสวะเตเนตานาโมมหาสังฆัสสะปิวิสุตตะสิวะติติโนนะโมมัตตายารัตตาสารัตตานัตตายาสาสาตุกังนะโมมะกาติตัสสะตัสสะวะตุตายาสัพพินะโมกาลัพเวนะวิกัจฉันตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตติโอนตุสัพพตานะโมกาลาสัพนาเวติมิโอมิเตจาวาอะเสวนาจะภาลานังปันติอานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังกาลามุตตะมังปฏิรูปะเตสวาโสจะปุเปจักกาตาปุญญาตาอัตตะสัมนาปะนิติจาเอตัมมังกาลามุตตะมังภาหุสัจจัญจาสิปัญจวินาโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังมุตตะมังมาตาปิตุอุปัตตานังพุตตะตารัสสะสังฆาโออานาคุลาจะกัมมันตาตัมมังกาลมุตตะมังตานันจะธัมนาจาริยาจายาตากานันจะสังฆาโออานาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังกาลมุตตะมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญาโมอะปะมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังกาลมุตตะมังกาลโวจะนิวาโตจะสันตุติจักกะตัญยุตากาเลนะธัมมัสสวะนังเอตัมมังกาลมุตตะมังคันติจะโสวัจจัสสะตาสมานานันจะตัสสะดังกาเลนะ
มัสสากัจจายตมังกาลมุตตะมังตะปูจะพระมจาริยัญจาริยสัจจานาตัสสานังนาสัจฉิกิริยาจายตมังกาลมุตตะมังพุทธัสสะโลกัตถัมเมจิตตังยัสสนาคัมปฏิอาสุกังเวลาชังเขมังเอตัมมังกาลมุตตะมังอิสานิกัตตัวนาสัพพัทธามาปาลาจิตาสัพพัทธาโสติงกัจจันติทันเตสัมมังกาลมุตตะมันติมหามังกาลสุตตังยัมกินจิวิตังเอตวาหุลังวาวายังรัตตานังปะนิตังนะโนสะมังอัตติตาทาคะเตนะอิตัมปิพุทเตรัตตานังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุกะยังวิรากังหะมะตังปะนิตังยะตัสสะกาสักกายมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาติกินจิตัมปิธัมเมรัตตานังตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุยัมปุตตะเจโตปาริวันนะยิสุจินสมาธิมานันตาริมาหุสมาธินาเตนะสมุนาเวชชติตัมปิธัมเมรัตตานังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุเยปุกกาลาตัสสะตังปัสสัตตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมาภาลานิตัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุเยสุปโยตามานาสะตันเอนานิกามิโนโพตมัสสะสานัมมิเตปฏิปัตตามาตังเวไกหาลาตามุตานิปุติงปุญจมานาธัมปิสังเคราตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโตวัตเตโหนตุขีนังปุรานังนาวังวิรัตจิตตายาติเกภาวะสามิงเตกินาปิจาวิรุณิจันตานิพันติติรายตายัมปาติโพหิตัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตโหนตุยานิตาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเกตาทาคะตังเทวมนุสสะภูสิตังพุทธังนามัสสะมาโสวัตติโอนตุยานิตาภูตานิสามาคตานิภุมมานิวายานิวาอันเจตตากาตังเทวมนุสสะภูสิตังธัมมังนามัสสะมาโสวัตตุยานิตาภูตานิสามากาตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเกตตากาตังเทวมนุสสะภูสิตังสังฆังนามัสสะมาโสวัตเตโหนตุรัตตานะสุตตังกาลนิยามัตตกุสะเลปะตังอภิสาเมจะสักโกจุจะสุหุจุจะสุวะจุจะสะโมตุอานาติมานิสันตุสักโกจะสุภะโลจะอัปปะกิจโจจะสาลาโอกาโวติสันตินทาริโยจะนิปะโกจะอัปปะกะโปกุเรสุอานานุกิโตนาจะกุตังสมาจาเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปาวะตายุงสุขิโนวาโนนตุสัพเพสัตตาภาวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาภูตาติตาสาวะทาวะลาวะนาวะเสสติกาวะเย
ชิมาลาสกานุกาตุลาติตาวาเยจาติตาเยจตุเรวะสันติอาวิตุเรโอตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานาปาโลปาลังนิกุเปตนาติมันเยตากาตาจีนังกินจิพยาโลจานาปฏิกาสัญญานัญญามัญญาสัตตุกเมตจายามาตายาตานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมานุระเกวัมปิสัพพะปุเตสุมานาสัมภาวะเยอาปาลิมานังเมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอาปาลิมานังอุตตังโตจติริยัญจาสัมตาตังเวลังสัพพตังสินโนวาจายาโนวายาวะตัสสะเวกาตามิโตเอตังตาติงาติตายะธัมมะเมตังเวหาลังอิตามาโหติตินจานุปกัมมังศีลาวาตัสสะเนนะโนกาเมสุวินัยยะเกตังนาหิจาตุกัปปัสสยังปุนาเรติติกาลานิยาเมตาสุตังอิติปิโสภะคะวาอะงสัมมาสัมพุทโธวิจาจาลานะสัมปันโนสุขโตโลกาวิตุวานุตตะโลปุริสธรรมสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควาตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอปัสสิโกปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุกะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญจลิกาลานิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสาติภาหุงสหัสสมาธินิมิตาสาวุตันตังกรีเมกาลังตะโกลาสาเสนามาลังตานาติธรรมาวิธินาชิตาวามุนินโตสาภาวะตุเตจยามังกาลานิมาลาติเลกามาติโยจิตาสัพพาลาติโกลัมปานาลาวากามักกามัตตตยะขังกันติสุตันตาวิธินาชิตาวามุนินโตจะสาภาวะตุเตจยะมังกาลานินาลาคิลิงคาชะวะลังติมาตาภูตังตาวากิจักกะมะสนิวะสุตารุนันตังเมตัมปุเสกาเวทินาจิตวามุนินโตตันเตสะสะภาวะตุเตจยะมังกาลานิอุกิตาคะคะมาติอัตตสุตารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลาวันตังอิติปิสังฆาตมโนชิตาวามุนินโตตันเตสะสะภาวะตุเตจยะมังกาลานิกัตวนากัตตาบุตรลังหิวะกัมปินิยังจินจายะทุตตวาจานังจายะกายามะเจสันเตนะโสมาเวทินาชิตาวามุนินโตตันเตสะสะภาวะตุเตจยะมังกาลานิสัจจังวิหายามติสัจจกาวาทะเกตุงวาตาปิโรปิตะมานังหติอันตะภูตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตาวาสาภาวะตุเตจยะมังกาลานินันโตปานันตาปุจกังวิปุตังมาหิติงพุตเตนะเตระพุจเกนะมา
ปายันโตอิตุปเตสเวทินาชิตาวามุนินโตตันเตสะสะภาวะตุเตจยมังคลาเนตุกาทิฏฐิปุจจเกนะสุทัตถะตังประมังทิชุติมิติภากาปิตานังญาณากะเตนะเวทินาจิตตาวามุนินโตตันเตจะสาภาวะตุเตจยมังคลาเนเอตาปิปุตตะจยมังคลากาตโยวาจโนตินาติเนสระเตมะตันเตตัวนาเนกะเววิจุปัตตวานิโมกังสุกังกามายานาโลสะปัญโยมหาการุณิโกนาโตหิตายาสัพพะปานินังโอเรตวะปาลามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเจนะโอตุเตจยะมังกาลังจยันโตโพธิยามุเลสักกายานังนันติวัฏฐาโนเอวังตวังโยหิจายาทุจายามังคะเลอะปาลาจิตตะปัลลังเกสิเสปะตะเวโอกาเลอะพิเสเกสัพพะพุตตานากัปปะโตปะโมตติสุนักขตังสุมังคะลังสุปะปะตังสุติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิตังพรหมจารีโสปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปานิติเตปาทักขินาปาทักขินานาละพันตาเตปาทักขิเนเตอัตตาลตาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสเนโรกาสุขิตาโหทัสหะสัตเตยติปิสักกัตตัวพุทธรัตนังโอสัตตังอุตตมังวะลังเทวามนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปัสสะเมนตุเตสักกัตตัวธัมมารัตานังโอสัตตังอุตตมังวะลังปาริราอุปัสสะมานังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาอุปัสสะเมนตุเตสักกัตตัวสังฆรัตานังสังอุตตมังวะลังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเจนะสดเตนานัสสันตุปัตตวาสัพเพโลกาอุปัสสะเมนตุเตนัตถิเมสระนังอัญญังพุทโตเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยมังกาลังนัตถิเมสระนังอัญญังธัมโมเมวะรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสะวะรังเอเตนะสัจจวัจเจนะเตจยมังคลังยังกินจิรัตานังโลเกวิจติวิวิตังปุตตุรัตานังพุทธสมังนัตติตัสสมาโสติภาวันตุเตยังกินจิรัตานังโลเกวิจติวิวิตังปุตตุรัตานังธัมมะสมังนัตติตัสมาโสติภาวันตุเตยังกินเจรัตานังโลเกวิจติวิวิตังปุตตุรัตานังสังฆาสมังนาติตัสสมาโสติภาวันตุเตตุกขปัตตาจานิตุกขพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาวันตุสัพเพติปานิโนเอตวะตาจาอัมเอหิสัมปะตังปุญญาสัมปะตังเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาตานังทัตันตุสัตตายะสีลังรักกันตุสัพพะตาภาวนาปิลตาโอตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเตเชนารักกังพันตามิสัพพะโสหิริโอตปะสัมปันนาสุ
ขะธัมมาสัมมาหิตาสันตุสัพพุริสโลเกเทวะธัมมาติวุจจาเรสันติปะกาปัตตานาวันจานามาตาปิตาจานิกันตาจตะเวตังปฏิกัมมาสุโขพุทธานังอุปาโตสุขาสัทธัมมเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคีสาวกานังตาปุสุโขกัตติโยเจโตจเนตัสสะมิงเยโกตาปาติจายิโนวิจารณาสัมปันโนโสเสโตเทวามนุเตติวาตาปติอาติโจรติมาปาติจันติมาสนัตโตกัตติโยตาปาติจายิตาปาติพระมโนอัตสัพพมาโหรตังพุทโธตาปาติเตชะสาโลกายาปาลามาลาปาติปาลามังตานังวิสาสาปาลามายาตินิพพานังปาลามังสุขังสาธุสาธุสาธุ บัดนี้ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระได้เจริญพระพุทธมนต์เป็นตีเรียบร้อยนำโดยหลวงพ่อพระครูอาดิสัยธรรมโมภาสเจ้าอาวาสวัดหนองบัวเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์หลวงพ่อได้นำพระสงฆ์ทั้งจากเชียงใหม่ลำพูนเชียงไฮ้เวียงป่าเป้าและลำปางได้เจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคลกับญาติโยมทุกท่านต่อไปนี้เฮาท่านทั้งหลายขอให้ตั้งใจอย่างสงบสิ่งละอันพันละน้อยที่ผ่านมา1 ปีตื่นขึ้นมาเมื่อเจ้าได้ยินตัวเจ้าห้องลุกก่อนนอนก็ได้ยินพระสงฆ์สวดมนต์ฮือธรรมะกล่อมนอนต้อมอกต้อมใจตลอด1 ปีที่ผ่านมาโดยกายก็ดีใจก็ดีเจตนาและบ่เจตนาทั้งต่อหน้าและรับหลังที่เฮาทั้งหลายได้ประมาทกล่าวกรรมอันบ่เหมาะสมบรูหมิ่นรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นวันนี้ญาติโยมทุกคนจะได้สักการะสะเกาดำหัวสู่มากะละวะครูบาอาจารย์ก่อนที่จะได้นิมนต์ท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัตรัตนศิริจะได้เป็นตนเมตตาโอกาสเครื่องสักการะและน้ำขมิ้นสมปล่อยญาติโยมเราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันประกอบพิธีช่วงแรกเสร็จเรียบร้อยก็ก้อยถวายเพลเวลาประมาณเที่ยงเกิงเฮาถึงจะได้ถวายเป็นจะใดถึงได้ถวายเวลาเที่ยงเกิงเพราะว่ารอคณะสงฆ์จากอำเภอกัลยาณิวัฒนาและหลวงพ่อจากอำเภอฝางกำลังเดินทางมาอยู่ฉะนั้นญาติโยมที่ยังบ่ได้เอาน้ำขมิ้นสมปล่อยมารวมเตื้อก็เตรียมไว้2 อย่างน้ำอันที่1ก็คือน้ำที่บริสุทธิ์น้ำกินขวดแรกกำเดียวเอามาใส่ที่บาตรน้ำมนต์บนศาลาอันนี้บ่ฮือเอาน้ำหอมน้ำอบสูนสักอย่างบ่ต้องเอาสมปล่อยเข้าใส่จบพิธีญาติโยมก็เอาขวดเป่านั่นมาตักเอาไปเอากินก็ได้ส่วนน้ำที่เป็นน้ำขมิ้นสมปล่อยนั้นเพื่อญาติโยมเอาไปใส่ในถังสีดำมีชื่อเขียนติดไว้ว่า
เฉพาะน้ำขมิ้นสมปล่อยเท่านั้นส่วนญาติโยมที่เตรียมปัจจัยจะถวายครูบาอาจารย์เจาะจงแต่ละตนแต่ละองค์นั้นหลังจากที่เฮาฉันเพลแล้วจะนิมนต์เปิ้นไปนั่งรอบเจดีย์ตามชื่อนั่งรอบเจดีย์ตามชื่อถ้าญาติโยมจะถวายเจาะจงตนใดตนหนึ่งโดยเจาะจงก็เฮือไปถวายตามชื่อนั้นส่วนปัจจัยที่ญาติโยมหอมตั้งแต่เจ้าบัดเดี๋ยวนี้ต่างคณะทำงานได้เอาปัจจัยทั้งหมดมารวมกันเรียบร้อยแล้วก็จะได้ถวายเสมอเท่ากันหมดอันนี้เป็นการถวายแบบบัเจาะจงเท่าใดก็ถวายไปญาติโยมบะหมี่ก็ยกมือ10 นิ้วกล้ามาวันนี้ก็ดีใจแล้วญาติโยมต่อไปนี้จะเป็นการโยงน้ำขมิ้นส้มปล่อยเชิญคุณเชิดพงษ์ได้โยงขันเพื่อปูจาพระประธานพระเอา42เมืองในศาลานี้นิมนต์ท่านพระครูสมเด็จธรรมเสวีได้โยงขันปูจากุลพระเทพวิสุทธิคนอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ไมตรีเข้าเวสโกวัดพระพุทธบาทตากผ้าได้โยงขันปูจากุลพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าวาดวัดป่างิ้วนิมนต์ท่านมหาสมชาตินันทธรรมิโกได้โยงเครื่องสักการะปูจาพระธาตุเจดีย์42เมืองในนามตัวแทนคณะสงฆ์ทั้งหมดและกราบนิมนต์ท่านอาจารย์จำเริญวัดพระธาตุม่อนปิ่นอำเภอฝางได้โยงขันน้ำขมิ้นส้มปล่อยเพื่อเป็นการสุมากะละวะครูบามหาเถระสังฆเจ้าวันนี้ตัวแทนคณะสงฆ์พระหนุ่มเน้นน้อยที่จัดรายการทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังได้ร่วมกันเผยแผ่ธรรมะไปสู่ญาติโยมและสุดท้ายนิมนต์ท่านปลัดจำนันสุธีโลวัดสันกูทองได้โยงขันเครื่องสักการะเป็นดอกไม้และพวงดอกไม้เพื่อที่ไว้สักการะครูบาอาจารย์ทุกรูปในตอนบ่ายบัดนี้ญาติโยมเฮาทั้งหลายตั้งใจกันมาเป็นเดือนฟังครูบาอาจารย์ตึงเจ้าตึงค่ำนึกถึงว่าเปิ้นเสียสละเวลามาฮือธรรมะแก่ญาติโยมทุกคนเฮาท่านทั้งหลายไผ่ที่มีน้ำขมิ้นส้มปล่อยเอาใส่ในขวดก็โยงขึ้นยอขึ้นไผ่ที่เอาดอกเอาดวงมาบะมีพานก็เอาดอกเอาดวงนั้นใส่มือยกมือไหว้พร้อมใจกันณบัดนี้โยนสันเนเสโนวาลาโปเตโมเลมาลังสันเสนังมากันเตงเวนใจโยสัมโพเตมากันเจงอนันตัญญาลานโนโยโลกุตโมตังปันนามาเมพุทธังตังปันนามาเมธัมมังตังปันนามาเมสังฆังสุขันโตอันว่าพระปนท่านเจ้าตนมีตำเนาเล่างามโอกันเตได้เสด็จลงมาปฏิสนธิในข้าพระอุทธร
แห่งพระมารดาโกโลวาลาสมิงในวันพัดเนคาเมนตัวสันเดชออกจากข้าพระอุทธรของพระมารดาสุขาวาลาสมิงในวันสุขนันโทตนอันเป็นที่พึ่งแก่คนและเทวันดาตั้งหลายในขันโตสันเดชออกบวชจันตาวาลาสมิงในวันจันทร์สัมพุทโธได้ทาลาพัญญาสัพพัญโยตัญญาณพุทธวาลเกตในวันพุทธโสภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าเตเสเสได้เตสันนาธรรมาจักกังยังธรรมาจักโสเลวาเลในวันเสาร์มาลจินโนพระพุทธเจ้าตนพาแปดแล้วปัญจมาเลนยังมันอาภาการปันเลนเนโพนเตก็สันเดนดาบขันธามปานเลในปานอังกาลวาเลในวันอังการอาคิเตโจอันว่าธาตุไม้ลาวิวาเลในวันอาทิตย์อิเมสัตตะวันลาอันว่าวันตั้งหลาย7 วันฝูงนี้สัมมาสัมปุณฐานสาแห่งพระพุทธเจ้าอาหังอันว่าคาวันตามิก็ขอบไว้สัพพันตาในกาลานตกเมื่อแลสานโตสานโตองค์การสาพันเตคานแต่พามปันละมาพุทธาเตลานตานาสาเลสวันสันดาเป็นเจ้าเป็นเงาแก่โลกจักกวาลโนปราสาเลสัมโพธิญาณตาไหลโลกานาดดังราชาพิธานโนพระธรรมอันอุลานเลิศแล้วเป็นบ่อแก้วเกิดเจียงคานเป็นพรมเต้าอันสวักสวัสดิ์สร้างเอาเนลปานโนพระสังฆนาจารย์เป็นบุญญาสารตากินายญาจาตาลงสินใสโอวาทโอตมะธรรมผู้คาทูลปนมมืออาภิวาทอันจุเลตัสสะจุเล10 นิ้วตังหวังกิ้วซอนลอนยอประกรอามภิวาททูลองค์พระนามเบญจโนพระบาทอภิวาทไว้พระตาลายลัตตานา3 สิ่งผู้ข้าไว้แล้วจริงขอสมมาในกาลบัดนี้นาก็หากเป็นวันเด่นเทอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันแฮม8 ค่ำพรำว่าได้เป็นเดือน7 เนื้อพุทธศักราชาว่าได้2,565บัดนี้หมายเมสัมมานาสันธาและโมลาสัทธาผู้ค้าตั้งหลายก่อนได้สนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมมันยังมันโตโบภาลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และไฟเตียนพร้อมกับต่างน้ำสุขันโตตากาใสชื่นจอยผู้ข้าน้อยจะขอสมมายังพระเตทานไหลลาตานาผ่านแผ่วพระเกี้ยวเจ้าตั้ง3 ประการพร้อมตั้งพระสังฆนาจารย์เถระเจ้าจุตนแม่นว่าผู้ข้าทั้งหลายได้ปมาตาโดยกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมล้ำกรรมทั้ง3อันเป็นอิเลญาบทอันใดอันหนึ่งผิดแผก
ตั้งแต่ขาดนาจิตตุปบาทวิธีจัดนี้คืนหลังอเนกจัดล้อนได้คืนติต่ำได้ยำติสูงได้สันจิตจะตั้งใจออกปากก่อนดีอาสันจิตจะบ่ได้ตั้งใจและออกปากก่อนดีดังอันขอพระเตตาตาไหลรัตนาผ่านแพ้วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการและพระมหาเถรโนเถระอุบาอาจารย์เจ้าจุนตนจุงได้มีธรรมเมตตาปันเตกาคาครับเอาอย่างสัมปันเยืองเครื่องปุจจาสมมาตั้งหลายมวลฝูงในแล้วจงได้อัจจายเยเตสนาขับมาลาโอโตสะปะมาตธรรมกรรมตั้งหลายคือหายกายเป็นนานเตเวปะโกอาโกสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกล้าอันจากคำเสียดยังสังการเนโลตาคนต่างอันจากเกินโซเมืองฟ้ามาหาเนลปันเสียแก่สมณะศรัทธาและมูลสันธาผู้ขาตั้งหลายนั้นจงจักมีโดยพาลาอานิสงส์ได้มีมากขอจงได้มาเป็นก็แก้วไข่คำปกโหมยังสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาเฮินได้หลอดพ้นจากสัมปันโตกโศกโลกภัยญาตั้งหลายข้อไปในเฮินไหลออกข้อไปนอกได้ถอยนี้ข้อลาเวแก่นกาข้อไปหลังอย่าได้มาทาข้อไปนาอย่าได้มาเตดข้อปาเพศเป็นโตดข้ออ่านลายโศกสักกันข้อเมื่อคืนบอกหันข้อเมื่อวันบอกหูข้อเมื่อโอเจียนจากข้อติมาจากติสะตั้ง8จุงได้แขวดนี้ไกลคือตกไปกับไฟได้ลอยไปกับน้ำอย่าได้ปิกปอกมาแต่มซ้ำนั้นจงจักมีตั้งนี้ต่อไปนาแม้นว่าสมณะศรัทธาและโมลศรัทธาผู้ขาตั้งหลายจักญาตราไปสู่นานาเตสะอโนเตสะคนใดก็ดีขอจงคือมีลาภสักการผ้าแป้ยังหมู่มานคาเสกสันโถเป็นเตโมโตคนนาแก่คนและเทวันดาคือได้แป้ผีไปบนได้แป้คนไปลมได้มีอายุมั่นยืนยาวมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามจันตาปีจัตตาเดือนจัตตาวันจัตตายามจักอยู่ขอเงมีใจแม่นจักไปขอเงมีโจกมีลาภหิก็ขอเงปันมาแม่นจักหาก็ขอปันใดดูตังเกณฑ์ดูตั้งใจสมดังใดเตตานจักได้กัมโจปุจจายังวาลาปุณฑศาสนาแห่งองค์สันลิสัพปัญโยพระพุทธเจ้าเป็นไปโดยวิรุณหลักหิการโกงลุ่งเรืองสัตเตืองบันงามถึง5 ปันพระวัสสารนั้นจงจักมีเตียงเตเดเลตามดังผู้ขา